คือกับมีเฮาผู้เดียวนั่งเบิ่งลมหายใจมีสติไว้ที่จุดลมกระทบเวลาที่หายใจเข้ามันสิเย็นจักหน่อยหายใจออกมันอุ่นๆจักหน่อยเอาสติวางไว้หั่นยามเขาเฝ้าประตูบ่ว่าสิเป็นเฝ้าประตูโรงเรียนโรงงานโรงพยาบาลคือบ่อนใดก็แล้วแต่ที่มีคนเข้าคนออกยามก็เฝ้าประตูซ่อมเบิ่งแต่คนเข้าคนออกเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเข้าจากคนออกจากคนยามบ่ได้ตามไปดอกว่าคนเข้าไปทางในเขาเข้าไปเฮ็ดอีหยังเข้าไปทางนอกเขาไปหยังเขาไปไสบ่เกี่ยวเฮาตั้งสติไว้ที่จุดลมกระทบคือกันโอ้เพียงแค่ว่าลมเข้าลมออกลมสั้นลมยาวลมหยาบลมละเอียดนี่คืออุบายจริงๆใส่อันใดก็บ่ผิดเป็นอุบายผูกจิตให้มันอยู่กับองค์ภาวนาในเมื่อเอาเฮ็ดโดนไป5 นาทีผ่านไป10 นาทีผ่านไป20 นาทีผ่านไปกายก็เริ่มเบาจิตก็เริ่มเบาในเมื่อกายเบาจิตเบาความเย็นก็เกิดความสงบก็หลายขึ้นยิ่งสงบเท่าใดความสุขก็มีหลายเท่านั้นนั่นคือบุญบุญเป็นที่เพิงปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิทาโหนติปานินังเพราะเหตุว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าพร้อมทั้งโลกต่อไปเพิงยังก็บ่ประเสริฐสำกับเพิงบุญเพิงผัวเพิงเมียเพิงลูกเพิงหลานเพิงพี่เพิงน้องกับเพิงใดในข้าวที่หักกันให้รักษาความเจริญเอาไว้ได้เรียนแล้วนะต่อไปอย่างที่2ยะถาสุตังยะถาปัญญตังธัมมังวิถางกนะปังรังเทเสนติเมื่อเรียนมาแล้วแสดงธรรมตามที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาแก่ผู้อื่นโดยพิสดารบางคนคุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเลย PBS วิทยุสาธารณะเพื่อ
เมนสิท่วมแรงขาดแหว่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีเป็นลิมสลักใจให้คงทีสามัคคีกันไว้บ่ไล่ทินหีดคองก็ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบคารวะพระเทรานุเทระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งจ้ะค่ะกราบนมัสการพระครูอุดมรานุวัจเจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ณสถานลานธรรมวัดสามแยกค่ะวัดสามแยกอีหยังเนาะวัดสามแยกพัฒนารามค่ะวัดสามแยกพัฒนารามบ้านทรัพย์เจริญบ้านทรัพย์เจริญอนุโมทนาบุญนำสำหรับอำเภอเอราวัณค่ะหมู่ที่12บ้านทรัพย์เจริญตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยค่ะเป็นบุญตั้งแต่วันที่9ถึงหอดวันที่11ค่ะเดือนมกราคมปีพุทธศักราช2569ค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับมือนี้เป็นบุญมือแรกมือที่2มือแรกคือมือว่านเนาะค่ะมือว่านนี่ก็เป็นบุญเป็นมือโฮมมือนี้ก็โฮมอยู่คือเก่าค่ะส่วนมือแรกก็มีการฟังเทศฟังธรรมเนาะค่ะฟังเทศฟังธรรมค่ะฟังพระธรรมแสงพระธรรมค่ะพระธรรมเทศนาเนาะค่ะในงานของค่ะวัดผ้าป่าสามัคคีวัดป่าสามแยกเนาะค่ะวัดสามแยกพัฒนารามค่ะในช่วงแรกๆเนาะค่ะวันนี้ก็เป็นนอกสถานที่ค่ะเอามาไม่เจ้าภาพ ผู้ได้เป็นเจ้าภาพจากว่านางน้ำก็มาเด้อจ้ามีรายสื่อรายนามมาค่ะมานางน้ำกันเป็นหมู่กันค่ะกระดาษมีอยู่ค่ะกระดาษมีรายชื่ออยู่เนาะค่ะมีรายชื่ออยู่12ท่านเนาะค่ะมีรายสื่อรายนามอยู่เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับบุญเนาะค่ะเนาะสำหรับบุญพระป่าสามัคคีวัดสามแยกพัฒนารามค่ะตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยค่ะสั่งตรงมาจากวังสะพุงเลยนี่ค่ะบักจวดเจ้าฟาดบึมมะฮอดกับเข่าแล้วมาทำหน้าที่เลยค่ะเจ้าภาพมาเด้อเจ้าภาพเอิ้นหาเจ้าภาพเลยเด้อว่าที่นี่ค่ะเจ้าภาพผู้ใดอยากมานางนำมาเด้อค่ะเด้อค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณแม่ฉลองค่ะคุณแม่ฉลองนามสกุลคิรทานบอก300 บาทคุณแม่ถนอมธีระวัฒน์คุณแม่ถนอมกับคุณธีรวัฒน์ค่ะ500 บาทเขตมนตรีบอกค่ะนางสาวนิตยาค่ะนิตยาบานชนเป็นบอกค่ะ100 บาทค่ะพอโรงเรียนโคกสว่าง600 บาทค่ะหัวฝ้ายค่ะแม่ไม้พร้อมพี่น้องวสันค่ะ570 บาทค่ะแม่ไม้บ้านหัวฝ้ายแม่ไหมกับพอเตี่ยมค่ะพร้อมพี่น้องเนาะค่ะเนาะ570 บาทค่ะคุณแม่จันทีค่ะ100 บาทคุณแม่อัฐวันค่ะบ้านหัวฝ้ายบอกค่ะน้ำหรือว่าน้ำตระกุลนะหัวฝ้ายในบ้านน่าจะเป็นบ้านเด้เนาะ50 บาทค่ะแม่ทองดีสระแสน300 บาทค่ะแม่ยังนอนนี่ค่ะอันแม่ซานบ่แม่ปละอย่างว่าแม่กับแม่ซานเนี่ยเมื่อกี้กัดอ่านผิดอ่านถูกมาใหม่เด้อค่ะเมษาอัมพลักษ์ค่ะ560 บาทค่ะพ่อผู้ช่วยบุญชูวิเศษศรี50 บาทเนาะค่ะเนาะหลวงพ่อหรือหลวงพี่น่ะวิสาทบอกค่ะพุทธศีโลนี่ค่ะ50 บาทค่ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสค่ะวัดสว่างสามัคคีวสันค่ะกับแม่ศรีวันบอกค่ะศรีทวันบอกค่ะ21 ซอง 420 บาทค่ะคุณพ่อมานุภาแก้วบ้านหัวฝ้าย100 บาทนางสาวสุดใจพิมพ์โยนค่ะบ้านหัวฝ้าบ้านผาอินแปลง100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญศรีเนาะค่ะเนาะคุณแม่บุญศรีสุริยเย็นค่ะบ้านเลขที่11/1ค่ะหมู่ที่14บ้านผาอินแปลงเอราวัณ100 บาทค่ะจังหวัดเลยค่ะจำนวน40 บาทค่ะนึกว่าจังหวัด400 บาทอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะคุณนายสมานพนายสานพหาแนวค่ะหาแนววสันค่ะหาแนวเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่ค่ะ227หมู่4เอราวัณเนาะค่ะเนาะจังหวัดเลยอนุโมทนาบุญนำมาเด้อผู้ใดสิมานั่งเป็นหมู่อนุโมทนากับบุญน้ำกับแม่บัวพันชาลีค่ะแม่บัวพันชาลีนี่40 บาทผาอินแปลงเนาะเอราวัณค่ะอันนี้อนุโมทนาบุญน้ำกับคุณทองใบค่ะแม่ทองใบวัน
วันประเคนบอกผาอินแปลงเนาะเอราวัณ100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับพ่อชวนค่ะมะปะเคเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็40 บาททางเอราวัณคือการคาบานเอราวัณอนุโมทนาบุญนำสำหรับพ่อธดาวุฒิค่ะพ่อธดาวุฒิชังสามารถค่ะชังสามารถชัยสามารถ40 บาทวสันค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณสุรยพรค่ะอันนี้ก็60 บาทนะคะอนุโมทนาบุญนำของผาอินแปลงตะบุญผาอินแปลงเอราวัณคือกันค่ะอนุโมทนาบุญโตเนาะค่ะอนุโมทนาบุญโตกับคุณแม่วันดีค่ะแม่วันดีที่ดาแสงค่ะแม่วันดีที่ดาแสงอันนี้ก็40 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญโตผมมีสื่ออนุโมทนาบุญน้ำสำหรับค่ะแม่นางสาวสุดารัตน์แก้วพันธ์ค่ะอันนี้ก็20 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญน้ำทั้งผาอินแปลงเนาะค่ะแม่คำเติมค่ะประกรรมค่ะอันนี้ก็ทั้งผาอินแปลงเอราวัณเนาะค่ะอันนี้ก็30 บาทค่ะอนุโมทนาบุญน้ำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญน้ำสำหรับค่ะอนุโมทนาบุญน้ำโตเนาะค่ะสำหรับนางธนพรค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณธนพรพันชาลีค่ะอันนี้ก็40 บาทเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ถนอมกับคุณธีรวุฒิค่ะเขตมนตรีค่ะอันนี้ก็500 บาทขนาม4 แพ็คพร้อมกับข้าวสารเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับผอโรงเรียนบ้านโคกสว่างค่ะอันนี้ก็600 บาทวาสันค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญชูค่ะคุณแม่บุญชูทองย่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จำนวน120 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับนางสาวบุญทินค่ะหาแก้วค่ะนางสาวบุญทินหาแก้วเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับ50 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณพ่อเตรียมกับคุณแม่พิสมัยโชติทองค่ะอันนี้ก็จำนวน100 บาทค่ะทางเอราวัณเนาะค่ะตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณเมืองเลยค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกับคุณแม่ผัดเชียงสาอันนี้ก็บ้านตำบลเอราวัณค่ะตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณเมืองเลยน้ำกันเนาะค่ะ100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญน้ำสำหรับกับคุณบุญเหลี่ยมนิใจค่ะอันนี้ก็100 บาทอนุโมทนาบุญโตเนาะค่ะเอามากองอุยุอัญญะเทละบัดนี้อนุโมทนาบุญโตเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญโตสำหรับค่ะสำหรับผู้ที่เพิ่นมารวมงานนะคะพระป่าสามัคคีวัดป่าเนาะค่ะวัดป่าวัดสามแยกพัฒนารามค่ะนะวัดสามแยกพัฒนารามค่ะอันนี้ก็หมู่ที่12บ้านทรัพย์เจริญเอราวัณเนาะค่ะวันที่9ถึง11 มกราคมเนาะค่ะในอนุโมทนาบุญนำสำหรับญาติธรรมผู้ที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะเป็นสถานธรรมปฏิบัติธรรมบรรยากาศดีค่ะบรรยากาศเงียบค่ะบรรยากาศดีอยู่ค่ะแต่พี่น้องปองไปเฮาสงสัยช่วงนี้สิเริ่มกรีดยางหยอดโกดเนาะช่วงนี้ก็ได้อันน่าจะเป็นช่วงของการหยอดโกดค่ะเมื่อแรงน่ะสิมีคนมาฟังเทศน์ฟังธรรมนำอยู่ดอกค่ะสถานที่บรรยากาศได้ค่ะสถานที่บรรยากาศได้แต่ว่าเหลือตั้งแต่สถานที่พร้อมค่ะไฟเสียงพร้อมแสงสีเสียงพร้อมแต่ยังบ่พร้อมแต่พี่น้องปองไปเนาะอนุโมทนาบุญนำกับคุณพ่อสนองค่ะคุณพ่อสนองกับแม่ดอกไม้หาแก้วคุณพ่อสนองสันค่ะกับคุณแม่ดอกไม้หาแก้วอันนี้ก็100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะกับอนุโมทนาบุญโตกับคุณพ่ออารามค่ะกองศรีค่ะอันนี้กะบ้านพระอินแปลงอำเภอเอราวัณเนาะค่ะ100 บาทค่ะคุณนางปลาวีพรค่ะสอนสินพงษ์เนาะค่ะเนาะอันนี้กะ100 บาทค่ะทางพระอินแปลงเอราวัณคือกันเนาะค่ะอนุโมทนาบุญโตกับแม่หนุ่มค่ะแม่หนุ่มจันค่ำเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญเนาะต่อเนาะค่ะคุณพรหมาสาสุดค่ะคุณพรหมาสาสุดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็40 บาทค่ะหลวงพ่อสมยศวัดผาอินแปลงวัดสังขาร100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนะเบอร์ซ้ำนี้บอกค่ะบุไรซื้อไรน้ำผูค่ะ
อนุโมทนาบุญนำหรือยังโนค่ะผู้ที่เพิ่นมาผู้ที่เพิ่นมารวมโดยช่วยกันอยู่นี่มีแต่ซองเปล่ารุ่งฤดีสมพรเฮ็ดบุญน้ำก่อนสัน100 บาทเนาะค่ะเนาะ100 บาทอนุโมทนาบุญก่อนเนาะค่ะเนาะมาฮอดแล้วก็ต้องเฮ็ดบุญก่อนค่ะเปิดบุญเจ้าของก่อนมื้อนี้เพิ่นอาจารย์ใบบุญเพิ่นบอกว่าเป็นบุญพระมีโอกาสได้เฮ็ดบุญให้ฟ้าวเฮ็ดว่าซั่นบุญน้อยก็เฮ็ดบุญหลายก็เฮ็ดว่าซั่นค่ะรุ่งฤดีสมพรร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำพร้อมค่ะ100 บาทเขียนลงก่อนเดี๋ยวสิบ่มีค่ะตายปุ๊บปั๊บสิบ่ได้มีรายชื่อรายนามนำเพิ่นเนาะค่ะนางสาวรุ่งฤดีสมพรพร้อมกับกวนลูกๆหลานเนาะค่ะเนาะค่ะ100 บาทค่ะคุณแม่บุญศรีทวิลาชักเมียนบ่เมียนมานางเป็นมูในแม่เอ้ยค่ะค่ะมาแม่บุญศรีไทยเฮาแบบแม่บุญศรีทวิลาเนาะค่ะไปเป็นพระเขาก็กินน้ำก่อนมานั่งน้ำกันเด้อค่ะเพราะว่าเป็นอยู่ผู้เดียวเว้าผู้เดียวเอาไปเอามาจักหน่อยกับว่างไม่ไปอดหลอดเนี่ยบ้านท่าสะอาดนะคะเนาะท่าสะอาดค่ะท่าสะอาดก็เอาน้ำเขาเนจักหน่อยนะคะเนาะ100 บาทค่ะท่าสะอาดกัน100 บาทเนาะแม่บุญศรีทวิลาบอกไปก่อนค่ะแม่บุญศรีทวิลาเนาะค่ะเนาะแม่บุญศรีทวิลาบ้านวังทองค่ะแม่บุญศรีค่ะแม่บุญศรีทวิลาบางทองเนาะค่ะเนาะ200 บาทค่ะ200 บาทบ้านเนาะค่ะเนาะบางทองค่ะเอาผู้ใดสนใจ อันนี้ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นเดี๋ยวนี้ก็จาก250จาก250ลดเหลือ230ต่อไปต่อมาลดเหลือ200 บาททวนค่ะ199 199ค่ะ199ค่ะให้มา200กับสิบ่ทอนแล้วนะค่ะลดแรกแจกแถมในช่วงของปีใหม่เนาะค่ะเนาะในช่วงของปีใหม่ค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะสำหรับผู้ที่มารวมบุญเนาะค่ะเนาะบุญในช่วงนี้ค่ะเมซี่ว่าจังได๋ล่ะไม่ใช่ผัดซีอุดมวงมาก่อนหมู่แต่หมู่บ้านนี่นะคะคุณยายเฮ็ดบุญหรือยังเนาะเอาเลยได้นี่เฮ็ดบุญหรือยังเนาะแม่สมหญิงมีชื่อค่ะอนุโมทนาบุญนุ่มแม่สมหญิงจากลพบุรีค่ะแม่สมหญิงมีชื่อเนาะค่ะเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะค่ะมีชื่อเนาะค่ะเนาะจากลพบุรีค่ะจ้า100 บาทค่ะค่ะค่ะสาธุค่ะสาธุอนุโมทนาบุญน้ำกับคุณแม่สมหญิงมีชื่อเนาะค่ะเนาะอย่าทำทางไกลทางลพบุรีค่ะเป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะไม่เป็นตารางใจให้แต่ว่าเชิญนั่งค่ะแม่คุณนั่งน้ำกันกับเป็นหมู่กันแต่เฮาเป็นเจ้าภาพเบอร์โทรศัพท์ค่ะเบอร์โทรศัพท์เบอร์093ค่ะ0851122แล้วค่ะเบอร์โทรศัพท์093085ค่ะ1122เนาะค่ะเนาะบ่แม่นเบอร์พิซซ่าฮัทเด้1122บ่แม่นเบอร์พิซซ่าฮัทเด้เนาะแม่เนาะบ่แม่นเบอร์พิซซ่าฮัทค่ะแต่เป็นเบอร์ของสถานีแม่เสียบเลยค่ะเสียบค่ะเสียบแม่เสียบต้นเลยค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะเนาะคุณแม่สมหญิงมีชื่อเนาะค่ะจากทางลพบุรีอย่าทำทางไกลเนาะค่ะแล้วก็แม่ชีเบญจวรรณแม่ชีเบญจวรรณวัดศรีอุดมวงศ์อนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะแม่ชีเบญจวรรณค่ะแม่ชีเบญจวรรณวัดศรีอุดมวงศ์แม่ชีเบญจวรรณศรีพลเมืองค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับแม่ชีเบญจวรรณศรีพลเมืองวัดศรีอุดมวงศ์ค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มากันแบบจวดๆเนาะค่ะมากันแบบจวดจัดฟาดบึมเนาะค่ะเนาะสำหรับแม่ใบสีเชียงสาบอกโอ้รับปากอย่างดิบอย่างดีว่าซั่นค่ะบ่สามารถสิมาได้ติดค่ะติดภาระเนาะค่ะเนาะ
ติดภาระด่วนว่าสันมันมีงานด่วนอยากมาใจสิขาดแล้วมาบ่ได้แล้วค่ะเพิ่นว่ามีติดธุระด่วนมีความจำเป็นค่ะมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนค่ะกำลังสิแต่งตัวขึ้นรถอ้าวมีเหตุจำเป็นเอาบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังแต่ว่าให้กำลังใจเด้อค่ะอย่าลืมโทษ อย่าลืมโทษได้ไหมว่าอย่าลืมโทรให้กำลังใจสำหรับค่ำคืนนี้ก็สิมีทีมงานจากบ้านบุงสลายก็สิมีแม่สมหมายชยาเนาะนำทีมมาแล้วก็มีถ้าบ่ผิดบ่พลาดก็สิมีค่ะอ๋อเจ้าค่ะอันละกาทางอย่าทางวัดศรีดมวงเนาะค่ะทางยาวัดศรีดมวงทางบ้านน้อยดาบุงสลายมื้อแรงก็สิค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะเริ่มไม่ว่าสันค่ะว่าคันนี้ยังบ่ทันเดี๋ยวนี้สัญญาณว่าชัดเจนปานใดว่าสันค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนำสำหรับการก่อสร้างปรับปรุงและต่อเติมเนาะค่ะต่อเติมฝ้าแนวเพดานแนวประตูหน้าต่างและส่วนอื่นๆของวัดเนาะค่ะวัดบาท3แยกพัฒนารามค่ะหมู่ที่12บ้านทรัพย์เจริญตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยเริ่มตั้งแต่โฮมบุญโฮมงานกันตั้งแต่วันที่9อาจจะเตรียมสถานที่กันเนาะค่ะเตรียมสถานที่เตรียมบุญเตรียมงานเตรียมการเตรียมงานกันมาต่อตั้งแต่ช่วงปีใหม่พุ่นละแต่โฮมกันแท้ๆก็ช่วงของเดือนวันที่9วันที่10วันที่11เนาะค่ะแต่บุญแท้ๆนั้นบุญจริงๆบุญอีหลีอีหลอที่เริ่มฟังเทศน์ฟังธรรมกันก็วันที่10กับวันที่11เนาะค่ะวันที่10กับวันที่11นี่ละกสิมามีงานเอานั่งแม่บุญศรีอยู่ผู้เดียวเอาเว้าน้ำพร้อม เว้าน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะส่วนเว้าน้ำโหลดว่าซั่นน่ะก็เสียดายแม่ใบเนาะค่ะแม่ใบมานี่โอ๊ยบ่ว่าแล้วค่ะบ่ได้เว้าอย่างเดียวหอนล่ำพุ่นแล้วให้กำเสียดายค่ะเสียดายที่ได้โทรหาอยู่จังได๋จะโทรลืมโทรเข้าเด้อค่ะส่วนแม่ไม้ชัยยาเนาะค่ะแม่ไม้แม่สมหมายชัยยาค่ะตอนนี้ไปงานศพอยู่ซั่นค่ะไปงานศพอยู่ค่ะแล้วก็บอกว่าช่วงบ่ายค่ำๆเลี้ยงๆพุ่นละสิมาฟังเทศฟังธรรมว่าซั่นค่ะสิมาฟังเทศฟังธรรมนำพร้อมว่าซั่นค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ห่วมตุนมาสร้างกุศลร่วมกันก็คือ093ค่ะเบอร์สถานี0930851122 มาแม่ยายคุณยายซื้อหยังคะบ่เดี๋ยวเก้าอี้มาให้แม่ยายมานั่งเนาะมีบุญเอาเก้าอี้มาให้คุณยายนั่งหน่อยลูกคุณยายซื้ออย่างค่ะคุณยายแม่สีคุณยายสีเนาะค่ะเนาะคุณยายสีค่ะคุณยายสีนามสกุลอย่างคะคะบานทรงบานชนนามสกุลบานชนเนาะค่ะเนาะบานโรงบานวสันบานกะโลลิง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ้านชนเนาะค่ะเนาะบ้าน3แยกค่ะบ่เป็นหยังค่ะมาบ่เป็นหยังหรอกค่ะแม่มันอันนี้แล้วเอาไว้นั่นลูกเอาไว้ตั้งด้านข้างเลยค่ะบ้านชนค่ะบ้านชนนะบ้าน3แยกนี่เนาะค่ะเนาะค่ะบ้าน3แยกค่ะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำเลยค่ะไม่ใหญ่เอาไปเสียบเลยไม่ใหญ่ไปเสียบเลยเงินไม่ใหญ่อยู่ใส่ล่ะเอาไปเสียบเลยไม่ใหญ่เอาไปเสียบต้นเลยอธิษฐานคักๆเลยบุญกุศลสร้างภาระที่ขี้ทำตัวแม่เนาะไปบทเป็นยังค่ะเอาไว้เลยเสียบเลยค่ะเสียบเลยค่ะเสียบรถเอาสิเสียบเลยค่ะมักเสียบมองได้ไม่ใหญ่เสียบเลยค่ะเสียบบุญเฮาอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณยายศรีบานชนเนาะค่ะบาน3แยกค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะว่าจังใดเนาะจ้า ว่ายังไงเนาะค่ะบ่เป็นยังค่ะผ้าเฮาบ่ต้องผูกหรอกค่ะเพราะว่าเฮาบ่เปิดแล้วมันแบบนี้ล่ะแบบบ้านๆนี่เลยเฮาค่ะเอาแบบบ้านๆเลยค่ะนางน้ำกันค่ะเอาเว้าไม่ว่าเว้ากันบ่ว่าเป็นบ่นี่อันนั้นซั่น บ่เป็นยังมานางเป็นหมู่กันก็ได้ค่ะว่าทาเทียนก็ได้ค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ฉลองขียทานแม่นบ่ค่ะอันนี้ก็300 บาทบ้าน3แยกเนาะน่าสิเป็นบ้าน3แยกแม่นบ่จ้าค่ะของคุณแม่เองบ่ค่ะโอสาธุค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ฉลองนามสกุลถูกบ่นี่แม่ขียทาน
ขิระทาน300 บาทเนาะค่ะเนาะคุณแม่ฉลองขิระทานกับคุณแม่ถนอมกับคุณธีรวัฒน์เขตมนตรีเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็บ้าน3แยกคือกันนี่แหละค่ะ500 บาทเนาะค่ะนางสาวนิตยาบานชนค่ะคุณสงสัยจะเป็นหลานคุณยายเนาะนี่ก็100 บาทค่ะบ้าน3แยกเข้านี่แหละ3แยกพัฒนาค่ะพอโรงเรียนโคกสว่างเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็โคกสง่าโคกสว่างมาซ่าน พอโรงเรียนบ้านโคกสง่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็600 บาทค่ะหัวฝายอันนี้น่าจะเป็นบ้านหัวฝายเมนบ่จ้าโอ้คุณแม่ไหมกับคุณพ่อเตรียมค่ะพร้อมพี่น้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องป้องไปร่วมกันแล้วก็ได้570 บาทอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่จันทีนามสกุลอย่างละแม่จันทีเนี่ยขิระแม่จันที่นี่กับบ้าน3แยกเนาะค่ะเนาะ3แยกค่ะ3แยกพัฒนารามบ้านเฮาค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะบ้าน3แยกพัฒนารามกับแม่อัญญวันบอกค่ะคุณแม่อัญญวันเนาะคุณแม่อัญญวันบ้านหัวฟ้ายอีก50 บาทค่ะคุณแม่ทองดีค่ะโสระแสนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็300 บาทกับคุณแม่ประณีกับคุณแม่ซ่านเป็นบอกอันนี้ก็ถูกต้องแล้วเนาะแม่ปณีกับแม่ซ่านอันนี้560 บาทค่ะพ่อผู้ซอยบุญสู้วิเศษศรีค่ะบ้าน3แยกคือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็50 บาทค่ะหลวงพ่อบ่นี่ค่ะแม่นบ่ค่ะหลวงพ่อวิราชมิแต่หลวง หลวงพ่อวิราชพุทธศีโลค่ะอันนี้ก็ผู้ซอยเจ้าอาวาสเนาะวัดสว่าง3แยกเป็นบ่จ้าสว่างสามัคคีสว่างสามัคคีเจ้าอาวาสบ่ค่ะเจ้าอาวาส50 บาทบ่ค่ะเนี่ยเจ้าอาวาสเนาะแม่ศรีวันบอกค่ะแม่ศรีถวันบอกหรือแม่ศรีวันหรือว่าแม่เครือวันนี่ก็420 บาทค่ะทั้งเบิดมัน21ซองเนาะช่วงนี้ก็จังหวะล่ะค่ะฮักกะสิเหตุงานใดฮักกะสิอย่างก็ฮักกะเริ่มกรีดอย่างก็ฮักกะเริ่มออกอนุโมทนาบุญนำกับคุณพ่อมานพขายแก้วค่ะบัตรหัวฝาย100 บาทนางสาวสุดใจพิมพ์โขนบอกค่ะพิมพ์ผลหรือว่าบ้านหัวไฟบ้านพาอินแปลง100 บาทค่ะนางสาวรุ่งฤดีสมพรบานทาสะอาด100 บาทเนาะแม่บุญศรีทวิลาทางวังทองมากัน3ชีวิต มากันตั้ง300วันนี้ นางรถมากคุณสมภพขับมาส่งอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่สมหญิงมีชื่อจากลพบุรีเนาะค่ะเนาะอีก100 บาทแม่ชีเบญจวรรณศรีพลเมืองวัดศรีอุดมวงศ์ค่ะอีก100 บาทคุณยายศรีบานชนค่ะทาง3แยกเนาะค่ะเนาะ100 บาทค่ะคุณพ่อสนองกับคุณแม่ดอกไม้หาแก้วเป็นบอกค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำแม่ลุงให้หนูดูแล้วมันมีลายสื่อบอกแม่บุญศรีลองเบิ่งให้ดูอันมีลายสื่อคุณพ่อมานพหาแก้วอันนี้แสดงว่าเพิ่นเขียนลงนี่แล้วเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ค่ะคุณธนาพรพันชาลีค่ะธนาพรพันชาลีค่ะพระอินแปลงเอราวันค่ะคุณสุดารัตน์ค่ะแก้วพันคุณสุดารัตน์แก้วพันเนาะค่ะเนาะทางทาสวรรค์หน้าดวงค่ะอันนี้ก็20 บาท20 บาทค่ะเนาะมีสลึงพึนบังจบให้ครบบาทเท่านั้นแล้วค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญศรีสุระเย็นค่ะสุริยะเย็นค่ะทางพาอินแปลงเอราวันเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ถนอมคุณธีรวุฒิค่ะเขตมนตรีค่ะอันนี้500 บาทน้ำ4 แพ็คกับข้าวสารอาหารหวานข้าวมะเขาลงครัวข้าวพร้อมเนาะค่ะเนาะคุณแม่ผัดค่ะเชียงสาค่ะอันนี้ก็จากเอราวันเนาะค่ะเนาะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณพ่อเตรียมได้เนาะกับคุณแม่พิสวัยโพโชดทองคุณพ่อเตรียมค่ะคุณพ่อเตรียมเนาะค่ะเนาะกับคุณแม่ค่ะพิสมัยค่ะโชดทองเนาะค่ะเนาะทางเอราวัณ100 บาทค่ะ
อนุโมทนาบุญน้ำกับคุณนางสาวบุญถิ่นหาแก้วเนาะค่ะทางเอราวัณค่ะอันนี้ก็50 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกับแม่บุญชูทองยาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ทางเอราวัณอีก120 บาทกับอนุโมทนาบุญน้ำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกับพออันนี้พอโคกสะงาอันนี้ก็พอโคกสะงาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็600 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณบุญเลี่ยมค่ะนิใจค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกันเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับแม่คำแกงประระกรรมค่ะบ้านพาอินแปลงแล้วบ้านอินนี่ก็30 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับนาคุณสรยพรบุญปาเนาะค่ะอันนี้ก็60 บาททางผาอินแปลงนั่นคือกันเนาะค่ะพ่อธาดาวุฒิค่ะพ่อธาดาวุฒิค่ะชำสามารถค่ะน่าสิเป็นชัยเนี่ยเมนบอกค่ะชัยเนาะคุณพ่อธาดาวุฒิชัยสามารถเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็40 บาททางผาอินแปลงบ่มีจากนวดกินกาแฟแล้วนอนดีค่ะกินกาแฟปุ๊บนอนอย่างนอนปั๊บค่ะทางนี้ทางตำบลพาอินแปลงอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะกับคุณพ่อชวนกับคุณพ่อชวนมะปะเขค่ะอันนี้ก็40 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอันนี้อนุโมทนาบุญนำกับแม่บัวพันชาลีค่ะทางผาอินแปลงเนาะค่ะเนาะเอราวัณอีก40 บาทอนุโมทนาบุญนำกับแม่วันดีค่ะแม่วันดีทิตาแสงค่ะทางผาอินแปลงเอราวัณเนาะค่ะ40 บาทอนุโมทนาบุญต่ออนุโมทนาบุญนำกับนางทองใบค่ะวันปะเขทางผาอินแปลงเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เอราวัณอีก20 บาทค่ะอนุโมทนากับแม่หนุ่มค่ะแม่หนุ่มจันคำเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับนางปลาวีพรค่ะสอนศรีพงษ์เนาะค่ะอันนี้กับทางผาอินแปลงเอราวัณอีก100 บาทอนุโมทนาบุญนำกับแม่ค่ะเพนกล่องเนาะค่ะศรีชัยเอาบ่เป็นอย่างนอนนี่เลยทีฟังคือกันเนาะกับฟังหลับฟังนอนเนาะหอดย่ำหนีมันอยากนอนดีเนี่ยกับตอนบ่ายอนุโมทนาบุญนำกับแม่เพนผ่องเนาะค่ะศรีชัยอันนี้ก็100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะคุณหลวงพ่อสมยศค่ะวัดผาอินแปลงค่ะวัดผาอินแปลงอันนี้ก็100 บาทค่ะว่าไงคะน้องใบบุญคะอยากหายายใบบุญอนุโมทนาบุญน้ำสำหรับดอกค่ะอยากหายายใบบุญพ่ออารามทกกองศรีค่ะอันนี้ก็100 บาทเนาะค่ะเนาะเป็นของเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะเบอร์โทรศัพท์0930851122ผู้ใดอยากมาผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญค่ะอันนี้เป็นเบอร์ของโทรเข้าเบอร์นี้เด้อจ้าโทรเข้า0930851122ใบบุญมาดูซิใครโทรเข้าหลวงพ่อมาแล้วลูกของหลวงพ่ออนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับค่ะสำหรับคุณพรหมาสาสุดคุณพรหมาสาสุด40 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะเนาะสำหรับทุกพ่อทุกแม่น้องไปเล่นตรงนู้นไปลูกป่าน้องไปเล่นทางนู้นเลยป่าคนสวยคนเก่งวันเด็กโอ้วันนี้วันเด็กเอาผู้ได้จำความฝันวันเด็กใดป่ะที่นี่วันนี้เลยวันเด็กมาแล้วว่ะบริเป็นเด็กเราลืมวันเด็กสำหรับวันนี้วันอนุโมทนาบุญนำสำหรับวันเด็กเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคุณแม่หลายๆพ่อหลายๆแม่ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพวันเด็กอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะค่ะอ๋อค่ะบ่เป็นยังค่ะบ่เป็นยังเอาเป็นผู้บ่ออกน้ำอีกหลายอยู่ค่ะหลายอยู่อนุโมทนาบุญนำสำหรับผู้ที่เพิ่นบอก
ปูผักเข้ามาเนี่ยว่าสันบังอายเนี่ยจักหน่อยปูมาบรรยากาศสดๆเท่านี้แหละค่ะเลยค่ะเฮ็ดงานกับเฮ็ดหน้าที่กับเฮ็ดผู้เว้ากับเว้าผู้ผูกผ้าเจ้าภาพมาค่ะมานั่งน้ำกันค่ะค่ะมาค่ะโบเป็นยังค่ะเอาเดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้อ่านตัวเปลี่ยนกันอ่านเจ้าอ่านเนี่ยข่อยอ่านเนี่ยตัวหาลังเทียโอ้ได้ยินเสียงเจ้าบ้านเจ้าของมากกว่าน้าติวว่าดิเพราะว่ามาจากบ้านคนอื่นมาแต่หม่องอื่นมาเพิ่นว่าให้บังอายจักหน่อยว่าติหาลังเทียบ่เอากินสินคือผ่านบ่ของบ้านของเพื่อนเอามาเป็นเจ้าภาพเอาอันมีเข็มกัดมากัดไว้จักหน่อยก็ดีเดี๋ยวมันสิไหลปรื้ดลงไปมีบ่ขาเอากัดไปจักหน่อยกัดไปจักน้อยหนึ่งเนาะกันเนาะกัดไปจักหน่อยเป็นของเจ้าภาพเอาคำขวัญวันเด็กว่าจังได๋ลูกหลานอีหลาทองคำก่อนทอแข็งจำได้บ่ลูกเอามาแม่ผู้ใดมีคำขวัญวันเด็กผู้ใดเว้าได้ให้20 บาทเอามาผู้ใดเว้าได้ความแค้นคำขวัญวันเด็กวันนี้คือเอาวะนะโอ้ของแท้ของแรกเอามาทางนี้ดูลูกเอาว้าวดูของขวัญคำฝันวันเด็กวันนี้คืออะไรความคำขวัญเอาคนสวยนี่เอามาว่าจังใดความคำขวัญวันเด็กว่าจังใดชาติไทยใส่ใจโลกรักชาติไทยใส่ใจโลกเอามีซ้ำนี่บ่เอามีซ้ำนี่อีหลีติฮะใช่แล้วน้องล่ะลูกเอามาลูกอย่าไปแกะขี้ดังไม่ละบ่เป็นแนวแกะขี้ดังมาบักลามาอุ้ยตายตัวกระซังมันนกละเอามาบักลาว่าจังได๋น้ำใจใส่ใจโลกเอาบอกพร้อมกันเรื่องใจเอาพร้อมกันเรื่องน้ำใจใส่ในโลกรักชาติไทยรักชาติไทยใช่ชาติไทยใส่ใจโลกรักชาติไทยใส่ใจโลกเวลาชาติไทยใช่โลกอันแคววงเป็นยังจะบอกว่าชาติแคววงบอกตายอีหลาอย่าไปเฮ็ดจังสิอีกจักเที่ยเด้อลูกเด้อห้ามไปตีร่างกาขาเงือบด้วยเลยโอ้ยไม่ได้นะลูกนะเป็นสตรีไทยห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดถ้าใส่ท่านน้องสิเฮ็ดน้องต้องใส่กางเกงเด้อลูกเด้อไปอย่าว่าจังซั่นไปเอารางวัลเดี๋ยวยายจะให้รางวัลเนาะเดี๋ยวตรงไหนวันสันทวงรางวัลแล้วมาที่นี่ไปหาหลวงพ่อเลยหลวงพ่อเป็นคนบอกให้หนูมาไปหาหลวงพ่อเลยให้คุณยายจัดรายการให้คุณยายทำให้ยายเว้ากับลูกอนุโมทนาบุญน้ำสำหรับลูกหลานเนาะค่ะหน่อเนื้อว่าถ้าคุณหรือว่าลูกหลานผู้เกิดมาใหญ่ที่หลังฝากก็หวังไว้กับชาติไทยรักเมืองไทยชัยโลกว่าสันน่ะนั่งเล่นก้นลูกหลานนั่งเล่นก้นนั่งเล่นจะไปตีลังกาขาเงือบเด้ออายหลวงพ่อใช่รักชาติแต่ชัยโลกว่าสันว่าบ่เป็นยังเด็กหน่อยใส่ใจลูกอนุโมทนาบุญน้ำกับพ่อแม่ทุกพ่อทุกแม่กับคุณย่ายๆเนาะไม่เฮ็ดขันบักเบ่งว่าติค่ะมาเฮ็ดขันบักเบ่งเน่ไม่เฮ็ดกับเขากับน้ำซ้ำป่าแน่ว่าสันค่ะอนุโมทนาบุญน้ำเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดกับบักเบ่งงามๆเนาะค่ะมาเฮ็ดขันบักเบ่งงามๆแล้วก็อีกหลายผู้หลายคนหลายพ่อหลายแม่เนาะค่ะที่เพิ่นมาค่ะมาเฮ็ดบุญอยู่ว่าสันค่ะแต่ว่าหากบ่ประสงค์สิออกน้ำว่าสันค่ะบ่ประสงค์สิออกน้ำมีลงท่านบ่เนาะค่ะนี่นะมีผู้ใดไม่เป็นเจ้าภาพลงทานหรือยังเนาะมีเจ้าภาพหรือยังเนาะเป็นเจ้าภาพลงทานเฮ็ดลงทานอย่างแน่เนาะบัดที่นี่นอนกินข้าวน้ำซ้ำปลาลงขั้วกลางเขามีบ่ล่ะค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะค่ะบ้านเฮาตอนนี้ก็จะตำบักหุ่งเท่านั้นแล้วบ่ายๆมาเนาะค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆใส่บักใส่ในผักกระเฉดบ่ใส่แกนผักกระเฉดเนาะอนุโมทนาบุญหลายๆพอเลยแม่เนาะค่ะที่บอกเอาบุญเฮ็ดบุญมาผู้ใดบอกว่าอยากสนใจค่ะสนใจนะคะท่านผู้ใดบอกว่าสนใจอยากสิได้เสื้อ
ใส่เสื้องามๆเสื้อสีขาวของวัดศรีอุดมวงศ์เป็นโลโก้ของวัดศรีอุดมวงศ์คือโบสถ์สีทอง2 ชั้นหรือว่าสิเป็นหลวงพ่อท่านใจเนาะค่ะค่ะแล้วก็สนใจก็ติดต่อได้ตัวละ200ค่ะผู้ใดซื้อก่อนว่าโอ้เสียเปรียบว่าซั่นค่ะพอรอบแรกซื้อมา250ต่อมา240 230แต่ตอนนี้ช่วงปีใหม่ค่ะรุ่นแรกแจกแถม200 บาททวนค่ะใส่ไปในงานเนาะค่ะเนาะในช่วงของเดือนในช่วงของงานวันที่17ถึง18ค่ะงานไปพระบรมธาตุไปสักการะพระบรมธาตุนาดูลเนาะค่ะเนาะช่วงของบุญแรกของเดือนแรกแล้วก็ปีแรกเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากสนใจก็ติดต่อได้เนาะค่ะเนาะอันนั้นเจิญเทินอยู่นี่ละค่ะของเสื้อโลโก้ของวัดศรีอุดมวงศ์โบสถ์สีทอง2 ชั้นของเฮานี่ละค่ะติดตั้งเจิญเทินอยู่นี่สนใจก็ติดต่อได้ค่ะไว้สำหรับเฮานี่ต้องใส่รุ่นนี้ละค่ะเขาวัดใส่สีเขียวสีส้มสีแดงก็คือสิบ่คือปานใดค่ะในช่วงนี้ก็คือเน้นขาวเน้นดำเพราะอยู่ในช่วงของการเนาะค่ะไว้อะไรเนาะค่ะเนาะในการสูญเสียค่ะบุคคลสำคัญของประเทศหรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เนาะค่ะเป็นพ่อเป็นแม่ของประเทศเฮาเนาะค่ะเนาะหรือว่าเป็นพระบรมราชินีพันปีหลวงค่ะพระบรมราชินีพันปีหลวงค่ะที่เพิ่นเสด็จดับขันสู่ขันไหลในช่วงนี้ก็คนก็สิใส่สีขาวแน่หลายในจักหน่อยหรือว่าสิใส่สีดำเน้นค่ะเน้นเพิ่นก็สิใส่แต่ว่าบ่ได้เลือกเด้อค่ะเด้อว่าสิว่าบ่ได้ใส่สีเขียวสีส้มสีแดงสีสิวใส่ได้ตามความชอบค่ะตามความชอบเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนใหญ่ค่ะถ้าคุณส่วนใหญ่ก็สิสนใจใส่สีขาวสีดำแต่อยากไปร่วมค่ะในวันที่ในงานของวันที่17 18เนาะค่ะเนาะอยากไปร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันใส่เสื้อสีขาวไปน้ำกันกะติดต่อสอบถามได้เนาะค่ะหรือผู้ใดได้ยินบอกแวะอยู่นี่อยู่ทางใดเนาะย่างเข้ามาทั้งทีเด้อค่ะย่างเข้ามาแล้วก็อยากมาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันกะมาเนาะค่ะบ่ต้องจีอันเป็นดอกก็ได้คุณพี่เอาติดไว้เนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำอยากร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันกับผู้ขาก็มาเด้อค่ะเด้อค่ะอยู่ทั้งพี่หลักทางกองหน่วยการนี่แหละค่ะอยู่ในศาลานี่ค่ะค่ำคืนนี้เนาะค่ะเนาะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแสดงพระธรรมเทศนาค่ะแต่ก็ยังบ่ได้ฟังดอกเมื่อคืนนี่ก็หนาวหลายโพดค่ะนอนห่มผ้าลายพื้นนึกว่าผีอำค่ะน้ำมือแรกนี่กับบรรยากาศดีๆค่ะบรรยากาศเย็นๆอยู่เทิงปลาซักเด้ค่ะเอามาคุณพี่มานางค่ะพอแล้วกับสถานการณ์สวยงามพอแล้วเขางามแต่เด็กบ่งามสำเฮา2 คนออกมามาอนุโมทนาบุญนำค่ะให้เจ้าภาพเพิ่นได้อ่านไล่ซื้อไล่นางนางคุณพี่นางอย่าไปนางค่ะนางกรอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะสำหรับค่ะค่ำคืนนี้นะคะค่ำคืนนี้ผู้ที่เพิ่นสีมาจากวัดศรีอุดมวงศ์เนาะค่ะก็ขอชักชวนเอื่นทางญาติธรรมค่ะทางญาติธรรมน้อยนาบุงม่วงบุงสไลค่ะแต่ที่แน่ๆบุงสไลมาแล้วค่ะบ้านเราใหญ่พร้อมฟังอยู่บ่เนาะทางเราใหญ่ค่ะทางโคกสง่าทางบ้านเราใหญ่ทางเอราวัณบ้านเจ้าของมาเด้อค่ะเด้อบ้านเฮาวัด3 แยกพัฒนารามเจ้าภาพจังได๋ก็วังเล่าหัวไฟเมนบอกค่ะท่าสวรรค์มีอุ่ยมาบ่โนมาเด้อเซียวมาเด้อมื้อนี้ค่ะแม่สมหมายชัยยามาเด้อมื้อนี้ค่ะแม่อุ่ยทั้งท่าสวรรค์มาเด้อค่ะเด้อค่ะมาฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันอนุโมทนาบุญนำให้ได้ยินเสียงเจ้าภาพเพิ่นจักหน่อยอ่านรายชื่อรายนามเนาะผู้ใดมาร่วมบุญนี้ผู้ใดอ่านก็บ่ซ้ำคนบ้านเจ้าของเด้อค่ะขอโทษนะคะชื่อหยังเนาะค่ะฮะโอเมวานค่ะเอาสิหวานสมซื่อนะเอากับมาฟังเสียงเมวานเดี๋ยวอ่านอนุโมทนาบุญน้ำกันเนาะเมวานเจ้าภาพเจ้าของบ้านเจ้าต้องโชว์เสียงเนี่ยจักหน่อยบนเนี่ยได้คนบ้านเจ้าของงานแต่วันได้ยินเสียงเอาได้ยินเสียงผู้นั้นผู้นี้อยากมาห่วมบุญน้ำกันเอาฟังเสียงจากเจ้าภาพก่อนจักหน่อยเนาะค่ะอยากกินน้ำไม่หิวน้ำเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพจักหน่อยเนาะค่ะเนาะตั้งรักก่อนให้เพิ่นตั้งรักก่อนสวัสดีค่ะพี่พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเนาะค่ะเนาะค่ะไอ้นำโดยพระคู่อุดมพนานุวัตรแล้วก็วัดศรีอุดมวงศ์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ผู้ใหญ่บ้านก็ผู้ใหญ่สมคิดชัยคามหมู่12
ผู้ช่วยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องบ้านทรัพย์เจริญ ได้ทำงานกิจกรรมแบบว่าทำกิจกรรมปฏิบัติธรรมค่ะเปิดปฏิบัติธรรมวันที่9ที่10ที่11ค่ะถ้าผู้ใจบุญสุนทานหรือว่าอยากมาร่วมกิจกรรมนะคะก็เชิญนะคะตอนเย็นมีฟังเทศนาเนาะเทศนาจากหลวงพ่อใหญ่วัดบ้านเหล่าใหญ่นะคะแล้วก็พระอาจารย์สุริยาบ้านก้างปลาแล้วก็พระครูอุดมพานานุวัตรกำลังมาสันว่า แต่แล้วก็มาตะกอนเพิ่นมาตั้งแต่ยังย่านบ่ฮอดวันที่9สันว่าแต่ว่าจะแม่นบุญหลายยังว่าบ้านทรัพย์เจริญนะคะเนาะก็จังใดก็ขออนุโมทนาบุญนำแม่พี่ๆนะคะเนาะที่มาร่วมบุญศีลกินธรรมน้ำกันกะเรียนเชิญตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่16เนาะค่ะเนาะบ้านวังเราหัวฝายพรประเสริฐเนาะค่ะเนาะบ้านเหล่าใหญ่โคกลังบ้านโป่งสีทนบ้านโนนถาวรนะคะวังม่วงนะคะผานางผาเกิ้งฝั่งตำบลผาอินแปลงก็เป็นบ้านหนองใหญ่นะคะญาติธรรมบ้านหนองใหญ่บ้านหนองน้ำใสขวไม้แดงบ้านนงนกกกนะคะขอเชิญนะคะเชิญปฏิบัติธรรมฟังเทศนาตอนเย็นนะคะถ้าสวดมนต์เย็นแล้วก็ฟังเทศพระคุณเจ้าอุทิศหาหลวงพ่อวิทูลนะคะเจ้าอาวาสวัดบ้านสามแยกพัฒนารามหมู่12ตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยขออนุโมทนาสาธุมาบุญด้วยบารมีหลวงพ่อนะคะที่มาทำให้วัดตรงนี้เสร็จนะคะถ้ายังไงก็เรียนเชิญนะคะมาดูว่าวัดสามแยกวัฒนารามเราเป็นแบบไหนพระคุณเจ้าพระอุดมพานานุวัตรถึงจะได้มาช่วยพัฒนายังไงก็ขอเรียนเชิญนะคะทั้ง16หมู่บ้านนะคะแล้วก็ทางตำบลผาอินแปลง8หมู่บ้านก็เรียนเชิญอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะขอแก่ข่าวด้วยค่ะพานาเนี่ยมันโมเมนต์เนี่ยพานาเนี่ยมันเป็นอันเครื่องใส่ไฟฟ้าวรานุวัตรอาจารย์สมบัติบอกง่ายๆโลดเอิญเลยว่าแถวนั้นก็เอิญแต่หลวงพ่อสมบัติโมเมนต์อันพานานุวัตรเนี่ยพานาโมเมนต์เนี่ยพานาเนี่ยมันเป็นพัดลมเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยเอาเป็นว่าหลวงพ่อสมบัติง่ายๆค่ะเป็นหลวงพ่อสมบัติเนาะไม่หอนค่ะไม่หอนมาเฮากี่เรากวนเพิ่นว่ามันต้องลงเวทีเด้อนุโมทนาบุญนำสำหรับพ่อแม่เนาะกับแม่หวานว่าซั่นค่ะแม่หวานนี่เป็นแม่หวานนี่สิเป็นคนในหมู่บ้านนี่เป็นมีตำแหน่งบ่ค่ะหรือว่าเป็นญาติธรรมหรือว่าเป็นพี่น้องปงป่ายในบ้านในเมืองเฮาซื่อๆมีตำแหน่งบ่แม่นบ่คะจ้าแต่ว่าไม่มีตำแหน่งที่จะเป็นเงินเดือนได้แต่ว่าเป็นจิตอาสาจ้าโอ้ค่ะเป็นจิตอาสาอสมรพสตหัวฝายแล้วก็อีกตำแหน่งก็เป็นอกปลรักษาการอยู่รักษาการอยู่เทศบาลตำบลผาอินแปลงแล้วก็ชลบประจำตำบลอำเภอเอราวัณนะคะก็ไม่มีตำแหน่งจะเป็นเงินเดือนได้แต่ว่าขอเป็นจิตอาสาค่ะเป็นจิตอาสาสำหรับทำงานให้ชุมชน
อนุโมทนาบุญนำดวงจิตดวงใจที่มีจิตอาสาจิตอาสานี้เป็นการก่อตั้งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระบรมราชินีนาถที่เพิ่นสิเฮ็ดแต่ไว้ตั้งแต่รัชกาลที่9รัชกาลที่10เพิ่นสิบอกว่าทุกคนน่ะมีเป็นเจ้าของประเทศสามารถเนาะค่ะมีความสามารถอีหยังอยากเฮ็ดเลยแต่ในเมื่อเพิ่นเปิดให้เฮาเป็นจิตอาสาค่ะเป็นจิตอาสารักษาการหมู่บ้านค่ะรักษาการหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะดงบ่มีเสือเฝ้าน่านไปสิแปนเป่าแท่นอแม่ใหญ่เอ้ยวัดบ่มีสงฆ์อยู่อย่างสิพังถิ่มหมู่กุฏิดวงมีขึ้นมีลงมีขึ้นดับคือพื้นซ้ำกันสำคัญกายเฮานี่มือหน้าเท่าเป็นผีเข้าถิ่มป่าคันเป็นผีเขาเสียไปถิ่มป่าเลยแม่ใหญ่เอ้ยอ่านว่าสำคัญถูกต้องมองแท้คือความจริงบางโอกาสก็ให้นิ่งบางติ่งลิงติ่งดังดาวซุ่มเจือแล้วให้หายเอาว่าแล้วกับมีคนคำสวัสดีใจยายชันว่าจังไดเนาะยายชันค่ะเอาเครือข่ายไม่ว่างมาสันค่ะพระอาจารย์อ๋อค่ะเอามาไม่เด้อค่ะสัญญาณบ่ชัดเจนปานใดค่ะเพราะว่าเขาอยู่ถึงผู้เอาผู้ใดอยากเห็นเขาเห็นผู้มาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะบรรยากาศดียายชันโทรมาใหม่เด้อยายชันค่ะยายชันเมืองเลยโทรมาใหม่ยายชันเอ้ยค่ะยายชันโทรมาใหม่สายเจ้าประจำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะยายชันกสิโทรประจำในเวลาเขารายการกสิโทรค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับพ่อแม่เนาะค่ะเนาะผู้ใดทำการสร้างตั้งต่อดอกแทนคุณสืบสกุลโคตรแนวหอยแพรผืนไปข้างหน้าบุญสิผ้าทรงให้สุขสำบายมวลซื้นอายุยืนหอด100 ปีข้ามแก้วกาลังโฮมสันแล้วค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับทุกพ่อทุกแม่เนาะที่เพิ่นมาเฮ็ดบุญกันอยู่ในทุกมือนี้บาปนั้นอยู่ข้างหน้าคือสร้างง่าตัวบักใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยนางเฮ็ดอยู่นี่ก็ฟังพญาไปนำเด้อค่ะให้กำลังใจได้เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดงามๆเฮ็ดบ่เป็นจะสิเว้าสู่ฟังเด้อผู้ค้าถนัดเว้ายายติ๊บเจ้าแต่ปานนั้นแล้วว่าไปเด้อไปบ้านลูกค้าเด้อไปให้กำลังใจว่าซ่านโทรเข้า2 เที่ยนึงแล้วบัดนี้หอดมาหอดแล้วบ่เห็นหอดเจ้าของยายติ๋มเป็นผู้จังได๋มาเด้อยายติ๋มส่งข่าวไปแล้วเด้อยายติ๋มเฝ้ามายายติ๋มเอ้ยไปหยอดกดบ่เนาะไปหยอดกดให้ลูกบ่เนาะหรือว่าเฮ็ดอีหยังอยู่บาปนั้นอยู่ข้างหน้าคือสร้างง่าตัวบักใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยบุญคือแน่แมวตัวน้อยๆสังสิได้เดว่าเกิงกันยามเมื่อทำบุญนั้นหาแนวตั้งโตมวลงูงัวคู่หมูควายตั้งโตบอยานตายกินเมนกินเหล่าปอดพองเซ่ย่าเมื่อเฮ็ดบุญนั่นหาหมอล่ำมาเสิงต่อแม่นบ่ใหญ่หมักมวนเนาะเขาดินอยู่เทิงหานโตนันดินตายอยู่ขี้ดินบัดว่าเงินทานสร้างทำบุญเพียงนิดน้อยทานแก่สงฆ์กะเจ้าซ้ำขี่ก้อยดอกเล็บมือบัดจ้างหมอลำนั่นเป็นแสนดอกเป็นหมื่นพากันเมาอยู่เบิดคืนจนบ่ฮอดมืออื่นเศร้าบาปนั้นอยู่หลายหน่อยก็บุญหรือว่าหลายก็บุญสั่นแล้วค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับนะคุณพี่ไล่ซื้อไล่น้ำไอ้ถ้าบ้านเจ้าของลูกผู้ใดเนาะเฮ็ดบุญเนี่ยประกาศประชาสัมพันธ์ค่ะให้ไทบ้านแต่เมืองหรือว่าให้เทวดาเพิ่นได้โมทนาบุญนำเนาะค่ะให้เพิ่นได้ไล่ซื้อไล่น้ำก่อนผู้ใดอยากสนใจเนาะค่ะเนาะโทรเข้าให้รายการโทรเข้ากำลังใจกันเนาะก็0930851122ยายชั้นโทรมาใหม่นะยายชั้นเมืองเลยให้คุณพี่ได้อ่านรายสื่อรายนามเนาะจ้ะเนาะค่ะขออนุญาตบาทค่ำนะคะเนาะพระคุณเจ้าค่ะ1แม่สลองจิรทาน300 บาทนะคะนะสาธุน้ำนะคะ2แม่ถนอมคุณธีระวันเขตมนตรี500 บาทนสนิตยาบานชน100 บาทผอโรงเรียนโคกสง่า600 บาทแม่ไหมพร้อมพี่น้องพ่อเตรียม570 บาทแม่จันทีบ้านทรัพย์เจริญ100 บาทเนาะค่ะเนาะอัศยวรรณหัวฝาย50 บาทแม่ท่องดีโสระแสน300 บาทเนาะค่ะเนาะแม่ประสงค์แม่สาร650 บาทผู้ช่วยบุญชู
วิเศษศรี50 บาทอันก็จะเป็นบ้านหนองน้ำใสเนาะค่ะเนาะหลวงพ่อวิราชมะพุทธิสีโล50 ซองเจ้าอาวาสวัดสว่างสามัคคีวัฒนารามเป็นเงิน 1,000 บาทนะคะแม่เครือวานบ้านทรัพย์เจริญ21 ซองเป็นเงิน420 บาทขออนุญาตรับโทรศัพท์เด้อค่ะเด้อผู้ใดโทรมาดอกค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณแม่สมหญิงมีชื่อเนาะค่ะแม่สมหญิงมีสื่อกำลังฟังกำลังเบิงอยู่ว่าซั่นค่ะกับแม่ใบสีเชียงสาค่ะทวางก็โทรมาได้อีเมลเด้อ โทรมาเด้อแม่เด้อค่ะโทรมาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจไทยพี่น้องปองปายบ้านเฮาบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันค่ะเดี๋ยวเชิญคุณพี่อ่านต่อเนาะค่ะเนาะค่ะขออนุญาตเนาะค่ะเนาะพ่อมานพหาแจ้วหัวฝาย100 บาทเนาะค่ะเนาะนอสอจุดสุดใจพิมพ์โนนบ้านผาอินแปลง100 บาทจ้ะนอสอลุ่งฤดีสมพรบ้านท่าสะอาด100 บาทแม่บุญศรีทวิลาแม่บุญศรีธนิลาวังทองบ้านวังทอง200 บาทแม่สมหญิงมีชื่อชลบุรีลพบุรี100 บาทแม่ชีเบญจวรรณศรีพลเมืองวัดศรีอุดมวงศ์100 บาทคุณยายศรีบานชนบ้าน3 แยก100 บาทยังจังใดก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาสาธุค่ะจ้าสาธุบุญนำกินมือละนิดมือละน้อยกินละเท่าละน้อยไปหาหลายเนาะค่ะเนาะกินข้าวค่ำเดียวมันคงสิบ่อิ่มเนาะค่ะเนาะคอยเปลี่ยนคอยไปนั่นล่ะพี่น้องสาธุสาธุนำกับเมวานเนาะค่ะเมวานจิตอาสาทางบ้านเนี่ยก็3 แยกพัฒนา 3 แยกทรัพย์เจริญค่ะ3 แยกลุงดีค่ะวันนั้นเขียนแต่ซื้อไปก่อนแล้วค่ะบ่ทันได้จ่ายตังค์บ่ได้จ่ายตังค์แล้วอนุโมทนาบุญนำหาเขาเป็นพี่น้องบ้านเมืองดอกเมืองเดียวยามขาดเคินเจ็บเป็นก็ยังได้พึ่งพากันใดยามเมื่อมอละหน้ามวยกะโฮมกันเมียนขาบสงสวยสุ่มจูดพร้อมทรงสการสั่นแล้วกะสวัสดีเนาะค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่ญาติธรรมของเฮาพี่น้องปองปายกำลังเข้ามาในช่วงนี้ค่ะในช่วงนี้ช่วงบ่ายๆค่ะจับจองพื้นที่เนาะมื้อแรกกับมานั่งฟังเทศน์นำกันฟังเทศน์ฟังธรรมนำกันปฏิบัติธรรมข้ามคืนหลังจากสวดมนต์ข้ามปีเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะก็มาร่วมการปฏิบัติธรรมข้ามคืนสำหรับวัด3 แยกพัฒนารามค่ะอนุโมทนาบุญนำเพิ่นบอกว่าอุทิศบุญอุทิศให้อุทิศหากับหลวงพ่ออีหยังค่ะหลวงตาวิทูลค่ะเตชะเนี่ยค่ะเตชะบุญเตชะปุญโยค่ะเตชะปุญโยอายุตั้งเท่าไหร่87 ปีอายุ87 ปี14 พรรษาว่าสันค่ะอนุโมทนากับบุญนำกับหลวงปู่เนาะค่ะทำบุญให้ทำบุญหาค่ะทำบุญหาหลวงปู่เนาะมุทิตาจิตค่ะกับหลวงปู่ค่ะมาหาหลวงปู่เนาะค่ะเนาะผู้ใดบอกว่าอย่าเฮ็ดบุญนำมานำกันค่ะมาเฮ็ดบุญนำกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ห่วมตนมาสร้างกุศลห่วมกันกับผู้ขากับเมวานเด้อจิตอาสาของบ้านทรัพย์เจริญค่ะสามัคคีแม่นบ่ค่ะบ้านทรัพย์เจริญเนาะทางบ้านทรัพย์เจริญค่ะทางบ้านทรัพย์เจริญมีบุญใหญ่เด้อค่ะเอาบุญมาตอนเอาบุญมาฝากเอาบุญมาห่วมพี่น้องปองปายของเฮาทางบ้านทรัพย์เจริญเนาะค่ะเนาะในช่วงนี้ค่ะในช่วงบ่ายๆค่ะในช่วงบ่ายๆนี้อากาศหนาวๆค่ะปฏิบัติธรรมข้ามคืนกับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆสุดเหนือเมืองสุดหนาวเมืองเหนือค่ะกับบ้านเฮานี่แล้วค่ะช่วงนี้ก็10 กว่าองศาแน่ยังมื้อเว้นก็สิร้อนเนี่ยจักหน่อยล่ะค่ะทางอยู่เทิงๆนี่
จะเดือกเดือนจักหน่อยขึ้นมากก็หนาวเย็นก็มาตุ่มบ่ห่มน้ำกันเนาะกันเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับนะคะสำหรับพ่อแม่ผู้ที่เป็นเจ้าภาพเจ้าภาพร่วมเจ้าภาพน้ำเจ้าภาพโฮมเนาะกันเนาะเจ้าภาพโฮมบุญเฮาค่ะค่ะมาห่วมบุญกันค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับแม่บุญศรีทวีลาเนาะค่ะมาจากทางขวงทางไก่วังทองวังเดือพุละวังเดือวังไหวังทองพุละค่ะมานำกันค่ะเอาหลานหน่อยมานำพร้อมกันน้องใบบุญมารวมบุญรวมกุศลเนาะค่ะเนาะเอาลูกๆหลานๆเฮามาห่มบุญนำกันเป็นออมบุญไว้ก่อนค่ะในช่วงของตกมา 2,500 โลกาสิไว้วันสันแล้วพี่น้องเอ้ยคนสิตายวาสันอินนันสิใส่กรรมยังสิคำแต่อยู่ใดแต่งแต่ผู้มีศีลซะแล้วอินนันมานิมิตใส่กรรมดอกทำหายค่ะฉะนั้นเนาะค่ะนะบ่อยากรุดบ่อยากพ้นในรุ่นของในช่วงของตะแกรงร่อนทองเพิ่นว่าตะแกรงฮอนทองว่าซั่นค่ะหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นเขิงฮอนซะแล้วค่ะในช่วงของเขิงฮอนเนาะค่ะเนาะมารวมบุญรวมชาติน้ำกันค่ะมาเฮ็ดบุญน้ำกันเนาะอาจจะเป็นเอ็นอุ่นเจ็บหน่อยก็ให้หายเจ็บหลายก็ให้เศร้าเนาะใหญ่ให้สวงหายคลายเศร้าให้สวงหายคลายเศร้าสำหรับค่ะสำหรับผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลน้ำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อหักไหลไปแล้วขนยังข้างทาไฟหังใหม่ปลาแล้วขนเนื้อหักสียังเงินหักเปิดเบิดไปแล้วขวัญยังข้างดอกอยู่ไทยใบหักคูลนแล้วกล้ำกันสีหักสียังซะแล้วค่ะเงินหาลังเตียวเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปใหญ่หาลังเตียวกระเบิดไปซะแล้วเนาะค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปว่าเฮาลังเตียวเฮาบ้านเฮามันค่ะบ่อึดได้เบียกเฮ็ดนี่ล่ะค่ะจักหน่อยก็ว่ากรีดยางแล้วก็อนุโมทนาบุญนำกับพวกที่ตัดอ้อยผู้เฮ็ดอ้อยปีนี้อ้อยราคาพอดีปานใดแต่ก็ยังดียังมีงานในเฮ็ดบ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานปานใดเนาะบ้านเฮาค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับได้เปิดลำโพงก่อนเด้อค่ะลำโพงอยู่ไสล่ะบัดทีนี้เอาคือบ่เห็นลำโพงเอาลำโพงอยู่ไสสวัสดีค่ะได้ยินบ่เนาะได้ยินค่ะจ้าว่าจังไดเนาะค่ะเจ้าลุงโอ้น้องพอฝันสวัสดีค่ะวันนี้วันเด็กเนอะลูกเนอะเอาคำขวัญวันเด็กว่ายังไงบ้างรักชาติไทยใส่ใจโลกโอ้รักชาติไทยใส่ใจโลกตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้านวังสะพุงค่ะบ้านวังสะพุงโอ้เสียดายจังมาฟังเทศด้วยกันไหมลูกไม่มีรถมีถ้าน้องอยากมาจริงๆเดี๋ยวจะให้แม่สมหมายไปรับบ้านบางสะพุงใช่ไหมใช่ค่ะโอ้เดี๋ยวยายลุงติดต่อยายสมหมายให้เนาะที่ไปบ่มีคนอยู่บ้านไม่มีคนอยู่บ้านค่ะแม่ไม่อยู่ค่ะโอ้แม่ไปขายของค่ะบางจอน้องหลบไปค่ะโอ้เสียดายจังเลยน้องโทฝันน่ะไม่ได้มาเนาะค่ะเจอกันวันที่11ค่ะบอกอย่าลืมค่ะแล้วเจอกันวันที่17นะคะค่ะสาธุอนุโมทนาบุญนำกับน้องทอฝันสาธุวันนี้วันอะไรนะมีอะไรมาฝากนะเบญจศีลเบญจธรรมเบญจศีลข้อ 1ห้ามฆ่าสัตว์ข้อ 2ห้ามลักทรัพย์ข้อ 3ห้ามประพฤติผิดในกามข้อ 4ห้ามพูดเท็จข้อ 5ห้ามดื่มสุรายาเมาข้อ 1เมตตากรุณาข้อ 2สัมมาอาชีพข้อ 3การมาสังวรข้อ 4ต้องมีสัจจะค่ะข้อ5มีสัมปชัญญะค่ะจ้าวันนี้น้องไปฉลองวันเด็กกับใครคะไปกับแม่ค่ะโอ้แล้วไปที่ไหนมาเอ่ยวิทยุหนูของยายฟังไม่ดีเลยค่ะอ๋อฟังไม่ดีเลยลูกเดี๋ยวไม่เป็นไรมาหาหลวงพ่อมาเอาใหม่ดับติดโอ้มันเป็นที่สัญญาณลูกน้องมันเป็นที่สัญญาณพอดีมันอยู่ในเขาบรรยากาศดีมากเลยมันอยู่ในเขามันเลยติดมั่งดับมั่งแต่ดูน้องลูกเข้าไปดูใน Facebook ของหลวงพ่อดูสิคะสมบัติมูลนาวัดศรีดุมวงค่ะพ่อเพิ่งใส่เน็ตให้เมื่อวันที่6นี่เลยค่ะโอ้เหรอคะโอ้สาธุค่ะจ้าวันนี้วันเด็กขอให้น้องเขาฝันมีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะจ
จ้ะไปที่ไหนก็ขอให้มีแต่คนรักแล้วมีคนเมตตาหนูนะลูกนะค่ะเป็นหนอนเนื้อพุทธังกูลบุญรักษาเทวดาคุ้มครองหนูนะลูกจ้าเดี๋ยวเจอกันนะคะคนสวยของยายลุงค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะสำหรับน้องทอฟันเนาะค่ะสำหรับน้องทอฟันค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกับลูกๆและหลานผู้เกิดไม่ใหญ่ที่หลังผู้เนาะผู้เกิดไม่ใหญ่ที่หลังค่ะเพิ่นบอกโทรศัพท์หนูเป็นไรก็ไม่รู้ทวิทยุฟังติดดับว่าซั่นค่ะมันเป็นเทียมสัญญาณลูกหลานเป็นน้ำสัญญาณเนาะติดแน่ดับแน่ค่ะจังซี่แล้วมันก็เราใจค่ะยืนอนุโมทนาบุญนำกับน้องทอฟันและยายฝ้ายอยากมาอยู่ว่าซั่นค่ะอยากมาอยู่แต่ว่าค่ะแต่ว่าบ่มีผู้ใดเฝ้าบ้านว่าซั่นค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับน้องทอฟันเนาะค่ะเอาเว้าซอยกันเนาะทำมาหากินร่วมกันแม่ใบสีเชียงสาเอาเขียนเอามาบ่เป็นหยังเอาคุณพี่เว้าเลยค่ะเท่าไหร่คะแม่ใบสีเชียงสาบ้านลาดเนาะค่ะเนาะแม่ใบค่ะค่ะก็อนุโมทนาสาธุน้ำแม่ใบน้ำเนาะค่ะเนาะจังใดก็เรียนเชิญมาฟังธรรมกับคณะปฏิบัติธรรมญาติธรรมน้ำกันเนาะค่ะเนาะจังใดก็ได้ค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญน้ำเนาะค่ะเนาะแม่เนาะจะแม่หวานก็บ่มีหยังหลายค่ะเพราะว่าก็บ่เคยจับไม้จักเทียก็เลยมาเห็นแล้วน้องคนสวยเนาะเพิ่นว่าเจ้าภาพก็มานางน้ำแน่ก็เลยมานางก็เก่งใจอยู่ย่านเว้าผิดเว้าถูกถ้าเว้าผิดเว้าถูกจังใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะแต่ว่าก็เว้าบ่เก่งดอกแต่ว่าก็ดีใจเนาะที่แม่พ่อแม่พี่น้องที่มารวมทำบุญรวมนะคะญาติธรรมนะคะค่ะจังใดก็อนุโมทนาบุญน้ำกันนะคะนะเอาฝากให้น้องคนสวยเว้าต่อไปค่ะเอาเว้าซอยกันอย่าฟ้าไปใส่ดังอยู่นี่ละ อนุโมทนาบุญนำสำหรับแม่ใบสีเชียงสาค่ะทางบ้านลาดเนาะแม่วัดแม่ว่าแม่เพิ่นตัดสินใจว่าสิมานํกันโลเนี่ยค่ะสั่นสิไปน้ำอยู่ตั้งเข้ายางคักแต่กำลังสิขึ้นรถปั๊บแป๊บมีเหตุฉุกเฉินค่ะอย่างเร่งด่วนค่ะอย่างเร่งด่วนไปน้ำบ่ได้อายพระครูให้เฮ็ดจังได๋ล่ะว่าซั่นน่ะบ่เป็นหยังค่ะในเมื่อมันมีเหตุเนาะทุกคนก็มีความจำเป็นบ่ซ้ำกันค่ะบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่านี่ก็จวดจาดฟาดบึ้มคือกันเนาะสำหรับแม่บุญศรีก็ได้ค่ะบ่ได้เตรียมฮอดโตนอดโตค่ะลูกๆหลานๆก็บ่ได้เตรียมฮอดเสื้อผ้าหน้าแพร่มาแต่บ่เป็นหยังผ้าห่มหลายอยู่อันบ้านนี้คือสิบ่ปล่อยให้หนาวดอกละว่าเนาะ ผ้าหอกผ้าห่มก็สิบ่มีอยู่บ่เนาะมาตุ้มเอาพี่เอาน้องกันเนาะกันเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะพ่อแม่ผู้ที่เพิ่นเข้ามาอันบอกว่าเครื่องอยู่เครื่องกินมีอยู่เด้อว่าซั่นค่ะไปผู้ใดมาก่อนกินเขาแล้วก็เอามาค่ะมานั่งอยู่ในร้านทำค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับแม่ผู้ที่เพิ่นเย็บขังบัดเบ่งเนาะงามๆเหมือนแรงก็เอาไปแล้วมาถวายเนาะค่ะถวายอย่างอาจารย์บอกว่ามาล่าดวงดอกไม้วัติค่ะอุ้ยก็เสียงดีก็สิลองอยู่เด้อ เสียงบ่ดีติค่ะเจ็บแขว เสียงบ่ดียอดเจ็บขาที่เพิ่นอาจารย์มหาสุริยะว่าเจ็บขากันไก่ อนุโมทนาบุญนำหลายๆพอหลายๆแม่เนาะฝากไปอาบน้ำเด้อค่ะเด้ออาบน้ำแล้วออกมาน้ำกันจากโมงแล้วนี่แหละค่ะจากโมงแล้วบ่าย2กว่าสิฮอดบ่าย3แล้วเด้นี่ค่ะเนาะบ่าย3แล้วค่ะบ่าย3นาทีแล้วค่ะอาบน้ำแต่เว้นเด้อค่ะเด้อค่ะในช่วงนี้มันเย็นเนี่ยจักหน่อยอาบน้ำอาบท่าบ่ต้องไปกินข้าวเด้อค่ะออกมากินข้าวทางวัดค่ะแม่ติ๋มมาหรือยังเนาะแม่ติ๋มเจ้าภาพไปส่วนซักส่วนอ้วนเอิ้นย่างดีไปส่วนยางดีเจ้าภาพหายไปใส่น้องมีแม่หวานอยู่มานั่งอยู่ผู้เดียวเนี่ย นั่งยิ้มสวยๆอยู่เนี่ยค่ะมาเด้อค่ะแม่หวานเอ้ยค่ะแม่หวานเราสนั่งอยู่นี่อยู่แล้วมาเด้อแม่ติ๋มค่ะแม่ติ๋มสับเจริญพี่น้องป้องไปมายางดีเจ้าภาพใส่เบิดละบัดที่เนี่ยเจ้าภาพหายมีอิ่มซิมมีแต่เจ้าภาพมีตั้งแต่ผู้เฒ่า2คนเนาะค่ะนั่งถ่าอยู่นี่เย็บขันบักเบ่งไม่ยังอาบน้ำหรือยังเนาะอาบน้ำหรือยังยายฝ้าไปอาบแล้วมันหนาวเด้หรือว่าสิมีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบส่วนตัวต้มน้ำอาบแล้ว ช่วงนี้อากาศเย็นเนาะค่ะรักษาสุขภาพหลวงพ่อครูบาอาจารย์บอกว่าพระครูศรีธีรพรบอกว่าวันนี้อากาศเราค่ะสิลดลงอีก3 องศาว่าจะคุณพี่3 องศาก็หนาวเติบอยู่เด้
เอา หนาวอยู่เนาะ หนาว จังไรก็ฝากรักษาสุขภาพไว้นะคะนะ ค่ะ อาบน้ำก็อาบอุ่น ค่ะ ห่มผ้าหนาๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไอ้น้องเพิ่นแม่น่ะเพิ่นเฮ็ดขันบักเบนนี่เพิ่นคือจังสิมีฝีมือเนาะเพิ่นก็เฮ็ดงามเนาะ จ้า แต่ว่าแม่หวานเฮ็ดบ่เป็นเด้ แต่ว่าก็ภูมิใจน้ำเพิ่นอยู่เด้ ค่ะ เนาะถ้าบ่มีเพิ่นเฮาคือสิบ่ได้ขันบักเบงดอกมื้อนี่ ค่ะแมนยูค่ะ อันแนวจังสีก็มีแต่ความคนใจรักค่ะ ใจมันรักใจมันสมัครสมานใจมันประสงค์สร้างกลางดงกาวาทงสันแล้วเนาะไม่ใหญ่เนาะกลางประสงค์ต่อบ้านกลางบ้านกาวาดงสันแล้วใจประสงค์สร้างเนาะใจประสงค์สร้างไปไกลประเดก็อยากไปแล้วค่ะเพราะใจมันหมักใจมากใจอยากไปค่ะ อยู่ไกลประเดก็ไปหาค่ะ ไปมาหาสู่เสร็จแล้วพี่น้องปองไปทางกวงทางไกลค่ะ เอากันว่าบ่อยากไปแล้วโอ้ยเฮียนติดกันก็บ่อยากไปแนมเลยบ่มักกะเนาะค่ะอนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะค่ะสำหรับคุณยายเนาะน้องแม่หวานเนาะค่ะเอาแล้วก็อนุโมทนาบุญน้ำผูพื้นที่หาใบตกใบตองค่ะ มาเหตุบุญเหตุกุศลนำกันเนาะค่ะ อนุโมทนาบุญน้ำสำหรับแม่ขอกแม่ครัวเนาะเหตุกับข่าวกับน้ำสามป่าต้อนรับพี่น้องปองปายของเฮามื้อแรงมาสวดมนต์มื้อแรงว่าฟังเสียงเทศน์เสียงธรรมเนาะค่ะบ่สิเป็นค่ะเสียงธรรมจากหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อบุญมาวิสารโทค่ะบ้านเหล่าใหญ่วัดเทพนิมิตบ้านเหล่าใหญ่เนาะมาฟังเสียงเทศน์เสียงธรรมดีๆจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาเสียงธรรมมาฝากมาตอนบ่มีหยังมาให้แล้วค่ะมีแต่บุญมีแต่กุศลซะแล้วมาให้พี่น้องปองปายของเฮาทางบ้านสับเจริญวัดป่าสามัคคีธรรมเนาะค่ะหรือว่าจะทาง Facebook Live ค่ะศรีเอรวง Official เนาะค่ะเนาะหรือว่าจะเป็นทางของ YouTube ค่ะหรือว่าจะเป็น Facebook อีกอย่างนึงก็คือสมบัติมุนาเนาะค่ะสำหรับฟังเสียงเทศน์เสียงธรรมดีๆเนาะค่ะเนาะอาจจะติดดับๆในอย่างน้องทอฝันว่ามันติดดับอยู่ว่าซั่นค่ะมันอาจจะเป็นสัญญาณบ่ชัดเจนปานใดค่ะเพราะว่าสัญญาณมันไม่แรงอยู่ในป่าเนาะอยู่ในป่านะกินหอนน้องทอฝันให้แบบบรรยากาศแบบนี้ทอฝันชอบมากเลยได้เนี่ยมาสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมอันเด็กน้อยๆค่ะอยู่โรงเรียนป .2 ป .3 แต่ฟังเทศน์สดแจ้งผู้ได้นั่นอันแม่หวานจ้าใจน้องเพิ่นมากเนาะค่ะเนาะก็มานั่งอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เนาะค่ะเนาะน่ารักเนาะมื้อนี้ก็วันเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะหนูนะเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกค่ะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครั้งที่แล้วแต่ตะกี้เขาก็เคยเป็นเด็กเนาะไปแจกไปรับของแจกวันขวัญน้อยวันเด็กโอ้มวนค่ะปีหนึ่งก็มีเทียเดียว สำหรับวันเด็ก1 ปีมี1 ครั้งค่ะอนุโมทนาบุญน้ำสำหรับเนาะค่ะกำลังลังไหลขันเข้ามาเนาะค่ะเนาะทางพี่น้องปงไปทางบ้านซับเจริญของเฮากำลังเข้ามาเพราะว่าพลคนบอกว่ามือขึ้นไปยอดกดไปขึ้นไปกรีดยางว่าซั่นสวยมากจังหน่อยก็ไปยอดกดซะแล้วป่านนี้เนาะค่ะตอนนี้ก็สิยอดกดจักหน่อยอาบน้ำแล้วก็สิออกมาฟังเสียงเทศน์เสียงธรรมเนาะค่ะมื้อนี้ฟังเสียงเทศน์เสียงธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อบุญมาวิสารโทค่ะวัดเทพนิมิตบ้านเหล่าใหญ่เนาะค่ะเนาะต่อมาฝากสายยาวๆไปตามสายตามอากาศฝากแม่พี่น้องญาติธรรมเนาะค่ะเนาะแม่หวานก็เคยไปอยู่คือกันเนาะค่ะเนาะไปวัดถ้ำผาใหญ่นะคะไปวัดถ้ำผาใหญ่ไปนอนอยู่ผู้สมุยบางได้อมข้าวแห้งก็ว่าเป็นยังก็สู่จ้ะก็สู่ก็รู้สึกว่าดีนะคะนะรู้สึกว่าดีมากเลยปฏิบัติได้แล้วก็รู้สึกว่ามีความอดทนอดกันเนาะแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเฮามาอยากอมข้าวแห้งอีหยังว่าติเพราะว่าเพิ่นก็มีให้อยู่เด้แต่ว่าแม่หวานอมซื่อๆนี่แต่ว่าแนวอยู่แนวกินน่ะบ่ได้อึดบ่แม่นว่าสิอมข้าวแห้งบ่มีข้าวกินบ่ได้อึดค่ะพระอาจารย์สุพิษดูแลดีมากเลยค่ะน้ำปะนงปะนะอีหยังนี่มีตลอดแนวทางที่ลงมาจากเนินเขาเนาะค่ะเนาะจังได้กะอนุโมทนาบุญตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะน้องค่ะอัน16 17นี่พิจารณาบ่ไปน้ำกันบ่นี่16 17ไอ้มักกะลาเนาะ16 17มักกะลานี่ก็คือว่าพี่หวานน่ะบ่ว่าง
โอ้ ไปขายหวยแล้วก็เอาเลขต่อค่ะ อืม แต่ว่าก็อยากไปน้ำเพิ่นอยู่เด้น้ ค่ะ ำครูบาอาจารย์อยู่เด้เพราะว่าจังใดก็ใจมันผูกมัดอยู่ฟัง ค่ะ นี่แล้วเนาะค่ะเนาะตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าแต่ตาแต่ยายแต่บ้านเกิดเมืองนอนอันแม่วานั่นก็อยู่บ้านสุกเกษมตามอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี ค่ะ แต่ตอนนี้ก็เป็นจังหวัดแล้วล่ะค่ะนะ ค่ะ แต่ว่าใจผูกมัดตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มากนะคะนะ ค่ะ ก็ อยาก ดี ให้ ใจ ไปนํ ค่ะ อืม ดีใจที่ว่าใจมามักทั้งนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนำเนเด้อค่ะเนาะมีผู้ใดมักคือแม่หวานบ่เนาะคือสิมีคือกันเบิดนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้ามีแล้วก็เชิญเด้อค่ะเด้อวัดสามแยกวัฒนาราม ค่ะ นะคะ ค่ะวัดสามแยกพัฒนารามวัดบ้านเฮาวัดของเราใครเล่าเขาจะสร้าง ถ้าเราร้างห่างวัดผัดกันหนีค่ะคณาวานกับวัดผัดคันวานบ่สนับสนุนวัดก็อยู่บ่ได้คันมีแต่วัดบ่มีบ้านก็อยู่บ่ได้ฉะนั้นบ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางบ้านใดบ่มีวัดบ้านนั้นบ่เจริญเด้บ่มีเสียงเทศน์เสียงธรรมครูบาอาจารย์บ่มีพาไปบิณฑบาตก็เอาแล้วค่ะผีบ้านบอกเพิ่นบอกว่าผีบ้านบ่คุ้มผีป่าก็เข้าผีบ้านบ่ดูแลบ่ปกปักรักษาผีป่าก็เข้าอันนี้ก็คือคำโบราณทางโบราณของเฮาเพิ่นก็สิเว้าจังซั่นค่ะคันคนในบ้านบ่ดีค่ะผีบ้านผีเมืองผีบ่ดีกันเนี่ยแนวบ่ดีก็เข้ามาทุ่มเนาะค่ะในช่วงนี้ค่ะก็จังสิล่ะค่ะอนุโมทนาบุญนำบุญนะคะนะผู้ใดอยากมาทำบุญทำทานร่วมด้วยช่วยกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันกับแม่หวาน กับนั่งรุ่งฤดีกับมาเด้อค่ะเด้อกับลุงฤดีกับแม่หวานค่ะกับมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันเก็บดอกไม้ห่วมต้นอย่ามาสมสร้างกุศลร่วมกันผู้ใดอยากมาร่วมบุญกับวัดป่าสามัคคีธรรมเนาะค่ะในวัดสามแยกนี่แหละค่ะบ้านสามแยกวัดสามแยกบ้านทรัพย์เจริญวัดบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะวัดบ้านเฮาวัดเมืองเฮาค่ะไทยบ้านไทยเมืองเฮามารวมด้วยช่วยกัน พี่น้องปองปายบ้านทรัพย์เจริญบ้านหัวฟ้ายและบ้านยังเนก็บ้านขัวแตะบ่ค่ะทางขัวแตะเอาไม่ขึ้นไปจ่อปากคุณพี่ ทางบันไดเนโนทักชวนอวดญาติพี่น้องเข้ามาบันไดเนจ้า จ้าจังใดก็ฝากบ้านหัวฝายวังเล่าปงสีโทนพรประเสริฐวังม่วงผู้หลาทั้งเทศบาลฝากถึงผู้น้ำเด้อค่ะเด้อจังใดก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเนี่ยบ้านน้อยก็อาศัยบ้านใหญ่นั่นแหละค่ะเนาะก็จังใดก็ร่วมด้วยช่วยกันจังใดก็ถือว่ามาเอาบุญเอาท่านเอามาฟังเทศน์ฟังธรรมน้ำกันเนาะค่ะเนาะจังใดก็เรียนเชิญเด้อค่ะเด้อค่ะ เอาเบาสำนีติ เอาเบาหลายๆเบาโดดๆวันนี้เขาขึ้นเวทีเราอย่าให้ผู้ใดมาอะไร093ค่ะ0851230930851122เด้อค่ะเด้อโทรมาให้กำลังจิตกำลังใจค่ะเขามาให้กำลังจิตกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะสำหรับค่ะสำหรับเนาะค่ะเนาะผู้ใดเพิ่นที่อยู่ฟังอยู่ค่ะฟังอยู่เนาะค่ะเนาะฟังอยู่ทางคลื่น101.75สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาค่ะสถานีพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมและสังคมมารวมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะมารวมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะในการเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮ็ดบุญนี่เพิ่นสิเฮ็ดบุญนั้นเพิ่นสิมีอีหยังนะคะสิเฮ็ดเป็นศาลาบ่สิสร้างศาลาติหรือว่าสิเฮ็ดโบสถ์ติหรือว่าเป็นบุญเฮ็ดโรงครัวบ่หรือว่าสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะค่ะคือมาประชาสัมพันธ์ว่าจุดประสงค์เนาะค่ะในการที่เฮามาเฮ็ดบุญมื้อนี้จัดผ้าป่าเฮ็ดบุญผ้าปอกผ้าป่าจัดสมทบทุนหาซื้ออีหยังแน่ตอนละเอาเจ้าของเจ้าภาพมาเลยค่ะให้เจ้าภาพเพิ่นชี้แจงแถลงไขเดี๋ยวสิเสริมเติมต่อให้คุณพี่อ่านเลยค่ะมื้อนี้จุดประสงค์ในการเฮ็ดนี่ค่ะทางวัดเพิ่นมีจุดประสงค์หยังแน่ค่ะได้ยินแต่เฮ็ดว่าเสื่อนสังกะสีหรือว่าโลซิงเอาโลซิงไม่เฮ็ดหยังล่ะไม่เฮ็ดหลังคาโรงครัวบ่หรือว่าไม่เฮ็ดหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมบ่หรือว่ามีจุดประสงค์เฮ็ดอีหยังคุณพี่ลองชี้แจงแถลงไขเบิ่งดูจ้าเอาเจ้าภาพเนี่ยอันเป็นแขกก็ค่ะ
อันผู้ขาเป็นแขก อาจจะภาพร้องชี้แจงแถลงไขไม่รู้จะแขกยังบอกเข้าใจปันไดเทียค่ะ แขกไม่ได้ห่มผ้า ไอ้ที่จะประสงค์จัดงานทอดผ้าป่าในมือนี้ขึ้นสับผ้าป่าสามัคคีขึ้นเพื่อการสมทบก่อสร้างปรับปรุงและต่อเติมฝ้าเพดานประตูหน้าต่างและส่วนอื่นๆวัดสามแยกพัฒนารามดังนั้นขอจึงพร้อมชาวบ้านจึงร่วมบุญมาอย่างท่านที่มีจิตศรัทธาทำบุญครั้งนี้ค่ะมีจิตประสงค์ที่ว่าเพื่อสมทบปรับปรุงและติดต่อเติมต่อเติมผาดานแล้วก็เพดานประตูหน้าต่างและส่วนอื่นๆที่มันสำรุดไปหั่นล่ะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าวัดเฮาก็ยังบ้านน้อยอยู่บัดที่นี่ก็เลยอยากขอกำลังจิตกำลังใจปัจจุปัจจัยกับพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละค่ะเนาะที่มีจิตศรัทธาหรือว่าผู้ละ5 บาท10 บาทหรือว่าอีหยังก็ได้ค่ะก็บ่เป็นหยังหรือว่าสิบ่แต่แค่ว่ารับรู้รับทราบแล้วก็เป็นบุญเนาะค่ะเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องรับรู้รับทราบแล้วก็ถือว่าเป็นบุญละค่ะทางบ้านทรัพย์เจริญหมู่12ก็ได้บอกบุญไปยังพ่อแม่พี่น้องตำบลเอราวัณหรือว่าตำบลพายอินแปลงนะคะนะแต่ว่าแม่หวานก็เคยไปร่วมหลายอยู่เนาะค่ะเนาะจังใดก็อนุโมทนาบุญไปยังพ่อแม่พี่น้องก็จังใดก็อยากให้มานั่นแหละค่ะอยากให้มาร่วมปฏิบัติธรรมมาฟังเทศนานะคะนะตอนเย็นเนาะค่ะเนาะน้องคนสวยต่อพี่เลยจ้ะพี่เป็นคนเว้าบ่เก่งแหมค่ะเพราะว่าขึ้นอันเวทีใหม่นั่นนะคะนะค่ะแบบนี้สนใจอยู่ค่ะสนใจอยู่ขั้นอยู่ไกลซิวโมเนี่ยสิพาไปเขารายการนำคุณแล้วค่ะ082-148-4187โทรมาใหม่ด้วยจ้าเด้อ4187ค่ะว่าหันโทรมาแล้วโทรบ่ติดว่าซั่นค่ะสัญญาณ AIS อยู่ตรงนี้นะบ่ชัดเจนปานใดถ้าเป็นคลื่นอื่นอาจสิชัดเจนอยู่แต่ว่าของตรงนี้จุดอับแน่นิดน้อยเนาะค่ะเนาะจางใดก็เดี๋ยวโทรมาใหม่ค่ะติดต่อเข้ามาใหม่เนาะค่ะเพิ่นก็แจ้งแล้วค่ะว่าจุดประสงค์ในการจัดสร้างผ่าปุกผ่าปาเนาะค่ะในช่วงนี้คือจุดประสงค์สีเฮ็ดฝ้าเฮ็ดเพดานหลังคาเก่าที่มันผุมันพังแนมเห็นหลายจุดอยู่ในศาลาหลังคาหลังนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ากระเบื้องก็เฮ็ดมาโดนแล้วหลังคาก็เฮ็ดมาโดนแล้วค่ะบ่ว่าสิเป็นกระเบื้องเป็นฝ้าเป็นประตูหน้าต่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิพังเพไปตามกาลเวลาค่ะแล้วก็เลยอยากสิเฮ็ดใหม่เนี่ยจักหน่อยว่าซั่นค่ะพัฒนาวัดเนาะค่ะเนาะพัฒนาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะก็เลยจัดการปฏิบัติธรรมโดยไปปรึกษาทางพระครูดมรานุวัฒน์หรืออาจารย์สมบัติวัดศรีดมวงศ์ค่ะก็เลยไปหาอาจารย์บอกเอาเพิ่นมาเบิ่งให้เอาอาจารย์สันก็เฮ็ดผ้าป่าซะเป็นหยังล่ะว่าซั่นค่ะก็เป็นผ้าป่าในช่วงของผ้าป่าต้นปีเนาะค่ะทางวัดสามแยกพัฒนารามเนาะค่ะทางบ้านทรัพย์เจริญบ่ห่างบ่ไกลจากบ้านท่าสะอาดหรอกค่ะบ้านผู้ขาเมืองบ่ไกลทำไกลบินตกบ่ไกลซ้ำไกลบินตกนี่ล่ะค่ะให้ค่อยเพียรสร้างเสมอแต่งแปลงโซซะแล้วพี่น้องเอ้ยให้สร้างกอสืบใบเสมอพึ่งตอหดางให้เจริญบึงกำภูเพิ่นบกนี่บุญยาสุเอาแนวพานสิเป็นเบกเมือนห่างเด้ค่ะยาสุเอาแนวพานมาใส่เฮียนใส่ซ่านเนาะค่ะเนาะสิอยู่ร้อนนอนทุกข์ว่าซั่นค่ะในช่วงของเป็นบอกว่าท้ายพุทธดลคนพุทธการมาสันค่ะอันผู้ใดที่ทักทางเฟซทางไลน์ว่าสามารถที่ดูได้นะคะเพราะว่าบ่ได้ใส่หันหน้ามาทางเจ้าของแต่เราเห็นเจ้าของนางใส่ตามึงกล้องว่าใครบ่อยากฮู้ผู้ใดทักทายก็ต้องเข้าไปเบิ่งทางหน้าจอเนาะทางของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งกล้องไว้ให้ว่าสันค่ะทางตั้งกล้องไว้ให้เฮาก็ได้เป็นแค่ผู้เว้าผู้จาเนาะในช่วงของไก่บ่ายๆ3 โมงกว่าผู้เฒ่าก็เข้าบ้านมาแล้วค่ะเข้าบ้านแล้วค่ะเตรียมอาบน้ำอาบทาเอาผ้าเอาพรเนาะค่ะผ้าพรสบายมานอนน้ำกันเนื้อมาแรงไม่ยายค่ะบ่แม่นว่าสิทิมไม่ได้แขกนอนวัดเจ้าของเมียนอนบ้านมิดอ่อนซ้อนเนี่ยมื้อเช้าก็กินข้าวนึ่งข้าวเป่าไฟใส่บาตรน้ำกันเนาะค่ะใส่บาตรน้ำมือกันมื้อเช้าก็จะถวายผ้าป่าเสร็จแล้วกับ
พอดีก็ตรงกับวันพระวันเสาร์วันทำคุณงามความดีค่ะวันทำคุณงามความดีวันทำบุญทำกุศลค่ะว่าเหตุบุญเขาหาหอยพ่อหายแม่เนาะกับพุทธิลมเสียหายตายเสียจากเนาะค่ะโดยบุญกุศลย่ามผู้ขาหยัดนำไตโฮมโพสีก็ให้มีบุญหลายยาสิมีคำฮอนจะแล้วค่ะเวลาที่เพิ่นเฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะหยาดน้ำลงกับโอ้ยค่ะโดยกุศลผลบุญที่ลูกสร้างผลแล้วค่ะอธิษฐานปากแม่ธรณีแม่จำบุญแม่จำบาปแม่จำน้ำหยาดแม่จำนาหมายทานขอจงแม่จงจำสารบุญที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดในมื้อนี้ทรงบุญให้ล่ะค่ะทรงบุญให้ทรงบุญหาเนาะค่ะให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าวัดเจ้าว่าเนาะที่ดูแลปกปักรักษาค่ะเทวดาปกปักรักษาเฮาปกปักรักษาผู้ที่พ่อแม่พี่น้องปองปายของเฮาผู้ไปเฮ็ดใจให้ใส่หน้าค่ะไปเฮ็ดให้ใส่หน้าไปกรีดย่างค่ะก็ให้น้ำยางออกดีๆเนาะตัดอ้อยปีนี้ก็ให้อ้อยแม่ราคาบ่ดีก็ค่อยมีน้ำหนักเนาะคุณพี่ขอให้มีน้ำหนักค่ะเพราะว่าปีนี้อ้อยราคาถูกค่ะก็จังใดๆเพิ่นบอกว่าผีบ่ขามาบ่เหยียบพุ่นล่ะ เพิ่นบอกว่าผีบ่ขามาบ่เหยียบก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่ดอกว่าซั่นค่ะหนูบ่กัดพาบ่ขอซั่นก็เพราะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับผู้เฒ่าผู้โตเนาะค่ะเนาะบุญนำละพันเฮ็ดกันไว้งามๆเนาะอนุโมทนาบุญนำโตในคุณพี่อ่านดูให้เทวดาเพิ่นนะหาลังเทียเนาะค่ะเพิ่นได้ยินเสียงเจ้าของได้ฟังเบิ่งทางเฟซทางไลน์เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำอ่านบุญให้เพิ่นดูค่ะอ่านบุญให้เพิ่นดูสำหรับผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดมาทำเนาะค่ะเนาะขอเชิญรวมปฏิบัติธรรมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีสืบเพื่อสมทบทุนสร้างปรับปรุงต่อเติมบ่สิเปลี่ยนฝาเปลี่ยนฟ้าเนาะค่ะเนาะตัวนี้เนี่ยก็เป็นล่าผู้เนบ่งเป็นเล็กเป็นค้างกันประตูหน้าต่างก็ลุดลุยไปเนาะค่ะเนาะตามกาลและเวลาค่ะตามกาลและเวลาเนี่ยก็เอาถึงเวลาก็ต้องต่อเติมเสริมแต่งเนาะเปลี่ยนอันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนไปค่ะเปลี่ยนไปตามกาลเนาะค่ะเปลี่ยนจากอันเก่าเพื่อไปสู่อันใหม่เนาะค่ะก็เลยอยากเฮ็ดผู้เดียวกับบ่หวาดบ่ไหวก็อยากให้พี่น้องปองปายมาเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันน้ำกันปรึกษาหารือกันเอาละนะได้เลิกสันวันดีก็คือวันที่9ดี10ดีค่ะ9ก็ดี10ก็ดี11ก็เฮงงามค่ะเลยได้จัดปฏิบัติธรรมเนาะค่ะปฏิบัติธรรมฟังเทศน้ำกัน2กัน3กันค่ะหลวงพ่อใหญ่ค่ะหลวงพ่อบุญมาวิสารโธค่ะทางบ้านเหล่าใหญ่วัดเทพนิมิตรคุณพี่บ้านเราใหญ่วัดเทพนิมิตรค่ะมาแสดงพระธรรมเทศนาให้ธรรมดีๆข้อคิดสกิดใจในการเริ่มต้นใช้ชีวิตในช่วงของเดือนมกราค่ะผู้เริ่มพุทธศักราชใหม่ปี2569เนาะค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระหลวงอย่างก็ล่ะพระอาจารย์สุริยะมหาสุริยสุตรธรรมโมวัดบ้านกลางป่าวัดศรีธารามเนาะค่ะเอาว่าไปว่ามากก็ลืมซะแล้วล่ะบ่แม่นหิวเข่าบ่เนาะผู้ใดตำบักหุ่งแซ่บเนาะจากโมงละ3 โมง 4 โมงแล้วจังหน่อยก็หิวเข่าซะแล้วค่ะหิวเข่าเนาะค่ะไปอาบน้ำอาบทาเนาะค่ะเนาะไปอาบน้ำให้ทาแล้วก็กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาในช่วงของบ่าย3 โมงครึ่งค่ะบ่าย3 โมง 23 นาที24 นาทีแล้วค่ะอาบน้ำอาบทาในช่วงนี้อย่าอาบค้ำร้ายมันหนาวค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วก็เตรียมผ้าหอกผ้าห่มค่ะแว่นตูกแว่นตาหนังสือสวดมนต์มาสวดมนต์เนาะค่ะเนาะสวดมนต์นำกันค่ะมาเจริญพุทธมนต์มาสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้วเจริญพุทธมนต์นำกันเสร็จแล้วก็อาราธนาธรรมม้วนๆค่ะอาราธนาธรรมเสร็จแล้วก็ฟังเทศน์โตเสร็จแล้วค่ะสักหน่อยเนาะหลังจากฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จแล้วก็อาจจะมีเวลาพักจักหน่อยก็ตื่นเช้ามาตี 3 ตี 4ก็ลุกขึ้นมาเนาะเอาสวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็สวยจักหน่อยมากค่ะก็เตรียมกับข้าวกับน้ำซ้ำปลาเนาะค่ะเนาะเตรียมกับข้าวกับน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้วก็อะไรค่ะขึ้นถวายพระคุณเจ้าเสร็จแล้วก็เตรียมทอดผ้าป่าก็เป็นการจบพิธีค่ะหลังจากนั้นก็มั่งเต้นเสร็จแล้วค่ะล้างถ้วยล้างบวงคืนสถานที่ให้กับพระคุณเจ้านั่นก็คือเป็นการเสร็จพิธีในเช้าของวันที่11เนาะค่ะอนุโมทนาบุญในเพิ่นนะคะคุณพี่เอาอ่านดูโหลดค่ะให้เพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นเนี่ยค่ะเนาะบางคนบอกว่าโอ้ยได้ยินดูมันใจมันขึ้นเด้ค่ะอนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นอีกเนี่ยค่ะคุณพี่ค่ะจากเริ่มจากแม่ฉลองเพิ่นล่ะค่ะกับเฮียนกับซานหรือยังเนาะแม่ฉลองเนาะไปนั่งอยู่ใส่เนาะมาอยู่เป็นหมู่กันเด้อค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
อ้ายแม่ติ๋มค่ะ อันเป็นจังได๋ก็ได้ใส่ชุดนี้ล่ะคุณแม่โอ้อาบน้ำหรือยังโอ้ยอาจต้องอาบตั้งแต่ตอนนี้ล่ะก็เลยเว้าพื้นอยู่ล่ะหันข้างเล่งแง่ง บ่ได้ใส่ชุดขาวแล้วจำกันบ่ได้เนาะ ก็ใส่เสื้อขาวเนี่ยคือทรงคือค่ะแม่ติ๋มมาโดนเราเตรียมมาโดนเติบแล้วเนาะค่ะเนาะตั้งแต่แม่ยายเรามาเฮ็ดอันคันบักเบ่งอยู่พุ่นล่ะค่ะเพิ่นก็ไปคนเป็นคนเนาะก็หลายๆพ่อหลายๆแม่ค่ะไปชักชวนอนอื่นค่ะพี่น้องปองปายของเฮาไปปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะอาจารย์สมบัติค่ะอยากเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะอาจารย์ปฏิบัติธรรมหาทุนสมทบทุนสร้างก็เป็นตัวตั้งตัวตีนั่นแหละค่ะเป็นผู้ออกความคิดเป็นไปศึกษาอาจารย์ครูบาอาจารย์แม่ติ๋มก็บอกโทรเขารายการบอกมาเด้อสักเตือนอ้วนอื่นให้กำลังใจก็ให้กำลังใจแม่ติ๋มคือกันนะแม่ติ๋มเด้อค่ะสาธุให้กำลังใจสุขภาพแข็งแรงกับสวัสดีปีใหม่กันเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงอนุโมทนาบุญนำกับแม่ติ๋มบ้านทรัพย์เจริญค่ะกับฝากไปทางโรงครัวกับสุแม่สุน้องล่ะเพราะว่าถ้าบ่มีโรงครัวนี่ก็บ่ได้เด้น้องถ้าบ่มีโรงครัวเฮาก็บ่ได้เด้โอ้ยบ่มีโรงครัวก็อดซะแล้ว บัดนี้นี่เพิ่นก็เฮ็ดข้าวต้มตำบักฮุงแซ่บเด้ค่ะบ่ขาดตกบกพร่องหันต่อไปผู้ใดอยากตำบักฮุงพ่อๆแม่ๆหรือว่าข้าวต้มก็เชิญเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆน้องคนสวยที่โรงครัวนะคะเนาะหรือว่าน้องดวงน้องตักแล้วก็น้องอะไรน้องดาแล้วก็นำทีมกับผู้ใหญ่สมคิดแล้วก็แฟนเพิ่นเนาะแล้วก็นกกันจังสิแล้วเห็นหลายพ่อหลายแม่อันนี้ก็คือว่าอยู่ทางโรงครัวเนาะค่ะเนาะจะจังใดงานเฮาสิเสร็จสิ้นไปได้ก็คือแม่ครัวน่ะเนาะค่ะเนาะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องล่องเมืองซะแล้ว แม่นบ่แม่ติ๋มคันบ่มีข้าวกินโว้ยไปไสก็บ่ได้แล้วแม่นบ่ล่ะค่ะอนุโมทนาบุญนำเถิดเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำบ่แม่นแต่แม่ครัวเด้พี่เอาไม้ขึ้นมาใส่บ่ยิ้มจะซื้อบ่ได้ทางใดก็บ่แม่นแต่แม่ครัวเด้รวมถึงพ่อบ้านแม่เมืองพร้อมเด้เนาะแม่ติ๋มเรื่องทั้งพูดมากลางตอกกลางเต้นเก็บเล็กเก็บค้างซั่นเด้บัดที่นี่อนุโมทนาบุญนำเบิดสู่พ่อสู่แม่แม้แต่ผู้ที่เพิ่นแยกเด้แยกเอาต่อขึ้นมาตอนแรกว่าสิเฮ็ดโบสถ์ปฏิค่ะจ้าว่าสิเฮ็ดโบสถ์ค่ะแล้วเป็นจังได๋จังบ่ได้เฮ็ดปฏินี่ก็จักเพิ่นก็เลยว่าพักโอ้ยค่ะอันเพิ่นตั้งใจจุดประสงค์สร้างกลางดงกระบาทงก็คือแรกเริ่มเดิมที่หลวงปู่แม่นบ่ค่ะหลวงปู่ยังก็ค่ะหลวงตาวิทูลเพิ่นมีจิตประสงค์ว่าเพิ่นตั้งจิตตั้งใจว่าอยากเฮ็ดโบสถ์ในเมื่อฮอดถึงเวลานึงเนาะค่ะเนาะการเฮ็ดโบสถ์มันก็ต้องหลายสิ่งหลายอย่างล่ะค่ะอย่างน้อยๆก็ต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะแยะมากมายหลังจากนั้นเพิ่นก็บอกเอาเริ่มแปลงเริ่มถมเริ่มที่แม่นบ่คุณพี่ค่ะเริ่มถมที่ถมทางเสร็จแล้วเอาแล้วไปถึงย่ำขังสางย่ำหอดมือสังคันสวยขั้นกระบวยนำมือกิวหลวงตาบอกว่าสู่บ่ไหวขอว่างไปก่อนชาติหน้าจะสัญญาใจจะมาทำตัวเพิ่นก็เลยรู้ทิ้งร่างวางสังขารไว้ไอ้ไทยเฮาเจ้าข่อยได้เฮ็ดแนมเฮ็ดตัวก็ขาดผู้นำเป็นบ่แม่ติ๋มขาดผู้พาเฮ็ดพาทำเป็นบ่จ้าเพราะขาดผู้พาเฮ็ดพาทำเอาบ่เฮ็ดระโบดปฏิเฮ็ดศาลาก็สิเฮ็ดเป็นลานปฏิบัติธรรมจ้าว่าสิเป็นล้านปฏิบัติธรรมเพราะว่าเห็นเพราะเห็นเป็นเป็นธรรมจักรมันบอกค่ะแมนค่ะเป็นธรรมจักรเหมาะเด้ค่ะเหมาะในการสร้างปฏิบัติธรรมช่วงยังสิแล้วช่วงหนาวจังสิแล้วจังหน่อยปฏิบัติธรรมกลางแจ้งเลยปูสาดปูเสื้อนั่งตากฝนเลยไอ้ตากหมวกโอ้ก็คือสีดีได้เนาะแม่นบ่ได้นางล้านถ้ำกับมีดีได้เนาะบรรยากาศดีค่ะบรรยากาศเหมาะกับการปฏิบัติเพราะว่าเป็นป่าเป็นเขาเป็นผู้ใดท่านแม่พ่อแม่ท่านใดอยากมาเบิ่งกะเชิญเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหน่อยนักหน่อยนาดอกสิเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะอันแม่ใบว่าต้องเรียกตั้งใจตั้งจิตตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านแต่งเนื้อแต่งตัวเตรียมตัวเสร็จแล้วอ้าวนัดหลุดเลือดล่าแล้วเรียบร้อยเอาไปเอามาติดธุระ
ติดธุระประเภทกระทันหันค่ะแบบปัจจุบันท่านด่วนอาม่าบ่ได้ได้ส่งตัวแทนอย่างแม่บุญศรีทวิลากับหลานใบบุญมาบอกโอ้ยเสียอกเสียใจอยู่ทางบ้านลาเสียอกเสียใจอยู่เนาะค่ะเนาะมาแล้วค่ะอนุโมทนาสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณลูกคุณแม่เสียงหวาน ค่ะ แม่หวานค่ะแม่หวานแม่ใบเด้อแม่ใบบ้านลาด อ๋อหูแล้วค่ะหูแล้วจ้าสาธุเด้อ เสียดายจังฟังมันไม่บ่ค่อยสัตว์เด้อมันเป็นกระท่อนกระแท่นคล้ายๆล่มพัดนี่ล่ะ ค่ะ จ้าเบิ่งทางอันเฟซบุ๊กล่ะเพราะว่ามันก็ชัดอยู่ลูกเจ้าเป็นแต่วิทยุแม่ลูก ค่ะ สัญญาณบ่ดีค่ะแม่สัญญาณบ่ดีปานใด สัญญาณบ่ดี ค่ะ เน็ตพอดีก็ตั้งใจฟังได้เมื่อคืนหายไปหายมาอยู่นี่ล่ะ ค่ะ โทษให้กำลังใจเด้อแม่บุญศรีเป็นสะพานบุญในแม่ใหม่นี่เด้อ เป็นแล้ว ประธานนะดุลเจอกันค่อยเอาเนาะแม่บุญศรีเนาะเอาดอกหลายปานใดเนาะ ไปเซลจังหน่อยกันเถอะเซลไทยเดียวกันนี่เนาะ คุณแม่หวานจ๋า ค่ะ ยะสะอันพระครู่แม่ใบอันพระนานวัดเด้อมันบ่แม่นเด้อแม่ใบยิ้มอยู่นี่ล่ะหัวอยู่นี่ล่ะ กะจังว่าล่ะแม่เอ้ย ซื้อพระครู่ไว้ในพื้นที่บ่สำบาย อ๋อค่ะค่ะจังใด เอา ค่ะ มีผู้ใดสิกล้าเซลขึ้นแม่ใบดังในจงโลกฟ้านี่เนาะ แมนจังใดก็ขออนุญาตจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ส่งแม่บุญศรีไปเป็นตัวแทนกับเบิ่งเพิ่งทั้งเพชรอยู่เด้คุณลูกจ้าผู้ใดมาล่ะคุณลูก อันแม่ตีมค่ะแม่ตีมก็นั่งอยู่นี่ล่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่ ค่ะ โอ้ยเสียดายจังเนาะ มาแน่อย่าเสียดายเถอะ แบบว่าปีกโตบ่ได้เลย ไปด่วนค่ะ จ้าไปขอร้องเพิ่นจนว่าฮอดเฮียนมันก็บ่ยอมเนาะ ค่ะ ตกลงกับแม่บุญศรีเลยเด้เตรียมตัวเลยเด้อาบน้ำแม่ใบซั่นอาบก็อาบว่าซั่นมันไปหาเขาเจ้ามันบ่แม่นคือเจ้าของคิดซะติบัดนี้เนาะ ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ด่วนเนาะค่ะ มันยังก็สิตั้งใจฟังก็สิกินกาแฟฟังทอผ่าฟังจนจบครบ3รูป3องค์พุ่นล่ะคุณลูก อันหนูยังบ่ฮู้ผู้หนึงอีกผู้ใดค่ะแม่ เอาก็ได้ยินว่าเอากับพระครู่ก็สิบ่เอาปิดท้ายรายการอยู่บ่ได้ยินว่าอังซั่นเด้ล่ะเนาะ อาจารย์ ก็ได้ยินว่าหลวงพ่อใหญ่ค่ะ ค่ะ พระอาจารย์สุริยาว่าซั่นตามที่ได้ยินมาเนาะอันกับผู้หนึงอีกก็ซี่กันเป็นพระครู่เฮาแต่ว่าองค์หนึงได้ยินว่าลืมด็อกเตอร์แอลว่านะลูกแม่นบ่ฮะ ค่ะดรแอล นี่อันผู้ติดตามอีหลีเด้เนี่ยตั้งคักๆเด้เนี่ย หนูนั่น แม่นสิหนี้ไปตัดอ้อยข่อยก็มาย้อนหน้าย้อนหลังเบิ่งเด้นี่ ดรแอล เป็นพันธุ์แท้แม่นบ่ล่ะแม่ วันหลวงปู่ทอน จ้า วัดศรีอภัยวัน อันแม่นมองเก้าเข้าไปเห็นบ่คุณลูกที่ถวายกฐินแลนนั่นแหละแม่นมองหันบ่ แมนค่ะแมนค่ะกระทินแลนค่ะ แม่นอยู่เทั้งกินข้าวเทั้งเว้าเทั้งฟังเด้เดี๋ยวนี้ กระทินแลน โอ้ยเสียดายมันชัดเจนเนาะข่อยอยากเซลแม่หมายแล้วก็สิมาหรือเราสิมาบ่ล่ะมื้อแรงเนี่ย มาอยู่แม่อันมื้อนี้เพิ่นไปจูดอันไปเผาดอกว่าซั่น โอ้ยตายดวงทั้งใดเจ้าเสีย อัน ชีวิต ดอ เนาะ ง คุณ ทั้ แม่ งน้องนกเจ้าค่ะดองทั้งน้องนกเจ้าค่ะว่าสิมาอยู่ค่ะแม่มาอยู่มื้อแรงว่าสิมาอยู่กับแม่ภาพกับแม่ถ้าเป็นไปได้น่าจะเป็นแม่ภาวนาบุญชื่นอีกท่านหนึ่งค่ะ แม่น เซลพระครู่เขาเพิ่นเนาะ อันบ่ได้เซลพระครู่แล้วไม่กินข้าวบ่แซ่บดอกมื้อนี้ ต้องแซวน้องแม่บุญศรีเนาะ ยางเลาะอยู่กลางป่าพุ่นนะคะ ไงเพิ่นรออยู่พุ่นล่ะร้องแตนตอดนั่นล่ะ บ่มีแต่นดอกมีแตะก้อนหิน แต่คุณลูก ค่ะ จ้ะไปเติมเงินมาโทรยางคันยางแหน่พุ่นนี้มื้อนี้ ต้องหันตังค์เบิดนะบัดนี้โทรแล้วโอ้ยเหลียไม่กรุณาเติมเงินมาซั่นเลยโทรไปให้เขาเติมไลน์ไปให้เขาเติมเงินเดี๋ยวนี้เลยจัก200ก็เลยวางสิเนาะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ แม่นเพียพระพุทธศาสนาเฮาต้องเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้หมดนั่นล่ะเนาะคุณลูก เมียนอยู่ค่ะ อันตอนแรกนะว่ามื้อนี้มีอันไปฟังอัธนาธรรมมวลๆเนาะค่ะ กับแม่ใบว่าซั่นค่ะเอาไปเอามาโอ้ยเสียดายค่ะ
คุณลูกก็จัดโลดแล้วแม่ไปจัดอันพระธาตุหน้าดุลก็แล้วกันให้แม่ คุณแม่หวานน่ะจัดไปเลยแม่ใบสิฟัง ว่าสิซ้อมได้ว่าสิซ้อมใหญ่อยู่นี่ค่ะ ซ้อมเลย ว่าสิซ้อมใหญ่ให้แม่หวานอยู่นี่ค่ะ ค่ะ แม่ กะ โอ้ยจะไปซ้อม ก็สิ ให้ ซ้อม เพิ่น อยู่ คุณ ตั ลู ว กเพิ่นเก่งอยู่แล้วล่ะระดับอสมน่ะบ่ต้องเป็นห่วงคุณลูกเดี๋ยวเพิ่นก็ออกไลน์ให้เห็น อันนี้เป็น เสีย ซ้อม ลูกเอาผู้ใดโทรมาเนาะอีหนิงโทรแล้ว เขาเติมเงินให้แม่เขาโทรบอกโทรกูก็บ่รับดอกหนิงกูจัดกูเว้ารายการอยู่ กูบ่รับดอกโทรก็สร้างข้าเว้าอยู่ ค่ะเอาไทยแท้แต่โบราณเนาะค่ะ แม่นอีแม่บ่ต้องเว้าไทยดอกเพราะครูเฮาลาวเพิ่นก็ฟังออกได้แม่เด้อแม่หวาน จ้า จ้า โอ้ยขึ้นเวทีใหม่ได้แม่ คุณลูก จังไดผิด แม่บ่ได้หยุดบ่ได้ย้อนรับอยู่เพราะสิเหมือนมือแล้วก็ผู้นั้นมาผู้นี้มาคันแม่นมีลูกสาวสวยๆในหน้าบ้านเนี่ยบ่แห้งจักเทื่อล่ะลูกเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแขกอยู่เดียวข่อยโทรศัพท์มันเจ้านั่งอยู่หั่นก็เลยวาจังซี่ก็ให้นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วโตมาเลี้ยงกันนะผู้นั้นมาผู้นี้มาจะได้ลูกจะได้รายงานถึงนะคุณลูกเดี๋ยวมายืนโทรอยู่หน้าบ้านไปเด้อยู่หนทางใหญ่แบบ เอาไม่เป็นไรเราเป็นประธานหมู่บ้าน ผู้ใดมาบอกว่าผู้ใดก็ทั้งยิ้มทั้งเมาก็เว้าไปสลาทราบบ่ได้ดอกก็เลยวาจังซี่เนาะ เอาความสุขเนาะแม่เนาะความสุขของ แม่น เนาะ อันขนาดอยู่ป้าอ้อยก็ยังโทรมาหาแม่อันน้องไข่แม่ตัดอ้อยอยู่อันเอามือรุ่นพุ่นละคุณลูกไปอัน ค่ะ อัน ไปประทานนะดูขยุดยาวตัวก็เลยว่าจังซี่ ช่วงนี้ต้อง เพิ่มบุญเฮาเนาะบุญกุศลบ่ให้ตกเนาะ แม่นค่ะ เอายิ้มเข้าไปเอิ้นเข้ามาเด้อชักชวนอวนต้านพ่อแม่พี่น้องญาติบุญญาติธรรมเฮาผู้ฟังอยู่ทางบ้านก็โทรเข้ามารายการของลูกสาวเด้อซอยกันเว้าซอยกันจาซอยกันประชาสัมพันธ์เนาะคุณลูกเนาะได้ยินเสียงหวานๆของแม่หวานเราโอ้แม่หยังก่อนละแม่หวานที่ซื้อเหล้าเพิ่นซื้อหยังก็ แม่หวานจ้าแม่หวานสมซื้อบ่แม่สมซื้อบ่ ญาติธรรมทั้งอันวังสะพุงเมืองเลยเฮาเอิ้นไปโลดเพิ่นได้ยินเพิ่นอดบ่ล้นทนบ่ใดเพิ่นก็สิส่วนกันดอกคันข่อยบ่ค่าจังซี่โลดข่อยบ่ย่านดอกคนข่อยสิไปข่อยปิดปิด แป๊บ แม่นเสียดายอยู่ เรียน โอ้ย เรียน เนาะ ปั๊บเรียนฟันแล้วแม่เนาะเรียนปั๊บ จ้ามันบ่ได้ไปก็บ่ตกดอกบุญน่ะคุณลูกมึง จ้า ไปอยู่หม่องใดบ่คือคนบางคนว่าดอกเอาแต่วัดเดียวมันบ่แม่นเด้แม่อำลาอยากสู่วัดเด้บุญแต่ว่าสิไปรายงานดอกอิหยังว่าข่อยไปทำบุญวัดใดแม่นบ่ จ้า แม่น กินข้าวค่ำเดียวบ่อิ่มเด้เนาะแม่เนาะ วงสิว่าทำบุญจังซั่นจังซี่ข่อยก็บ่สนดอกเรื่องของข่อยเงินข่อยแม่นบ่ ค่ะแม่น จัง ค่ะ ซี่ล่ะแม่ใบเป็นคนตรงๆจะไป จ้า คือไปบ่ไปคือว่าบ่ไป ค่ะ จังใดก็อยากให้แม่ใบมาเด้อจ้าเด้อแม่หวานน่ะ ถ้าแม่ใบบ่มากอ่ะ ข่อยโทษนี่เสียเงินหลายเงินข่อยเด้เนาะแม่ ก็สิ แม่หวานเนาะ ก็สิแม่นตัวแม่ แม่หวานอายุได้เท่าใดคุณแม่ โอ้ยเกษียณแล้วเด้จ้า เกษียณแล้ว60เท่าใดคะ 60ตรงนี่ล่ะค่ะบ่ทันได้ฮอดอันอะไรทำไมอยู่ไอ้60ปีวันที่5 พี่แม่พระธาตุนาดุลจะไปพ่อกันบ่ล่ะแม่ โอ้ยคือติดธุระแท้จ้ากะสิบ่อนุโมทนาสาธุนำสะบ่ฮือถ้าจังใดก็ขอให้เป็นโอกาสหน้าจังใดก็ขอให้ได้เจอกันเนาะแม่เนาะ แม่นอยู่ จังใดไก่พ่อกันหูยินแต่เสียงก็ดีใจแล้วล่ะค่ะแม่ เอาโทรให้กันแล้วใจเลยคุณลูกเด้อให้ใส่เงินเบิ่นเขาฟังอยู่ค่ะเหมือนเงินก็ไปเติมมาโทรใหม่อีกก็ได้แล้วบ่มีปัญหาดอกเนาะ บ่เป็นหยัง ใจ ค่ะบ่เป็น มาก หยัง ใจมาก ความสุขเล็กๆน้อยๆของเฮาจะมาสิตายวันตายพุ่งแม่นบ่คุณลูก แม่น แม่นค่ะแม่น เอาสักนิดเด้อคุณลูกเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ สา สวัส ธุ ดีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะจากแม่ใบบานลาดมาแม่ใบสีเชียงสาเนาะค่ะเนาะคณะบานลาดบันเทิงบ้านลาดบันเทิงศิลป์ ค่ะ นำทีมโดยคณะของแม่ใบสีเชียงสาบ้านลาดบันเทิงศิลป์ จ้ะ ไปทั้งไหนรับรองบ่มีเสาค่ะ ความเสานี่กระเจิงถ้าบ้านลาดไปมองใดบันเทิงเริงร่า ค่ะ แม่ตั้งแต่อันไห้อยู่ก็ต้องได้ปาดน้ำตาหัวตัว แม่ ถ้าบ้านลาดไปนะรับรองเลยค่ะ อนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ค่ะกับแม่ใบสีเชียงสาคณะบรรดาแม่ใบแม่เอียงแม่จันเนาะแล้วก็แม่ไข่ค่ะแม่สง่าแดงดีทุยค่ะอนุโมทนาบุญนำหลายๆพ่อหลายๆแม่ค่ะอันแล้วก็อันคุณน้องคุณน้องอันน้องนาง
มื้อนั้นก็ไปเผาศพน้ำกันไปทรงสการน้ำกันเนาะถ้ามีโอกาสก็ได้ไปน้ำกันเนาะเพิ่นบอกว่าวันที่16 17ไปอยู่เด้อว่าซั่นค่ะไปก็ไปพอๆกันค่ะอนุโมทนาบุญเนาะค่ะเนาะไปบ่แม่โอ้ยมาเสียดายแต่เนาะบัดทีนี้เนาะมาเสียดายแต่เนาะมาเสียดายผู้เพิ่นว่าบ่ได้ไปนำแต่เนาะกับผู้มาบ่ไปหยังเอาไว้โอกาสหน้าโอหลานบ่มีหมู่ค่ะแต่วันเสาร์วันอาทิตย์เด้ออาทิตย์หน้าคันเฮาไปมันก็บ่มีหมู่เลยเด็กน้อยเนาะจังว่าแหละค่ะเฮาเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากอยู่ค่ะน้องคนสวยเบิ่งดูล่ะพระอาจารย์เฮาพระสมบัติเฮาพระครูเฮาคันเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังก็แค่เพิ่นเลี้ยวไปเพิ่นก็จัดการเรียบร้อยแล้วเอาเป็นแต่เพิ่นว่าเป็นแต่เฮ็ดปฏิบัติธรรมมาเสร็จเอาหินมาลงแล้วเรียบร้อยเลี้ยวไปบัดนี้เอาหินมาแล้วลงแล้วมื้อเช้านี่ต่อซากรากอยู่เหล็กต่อซากลากก็เอาพระคุณเจ้าแล้วมาใส่เครื่องแยกหนทางแยกถนนเอาโตออกเอาหินมาลงมาเนี่ยจักหน่อยก็สิลาดปูนเท่านั้นตัวเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะเนาะสาธุเด้อขอให้พ้นเจ้าจงบันดาลโดยด่วนให้สมควรแก่บาทแบ่งใบแดงเจ้าได้ปนทานซะแล้วการงานให้ก้าวหน้าการงานก็ให้คงค่ะการเงินให้ก้าวหน้าการงานก็ให้คงการท่องก็ให้ล้นจนคนอื่นว่าเศรษฐีผู้แล้วค่ะให้เจ้าใดให้เจ้าดีค่ะขายกำไรคงซุ่มพ่อแม่พี่น้องห้ามมาสื่อแต่เจ้าผู้เดียวซะแล้วกันค่ะขายง่ายมือเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับทุกพ่อทุกแม่ค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับพ่อแม่เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นแม่สังวาคุณแม่เนาะค่ะว่าสิเป็นเนาะคุณแม่ฉลองขีราทานเนาะค่ะเนาะแม่ฉลองขีราทาน300 บาทคุณแม่ถนอมกับคุณธีรวัฒน์เขตมนตรีเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็500 บาทนางสาวนิตรานิตยาบานชนค่ะอันนี้ก็น่าสิเป็นบ้าน3แยกค่ะ3เป็นบ่ค่ะโอ้บ่แม่น3แยกบ้านทรัพย์เจริญ3แยกนี่ซื้อวัดแม่นบ่แม่ติ๋ม3แยกนี่ซื้อวัดค่ะบ้านน่ะทรัพย์เจริญผู้ใดอยากอยู่มีหางมีดีใดแค่มาอยู่ทรัพย์ด้วยค่ะมันสิเจริญขึ้นด้วยค่ะบ้านทรัพย์เจริญเนาะค่ะพอโรงเรียนเนาะค่ะโคกสง่า600 บาทเมไม้ค่ะกับพอเตรียมกับพอพี่น้องบ้านหัวฝายเนาะค่ะ570 บาทแม่จันทีค่ะอันนี้กระทั่งทรัพย์เจริญเนาะค่ะเนาะ100 บาทแม่อัญญาวันกับบ้านหัวฝายอีก50 บาทแม่ท่องดีสีแม่ท่องดีโซระแสน300 บาทค่ะคุณแม่ประสมกับแม่สานเนาะค่ะ560 บาทพ่อผู้ซอยบุญสู้วิเศษศรี50 บาทค่ะหลวงพ่อวิราชกับพุทธศิโล50 บาทเนาะค่ะเนาะผู้ซอยเป็นเจ้าอาวาสบ่ค่ะวัดสว่างสามัคคีเอาเพิ่นเขียนไว้50% 50 ซอง 1,000 บาทเขียนใหม่ค่ะบ่แม่น50 ซองว่าซั่นนะเอาเขียนว่าเป็นจำนวนเลยค่ะ 1,000 บาทเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับทุกพ่อทุกแม่ค่ะบ่ว่าสิเป็นแม่ใบสีเชียงซานเนาะค่ะ200 บาทค่ะแม่ใบสีเชียงซานเนาะค่ะ200 บาทค่ะแม่บุญศรีทวิลาค่ะแม่บุญศรีทวิลารุ่งฤดีสมพรกับแม่ชีเบญจวรรณศรีพลเมืองค่ะแม่ชีเบญจวรรณมาแต่เมื่อวานนี้ค่ะมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยครูบาอาจารย์เนาะผูกผ้าผูกแพร่เฮ็ดดอกหมอกดอกไม้เนาะค่ะมาเฮ็ดจัดสถานที่ซอยกันรวมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะค่ะคนละไม้คนละมือให้แม่หวานได้อ่านต่อเนาะเพราะว่าอ่านไปอ่านมาได้อ่านย้ายบ้านเพิ่นอีกแล้วอันซื้อวัดน่ะ3แยกพัฒนาบ่แม่นบ้านวัดอันบ่แม่นบ้าน3แยกเอาให้คุณพี่อ่านต่อเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะอนุโมทนาบุญเนาะค่ะเนาะต่อไปก็แม่เครือวัน420 บาทเนาะค่ะเนาะพ่อมานพหาแจ้วหัวฝาย100 บาทนสสุดใจพิมพ์นูนบ้านพายอินแปลง100 บาทวังหันเพิ่นก็ว่าแม่หวานอย่าเว้าไทยถั่วว่าซั่นว่าจังใดล่ะมันเว้าเทิงไทยเทิงลาวก็ขออนุญาตบาทคำเด้อค่ะเด้อจ้าก็ขออนุญาตบาทคำหลายๆเนาะกับผสมประสานกันไปนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะจ้านสรุ่งฤดีสมพรบ้านท่าสะอาด100 บาทแม่บันศรีแม่บุญศรี
ทวิราบ้านว่างท่อง200 บาทเนาะค่ะเนาะแม่สมหญิงมีชื่อลพบุรี100 บาทแม่ชีเบญจวรรณศรีพลเมืองค่ะวัดศรีอุดมวงศ์100 บาทเด้อค่ะนะคุณยายศรีบ้านชนบ้าน3 แยก100 บาทแม่ใบศรีเสียงสาบ้านลาด200 ใบ200 บาทค่ะเราเห็นใบแหมขอโทษขออภัยเด้อโอ้ยเนาะเห็นว่านี่เกษียณแล้วก็เว้าหน้าเว้าไป เอาก็ เว้า เป็น ลง ใบแต่ละใบ2 ใบ เนาะ ใบ2 ใบใบ2 ใบ ก็เป็น จังใด ใบ จะยิ้มอยู่เด้อผู้เบิ่งก็ได้ ยิ้มก็ละดีก่อนเนาะค่ะเนาะจังใดก็ยิ้มไว้ก่อนแม่นสิร้อนสิหนาวก็ยิ้มไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะยิ้มแล้วมันสิว่ายิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสเด้ค่ะเนาะ ค่ะ ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะค่ะเนาะจังใดก็อนุโมทนาบุญกับทุกแม่ทุกพ่อเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญในครั้งนี้เนาะค่ะเนาะกับบุญใหญ่นั่นล่ะเนาะบุญใหญ่ค่อยได้เฮ็ดปฏิบัติธรรมขึ้นมาได้ถ้าบ่บุญใหญ่อีหลีกะบ่ได้เด้ทุกคุณน้องเนาะ แมนค่ะแมนค่ะบุญหลายบุญล้วนแล้วจึงได้มาพอกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าขั้นบุญบ่สมสร้างค่ะกับบ่ใส่ศีลนี่เอิ้นว่าสายหนึ่งสายแน่น แมนจ้ะ พลามีใดพ่อนาวาสนาใดมาห่วมเสร็จแล้วคุณพี่เอ้ยมาตุ่มโฮมเป็นพี่น้องมาติคองดอกห่วมบุญขอพระคุณยังเหลือล้นที่ดูแลขอพระคุณยังเหลือล้นเนาะค่ะที่ดูแลเอาใจใส่แนวได้แซ่บกะหาหายใจหมู่เจ้าจังแม่นดีขั้นผู้ขามามื้อนี้ก็ย้อนว่าอยากมาหาใจอยากมาห่วมบุญน้ำจังมาฮอดเนาะมื้อนี้แนวได้ดีหาหายหาเป็นบุญดอกน้ำมาส่งพี่น้องเอ้ยถึงองค์อินอยู่เทิงฟ้าให้เพิ่นหน้ามาลำแงงค่ะน้องคำแพงเอื้อยอายอ่าวป่าลุงใหญ่ผู้ได้ทำในมือนี้บันทึกไว้ยาสุไลซอยดลบันดาลให้ได้มีบุญดอกทุกอย่างสุขสมหวังคู่ด้านเงินงานพร้อมสู่อันคันละจากโลกนี้คืนสู่ทั้งเมืองสวรรค์อยู่น้ำกันกับองค์อินทินฐานอยู่เมืองฟ้าเป็นเทวดาจังเป็นสุขลิงติ่งสังมมวลอายุยืนหอด100 ปีทิพจังเปล่าลงกาบองค์อินอยู่ทั้งฟ้าพญายมอยู่ทางลุมมาประซุ่มจดสื่อไว้ไผท่านบางยาสุไลผู้ขากสิได้ว้าวได้ให้เอาไล่ซื้อมาอ่านตามเรื่องเสร็จแล้วคุณพี่ยาสุเครื่องกันภูขาโมพิษศรัทธาจงเจริญแต่เจ้าสันแล้วกับคุณพี่ค่ะเนาะยาสิวายาสุขันเครื่องค่ะกันบ่พิษบ่บ้านพิษบ้านปั้นเมืองเมืองใดกะบ่ถือบ่ต้องก็ต้องขอโทษขออภัยแม่นค่ะลังเทียใหญ่เฮียนใหญ่ซ่านแต่ละเม็ดติมมาอยู่บ้าน3 แยกว่าซั่นทั้งที่เม็ดติมอยู่บ้าน3เจริญบ้าน3 แยกนี่เป็นวัดเนาะสิใหญ่แล้วมาอยู่วัดซะแล้วเอามาเป็นอาจจะว่าอันยังมีหลานอยู่สันขันยังมีหลานอยู่ยังบ่อยากมาเที่ยวสันค่ะแต่ส่วนไปพระธาตุพนมน้ำกันเนาะพระธาตุนาดูนค่ะพระบรมธาตุนาดูนก็อยากไปอยู่แล้วค่ะใจประสงค์สร้างกลางดงกาบาทงอยู่แต่ให้จังใดล่ะค่าลูกค่าหลานค่ะยังของอยู่เนี่ยไปบ่ได้ก็หย่อนหัวเข่ามันค่าขาอย่างคุณพี่ก็ว่าอยากไปอยู่ว่าสันค่ะแต่เฮ็ดจังใดมาติดธุระแม่นบอกค่ะคุณพี่อนุโมทนาบุญนำอยากไปค่ะอยากไปอยากไปก็สิอนุโมทนาบุญนำอยู่ไปนำอยู่เนาะค่ะจ้ะแม่นสิไปอยู่ไสก็อนุโมทนาบุญคือเก่าละใจมันมากเนาะค่ะเนาะตั้งแต่เว้าเฮาก็เป็นบุญแล้วเด้ค่ะเฮาว่าบุญนี่มันอยู่ไสมันอยู่ใจเด้คุณน้องเฮาสบายใจเฮาสบายใจเฮาสบายตัวอันนั้นละเป็นบุญของเฮาคันว่าบุญมันเป็นตัวจังไดว่าซั่นอันที่ว่าสบายใจสบายกายสบายทุกสิ่งทุกอย่างอันนั้นละก็คือจังว่าบุญของเฮาเนาะค่ะบุญเนี่ยคือความสบายใจบุญคือความเย็นบุญคือความสบายใจค่ะอย่างตัวนี้เนาะค่ะพระประสงค์องค์เจ้าค่ะหลวงพ่อหลวงพี่กำลังโกยหินโกยซ่านผู้ใดอยากได้บุญอยากบุญนักสักใหญ่
ไปโกยหินน้ำเพิ่นเด้ออันเพิ่นมาจากวัดอื่นวัดไก่เพิ่นก็ไม่เฮ็ดให้เด้อันไทบ้านเฮาอยู่สิมายืนกอดโอเควันเท่ๆบ่ได้เด้มาซอยร่วมด้วยช่วยกันเห็นบ่พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าเพิ่นนั่นใส่อังสาตัวเดียวโกยหินอยู่ตามมาให้กำลังใจเราเด้ครูบาอาจารย์มาให้ซอยร่วมด้วยช่วยกันบ่แม่นวัดบ้านเพิ่นเด้อนะเพิ่นมาเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ไปเด้นั่นบ่ซอยเพิ่นบ่ร่วมด้วยช่วยกันบ่เฮ็ดบ่สร้างซอยกันปีหน้าบ่มาแล้วบ่ว่าแล้วเนาะเบิ่งพระคุณเจ้าเบิ่งแม้ตั้งแต่หลวงพ่อก็ยังได้โกยหินเนาะค่ะค่ะแม่หวานซักส่วนอ้วนตาลค่ะจังใดก็ขอให้มาเนาะค่ะเนาะบ่มาตนโตบ่มากับจิตใจมาเนี่ยเด้อค่ะเด้อสายยาวอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะหูยาวเฮากับมีเฮาโทรหากันได้โทรมาหาน้องคนสวยเนาะค่ะเนาะหรือว่าสิโทรมาหาแม่หวานก็ได้เบอร์โทรแม่หวานก็จดไว้เด้อค่ะเด้อ08233842726นะคะเนาะจังใดก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องว่าญาติธรรมเฮาหั่นล่ะแต่ว่าจังใดก็อยากให้มานะคะเนาะตอนนี้ก็พระสมบัติพระครูสมบัติเพิ่นก็พูดละอันก้นหินอยู่ไวอยู่พุ่นน่ะจะแม่นยังว่าอันนี้มือเว้นเพิ่นว่าบ่ได้ปฏิบัติดอกเฮ็ดเวียกว่าซั่นการปฏิบัติธรรมคือการทำงานค่ะการทำงานคือการปฏิบัติธรรมค่ะวัดศรีดมวงรับรองบ่ได้นอนอยู่วัดศรีดมวงค่ะตื่นเช้าขึ้นมาตั้งแต่เช้ายันค่ำค่ะก็คือทำงานการปฏิบัติธรรมคือการทำงานค่ะถ้าเราสามารถปฏิบัติได้ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้เนาะค่ะเนาะสำหรับวัดศรีดมวงค่ะสโลแกนก็คือโททำทันทีค่ะทางวัดศรีดมวงนี่โบสถ์ทั้งหลังนี่กับพระคุณเจ้าเด้ค่ะพระธรรมค่ะพระธรรมพระธรรมเองเนาะค่ะโดยมีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์พระครูดมวรหรือว่าหลวงพ่อสมบัติพระเหตุพระธรรมที่ทั้งนั้นก็มีตั้งแต่พระค่ะโมหินก็เป็นพระโกยหินก็เป็นพระกับแม่ชีกับไทยบ้านไทยเมืองร่วมด้วยช่วยกันก็มีสร้างแน่แต่ว่าสร้างน้ำพร้อมไทยบ้านไทยเมืองพร้อมแต่ที่แน่ๆก็คือพระคุณเจ้าพระธรรมนี่คือพระธรรมของจริงค่ะพระธรรมของแท้แน่นอนลูกๆหลานๆผู้ใดย่างเขาวัดรับรองค่ะบ่ได้อยู่สบายแต่ว่าก็ทุกคนเต็มใจแม้แต่เมซี่ค่ะหาเถียวอันบันไดคันได้เมซี่บ่ได้โกยหินบันไดคันได้เมซี่บ่ได้ลาดปูนโอ้แม่ออกเมวัดเมอยู่วัดศรีดมวงบันน้อยนาบุงม่วงบุงสไลเอาแล้วค่ะมีบันไดคันใดเนี่ยบ่ได้เทเสาทุกต้นค่ะเสาทุกต้นของโบสถ์สีทอง2 ชั้นแม้แต่เสาวิหารคตค่ะมีเสาต้นไหนบ้างที่พระคุณเจ้าวัดศรีดมวงบ่ได้เทมีมองได้แน่ค่ะบ่ได้เฮ็ดเมียนเบิดค่ะบ่ได้ปูแต่กระเบื้องพอเพิ่นเฮ็ดบ่เพิ่นบ่ถนัดแต่ว่ามองได้ลาดปูนน่ะมองได้ลาดปูนบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเฮ็ดเบิดสู่หม่องค่ะในขณะนี้เนาะค่ะเนาะแม้แต่ว่าถ้าครูบาอาจารย์หลวงพ่อสมบัติไปมองได้เห็นมองได้บ่ดีอยากพัฒนาทำทันทีค่ะพาลูกวัดเจ้าของวัดบ้านเจ้าของได้ค่ะวัดถ้าลูกวัดศรีดมวงไปเฮ็ดไปสร้างอย่างมานี่เราเห็นมองนี้เอาบ่งามเด้อปรับทัศนะค่ะปรับปรุงเนาะค่ะเนาะปรับทัศนวิสัยมองนี้เสาตางล้างบอกเอาไป2 มื้อ 2 คืนหลวงพี่ที่บอกว่าเกือบตายเสาแม่นเสาใหม่เด้คุณน้องเสาเป็นเล็กเด้จ้าเป็นเล็กใหญ่แล้วก็แยกออกกับเครื่องมือก็เอามาจากวัดศรีอุดมวงศ์พุ่นเด้คุณน้องค่ะจะแม่นบุญเล่าเครื่องมือก็เอามาทำเองนักเลงพอพุ่นแล้วหลวงพ่อสมบัติพระเหตุพระธรรมในขณะนี้ค่ะโกยหินเนาะค่ะเนาะผู้ใดมาอยากได้บุญนักสักใหญ่เนาะค่ะเนาะบุญต้นปีค่ะมาเหตุบุญน้ำกันมาเหตุบุญน้ำกันก็อีพอก็เอาแล้วถือทางไปแล้วค่ะใส่เสื้อวัดศรีอุดมวงศ์อย่างดีบ่ได้สนใจแล้วก็ว่ามันสีดำสีเปื้อนเนาะค่ะโกยหินเซยแล้วคุณพี่โกยหินเซยต่างเป็นพ่อผู้ใหญ่หมู่12เนาะค่ะเนาะแม่พ่อผู้ใหญ่ติค่ะจ้าพ่อผู้ใหญ่ค่ะผู้นำทางหมู่บ้านตัวสั่นผู้นำหมู่บ้านโอ้เจ้าพ่อและแม่พาเฮ็ดพาทำพ่อผู้ใหญ่พาเฮ็ดพาทำพาลูกบ้านมาเฮ็ดเนาะผู้ใดอยากไปเฮ็ดบุญร่วมกับพ่อผู้ใหญ่ก็มาเด้อค่ะคนหินคนละไม้2 ไม้คนละมือ2 มือคนละทาง2 ทางเดียวกันแล้วมองได้เป็นลุ่มเป็นบ่อเอาไปโกยไปกบเนาะค่ะพัฒนาบ่แน่เดี๋ยวอาจสิได้มีการปฏิบัติธรรมกลางลานกลางลานหินเนาะค่ะมองอันนี้แล้วนั่งทับแขนรถจะมาปูเองนั่งเองนั่งเลี้ยงพ่อซะแล้วค่ะแม่นในช่วงของการปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ
อนุโมทนาบุญนำสำหรับพ่อแม่ค่ะพ่อแม่ของเฮาผู้ที่เพิ่นมาเนาะค่ะผู้หญิงก็ทำได้นะคะ สุขูสุคนเนาะ เมนค่ะ ทุกผู้ทุกคนอันอยู่วัดศรีลมวงศ์คุณยายชีคุณยายพัดยิ่งเจริญอายุ73ย่าง74อันนั้นก็เฮ็ดคือกันเด้อจ้าเห็นคนอื่นเฮ็ดก็บ่ได้แล้วแม่ชีอยู่วัดบ่ได้สุขสบายเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้บังคับเด้ค่ะเฮ็ดย้อนว่าด้วยใจอยากทำเพราะว่าเกิดมาศาสตร์หนึ่งศาสตร์เดียวแล้วเกิดมาศาสตร์หนึ่งศาสตร์เดียวใช้สังขารก่อนที่จะวางมันลงเดี๋ยวสิเดเซลดกเสียใจเนาะค่ะโอ้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำเด้อคุณพี่กันครูบาอาจารย์บ่พาเฮ็ดพาทำบ่พาไปพามาจ้างก็บ่ได้ไปธรรมดาท่านอยู่เฮียนเนี่ยโอ้ยสร้างไม่เฮ็ดเฮียนน่ะนั่ง4 นิ้วพู้นแล้วค่ะเทมองหันลาดมองนี้โอ้ยคันอยู่วัดนี่เฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเองบอกเองบ่พอใจบ่ได้โกยหินมาถมเองอยู่วัดศรีลมวงศ์เป็นเบิดทุกคนเนาะแม่ซี่ก็คือกันเพิ่นค่ะบุญเฮ็ดบุญสร้างบุญเพิ่นมาตศาสตร์ปางกรเนาะค่ะเนาะก็ได้มารวมมาเห็นกันเนาะค่ะเนาะก็เป็นยังบุญของบ้านทรัพย์เจริญเนาะค่ะเนาะที่พระครูเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็พามาต่อเติมเสริมขึ้นบารมีพระครูเพิ่นหลายเฮาก็ไปตามที่ทันผ้าเพิ่นเฮาเฮ็ดเฮาทำไปนี่ล่ะเสริมต่อกอศาลาอันนี้เฮาก็คือว่ามาต่อเติมตรงที่ว่ามันสำลุดสุดส้มไปตั้งแต่พระครูบ่มาเฮ็ดนั่นมีตั้งแต่จักอีหยังมีฮอดนกพิราบเนาะต่อไปก็นกก็มีมูลคือกันเนาะค่ะเนาะมีมูลนกพิราบแล้วมาเห็นแล้วโอ้ตรงนี้มันก็นี่นั่นแล้วก็พักคู่เพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วก็ดีขึ้นค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคันบ่เสียก็ได้เนาะน้องเนาะมาเบิ่งค่ะมาเบิ่งค่ะตอนนี้ก็แม่บุญศรีนี่ก็บ่ใช่ย่อยเด้ อยู่บ้านบางทองบางเดือพาพี่น้องปองปายพาลูกพาหลานมาเฮ็ดมาทำมาเวลาที่อาจารย์บอกว่ามาร่วมด้วยช่วยกันว่าขนกันมาแล้วใส่ชุดยางงามเด้บ่เป็นชุดใส่ขาวเด้บ่เป็นชุดเสื้อขาวปะถุงลายเด้มาก็ได้ก็ใส่ชุดทำงานยางคักพุ่นแล้วใส่กางเกงใส่เสื้อคนขยันพุ่นเด้ตัวราคาเป็นหมื่นพุ่นเด้ค่อยสิได้เสื้อตัวนั้นก็ได้มาเทข้านค่ะพาพี่น้องปองไปไม่ตั้งแต่ลอตเตอรี่ไปขายลอตเตอรี่เห็นเขาเจ้าเทข้านกับไปเทน้ำเขาพางวางแผงลอตเตอรี่ไว้วางแผงลอตเตอรี่ไว้ไปเทข้านน้ำเพลินมีเบิร์ดค่ะวัดศรีลมวงศ์ส่วนใหญ่ค่ะถ้าเขาสิจ้างทั้งเบิร์ดเนี่ยถ้าจ้างทั้งเบิร์ดมันก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่าเนาะค่ะแต่ว่ากะพระคุณเจ้าบ่มีส่วนไม่มีส่วนร่วมเฮาก็บ่ได้ภาคภูมิใจเด้ก็บ่ได้ภาคภูมิใจปานใดแล้วเพราะว่าหม่องเฮาไปนางหม่องแล้วอุ้ยเสาตัวนี้ก็ได้เทปูนเด้เด็ดแบกปูนได้เทข้านค่ะต่อข้านเองเนาะค่ะต่อเองเฮ็ดเองค่ะของวัดแต่ละวัดที่ครูบาอาจารย์พาไปเฮ็ดพาไปทำในขณะบ่ว่าวัดบ่แม่นตั้งแต่วัด3 แยกพัฒนารามเด้ค่ะคันเพิ่นพาไปปฏิบัติธรรมหม่องใดหาลังเที่ยไปแต่ถ้าอยู่1-2 วัน1 คืนเอาแล้วพาเฮ็ดพาทำพอได้ทางป่าค่ะ ไปปฏิบัติธรรมไปทางป่าเด้ทางป่าเสร็จแล้วกับปู่ศาสตร์นางเสยป่าทางเองปู่เองนั่งเองฟังเทศเองนักเลงพ่อไม่ติ๋มก็เคยไปบ่แม่นติประสบการณ์แบบนี้แม่นตัวก็เคยไปเฮ็ดไปทำเฮ็ดเองสร้างเองพาคุณเจ้าพาลูกเน้นไปเฮ็ดไปทำเสร็จแล้วจัดปฏิบัติธรรมค่ะอาจารย์เราสิมิสโลแกนเด้ทำเองนั่งเองฟังเทศเองนักเลงพอพูดแล้วท่านนั้นหลวงพ่อสมบัติพาเฮ็ดพาทำได้กันนี่แม้แต่หลวงพ่อสมบัติแม่ใบมาเบิ่งเด้อ หลวงพ่อสมบัติหิวกระทั้งหินสายหินอันก้อนสีขาวๆนะหิวเทมองหันเทมึงนี่อันเลาะซ่อมเบิ่งอนุโมทนาบุญน้ำสำหรับพ่อแม่เนาะค่ะเนาะหลายพ่อหลายแม่บอกโอ้ยเห็นพาเฮ็ดกับบ่ได้แล้ววันนี้ไปเฮ็ดน้ำกันเอาบุญน้ำกันค่ะทำบุญร่วมชาติตักบาตรตักหินร่วมกันสร้างกุศลร่วมกันเนาะอันไม่ใหญ่คันเฮ็ดบ่ไหวก็บ่ต้องไปเฮ็ดได้ไม่ใหญ่เด้อค่ะไม่ใหญ่ก็ให้กำลังใจเนาะไปให้กำลังใจนางเบิงนางซ่อมค่ะเฒ่าชะแลแก่ชะลาแล้วก็เฮาก็นางเบิงนางซ่อมค่ะภาคภูมิอกภาคภูมิใจวัดเฮา
วัดเฮาพระคุณเจ้ามาพาเฮ็ดพาทำเนาะพระคุณเจ้ามาจากวัดอื่นเป็นกะพาลูกบ้านลูกเมืองเฮาเฮ็ดเฮาก็เพิ่มภูมิใจละค่ะอย่างหน่อยๆเฮาก็มีครูบาอาจารย์เนาะพาเฮ็ดพาทำหินกองบักใหญ่ซอยกันคนละไม้คนละมือคนละทุกคนละถังเดี๋ยวก็แล้วค่ะเสร็จแล้วเฮ็ดแล้วมันก็ขาวอามตามมองได้เป็นหลุมเป็นบ่อก็เอาแล้วบัดนี้จักหน่อยเฮาก็สิได้นั่งมองที่เฮาเฮ็ดมาค่ะนี่วัดเฮาค่ะวัดของเราใครเล่าเขาจะสร้างถ้าเราร้างห่างวัดผัดกันนี้ค่ะวัดของเฮาผู้ใดบ่เฮ็ดบ่สร้างเดี๋ยวใครจะไม่เฮ็ดให้เฮาเนาะถ้าเฮามีเพิ่นมาเฮ็ดให้ก็แค่มานำร่องมานำทางมาพาเฮ็ดพาทำมาชี้ทางบอกมาชี้ทางออกมาบอกทางธรรมหอดยามนั้นเฮาก็ต้องมาเฮ็ดกันเองล่ะค่ะเพราะว่าทางบ้านทรัพย์เจริญก็ต้องมาพัฒนาบ้านของเจ้าของเนาะค่ะพระครูสมบัติเพิ่นก็แค่พามาเฮ็ดมาทำมาเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้ค่ะมาเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้มาทำเป็นตัวอย่างให้เสร็จแล้วเฮาก็ต้องมาเฮ็ดพัฒนาบ้านเจ้าของวัดเจ้าของเฮ็ดแล้วภูมิใจเด้อจ้ะเห็นแล้วก็ภูมิใจแม่หวานเห็นมองได้ที่เฮาเฮ็ดเฮาภูมิใจได้แม่หวานเอามองนี้เฮาก็เฮ็ดแม่นบ่ค่ะมองนี้ข่อยก็ได้เทหินเททรายน้ำเพิ่นเด้อันนั้นก็คือบุญเนาะอันนั้นก็คือบุญเนาะแม่นค่ะยังเฮาเฮ็ดนี่สมมุติเฮาเขียนชื่อเจ้าของติดเสาเนี่ยเฮาเขียนชื่อเจ้าของติดเสาไว้เนาะค่ะลูกๆหลานๆมาเห็นโอ้ยเสาตัวนี้แม่ใหญ่ก็เคยลงมือเป็นเจ้าภาพแม่นบ่ค่ะเป็นเจ้าภาพมันเห็นฮอดลูกฮอดหลานพุ่นเด้เพิ่นก็ถามว่าเป็นยังจังเขียนใส่เสาไว้มันบ่งามเพิ่นว่าเอาแต่คนเฮาน่ะโดยธรรมชาติของเจ้าคนเนาะก็เฮ็ดบุญก็อยากมีสื่อแม่นบ่ล่ะอยากมีสื่อหรือว่าลูกๆหลานๆไม่เห็นในมือหน้าโอ้ยอันนี้แต่พ่อใหญ่เฮาพาเฮ็ดไว้เนี่ยนี่เสาพ่อใหญ่เทไว้ได้นี่เสานี่พ่อใหญ่พาเฮ็ดพาทำโอ้เดี๋ยวบอกสู่ลูกสู่หลานฟังสุดท้ายมันก็เป็นแนวทางเป็นเครื่องดลดลจิตดลใจเป็นการเฮ็ดให้เขาได้เป็นเสบียงต่อไปมีใจประสงค์สร้างต่อไปเนาะแม่หวานเนาะจังได๋ก็อนุโมทนาบุญนำสำหรับญาติธรรมของเฮาโทรมาเด้อจ้าเด้อ0930851122ค่ะแม่หมายฟังอยู่บ่เบิ่งอยู่บ่ตะลิไปฮับหรือยังเนาะค่ะอาจารย์โจก็โทรมาถามเนาะค่ะว่ากุญแจรถมิตซูอยู่ได้ว่าซั่นค่ะอยู่กับคุณยายชีค่ะก็ได้บอกได้แจ้งแถลงไขไปแล้วค่ะจังใดก็ขอบอกไปใส่กับบุญนั่นแหละเนาะค่ะเนาะรวมด้วยช่วยกันว่างหันเอาหินมาลงเลี้ยวไปบัดนี้ใกล้จะแล้วค่ะใกล้จะแล้วจังใดก็เซิ่นที่พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมที่เคยไปน้ำกันทางบ้านโคกแฝกก็มีเด้อค่ะเด้อนาลินสุขุสุคนนาลินนาลีก็อยู่บ้านโน้นสมบูรณ์เฒ่าแก่ลอตเตอรี่เฒ่าแก่ใหญ่นั่นล่ะค่ะหรือว่าคุณนายท่องยศอยู่ทางพุ่นล่ะค่ะนาบุ้งหรือว่าผู้ใดก็เรียนเชิญมาเด้อค่ะเด้อมาหาแม่หวานแน่บ่สิมาก็จักสิมาคือบ่มาหนาวอยู่ดอกก็คันแม่นมาก็เอาเสื้อเอาผ้าห่มมานำเด้อบัดทาบ่พ้อกันลูกข่าวว่าญาติธรรมเฮาสิมาหลายอยู่มื้อนี้ว่าซั่นว่านะเพิ่นก็โทรมาอยู่จังได๋ก็ฝากบุญไปถึงพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเฮาเนาะค่ะเนาะทั้งบ้านดงนกโกกหรือว่าบ้านพายอินแป้งเนาะค่ะเนาะบ้านใกล้ชิดติดกันเนาะค่ะเนาะก็ฝากแม่ผู้ใดได้ฟังพ่อแม่ท่านใดที่ได้ฟังอยู่กะเรียนเชิญเด้อค่ะเด้อวัดบ้าน3แยกพัฒนารามนะคะเนาะเพิ่นมีบุญตัวเพิ่นมีบุญมาแต่มื้อวานนี่ตัวฮ้อนตั้งแต่วันที่9 10 11มื้ออื่นเพิ่นก็สิตักบาตรแล้วพระครูสมบัติเพิ่นก็สิพาไปพระทานนาดูนเนาะค่ะเนาะก็อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นบุญหลายสายยาวค่อยได้มาพอกันพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่อยากเห็นแน่บ่วัดบ้าน3แยกทรัพย์เจริญนี่มันอยู่หม่องใดบ่ไกลดอกค่ะมาโลดถ้าอยู่ทางเอราวัณกะมาค่ะทางวัดป่าเอราวัณบ้านโปกโคกเป่งบ้านหยังแม่หวานก็เคยไปค่ะเคยไปบ้านทั้ง
บ้านห้วยปานน่าจะเลิ่นหน้าบ่อนอีหยังนี่แม่หวานได้ไปเบิดเวลาเพิ่นไอ้ปิดทองลุงลิมิตหรือว่าต่อซอฟ้าอีหยังนี่แม่หวานก็ไปอนุโมทนาอยู่หรือว่าบ่มากก็ถ้าได้ฟังแล้วก็เป็นบุญละเนาะแม่เนาะก็จังไดแม่หวานก็ขอฝากว่าอยากให้มาเห็นมาเบิ่งวัดบ้านสามแยกนี่มันเป็นจังไดมันเป็นคือเพิ่นเว้าบ่บ้านน้อยๆเฮาก็ฝากไว้ว่าก็ฝากว่าบ้านน้อยก็อาศัยบ้านใหญ่นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะคือสิบ่แรงน้ำใจก็ขอฝากมาเบิ่งมาแย่งน้ำแน่พระครูสมบัติเพิ่นพาแปลงผ้าถ้ำตรงไหนมันที่ชำรุดเพิ่นมาเบิงแล้วเพิ่นมาเบิงมาอย่างแล้วเพิ่นกลับมาด้วยความตั้งใจเพิ่นกับพาลูกวัดเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นพาลูกวัดมาแล้วก็ขอบคุณหลายๆหั่นล่ะหรือว่าแม่หวานเว้าผิดทุกประการก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะก็บ่เคยเว้าใส่ไม้ใส่หยังจักเที่ยน้องคนสวยหรือว่าพระครูสมบัติเพิ่นก็บอกมาว่าให้เว้าต่อไปก็สิได้เว้าเป็นว่าซั่นว่าก็เว้าเป็นอยู่แต่ว่าบ่ถึงขนาดที่เสียงมากาเว้าใส่ไม้ออกอากาศป่านนี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอฝากเนาะค่ะเนาะจังใดก็เรียนเชิญค่ะน้องคนสวยไปไสเนาะบัดนี้เนาะอ๋อน้องคนสวยโทรศัพท์อยู่จังใดก็ฝากไว้หั่นล่ะค่ะค่ะก็แม่รองแม่สีอยู่ทั้งใดแม่ติ๋มแม่ซานทุกพ่อแม่ที่ร่วมด้วยช่วยกันนั่นล่ะค่ะจังใดก็ได้ก็ฝากไว้หรือว่าพี่น้องเบิ่งทั้งเฟซทั้งไลน์ก็ขออนุโมทนาบุญไปหาจังใดก็ได้เนาะค่ะเนาะบัดนี้พี่น้องเพิ่นก็แม่พี่น้องเพิ่นก็ลงไปอาบน้ำเนาะค่ะเนาะวัดเฮาก็อยู่เทิงผู้เทิงเนินมีตั้งแต่ป่าใหม่ล่ะเพราะว่าเป็นวัดป่าค่ะวัดป่าก็สร้างมาหลายแล้วล่ะแต่ว่าก็บ่ถึงขนาดนี้แล้วพระครูสมบัติเพิ่นก็เลยพามาเติมเสริมต่อก็ดีอยู่เด้เว้าไปไสก็มีแต่บุญนั่นล่ะค่ะมีตั้งแต่บุญหายใจออกกับบุญหายใจเข้ากับบุญอยู่เพราะปันนี้ล่ะพุทโธธัมโมสังโฆนะคะเนาะจังใดก็ได้ก็ทำบุญหาหลวงพ่อวิทูลเนาะค่ะเนาะเจ้าอาวาสเพิ่นได้มรณภาพไปวังที่เดือนที่ผ่านมา 2-3 เดือนแล้วล่ะค่ะแล้วก็เพิ่นก็มรณภาพไปก็เลยสิทำบุญหาเพิ่นพร้อมเพิ่นก็เลยจัดงานปฏิบัติขึ้นเนาะค่ะเนาะก็จังใดก็เรียนเชิญเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ญาติธรรมหลายพ่อหลายแม่ถ้าหูยินแล้วก็มาเลยค่ะเด้อก็ขอเรียนเชิญมารวมบุญน้ำกันก็น้องคนสวยก็รับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหวละมีทุกเส้นทุกสายเพิ่นโทรมาบ่ขาดสายละค่ะเพราะว่าแม่หวานก็เลยได้ต่อเติมความปากความเว้าหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะเว้าก็บ่เจงดอกเพราะว่าน้องคนสวยไปรับโทรศัพท์อยู่นะคะน้องลุงบ่ค่ะอ๋อน้องก็สวยเนาะเว้ามวนพร้อมก็เลยให้เอิ้นซะเนาะก็คือว่าหั่นล่ะเนาะก็น้องลุงเพิ่นก็ไปรับโทรศัพท์อยู่แม่หวานก็เลยได้ต่อเติมแต่งไปให้ความดีความงามต่อเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะอีหยังก็ถ้าจังใดก็พ่อแม่พี่น้องก็ช่วงนี้ก็หนาวแต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าจักองศาเด้น้องลุงบ่ฮู้ว่าจักองศาแต่ว่าเมื่อคืนก็หนาวอยู่เพราะว่าวัดเฮามันอยู่เทิงภูเนาะค่ะอันนี้ก็
แม่สมหมายชัยยาบ้านบุงสไล100 บาทเด้อค่ะเด้อแม่เด้อกะสาธุนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เนาะต่อไปก็ภาวนาเนาะแม่ ภาวนาบุญชื่น จ้าแม่ภาวนาบุญชื่นบ้านบุงสไล100 บาทเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ ค่ะ จังใดก็อนุโมทนาบุญสาธุสาธุค่ะ ค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับแม่สมหมายชัยยาค่ะกับแม่ภาวนาบุญชื่นตอนแรกว่าสิมาน้ำกันละมาแรงเลยว่าสิมาว่าสันค่ะกับแม่กับแม่พิซซ่าแม่พิซซ่าเพิ่นซื้ออย่างละฮือลืมซื้อแล้วได้จำได้แต่นามสกุลแม่สุภาพวงรักษาวงแม่สุภาพรักษาวงค่ะบัดที่นี่เอาให้จังได๋ละมื้อนี้ไปพิซซ่าขายดีพิซซ่าขายดีก็เจ้าจองพิซซ่าแม่ชีเพิ่นจองพิซซ่าแล้วแม่พิซซ่ามาบ่ได้แล้วเพิ่นก็เลยเอาไปเอามาก็เลยกลายเป็นว่าเอาโมทนาบุญนำว่าซั่นค่ะบ่ได้มาซ้ำก็เลยบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่า1แม่สมหมายชยามีภาระค่ะก็คือไทยดองเพิ่นเสียแล้วก็เพิ่นก็เผาเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้ไปงานบ้านงานเพิ่นบ่ได้ไปเป็นเรื่องเป็นเล่าวจักเทียมีแต่บ่แบบเวียกว่าซั่นก็เลยมื้อนี้ว่าไปเผาค่ะไปเผาแล้วก็มื้อแรกก็สิไปฟังสวดมื้ออื่นก็สิตักบาตรว่าซั่นก็สิมากก็คือสิบ่คือดอกที่เจ้าของเป็นดองเป็นดองเป็นของลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ลูกชายก็สิคิดจังใดล่ะพอตายเทียเดียวนึงเนาะก็ตายเทียเดียวบ่ได้กลับมาตายอีกเนาะค่ะก็เลยบ่เป็นหยังค่ะแต่เพิ่นก็ฝากบุญมาเนาะค่ะสำหรับแม่สมหมายชัยยาค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับแม่สมหมายชัยยากับแม่ภาวนาบุญชื่นหรือว่าแม่รถค่ะมื้ออื่นก็บอกว่าสิไปฟังเทศน์แล้วก็สิไปตักบาตรยาน้ำให้กับพ่อดองว่าซั่นค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเพิ่นว่าเมืองอีสานนี่ดินดำดอกน้ำซูมป่ากุนบอนคือแขกแกงหางป่านั่งบอนคือขางฟ้าลันสะแล้วจักกระจันห้องคือของดอกลันยามคนมีสินดินมีน้ำบ่หอนขาดเคินบกฝูงมูสุกันสักุณานกบินส่วนซุ่มไปใหม่ไทยเมืองไกลไปมาให้จอดแวในเด้อนำจะไหลแท้หมู่เฮานั่นเศร้าอีสานสั่นแล้วค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสำหรับค่ะมาอีกแล้วค่ะโทรศัพท์น้องลุงคนสวยเนาะค่ะเนาะก็รับไปก็อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นค่ะค่ะก็ถ้าได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ก็โทรเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อโทรเข้ามาหาน้องลุงนะคะเบอร์เพิ่นนั่นละเบอร์น้องเพิ่นนั่นละค่ะจ้าก็อนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะค่ะเลี้ยวไปบัดนี้คือแล้วเนาะบัดที่นี่เนาะหลายคนซอยกันอนุโมทนาบุญนำพระครูสมบัติเนาะค่ะเนาะจะแม่นเพิ่นบุญหลายเพิ่นเอาลูกวัดมาพระอาจารย์หลายองค์หลายท่านเนาะค่ะเนาะจังใดก็ได้ก็อนุโมทนาบุญนำจังใดก็ให้ติดต่อติดเติมให้แล้วให้ลุล่วงไปด้วยดีเนาะพระครูเนาะพระอาจารย์ค่ะอนุโมทนาบุญนำเจ้าค่ะค่ะต่อมากับแม่สุภาพพิมพ์ชาพิซซ่าค่ะขายพิซซ่าบ่ได้มานั่นบ่ค่ะแม่สุภาพพิซซ่านาหลักนะคะ100 บาทอนุโมทนาสาธุเด้อแม่เด้อให้ขายดีๆเด้อค่ะเด้อเงินไหลกองทองไหลมาเด้อคุณแม่เด้อค่ะ200 บาทเหรอ300นี่ก็แม่สมหมายชัยยาแม่ภาวนาแม่พิซซ่าก็ร่วมกันละแต่ละหลายคนเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะหน่อยบ่หลายก็จะสะพานบุญหน่อยบ่หลายก็คือว่าหั่นล่ะเนาะค่ะเนาะแม่นบาท1 2 บาทนับตั้งแต่สตางค์25 สตางค์พี่ละขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะเฮากินข้าวคำเดียวว่าอิ่มดอกพี่น้องให้วันละนิดวันละหน่อยทีละหน่อยไปหาหลายว่าสั่นพระอาจารย์สุพิตเพิ่นผ้าเว้าดอกเพิ่นผ้ากาวมากก็เลยเอา
คำครูบาอาจารย์มาใส่ในหัวใจไว้เนาะเฮ็ดเทละนิดเทละน้อยเทละน้อยไปหาหลายกินข้าวค่ำอีเดียวบ่อิ่มดอกว่าซั่นก็แม่นความเพิ่นเนาะค่ะเนาะสาธุค่ะค่ะกอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะแม่สมหมายชัยยาบ้านบุงสไลเนาะค่ะแม่บ่ได้มากก็ยังฝากมาทำทานเนาะเป็นเสบียงบุญให้แม่แน่ว่าซั่นค่ะสาธุโมทนาเป็นเสบียงบุญให้เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ100 บาทค่ะแม่ภาวนาค่ะแม่ภาวนาบุญชื่นหรือว่าแม่รจนาเนาะค่ะเนาะบ้านบุงสไลแม่ค่ะขายไก่ย่างอร่อยมากเลยอยู่ตลาดอันนี้ก็ตลาดน่ารักเนาะอันนี้ก็100 บาทค่ะเอาไปเสียบให้นะคุณพี่แล้วตามด้วยค่ะแล้วตามด้วยเนาะค่ะเนาะคุณแม่สุภาพรักษาวงพิซซ่านาหลักข้อสะพานเด้อค่ะผู้ใดพิซซ่าแซ่บพิซซ่าแซ่บค่ะรสชาติสูตรดั้งเดิมค่ะก็ติดต่อได้ที่พิซซ่านาหลักเนาะค่ะคุณภาพเต็ม100ราคาเป็นกันเองค่ะอันนี้ก็100 บาทอนุโมทนาบุญนำสำหรับพ่อแม่เนาะค่ะเนาะพ้นบุญที่ขอกล่าวอ้างเนาะค่ะเนาะอันว่าพ้นบุญนั้นพันล้านหน้าไวหลายอย่างขอกล่าวอ้างโยโย่พ่อใดดอกหินตองพ้นนั้นคือชำระกายว่าจ้าชำระจิตมนัสใสสะอาดเด้อทันผลหนึ่งนั้นนำความเจริญนำความสุขนำความสรรเสริญวัฒนาเด้อทันผลหนึ่งนั้นโภคทรัพย์แม่นสมบัติเกลือบุญ15พ้อยผัดบอขาดเขินเงินเด้อค่ะผลหนึ่งนั่นจะให้เกิดหางเกิดมีให้ได้เป็นเศรษฐีดอกลำด้วยดอกเลือจ่าผลหนึ่งนั้นให้สงบจบสิ่งสมหวังได้ดังสมประสาได้ยังสมปรารถนาสู่แนวเด้อจ่าผลหนึ่งนั้นจานไร่บ่มีพานผูกและไพ่ถูกด่านหายแคล้วเด้อค่ะอันนี้ก็ทรงบุญให้เนาะค่ะเนาะอันหินกองบางใหญ่รถคันบางใหญ่เห็นบ่ละซอยกันแป๊บเดียวแล้วบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยค่ะโรงเรียนวัดลูกเรียบร้อยโรงเรียนวัด3 แยกพัฒนาค่ะคนละไม้คนละมือร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะมันสิซ้ำได้ภาษาหินซ้ำกองเดียวนึงค่ะตั้งแต่ว่าสีดำวงหินเป็นกองเป็นรถเนาะค่ะไล่กันลายแป๊บเดียวก็เลี้ยวดอกรวมด้วยช่วยกันค่ะอันนี้ก็คือพระธรรมของแท้ค่ะบ่เป็นพระธรรมคำสอนค่ะแต่พระพาเฮ็ดพาธรรมค่ะได้เงือกันสุผู้สุคนแม้แต่พอผู้ใหญ่ก็เอารวมด้วยช่วยกันแล้วพอผู้ใหญ่อาจสิมายืนเทบ่ได้พอผู้ใหญ่ว่านะพอผู้ใหญ่ก็หาคู่หาถังแล้วค่ะพาลูกบ้านลูกเมืองเฮาเฮ็ดอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะสำหรับพ่อแม่ทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะเนาะอันว่าท่านสินสร้างอานุสงส์ส่วนของเฮาก็คือเง่าน้ำตนบ่ห่างหายไกลเวรบุญก็เป็นเสมอน้ำซุมเย็นสงสวยบาปก็ตามหมดมวยของหอนกระดังไฟคือเฮาปลูกต้นไม้เพียมพำดอกรักษาไม่ใหญ่เอ้ยหลายวันดีดูนไปดอกใบพลาลุนมีก็เป็นจังมีบ่มีปนดอกบักม่วงอ้อยกะหวานจังอ้อยบ่มีสมจังบักนาวสั่นแล้วค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะก็เตรียมอาบน้ำอาบทาอาบน้ำอาบทาแล้ว3 โมง 4 โมงแล้วเนาะค่ะเนาะมันจะโมงแล้วนี่4 โมงแล้ว4 โมง 10 กว่านาทีแล้วเตรียมผู้ร้องกว่าพ่อแม่บางผู้บางคนก็เตรียมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเตรียมต้อนรับญาติธรรมของเฮาเนาะค่ะเนาะประมาณ5 โมง 6 โมงก็สิมาแล้วค่ะสวดมนต์นำกันเนาะค่ะสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้วก็จะเจริญพุทธมนต์เจริญพุทธมนต์แล้วก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะค่ะผู้ใดเสียงดีก็มาเลยก็อาราธนาธรรมนำกันพรหมมาจาโลกานำกันเนาะค่ะมวลต้นฉบับเนาะค่ะต้นฉบับมาบ่ได้ก็สิสำรองแล้วก็สิพาพี่น้องๆป้องปายของเฮามาอาราธนาธรรมเนาะค่ะแสดงเพื่อให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะมาแสดงพระธรรมเทศนาเนาะค่ะเฮาก็มานั่งฟังสำรวมจิตสำรวมใจฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ประมาณค่ะนั่งแท้ๆก็ประมาณ40 นาทีหรือชั่วโมงนึงนี่แหละค่ะเสร็จแล้วก็มีช่วงจังหวะเนาะค่ะเนาะให้เฮาได้ผ่อนได้คลายค่ะบ่เป็นหยังเด้อค่ะผู้ลางคนบอกว่าเฮ็ดจังได๋ล่ะเจ็บขาแหมว่าซั่นเจ็บขาก็มีเก้าอี้ตัวค่ะผู้ลงเก้าอี้นั่งเก้าอี้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องย่านสมัยก่อนคนโบราณสิว่าอุ้ยนั่งสูงก็พาบ่ได้มันบาปเพิ่นว่า
พาแสดงธรรมเนาะค่ะพาแสดงธรรมนางธรรมาสเฮาสิมานางโต๊ะนางเก้าอี้เพียงเพิ่งบ่ได้ได้มันบาปว่าซั่นกะมันอยู่ที่เจตนาเฮ็ดจังได๋ขาบ่ล่าขาบ่เกิงแข็งบ่ล่าเนาะค่ะเนาะมานั่งพื้นบ่ได้เฮ็ดจังได๋นางโต๊ะนางเก้าอี้ได้ค่ะครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ว่าดอกนางเก้าอี้นางโต๊ะมาค่ะเอาบุญในช่วงของต้นปีค่ะในช่วงของต้นปีต้นเดือนมกราเนาะค่ะต้นของเดือนมกราเอาบุญแรกเริ่มค่ะบุญแรกบุญเริ่มก่อนสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก่อนสิฮอดค่ะในบุญหน้าหนาวค่ะก่อนสิเริ่มต้นชีวิตเนาะค่ะเนาะได้เริ่มมาหลายมื้อแล้วล่ะ10กว่ามื้อ10มื้อละค่ะ9มื้อ10มื้อ9ดี10ดีละเฮามาเฮ็ดเริ่มต้นคุณงามความดีสร้างบารมีให้กับเจ้าของในช่วงของค่ะตกมาสอนพังหาโลกาสิไว้วันคนสิตายวาสันอินนันสิใส่กามยังสิคำอยู่ใดตั้งแต่ผู้มีศีลสันแล้วอินนันมานิมิตใส่กรรมดอกทำหายค่ะยุกตะแกงร่อนทองค่ะหรือว่าเขิงฮอนค่ะเฮาสิอยู่คำอยู่ใดบ่ล่ะค่ะอยู่ในหัวใจโฮมค่ะอยู่ใต้โฮม3โพธิ์ศรีหรือว่าในของคุณของพระรัตนตรัยเนาะค่ะเนาะมาของคุณพระรัตนตรัยค่ะในยุคนี้สิ่งบ่เคยเกิดก็เกิดแล้วล่ะค่ะเฮ็ดจังได๋ล่ะน้ำบ่ท่วมภาคใต้ท่วมเบิดจังหวัดมิดอิมซิมค่ะท่วมฮอดหลังคาก็ท่วมมาแล้วค่ะเห็นบ่ค่ะที่ว่าเพิ่นบอกว่าสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ที่เพิ่นบอกว่ามาเนาะเอามารวมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมาแลงมาฟังเทศน์ฟังธรรมกันเด้อคุณแม่เด้อค่ะมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาสวดมนต์นำกันเนาะค่ะมาสวดมนต์นำกันเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่เนาะค่ะบ้านใดเนาะจ้าบ้านนี้บ่ค่ะแม่อยู่บ้านนี้อุ้ยเอราวัณเขียนซื้อค่ะอนุโมทนาเขียนซื้อเขียนน้ำให้น้ำเนสิได้แม่ซื้อหยังจ้าคุณแม่วาสนาค่ะคุณแม่วาสนาเนาะค่ะสมงามเป็นบอกค่ะคุณแม่วาสนาชมงามเนาะค่ะจ้าโอ้ค่ะโอ้ค่ะสาธุโมทนาบุญนำค่ะมาจากวัดหลวงปู่ชอบสาธุโมทนาบุญนำให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงเด้อสวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยค่ะค่ะขายร่ำรวยเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอันนั้นเบอร์เด็กน้อยจ้ะอันนั้นเด็กน้อยใส่ค่ะมีเบอร์ใหญ่อยู่จ้ะคุณแม่ชี้ค่ะเบิ่งให้พอตาในห้องน้ำเนค่ะเบิ่งให้น้ำเนเนาะอันชื่อว่าบุญนี่เสมอดังเสบียงทางยาติใดว่างไล่ปลาประโยชน์ทางเสียถิ่มฝนหักด้วยลิ้นแล้วบางทิ้งสงบงบ่ตรงบางทิ้งสังบ่ตรงบัดว่าถึงโคกแล้วสิหาน้ำใดใส่ลงข้อสั่นแล้วค่ะใส่เมื่อแรงมาใส่อันฟังเทศน้ำกันเด้อพ่อตาซื้อแล้วใส่มาใส่เพชรบุญน้ำกันจากตัวละ240ลดลงมา220บัดนี้200ทวน200ทวนเนาะค่ะเนาะซื้อแล้วใส่มาฟังเทศน์มื้อแลงหรือพ่อตาสีขาวบริสุทธิ์สดใสค่ะมีหลวงพ่อใหญ่ค่ะหลวงพ่อทันใจพาหลวงพ่ออุดมมงคลเด้ใส่ไปได้เป็นมงคลเด้ค่ะลองเบิงพ่อตาลองเบิงตัวใดมักตัวใดใส่ได้ใส่เอาเลยค่ะเป็นโลโก้ของวัดศรีดมวงผ้าเนื้อดีค่ะแต่ต้นทุนก็200แล้วล่ะค่ะบ่ได้กำไรดอกเอาเฮ็ดมาให้พี่ๆน้องๆเฮาได้ใส่น้ำกันเนาะค่ะเนื้อผ้าดีค่ะเนื้อผ้านี้ไม่เสื้อผ้าสิซักง่ายบ่หมองผ้าสิบ่หมองค่ะมื้อแลงใส่แล้วใส่มาฟังเทศน์เด้อพ่อตาใส่หลวงพ่อพุทธอุดมมงคลด้วยนะเฮ็ดเป็นลายเนาะค่ะโบสถ์สีทอง2สั้นค่ะโบสถ์สีทอง2สั้นการอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่วาสนาสมงามคุณแม่วาสนาชมงามมาจากเอราวัณเนาะค่ะเนาะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่วาสนาชมงามค่ะจากเอราวัณเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าไปวัดหลวงปู่ชอบมาแล้วค่ะไปวัดหลวงปู่ชอบได้ยินข่าวก็เลยบอกว่าเอามาเฮ็ดบุญน้ำเนว่าสักกะมาค่ะเป็นบุญปีใหม่เป็นบุญช่วงต้นของเดือนมกราเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะแม่ฉลองค่ะกับ300 บาทแม่ถนอมกับคุณที่เราบัตรกับ500 บาทนางสาวนิตยาค่ะกับ100 บาทพอโรงเรียนบ้านโคกสง่ากับ600 บาทเนาะค่ะเนาะ
ราคาทั้งบ้านหัวฟ้ายก็มีแม่ไหมกับพอเทียมเนาะค่ะ570 บาทเนาะค่ะทั้งแม่จันดีค่ะทั้งบ้านสับมงคลก็100 บาทค่ะแม่อัญญาวันค่ะทั้งหัวฟ้ายก็50 บาทเนาะค่ะแม่ทองดีสมรัศแสนค่ะก็300 บาทเนาะค่ะเนาะทางคุณแม่ประสมเนาะค่ะประสมคุณแม่ประสมกับแม่ประสานเนาะค่ะ560 บาทค่ะทางผู้ซอยบุญชูวิเศษศรีค่ะก็50 บาทเนาะค่ะเนาะหลวงพ่อวิราชพุทธศิโลค่ะอันนี้ก็ 1,000 บาทเนาะค่ะเนาะเจ้าอาวาสวัดสว่างสามัคคีค่ะทางแม่เครือวันค่ะอันนี้ก็220 บาทค่ะพ่อมาโนภาแก้วเนาะค่ะทางบ้านหัวฝ่ายก็100 บาทแม่สุดใจค่ะนางสาวสุดใจพิมพ์นุ่นเนาะค่ะหัวฝ่ายพาอันแปลงทั้งบาทพระอินแปลก็100 บาทเนาะค่ะนางสาวลุงดิสมพรทาสะอาดก็100 บาทแม่บัวบุญศรีทวิลาวังทองก็200 บาทแม่สมหญิงมีชื่อลพบุรีเนาะค่ะ100 บาทแม่ชีเบญจวรรณศรีพลเมืองวสีดุมวงเนาะค่ะ100 บาทคุณยายศรีค่ะบานชนคุณยายศรีบานชนบ้านบ้านสับเจริญบ้าน3 แยกพะนะบ้านสับเจริญเนาะค่ะเนาะ100 บาทแม่ใบสีเชียงสาทางบ้านลาดเนาะค่ะเนาะกะ200 บาทค่ะแม่สมัยชัยยาบ้านบุงสไลเนาะค่ะกะ100 บาทแม่ภาวนาบุญชื่นทางบ้านบุงสไลเนาะค่ะอันนี้ก็100 บาทค่ะแม่สุภาพวงรักษากับพิซซ่าน่ารักกัน100 บาทเนาะค่ะแม่วาสนาสมโฉมงามทางเอราวัณกัน100 บาทอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะเนาะสำหรับพ่อแม่ที่เพิ่นมาเฮ็ดบุญนำกัน0930851122 093เนาะค่ะ08511122รวมทางเนาะค่ะรวมทางผู้ที่บ่ประสงค์สิออกนามอีกเยอะแยะเลยเนาะค่ะเนาะผู้ที่บ่ประสงค์สิออกนามก็หลายผู้หลายคนหลายพ่อหลายแม่อยู่เนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะผู้ใดสนใจอยากได้เสื้อค่ะอยากได้เสื้อของวัดศรีลมวงศ์เป็นโลโก้ของวัดศรีลมวงศ์ก็คือหลวงพ่อทันใจหรือว่าหลวงพ่อพุทธอุดมมงคลค่ะเนื้อผ้าดีใช้ได้ค่ะเนื้อผ้าดีใส่สบายโตค่ะใส่สบายตัวเนาะค่ะเนาะเมื่อใส่แล้วก็มาเมื่อแรงก็มาแล้วค่ะใส่แล้วก็มาสวดมนต์นำกันเนาะใส่สวดมนต์นำกันค่ะมีมองเดียวเด้โบสถ์สีทอง2 ชั้นเนาะค่ะเนาะเป็นโลโก้เนาะคุณพี่เนาะเนาะค่ะเนาะใส่แล้วเป็นตาได้บุญหลายอยู่ได้เนาะคุณน้องเนาะสวยงามมีเบิ่งแล้วก็ดูดีเนาะเป็นตาได้บุญพร้อมเนาะค่ะเนาะซื้อเสือแล้วก็ได้บุญคิดว่าดีอยู่เด้พี่ว่าแมนอิ่มบุญอิ่มใจไปทำงานใส่ก็สิได้เลี้ยวเบิ่งเด้ล่ะเนาะไปไกลๆก็สิเลี้ยวเบิ่งคิดฮอดบ้านก็สิแล้วคนก็สิบ่กล้าใส่ฮอดทำงานพุ่นเด้ว่ะพี่ว่าก็สิบ่เอาไปไว้หัวบอนสบเพราะว่าเพิ่นมีรูปหลวงพ่อทำใจนะน้องลุงค่ะกอนี่ก็ได้กะพี่ก็เบิ่งอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่เบิ่งเด้แต่ว่ากะอยากได้อยากเอาอยู่จะเอาอยู่นี่เบิ่งแล้วก็สบายตาเนื้อผ้าใส่สบายถ้าแม่ท่านไหนอยากได้กะเหมือนแรงกะยังมีอยู่เนาะยังมีให้อยู่เนาะหลายเนาะหลายอยู่กับพ่อใดอยู่เนาะถ้าแม่นมาแล้วบ่มีเสือหรือว่ามีแล้วก็มาเอาอีกก็ได้บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะมาเอาอีกก็ได้มาต่อเติมบารมีใส่เสียแล้วบัดทาเฮาสบายใจเลยว่าสบายใจแน่นอนล่ะแม่หวานว่านะสบายใจแน่นอนมาเบิงเอาว่าเป็นหยังคือว่าสบายใจจังใดก็มาเบิงเอาค่ะสิคือใจแม่หวานบอกเพราะว่าแม่หวานเบิงแล้วสบายใจแล้วก็อิ่มบุญอิ่มใจนำนะคะเพราะว่ากลัวจะได้มาแบบนี้ก็ถือว่าบ่ง่ายเด้ยากอยู่เด้กลัวจะออกแบบมาแบบนี้ได้นะแมนบ่แมนอยู่เด้แม่หวานว่านะก็เลือกเอาเลยจ้ะมีหลายสีละมีหลายไส้เนาะมีหลายไส้แต่ว่าตัวละเท่าใดล่ะน้องลุงจ้าตัวละ200 บาทท้วนตั้งแต่มือไปวันที่5นั่นก็ว่า240 250 240แต่ว่ามาวันนี้ก็อยากให้
พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเฮาได้ใส่ได้นุงน้ำกัน ใส่แล้วสบายใจได้เกิดคิดว่าในครั้งหนึ่งเฮามารวมกันเฮามาร่วมกิจกรรมเฮาได้เสื้อตัวนี้มาแต่ใส่มาจากบ้าน3แยกว่าซั่นเอาน้องลุงต่อพี่ไป ค่ะ อันนี้เพิ่นว่าไปทั้งใดเป็นโลโก้ค่ะ เป็นโลโก้ของวัดศรีดมวงศ์ใส่เฮ็ดบุญ เสื้อนี้ส่วนใหญ่สิไปเฮ็ดบุญทั้งนั้นแหละค่ะเพราะนี่ปุ๊บเห็นเขาเจ้าใส่เสื้อขาวอามตามเสื้อนี้เนื้อผ้าดีค่ะซักแล้วมันบ่ค่อยเปื้อนมันบ่อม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 เหงื่อพร้อมแล้วก็มันบ่ค่อยอมขี้ฝุ่นปานใดค่ะแล้วก็ช่วงนี้เฮาไปวัดไปว่าเพิ่นใส่เสื้อขาวเฮาก็ได้สาวน้ำเพิ่นเด้คุณพี่ค่ะเฮาไปวัดไปว่าเพิ่นใส่ขาวเฮาก็ได้ขาวน้ำเพิ่นเด้ค่ะขาวบ่ขาวธรรมดาเด้ขาวธรรมดากับประมาณ200อยู่แล้วอันนี้ก็เรียกว่าขาวโอโมอันนี้ขาวโอโมแล้วก็มีประทับตาวัดศรีอุดมวงศ์เฮานำเนาะค่ะเป็นโลโก้ของวัดเลยล่ะค่ะยังพอผู้ใหญ่เพิ่นก็ใส่ได้มื้อนี้ใส่เบิดมือจ้าใส่เบิดมือค่ะใส่เบิดมือเลยค่ะค่ะใส่ไปก็ได้บุญนำใส่ไปแล้วก็ไปแบบสบายใจถือว่าเฮาได้ทำบุญรวมกันกับพระครูสมบัติก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะบุญก็ได้เสื้อก็งามแม่นบุญก็ได้ใส่ก็เต็มเลยบุญก็ได้เสื้อก็งามแม่นคนใส่ก็สวยก็รอเนาะค่ะเนาะแม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่แม่นคนใส่ก็สวยก็รอถ้าบ่สวยบ่รอเพิ่นก็คือสิบ่ซื้อใส่แล้วก็ใจบุญนำเด้น้องใจบุญนำเด้ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นใส่ไปก็บ่แม่นว่าถึงขนาดซื้อดอกเนาะก็ถือว่าบูชาเอาซะเฮาถือว่าค่ะก็จะเฮ็ดเพื่อค่ะหลายผู้หลายคนบอกว่าอุ้ยบ่อันอยู่วัดคือบ่มีเสื้อโลโก้ของวัดบ่มีโลโก้ของวัดศรีอุดมวงศ์ค่ะก็เลยเฮ็ดเป็นโลโก้ของวัดศรีอุดมวงศ์โลโก้ของวัดศรีอุดมวงศ์ก็คือหลวงพ่อทันใจที่จำลองมาจากเชียงใหม่ค่ะมาจากเชียงรายจากเชียงรายก็จำลองมาจากประเทศพม่าค่ะเพราะว่าเป็นหลวงพ่อท่านใจหรือว่าแต่นี้มันก็จะเป็นของวัดหลวงพ่อพุทธอุดมมงคลค่ะที่วัดศรีอุดมวงศ์ถ้าใครอยากบูชาหรือว่าไปสักการะไปกราบขอพรสักการะอธิษฐานจิตก็คือมีแต่ดอกมะลิเอาดอกมะลิไปกราบกายเห็นพวกมะลิงามๆค่ะไปกราบแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนแต่ว่าศรีอุดมวงศ์ไม่นิยมจุดธูปเพราะว่าหนึ่งค่ะที่อยู่ในวัดศรีอุดมวงศ์นั้นเป็นจะเป็นโบสถ์สีทองข้างในจะเป็นไม้สักทองค่ะเป็นไม้สักทองแล้วก็หลวงพ่อพุทธอุดมมงคลก็คือลงยาค่ะแล้วถ้าเขามีควันถูกควันเทียนมันจะเข้าไปติดตามหลืบไม้จากไม้สักทองที่หอมก็จะกลายเป็นกลิ่นถูบกลิ่นเทียนและข้อสำคัญก็คือเจ้าอาวาสแผ่ถูบแผ่เทียนแต่ว่าไม่ได้ว่าห้ามจุดแต่จุดได้ก็จะมีมองให้เสียบหรือว่ามองให้จุดแล้วมีมองให้ว่างก็คือด้านหน้าเป็นองค์จำลองจากในโบสถ์เอามาไว้ข้างด้านหน้าที่วิหารคตสามารถขอพรได้คือกันค่ะเขาก่อนเขาโบสถ์ก็กราบพระงามอธิษฐานเนาะค่ะอธิษฐานเสร็จแล้วก็ออกมาปักจุดถูกจุดเทียนเสร็จแล้วก็มาปักในที่เพิ่นให้จัดให้คือหนึ่งมันโกรกลมมันพัดผ่านลมมันโกรกเพราะมันอยู่สูงค่ะลมพัดออกไปเบิดซูมองสวยออกไปแล้วนิดนึงมันกัดสีโบคุณถูกควันถูกควันเทียนกัดจะไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะพอผู้ลองค้นแผ่ถูกแผ่เทียนเข้าไปคือจะค้นสูบยาละพีคือคนสูบยาคนสูบยาอยู่ไกลไปได้ก็ได้กินดิแม่อยู่ไกลปันได้ก็ได้กินอยู่ไกลปันได้ก็คิ้วเหรอคะแม่นค่ะตะกี้เขาบอกว่าคิ้วปันจีเกิบเดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้วค่ะจีคิ้วปันสูบยาพุ่นละค่ะแผ่บ่คุณพี่แผ่บ่แพ้จ้ะบ่แพ้แต่คุณน้องได้กินโอ้มึนหัวตึบละค่ะตาไล่พุ่นแล้วค่ะเป็นมวยละเมงพุ่นแล้วค่ะเป็นวินเป็นหันใจบ่ติมบ่อิ่มทองค่ะบ่อิ่มบ่เต็มปันได้สำหรับผู้ที่นั้นอนุโมทนาบุญนำสำหรับโรงครัวบ่ค่ะหรือว่าโรงทานอันนี้เป็นโรงครัวหรือโรงทานเนาะค่ะอันบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นเป็นโรงครัวโรงทานเป็นอีหยังเนาะส่งข่าวถ้าจังใดก็ส่งข่าวมาทางนี้เด้อค่ะเป็นโรงทานจากทางใดเนาะจ้าเขียนมาล่ะเขียนมา
น้องคนสวย เอา ผู้ใจบุญเนาะ เขียนมาค่ะ เขียนมาจะได้ประกาศออกให้นะคะ ประกาศออกวิทยุหรือว่า เอาประจานคุณงามความดีตัว ประกาศ จานให้ไทยบ้านได้เห็นเลยว่าบ้านนี้เฮ็ดโรงทานเลยมากินเหล้าซั่นตัว แม่นเฮาบ่ต้อง เมื่อ อา กี้ ยด ได้ อก เขียวมา เนาะ เอาตัวเนาะ เฮาบ่ต้องอายดอกเฮาเฮ็ดความงามความดีเนาะไปไสก็หอมอยู่คือเก่าถ้าบ่ดีแล้วไปไสก็เนาะน้องเนาะ เฮากับบ่ได้เว้าเสียดเว้าสีผู้ใดมันก็มีสองอย่างเนาะน้องลุงเนาะ ค่ะ นะมันก็มีหอมกับเหม็นไปสั่นเฮาก็เรียกเอาเนาะค่ะเนาะเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ใจประเสริฐแต่ว่าบางครั้งบางคราวมันก็มาแต่ศาสตร์ปางก่อนอยู่ได้เนาะ แม่นค่ะ มนุษย์บนโลกนี้มีไปเป็นแตกต่างได้เพียบางคนทุกอย่างหายบางคนใดเป็นเศรษฐีบางคนมีพ่อใส่บางคนทุกร้ายหอดได้ยืมเพิ่นบางคนเงินหนีหนาหาพ่อแต่ถูกจนบางคนหูพางหายกายยางม้ากะเฮาบางคนหูพางหายย่างกายม้ากะเฮาย่างกายม้ากะเฮาบางคนเฒ่าแก่แล้วสาวหน่อยก็อยากเป็นสาวหน่อยกะบ่ปานเด้เป็นเฒ่าแก่แล้วเป็นสาวปานงามเป็นสาวสำหน่อยกะบ่ปานบางคนฝันดีได้เลขถูกครูบางคนเหือบ่ย่อยแก้มบ่ได้ดอกเงินทองพี่เอ้ยบางคนนางห้องให้ไผให้หามหุ่มแหนบางคนแฟนอมหน้าหอมหุ่มเป็นไงยายจะหัวขวัญเอาอีหลีเด้พลังคนเนาะบางคนนะถูกอยากให้ค่ะไปทางไหนหันหน้าไปทางไหนหาไผก็มีแต่ห้องแต่ให้ไปยืมเงินเขาก็ย่างหนีเด้หูพังให้หุ่มหอแหนบางคนแฟนอมหน้าอมหลังถูกขนแหงบางคนนอนแหงแรงแฟนสิซ่อนก็บ่มีพุทธองค์พุทธจังสี่สาเหตุเป็นย้อนบุญกรรมเด้ยายเบ้แม่ซี่เบน แม่ซี่เบนหัวขวัญผู้ที่ทำแต่กรรมดีสิหางดีสิหางนี่ดีได้ผู้ที่ทำแต่กรรมดีสิหางมีแต่ดีได้ผู้กรรมดีสิทรงให้ได้เป็นแท้แม่ทุกอย่างเด้ได้เป็นแม่นทุกอย่างชีวิตทางข้างหน้าสิผ่านพอทุกสำบายบางคนแม่นตายไปแล้วสิได้เกิดเทิงสวรรค์สารพันความสนุกสุขสำบายหายห่อนได้พี่ค่ะคอยจบซ่อมความดีคืนหัวเจ้าเอาจังใดละสิ่งหนึ่งเอาว่าจังใดละสิ่งใดที่เฮาสิเอาละสิค่อยดลบันดาลให้เจ้าได้สมใจอยากสิล่ะคุณพี่เอ้ยกันเจ้าเฮ็ดบุญน้ำข่อยน่ะสิได้มากสิได้หน่อยเก่าแก่กะสิซอยดลเด้ทั้งเขาทั้งแก่กะสิซอยดลบันดาลให้คนใดทำกรรมให้กรรมสิไล่ดอกน้ำหลังข้าแม่เจ้าเฮ็ดบุญน่ะคนใดเฮ็ดกรรมให้กรรมสิไล่ดอกน้ำหลังขั้นน้ำทางสิท่านดลดันคนคือจังเฮาเฮ็ดไว้ค่ะเมนสิเลียนไปลีบ่องใดก็ตามสร้างได้พี่กรรมสิอยู่ลอกข้างน้ำเมียนอยู่สุยามก็เนาเหตุกรรมเนาะมีผู้ถามพระพุทธเจ้าว่าสาเหตุเป็นย้อนหยังเพิ่นว่าพระพุทธองค์ก็เลยตรัสเป็นวาคาถาและสอนไว้กรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเพิ่นว่านะคะกรรมเป็นเครื่องจำแนกให้สัตว์ได้ไปดีผู้ใดเฮ็ดความดีก็สิได้ไปทั้งดีไผเฮ็ดกรรมหายไว้ก็ต้องชดใช้กรรมเป็นกากรพัดพรกรรมบ่ได้ทำกรรมไว้ต้องใส่กรรมไผทำกรรมดีได้นางคั่งได้นางคักนี่แม่โอ้ยนางกวนตังท้องพุ่นล่ะพี่เอ้ยได้นางหม่องนางท้องจะได้นางคักแท้ค่ะผู้ใดเฮ็ดกรรมชั่วหายกรรมไล่เมียนเจ้าแน่นอนคุณพี่เอ้ยเห็นบ่ซุมื้อนี้แนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็นแนวบ่เคยพอก็ได้พอเด้คุณพี่ค่ะเอาเดี๋ยวไกลบ่แม่นสิได้เวลาแล้วบ่ค่ะ 4:00 น 5:00 นเราค่ำเราอาบน้ำมันหนาวเด้พี่กับแม่นเดี๋ยวคุณพี่สิมาฟังเทศน์น้องทำน้องๆบ่มื้อนี้ก็สิบ่มาอยู่บ่กับมาเนาะค่ะเนาะชักชวนเอิ้นเพิ่นอย่างดีเจ้าของบ่มาว่าไปขายขี้หน้าเด้บ่ทาเด้แม่นบ่บ่ได้ดิว่าโอ๊ยมาเด้อมาฟังเทศน์ฟังธรรมหันไปแล้วหาผู้เอิ้นบ่พอเด้มาอาบน้ำอาบท่าพี่เบิ่งทรงก็สิได้เวลาอาบน้ำท้ายสุดท้ายก็ต้องขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องปองป่ายที่ฟังอยู่บ่ว่าสิฟังทางบ้านหรือฟังอยู่นี่ค่ะก็ต้องขอบคุณขอบคุณสุดใจเลยก็ชักชวนเอิ้นชักชวนอื่นๆพี่น้องปองปายของเฮาเนาะค่ะเนาะมาฟังเทศฟังธรรมนำกันทางบ้านทรัพย์เจริญค่ะบ้านไก่เนาะค่ะพี่น้องปองปายสายนิ่งสายแน่นมาแรงมาฟังเทศฟังธรรมสวดมนต์นำกัน
ค่ะยังไงก็ต้องขอไปอาบน้ำอาบทาก่อนค่ำแล้วมันสิหนาวค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะนมัสการสวัสดีค่ะ ค่ะนมัสการสาธุค่ะขอที่มาอยู่ในงานนี้หรือว่าบ่ท่านมากก็แล้วว่าก็จังใดก็สักส่วนอ้วนตานมาในสถานที่นี้แล้วก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงความจนอย่ามีเด้อมีแต่ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนเด้อสาธุ เช้าเราจะไปถึงที่โน่นบ่ายไปถึงเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะไปรับประทานอาหารก่อนถ้าใครพอมีเวลาอาบน้ำก็ได้อาบน้ำถ้าไม่มีเวลาอาบก็ไปห่มผ้าก่อนห่มผ้าพระธาตุนาดูนะมีกิจกรรมห่มผ้าด้วยมีกิจกรรมห่มผ้าด้วยห่มผ้าคลายหนาว แล้วก็ห่มผ้าเสร็จก็จะพักอาบน้ำแต่งตัวอีกรอบหนึ่งแล้วก็เข้าลานธรรมพอเข้าลานธรรมทำวัดสวดมนต์เสร็จก็ฟังญาติโยมญาติอาบน้ำอาบท่าเด้อ5:30ถ้าไปเนี่ยคงจะนั่งปั๊บจะพา5:00กว่าจะพาเดินจงกรมเด้อคุณตาพ่อตาทายกไปไหนเนาะออกเข้าโรงพยาบาลบ่เข้าหมอบ่อย่าเดินจงกรมขึ้นไปบนสวรรค์เด้อเลมน้องทองนามาเอาเสื้อไปเด้อมาเอาเสื้อไปก่อนไม่มีตังค์ก็เซ็นไว้ก่อนฟังทางเฟซบุ๊กเนาะฟังทางเฟซบุ๊กใส่เสื้อมาไหว้พระสวดมนต์เด้อนี่เราวัดทรัพย์วัดป่าทรัพย์เจริญเนี่ยหรือว่าวัด3 แยกพัฒนารามบ้านทรัพย์เจริญขอเชิญเจริญพรญาติโยมชาวบ้านเหล่าใหญ่มากับหลวงพ่อบุญมาเด้อพรประเสริฐพรสวัสดิ์บ้านม่วงบ้านวังปทุมบ้านโคกรังบ้านโป่งสีทนฟังไหมเนาะบ้านหัวฝายไม่ชีหัวฝายไปไหนเนาะไม่ชีหัวฝายเนี่ยบ้านวังลาวบ้านทรัพย์เจริญวัดป่าช้างเผือกบ้านผาหินแปลงบ้านดงนกกกบ้านอะไรขามบ้านเราไม่ออกไม่โตนที่ไปวัดไปวาเนี่ยมาเด้อมาฟังเทศฟังธรรมข้ามคืนนี้หลวงปู่ใหญ่หลวงพ่อบุญมาวิสารโธวัดเทพนิมิตรบ้านเราใหญ่มาเทศแล้วก็กราบอาราธนานิมนต์มหาสุริยาสุนทรธรรมโมเด้อมาใส่หาปัจจัยมาใส่กันเทศเด้อค่าน้ำมันรถเพลินแล้วก็พระครูดอมวรานวัฒน์ก็อยู่นี่แหละเผื่อมีใครมาเสริมก็มาเสริมได้จึงได้ประกาศปัจจนพันธ์บอกกล่าวเล่าแจ้งบอกกล่าวเล่า10นิมนต์พระคุณเจ้าสงน้ำญาติโยมสงน้ำเด้ออาบน้ำเด้อ5:30จะพาเดินจงกรม5:30พาเดินจงกรมบนโบสถ์บนเนี่ยขึ้นไปข้างบนบนยอดภูเขาใส่เสื้อขาวมาใส่เสื้อกันหนาวมาวันนี้ฟังเทศหลายกันหน่อยไม่เกิน5 ทุ่มเที่ยงคืนก็พาเลิกหรอกพานอนตอนเช้าก็ทำวัดเช้าแล้วก็ทำบุญตักบาตร2:00 เช้าร้องเพลงชาติสรรเสริญบารมีแล้วก็ถวายทานถวายพระป่าที่ชาวบ้านเราก็ทำเด้อผู้ใหญ่บอกว่าติดหนี้เขา 70,000 บาทติดหนี้เขา 70,000 บาทตอนนี้ยังไม่เยอะเด้อเก็บเดี๋ยวอาจารย์พระครูก็จะตั้งเขาโครงไว้สัก5,000 บาทก่อนตั้งเขาโครงไว้อย่างน้อยก็ได้ไม่พอนี่ก็ไม่เป็นไรก็ค่อย
สงกรานต์ก็ว่าไปค่อยๆทำวันนี้เราก็ได้พัฒนาเอาหินจ่ายค่าตังไปซื้อหินมาประมาณ2 รถแล้วผู้ใหญ่บ้านว่าจะออกอีก3 รถรวมแล้ว 2,500 บาทเป็นค่าหินเป็นค่าไปเป็นรถ10 ล้อไปทุกหินแล้วได้หินมาจากโรงโม่ฟรีนะตัวนี้ได้โรงโม่มาเกี่ยเป็นทางรถวิ่งอย่างดีขึ้นนี่ลงนั่นขึ้นนั่นออกนี่เป็นลานนี่หลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าจะทำโบสถ์เลยว่ามันเล็กเกินไปเอาออกเถอะเอาไปทำข้างบนนั่นแหละก็เลยเอาวันนี้เอาแยกมาเอาสว่านมากระแทกเอาไฟเบอร์มาตัดเอาหินเจียมาตัดเหล็กออกเอาดินใส่ญาติโยมเอารถมาก็สามารถขึ้นมาไว้ข้างบนได้เลยเด้อโยมเด้อรถหลวงพ่อบุญมาเอารถมาก็ขึ้นมาข้างบนเลยเอาขึ้นมาเลยเด้อโยมเด้อขึ้นมาเลยจอดได้3 4 5 คัน5 6 คันนั่นรถสบายอย่าโยมลองเอารถไปจอดเด้อ ลองเอารถไปจอดไปเจิมหน่อยนะที่จอดรถฟังสปอร์ตยายเต๋มดูด้วยยายไม่ใช่ยายแม่ชีดูด้วยเอาถุงใส่ตังไปไหนมาโยมดูแลหน่อยนะรายได้ขายเสื้อได้ก็จะเอาไปทำบุญที่พระธาตุนาดูนเป็นค่าน้ำมันรถผู้ใหญ่บ้านกับโยมโรงทานบอกว่าจะไปทำโรงทานตำส้มแซ่บตอนเช้าก็จะต้มข้าวต้มถวายพระเทศว่าทำแบบนี้แหละอาจจะทำเป็นห่อข้าวก็เอาใส่ถุงแล้วก็รัดเลยคนละถุงก็สามารถมะละกอหาผักหามะละกอตามท้องไร่อยู่ตามท้องไร่ท้องนา ใส่ก็ได้โยมไม่ใส่ก็ยิ่งดียิ่งใส่ยิ่งดีด้วยกราบลงนมัสการบนบานกราบพระธาตุนาดูลูกหลานมาพึ่งบุญขอเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศไทยร่วมปฏิบัติธรรมสัญจรณพระธาตุนาดูลพุทธมณฑลอีสานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและร่วมไว้อาลัยแด่ทหารผู้กล้าในวันที่ 17 และ 18 มกราคม พุทธศักราช 2569 จัดโดยทีมงานธรรมอากาลิโกในงานร่วมปฏิบัติธรรมและฟังเทศฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยฟังเทศซอดแจ้งอีสานเหนือติดต่อสอบถามหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระครูอุดมวรานุวัตรสำนักปฏิบัติธรรมวัดศรีอุดมวงศ์ 089-840-4968 อีสานใต้และอีสานกลางติดต่อสอบถามหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระครูปริยัติโพธิธรรมวัดอารามมงคล 084-034-4606 พุทธศาสนิกชนผู้ใจกุศลร่วมบุญบูชาธรรมออนไลน์ได้ที่มูลนิธิพุทธธรรมนำชีวิตวัดศรีอุดมวงศ์บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 416-068-3555 ร่วมงานบุญในครั้งนี้ได้มหากุศลญาสพระบรมธาตุนาดูลเป็นนาบุญอบอุ่นทางใจ
ประวัติพระศรีอริยเมตไตร ต่อไปนี้ไม่ต้องปรับเลนส์ตามระดับอีกแล้วแว่นจะปรับระดับตามสายตาทำดีนี่ดีพระพุทธเจ้าสอนเรามันเป็นวิทยาศาสตร์ไหมล่ะทำดีก็ดีเองทำชั่วก็ชั่วเองยาที่สังรัปเตพีชังตาที่สังรัปเตพลังกัลยาณกาลีกัลยาณังปาปะเข้าไปตามคำสอนพระพุทธเจ้าบุญเกิดขึ้นมีขึ้นตามเหตุผลถ้าเฮ็ดถูกต้องทำถูกต้องตามคำสอนพระพุทธองค์บุญมันเกิดขึ้นมีขึ้นเฮาก็จังสิสามารถอุทิศไปถึงญาติที่ล่วงลับแม้แต่บางเทื่อเฮาอุทิศไปแล้วญาติผู้ล่วงลับก็บ่แน่ใจว่าสิได้นำเฮาหรือบ่ง่ายปานใดเด้เบิ่งดีๆโยมชีวิตเนี่ยเป็นของอัศจรรย์ชีวิตเป็นของมีค่าแต่ว่าเวลาของชีวิตมันน้อยเฮาอยู่ในโลกนี่สัวคู่สัวย่ำโลกบ่แม่นของเฮาเด้คันเฮาบ่เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าบ่พิจารณาตามความเป็นจริงเฮาก็สิพากันหลงละเลิงหลงในยศในตำแหน่งในฐานะความเป็นอยู่ว่าเจ้าของคักว่าเจ้าของประเสริฐดีกว่าเขาคักกว่าเขาอันนี้คือความบ่ฮู้ดอกคนบ่ได้คิดว่าอยากเป็นแต่ว่ากิเลสตัณหาอวิชชามันตัวเฮาก็เลยหลงไปตามมันในเมื่อวันเวลาผ่านไปคือว่ามาว่างั้นนะความแก่ก็เพิ่มขึ้นความเฒ่าเพิ่มขึ้นโรคภัยไข้เจ็บก็ไกลมือไกลเว้นความตายก็ไกลเข้ามาอาศัยโลกสัวขู่สัวย่ามบ่แม่นบ่อยู่อันถาวรโลกเป็นหม่องมาเยี่ยมมาพักขันคนมีปัญญาก็สิฮู้จักสร้างน้ำทำบุญเก็บเกี่ยวสัมภาระธรรมเก็บกรรมบุญกุศลเพื่อนำพาดวงจิตดวงใจเจ้าของให้มันไปดีกว่าเก่าให้มันไปดีไปงามเพราะว่าถ้าตราบใดเฮายังบ่ทันถึงมรรคผลนิพพานการเวียนว่ายตายเกิดมีแน่นอนโยมจงมั่นใจเด้บาปมีจริงบุญมีจริงชาติหน้าชาติก่อนมีจริงนรกก็มีจริงสวรรค์มีจริงเฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดีจริงเฮ็ดชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วจริงผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นจังสี่ก็จังสิพยายามบ่ให้วันเวลาชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์พยายามสิเอากำไรให้มันเป็นชีวิตที่มีกำไรเข้ามาเยี่ยมมายามมีวันเวลาที่อาศัยอยู่ในโลกนี้บ่โดนก็ถือเอาประโยชน์ให้ได้หลายที่สุดเพราะเมื่อสิ้นลมหายใจปั๊บทุกอย่างคืนสู่ธรรมชาติบ่ได้หยังจากแนวนอกจากว่าโลกเป็นสถานที่ที่เฮามาเยี่ยมมาเยือนมาพักสัวข้าวในขณะเดียวกันชีวิตส่วนที่เป็นร่างกายเนี่ยกับบ่แม่นของเฮาอีกเป็นของยืมชีวิตเป็นของยืมเฮายืมมาจากธรรมชาติยืมจากดินจากน้ำจากลมจากไฟก่อกำเนิดเกิดมาเป็นร่างกายเมื่อเวลาก็ต้องคืนให้เขาดินเอาคืนให้ดินน้ำคืนให้น้ำลมคืนให้ลมไฟคืนให้ไฟแต่ว่าชีวิตส่วนที่เป็นจิตใจจิตวิญญาณก็ต้องเดินทางต่อ
เดินทางต่อไปในวัฏสงสารไปไสล่ะบ่ฮู้ไปสู่อบายก็ได้นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานผู้ที่สร้างบุญไว้บ่พอคือว่ารักษาจิตไว้บ่ดีก็ย่อมลวงลงสู่อบายแต่หากผู้ใดตั้งโตอยู่ในความบ่ประมาทคือญาติโยมทั้งหลายนี้เป็นผู้บ่ประมาทในความบ่เฒ่าบ่แก่บ่เจ็บบ่ไข้คิดว่ากูบ่ตายง่ายดอกเฮาบ่คิดบ่ประมาทในความบ่เฒ่าบ่แก่บ่เจ็บบ่ป่วยแล้วก็บ่ประมาทในวันเวลาของชีวิตมันสร้างบุญสร้างกุศลเชื่อว่าบุญกุศลนั้นเป็นที่เพิงผู้ที่เดินทางสายศีลสายธรรมละบาปบำเพ็ญบุญมันคัดเกลาจิตใจขันมันต้องจากโลกนี้ไปต้องตายลงโอกาสจะไปสู่สุคติไปสู่สวรรค์ไปสู่พรหมมันก็มีสูงแม้นว่าสิกลับมาเกิดเป็นคนอีกถ้ามันบ่ทันถึงพระอริยเจ้าขันสูงสุดมันก็ต้องกลับมาในเมื่อดวงจิตดวงวิญญาณมันได้เก็บเกี่ยวเอาบุญกุศลเป็นสมบัติของดวงจิตไว้หลายพอสมควรหลังจากหมดเวลาบนสวรรค์บนพรหมกลับมาเกิดเป็นคนอีกเถื่อเป็นคนงามรูปร่างหน้าตาผิวพรรณฐานะความเป็นอยู่ก็ดีสติปัญญาเฉลียวฉลาดโรคภัยไข้เจ็บหน่อยอายุยืนอันนี้เป็นเรื่องของบุญบุญเป็นผู้จัดสรรเป็นผู้ดลบันดาลเป็นผู้กำกับบุญนั่นจึงเป็นที่เพิงเป็นมิตรสหายในทุกๆสถานทุกการทุกเวลาแต่ว่าบาปนั้นมันตรงกันข้ามเป็นสิ่งตามหล่างตามพรานเป็นสิ่งที่ตามเผาล้นก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนคือผู้บ่ตั้งใจบ่เชื่อ สร้างบาปสร้างกรรมโดยกายวาจาใจความคิดก็บ่ถูกต้องคำเว้าก็บ่ถูกต้องการกระทำก็บ่ถูกต้องเฮ็ดอันใดก็หวังเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นในชีวิตเป็นอยู่นี่ก็หาความสุขบ่พอมีความทุกข์อยู่เรื่อยมีความเดือดร้อนอยู่เรื่อยจากโลกนี้ไปก็ล่วงลงสู่อบายนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานกลับมาเกิดเป็นคนอีกเถื่อทุกข์ตั้งเธอพิการตั้งแต่ในท้องตาบอดแน่หูหนวกแต่เกิดจังสิแข้งบ่ล่าขาบ่เกิงมือบ่ครบเป็นแนวใดโยมวะพิกลพิการทั้งร่างกายแล้วเกิดในตระกูลที่ยากจนขี้ร้ายพร้อมพิการพร้อมจนพร้อมโรคภัยไข้เจ็บหลายพ่อแต่แนวบ่ดีเดือดร้อนบ่จบบ่สิ้นอันนี้ก็คือบาปเป็นผู้กำกับบาปเป็นผู้แสดงเป็นผู้กำกับการแสดงและก็ส่งผลก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนผู้บ่ประมาททั้งหลายก็จังพยายามขนขวายในการสร้างบุญแต่มาจังว่าอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมโดยเฉพาะเจ้าภาพ จริงๆกับเจ้าภาพทุกคนเจ้าภาพทุกคนที่มาร่วมกันในมื้อนี้เฮาตั้งใจสิเฮ็ดบุญกุศลอุทิศไปถึงโยมพ่อใหญ่ตาโยมแม่ใหญ่พุทธอุทิศแปลว่าให้เฮ็ดบุญหวังสิส่งไปฮอดโยมแม่ใหญ่ตาโยมพ่อใหญ่พุทธบุญรัตน์อันนี้ก็คือเจตนาอันนี้คือความหวังตั้งใจของญาติโยมทุกคนแต่ว่ามันสิเป็นไปดังใจบ่อาตมาเว้าค้างไว้ตั้งแต่ตอนต้นๆลังเถื่อเฮาคิดจังหนึ่งคิดจากใดจังสี่แต่มันก็บ่แม่นคือใจเฮาคิดหมดมันคือใจเฮาคิดหมดเฮาก็คือสิเป็นเศรษฐีกันสู่คนบ่มีผู้ใดอยากถูกจากคน
บ่มีผู้ใดอยากขี่ไล่ตั้งแต่เลขบ่ทันซื้อก็หวังว่าสิถูกอยู่บ่ต้องเว้าถึงซื้อแล้วเด้นี่อันนั้นคือความหวังถูกเลข3ตัวก็บ่เอาสำเร็จผู้ลางคนนี่อยากถูกฮอดรางวัลที่1บุญซื้อลอตเตอรี่ครับแต่มันเป็นคือคิดบ่ล่ะตั้งแต่ของอยู่ในโลกนี่เห็นกันอยู่เว้ากันอยู่มันก็ยังบ่แม่นอันนี้สิเฮ็ดบุญให้ผู้ตายนี่ห้วยไกลแห้งไกลความคิดชาโนดโสนีพราหมณ์นั่นเพิ่นเป็นคนเฮ็ดบุญอยู่บ่อยๆแล้วก็อุทิศบุญหาญาติไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบุญดูๆเนี่ยอุทิศไปให้ญาติที่ล่วงลับไปญาติได้รับบ่พระพุทธองค์เพิ่นก็ว่ามันบ่แน่นอนดูก่อนพราหมณ์มันแล้วแต่ฐานะคำว่าแล้วแต่ฐานะคือผู้ที่จากไปนั่นเขาไปไสคันเขาไปตกนรกเขาก็บ่ได้รับผลบุญนี่ทันทีนรกเพิ่นบอกว่ามีอยู่457ขุม457ขุมบ่ได้บุญทันทีคันสิได้ก็ในเมื่อรับรู้รับทราบแล้วก็ยินดีอนุโมทนาสาธุนำสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำเขาก็จังสิได้คันไปเกิดเป็นเปรตมี12ชนิดที่สิได้บุญฉับพลันทันทีก็มีอยู่ชนิดเดียวคือปรัตถตูปชีวีอีก11กลุ่ม11คณะสิได้บุญย้อนก็เมื่อเฮาเฮ็ดถูกต้องและอุทิศไปถึงฮู้เรื่องฮู้ราวอนุโมทนาสาธุนำจังสิได้อสุรกายคือกันสัตว์เดรัจฉานคือกันถ้าไปเกิดเป็นเทวดาเขาก็กินอาหารของเทวดากินบุญเก่าเป็นพรหมคือกันคันมาเกิดเป็นคนยิ่งบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้จักเขาก็สิได้นำเฮาจังได๋บัดนี้มันก็บ่ได้อันนี้คือฐานะของผู้ที่จากไปนั่นส่วนหนึ่ง2ผู้เฮ็ดบุญนี่เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดถูกตามคำสอนพระพุทธเจ้าบ่สมมุติว่าญาติเฮาที่ตายจากไปรอคอยส่วนบุญคอยอนุโมทนาเอาบุญนำเฮานี่แต่ว่าผู้เฮาเฮ็ดบุญนี่เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดถูกบ่เฮ็ดแม่นตามคำสอนพระพุทธเจ้าบ่คันบ่ได้เฮ็ดตามคำสอนพระพุทธเจ้าเฮ็ดบุญตามความคิดเฮ็ดบุญตามเขาว่าเฮ็ดบุญตามธรรมเนียมประเพณีมันก็บ่เป็นบุญผู้ทาคาถาเป่าทุกข์ก็ทุกข์อยู่ซ้ำนั้นจังซั่นการเฮ็ดบุญเนี่ยมันจะต้องศึกษาทำความเข้าใจแต่ว่าโยมทั้งหลายโดยเฉพาะผู้เป็นเจ้าภาพโยมแม่ออกสมบูรณ์หลายๆคนเนาะพ่อใหญ่อ่อนแม่ใหญ่สมศรีนางวิภารัตน์นายทวีศักดิ์พ่อใหญ่สังงานางโยมกาญจนาโยมศิริพรโยมกิตติโยมชูชาติโยมสมบูรณ์นายประจวบนางรัตมณีโยมชั้นชัยโยมดวงธิดาโยมพรณภาโยมไกรสอนโยมจันทิราอันนี้ก็ถือว่าเฮาเข้าใจพอสมควรคณะบ่เข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าบ่ได้ฟังเรื่องบุญบ่ได้ยินเรื่องบุญจนเข้าใจแล้วเฮาก็จะเฮ็ดบุญจังซี่บ่ได้บ่เฮ็ดดอกต้องเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งจังซั่นการเฮ็ดบุญมันเป็นการสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับชีวิตตนเองในปัจจุบันแล้วก็หวังผลบุญนั่นให้เป็นสิ่งเพิงพาอาศัยได้ในปรโลกเบื้องหน้าเฮาก็จังเฮ็ดในส่วนที่เป็นบุญตามคำสอนพระพุทธเจ้าวางหนึ่งน่ะอาตมามานั่งฟังอยู่ในรถครูบาอาจารย์เพิ่นสิกลับวัดเพิ่นให้พรโยมมีบทหนึ่งตอนท้ายๆ
ปุญญานิปาลโลกัสสมิงปฏิฐาโหนติปานินังเพราะเหตุว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าพร้อมทั้งโลกต่อไปเพิ่นแปลไว้จังซี่ปุญญานิปาลโลกัสสมิงปฏิฐาโหนติปานินังเพราะเหตุว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าพร้อมทั้งโลกต่อไปบุญนี่เป็นสื่อของความสุขเป็นสื่อของความดีความงามบุญนำมาซึ่งความสำเร็จนำมาซึ่งความเจริญเฮาได้ดังหวังตั้งใจนี่บุญเป็นผู้กำกับทั้งหมดบุญเป็นสื่อของความสุขความดีความงามนำมาซึ่งความสำเร็จบุญเป็นที่เพิงนอกจากบุญบ่มีอันใดเป็นที่เพิงอันถาวรเด้อโยมคิดเบิ่งดีๆเด้แม่นอยู่ดอกในขณะที่เป็นอยู่เฮาก็แสวงหาหมดนั่นล่ะเข้าของเงินทองชื่อเสียงอำนาจวาสนาบริวารญาติพี่น้องก็เพราะได้เพิงพาอาศัยกันในข้าวที่ยังอยู่แต่โยมพิจารณาเบิ่งดีบ่คนเฮาเพิงพาอาศัยกันได้จริงๆกันในข้าวที่มีศีลมีธรรมในใจเด้ในข้าวที่ทุกคนมีศีลมีธรรมเจือจานอยู่ในใจกะจังเพิงพาอาศัยกันได้คันถ้าศีลธรรมจืดจางไปจากใจแล้วผัวกับเพิงบ่ได้เมียกับเพิงบ่ได้ลูกกับเพิงบ่ได้โยมเปิดโทรทัศน์เบิ่งสิได้ยินเกือบซุมื้อเห็นเกือบซุมื้อผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวพ่อแม่ฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อแม่พี่น้องฆ่ากันหมู่ฆ่ากันผู้บางคนมีเงินหลายๆก็คิดว่าสิอยู่เย็นเป็นสุขบ่เงินนั่นล่ะพาเจ้าของเดือดร้อนนอกจากสิถือเขามาแย่งมาป่นมาจี้จับไปเรียกค่าไทยบางเทื่อเห็นว่าเจ้าของมีเงินหลายก็ไปข่มคนอื่นสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นก็โดนจับปรับไม้ใส่โทษเมื่อดีบ่ดีเขากู้เขายืมขาปิดปากขาล่างนี่ก็มีเห็นบ่ล่ะมันจังบ่แม่นที่เพิงอันแท้จริงแต่ที่เพิงอันแท้จริงคือบุญคือโยมนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่นี่เฮาได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยคันบุญบ่หลายมันสิได้เป็นคนบ่เจ้าว่านกหนูปูปีกหัวคุ้ยสร้างม้าสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดคันจะเว้าไปไล่ไปทั้งหมดตั้งแต่สัตว์นรกเวจีจนถึงภวกพรหมบ่มีผู้ใดที่บ่เคยพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องอาตมาบ่ได้เว้าเอาเด้พระพุทธเจ้าเว้าเด้ในวัฏฏะสงสารนี้ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติร่วมสายโลหิตไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเกิดเป็นสามีภรรยากันมาก่อนโยมอยู่นี่หลายๆคนเคยเป็นผัวเป็นเมียกับหนอนกับมดกับยุ่งที่มันมากัดเฮานี่นั่นคือวัฏฏะสงสารเป็นหยังเขาต้องไปเป็นแบบนั้นนั่นคือบุญเขาบ่พอสร้างบาปสร้างกรรมเฮามีบุญหลายได้รักษาศีล5ไว้มีกุศลกรรมบท10พอสมควรจังทรงให้เฮาได้เกิดมาเป็นคนได้เกิดมาเป็นคนแล้วบ่คือกันเห็นบ่หน้าตาบ่คือฐานะบ่คือสติปัญญาบ่คืออุปนิสัยใจคอบ่คือกันคนเดียวกันนี่โยมเคยสังเกตเบิ่งเจ้าของบ่ทั้งเทื่อหูสองข้างบ่คือกันเด้แต่ละคนตาสองข้างบ่คือกันเด้สังเกตเบิ่งเด้อหมู่พวกคนเฮาที่รู้จักกันตาสองข้างบ่คือกันทั้งเทื่อดังเนี่ยปีกจมูกเนี่ยบ่คือกันเด้นิ้วมือนิ้วตีนคนเดียวกันก็บ่คือกันมือข้างซ้ายเป็นจังหนึงข้างขวาเป็นจังหนึงเป็นหยังก็เป็นจังซั่นคันให้พระเจ้ามาออกแบบคันว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง
อันพระเจ้าเป็นผู้สร้างอาตมาว่าคนสิคือกันหลายเติบอยู่เด้เฮาสิขี้คร้านเฮ็ดแบบพิมพ์เนาะก็สิเฮ็ดพิมพ์มาคือรอพระพุทธรูปนี่เทเขามันก็สิคือกันหมดนะแต่มันบ่แม่นจังซั่นคนสิดีสิงามสิเฉลียวฉลาดสิโง่สิเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับกรรมแปลว่าการกระทำของตนเองที่ถึงพร้อมโดยเจตนาบ่ว่าสิกระทำทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจถ้าคิดดีทำดีเฮ็ดดีเนี่ยเป็นกรรมดีก็ต้องได้รับผลดีเฮ็ดบ่ดีทำบ่ดีเป็นกรรมบ่ดีก็ต้องได้รับผลบ่ดีในเมื่อมันเป็นจังซั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงบอกว่าบุญนั่นเป็นที่เพิงโยมทั้งหลายก็อยากได้บุญโยมไม่ออกผู้เป็นเจ้าภาพญาติโยมทุกคนมาร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมมาร่วมบุญร่วมงานมาเพาะมาโม่นั่นก็คือเฮาอยากได้บุญแต่ว่าการเฮ็ดบุญนั่นเฮ็ดจังได๋มันจังสิได้หลายขึ้นกว่าเก่าปู่ย่าตายายเพิ่นบอกว่าเฮ็ดบุญกฐินมันได้บุญหลายโยมก็ตั้งอกตั้งใจอยากเฮ็ดบุญกฐินในชีวิตหนึ่งให้มันได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินมันสิได้บุญหลายอาตมาก็ว่าเป็นไปได้ถ้าเฮ็ดเป็นเด้ถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันก็บ่เกิดบุญคำโบราณเพิ่นว่ามีกฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองอีหยังเพิ่นว่าจังซี่แต่คันเฮ็ดเป็นบัดมันก็งดงามเป็นที่เพิงพาอาศัยได้ในชีวิตนี้ในชีวิตหน้าบ่จบบ่สิ้นเพิ่นจังให้เฮาศึกษาทำความเข้าใจเรื่องบุญปุญญะเมวะโสสิกขยะอายตัตถังสุขินทริยังทานันจะสมัจจริยันจะเมตตาจิตตัญจะภาวเยเอเตธัมเมภาวยิตตวาทโยสุขังสมุทเยอปยาปัจฉังสุขังโลกังบันติโตอุปปัชชติถ้าบุคคลใดปรารถนาบุญอันเลิศพึงศึกษาทำความเข้าใจเรื่องบุญนั้นให้ดีๆจงเลือกทำบุญชนิดที่มีความสุขเป็นกำไรโยมฟังเข้าใจป่ะเนี่ยถ้าบุคคลใดปรารถนาบุญอันเลิศจงศึกษาทำความเข้าใจเรื่องบุญนั้นให้ดีๆจงเลือกทำบุญชนิดที่มีความสุขเป็นกำไรคำว่าบุญอันเลิศคือบุญประเสริฐดีงามประเสริฐเลิศเลิศก็แสดงว่าต้องมีสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นคือบุญกระจอกบุญกระจอกบุญเพราะสิได้ประโยชน์ไปเนาะก็เอิ้นว่าบุญคือกันอยู่บุญกระจอกเป็นบุญชนิดที่มีความทุกข์เป็นกำไรเป็นบุญนอกคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นบุญคิดเอาเป็นบุญตามเขาว่าเอิ้นชื่อว่าบุญคือกันบุญแข่งเหือเห็นบ่เป็นบุญบ่อนไหนล่ะหมู่เจ้าว่าบุญบังไฟจังสิเอาเป็นบุญบ่อนไหนเอาเขาก็เอิ้นว่าบุญอยู่ได้นี่บุญบังไฟตั้งแต่ไปเตรียมทานนี่ก็เท่าใดเครือกเวลาเท่าใดหมดเงินหมดทองเท่าใดผัวเมียผิดกันเท่าใดหมดให้หมดหน้าไปเท่าใดได้ปาลูกปาผัวปาเมียเท่าใดนั่นบ่บุญตายเท่าใดพิการเท่าใดนั่นคือบุญบ่นะนี่บุญตามเขาว่าบุญแข่งเหือคือกันนั่นคือบุญกระจอกอาจสิลงทุนเป็นล้านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานเปิดบุญได้เฮ็ดบักอย่างใหญ่นี่นั่นคันระดับจังหวัดก็ยังจะคักหลายกว่าเก่าดีบ่ดีก็ขากันตายในงานนั้นอันนั้นคือบุญกระจอกอาจสิลงทุนเป็น100 ล้านพันล้านก็ได้แต่บ่แม่นที่เพิงบ่ได้เป็นสมบัติของจิตของใจหยังเลยบุญตามเขาว่าบุญตามประเพณีอีกอย่างหนึ่งขันบุญในบ้านในชุมชนจังซี่แต่อาตมาเป็นเด็กน้อยคือบวชมาใหม่ๆก็ยังได้มีซุมื้อก็ยังเหลืออยู่แต่ก็น้อยลงในบางจุดพอเฮาเว้าดูชี้แจงดูอย่างว่าบ่มีเหล้าบ่มียาบ่เป็นบุญดอกบ่ขาหมูบ่ขางัวบ่ขาข้วยสู้กันกินนี่บ่เป็นบุญดอกบ่มีหมอร้องหมอลำบ่แม่นบุญดอกอันบุญจังซั่นเป็นบุญตามเขาว่า
เป็นบุญกระจอกนอกพุทธศาสนาบุญชนิดนั้นมีความทุกข์เป็นกำไรมีความทุกข์เป็นกำไรมีความทุกข์เดือดร้อนตามมาบ่จบง่ายบ่สิ้นง่ายแถวตำบลดอนแรดเนี่ยอาตมากระเสือว่าโยมเคยเห็นพี่กายอาตมาเทศน์ทั้งฟังนั่นอันนั้นเฮงแต่หมดหลายอยู่ด้วยกอตองหมอลำครูหมู่ฮ้อก็ต้มมวยแม่นบ่มื้องั้นจังซี่นี่หมอลำ300,000พุ่นก็เอาบุญบักคักเด้อเอาก็ได้ไปก็แล้วแต่ว่าบุญที่พระพุทธเจ้าสอนมันเป็นบุญชนิดที่มีความสุขเป็นกำไรอาจสิบ่ต้องลงทุนพอสลึงก็ได้บัดมันมีหยังแหน่บุญที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นบุญในเขตพุทธศาสนาเป็นบุญสงบเย็นแล้วก็มีความสุขเป็นกำไรทานันจะท่านคือการให้การแบ่งการปันโยมให้ออกสมบูรณ์ต้อนรับพี่ในป่าพ่อลุงน่ะบ่าวน่ะสาวลูกเต่าเล่าหลานมาเพาะมาโม่บุญตั้งแต่น้ำเป่าๆน้ำดื่มธรรมดาแก้วหนึ่งต้อนรับกันโยมไม่ออกสมบูรณ์ก็สบายใจเห็นบ่ไหว้กันต้อนรับกันทักทายปราศัยเว้ากันดีๆซ้ำนี่ก็เป็นบุญบุญคือความสุขฟังให้ดีนี่บุญคือความสุขความอิ่มใจความเบิกบานใจแล้วบุญนั้นไม่มีโทษบ่แม่นมวนซื่อๆเด้ต้องบ่มีโทษบ่มีภัยนำในโลกนี้ในโลกหน้าเก็บดอกไม้นะมาแต่ข้างหัวใส่พานยกใส่หัวบูชาพระรัตนตรัยความอิ่มใจก็เกิดนั่นบ่ต้องเสียหยังหลายยิ่งคือตอนเพลเฮาได้ถวายเพลยกสำหรับกับเขาถวายครูบาอาจารย์ได้ไหว้พระได้รับศีลคันเข้าใจตั้งใจดีๆเกิดความสุขเกิดความอิ่มใจตรงนี้คันญาติพี่น้องเพิ่นอยู่ในฐานะที่สิได้เพิ่นก็ได้คันเฮาเฮ็ดถือเฮ็ดแม่นนี่เพิ่นต้องได้คันเฮ็ดบ่ถือบ่แม่นหมด100ล้านพันล้านก็บ่เป็นบุญบ่ได้นำจังว่าทานันจะท่านคือการให้การแบ่งการปันตั้งแต่อามิสทานวัตถุทานข้าวน้ำ3ปลาโภชนาอาหารปัจจัย4ทั้งหมดที่เฮาถวายกับหมู่สงฆ์ก็แล้วแต่อันนี้มันเกิดความสุขขันยิ่งธรรมทานให้ความรู้ให้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตที่เป็นศีลเป็นธรรมเป็นไปเพื่อความถูกต้องดีงามอันนั้นเป็นธรรมทานอานิสงส์ก็ยิ่งใหญ่กว่าเก่าบัดคันเลยไปฮอดอภัยทานล่ะให้อภัยญาติโยมเคยเป็นอยู่ว่าเขาเครียดให้คนเครียดให้หมู่ก็ตามให้เอื้อยให้อ้ายก็ตามให้พี่ให้น้องก็ตามให้ลูกให้หลานเพื่อให้ลูกไผลูกเขยเฮาเครียดเฮาขมกักไว้ในใจนี่มันทุกข์มันอุกมันอังแต่คันเฮารู้จักให้อภัยปั๊บอโหสิปั๊บมันก็คือกับบงหนองบงเสียนเคยตำมือตำตีนตำแข้งตำขาถ้าเอาซ้ำมือนี่ล่ะไปเสียนไม้ไผ่น้ำขอบเตียงขอบหยังมันเตรียมตำมือเข้ามานี่มันก็บ่พอล้มพอตายแต่มันนั่นเดียดอยู่เรื่อยบัดเฮาตัดสินใจบงออกเคลียร์เอาหนามนั่นออกเอาเสียนนั่นออกปั๊บโล่งการให้อภัยก็เป็นจังซั่นฝีจังสิโยมเคยเป็นฝีบ่แต่อาตมาเป็นเด็กน้อยฝีอยู่ก้นอยู่กับโพกโยมไม่ออกเพิ่นกีบักเขียบแหงกับเปลือกบักงิ้วกีจนมันใหม่ดำเอามาผสมกับปูนเคี่ยวหมากเอามาแปะมันดูดจุดปวดแต่มันคือยับออกปืดบ่โดนหัวฝีหลุดปกออกมาเศร้าเจ็บเศร้าปวดทันทีนั่นคือท่านเด้นี่
อามิสทานก็มีประโยชน์บ่น้อยอานิสงส์บ่น้อยอานิสงส์สิเป็นขันเป็นตอนขันเรามันสิยาวโพดเอาง่ายๆจำพื้นฐานเนี่ยซ้ำสิเอาบุญเนาะโยมเนาะคือเมออกเมคั่วเนี่ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือมาจังซี่ล่ะโจมป้าเขาพระน้ำสู้กันกินแล้วบัดกินแล้วสิเอาถ้วยเอาซ้ำไปล้างคันเมคั่วเข้าใจจักน้อยสิเอาบุญเนี่ยเศษอาหารนี่เคลียร์ลงขยะแล้วมีแต่คราบไขมันคราบน้ำแกงเอียงกลางๆที่มันติดอยู่กับถ้วยกับจานจอดแม่คั่วเอาน้ำเทใส่แล้วก็มือลูบในแก้วในวางข้างหลังถ้วยในจานนั่นแล้วก็คิดในใจก่อนสิเทน้ำลงดินให้โยมเอาเก้าอี้โอ้ยน้ำฝั่งทางโน้นเศษอาหารรสชาติอาหารติดอยู่กับน้ำนี่เทลงไปในดินให้ก็นั่งฝั่งโน้นสัตว์อาศัยในดินมันได้กินเด้อพวกขี้ไก่ดักไก่เดือนไก่มันได้กินกินแล้วไก่มันอยู่ดีมีแห้งสุกกายสุกใจเด้อแล้วเทลงไปปุ๊บเนี่ยอาพามแล้วก็ต้องมาทำซ้ำนั่นพระพุทธเจ้าว่าเป็นบุญที่นับประมาณไม่ได้นับสองแค่นี้เด้อโยมเพราะถ้าได้เป็นหยังย่อนได้นี่นับสี่เป็นบุญหลายจนนับประมาณบ่ได้นับห้าซ้ำเฮานับบ่ได้แล้วว่าฝนตกเนี่ยมันจักเม็ดนับเจ็ดแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงแม่น้ำเจ้าพระยาคือน้ำในทะเลเราเด้อเฮานับบ่ได้ว่ามันจักซ่อนจักแก้วจักขวดจักลิตรจักแองจักโพเฮาบ่สามารถจะนับได้เดียวก็พอละเพียงแค่เฮาเทน้ำล้างถ้วยล้างจานลงในดินแต่เจตนาให้พวกเชื้อโรคพวกขี้ไก่เดือนให้มันได้กินซ้ำนี่ก็บุญมหาศาลพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังไล่ขึ้นมาจากสัตว์เดรัจฉาน100เทื่อพันเทื่อก็บ่สู้ให้คนขี้เมาคนบ่มีศีลบ่มีธรรมตีหัวหมาด่าแม่คนเสือท่านให้พวกนี้เทื่อเดียวก็ได้หลายกว่าให้สัตว์เดรัจฉาน100เทื่อพันเทื่อปิ้นตาให้คนบ่มีศีลบ่มีธรรมจังสัน100เทื่อพันเทื่อก็บ่ได้บุญหลายเท่าให้โยมผู้มีศีลหาเทื่อเดียวเทียนมาตั้งเพราะคนมีศีลมีธรรมมันสิเฮ็ดโลกนี่สงบร่มเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์นำกันอีกตรงระหว่างเสาก็ได้ให้คนผู้มีศีลหา100เทื่อพันเทื่อก็บ่ได้บุญหลายเท่าให้ผู้มีศีล8พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาไปจำศีลอยู่วัดในมื้อวันพระวันศีลเฮามีงานปฏิบัติธรรมไปนุ่งขาวห่มขาวนั่นแหละเป็นเนื้อหน้าบุญนั่งเจ้านั่งโจ้ผู้ศีลหาบริสุทธิ์100เทื่อพันเทื่อก็บ่ได้บุญหลายเท่าให้ผู้มีศีล8เทื่อเดียวให้ผู้มีศีล8 100เทื่อพันเทื่อก็บ่ได้บุญหลายเท่ากับให้เน้นน้อยผู้เดียวได้เบิ่นเน้นน้อยศีล10ได้พร้อมกันเอามาเด้อให้เน้นน้อยศีล10 100เทื่อพันเทื่อก็บ่ได้บุญหลายเท่ากับให้พระภิกษุเลยนี่เปิดศีล227เทื่อเดียวอย่าลมพ่อเพิ่นมาก็มาให้ผู้พระภิกษุนี่ศีล227 100เทื่อพันเทื่อก็บ่เกิดบุญหลายเท่ากับให้นักบวชนอกศาสนาที่เขาฝึกฝนอบรมบ่มจิตบ่มใจจนคมราคะความรู้สึกระหว่างเพศไล่ขึ้นมาอีกเป็นเก่าชั้น10ชั้นบนบ่ไล่ดอกแสดงจนฮอดพระพุทธเจ้าจนฮอดสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานให้มันเสียอานิสงส์ก็หลายขึ้นเหมือนกับให้กับคณะสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน100เทื่อพันเทื่อก็บ่ได้บุญหลายเท่ากับเหมือนคนเยอะสร้างวิหารกันแดดกันฝนกันลมสร้างวิหาร100หลังพันหลังก็บ่ได้บุญหลายเท่ากับให้ธรรมะเห็นบ่บัดตัวนี้บ่เสียหยังแล้วเด้บัดบ่สู่ให้ธรรมะเป็นท่านในความรู้ให้ความเข้าใจอย่างว่าให้ธรรมะเป็นท่านก็ได้บุญได้กุศลมาอยู่อันนี้มันเป็นได้บุญได้เกิดความร่ำรวยได้เกิดความงามความดีแต่ว่าบางเทื่อมันก็ยังแบกมุมมันก็ได้ทิ้งนั่นเลยศาลานั่นกูก็สร้างกุฏินี่ก็สร้างโบสถ์ก็สร้างกฐินก็เฮ็ดสู่ปีคันบ่มีกูนี่บ่ว่าทีเดียวเลยบัดเป็นจังได๋บัดดีบ่เดินจงกรมกันหลวงพ่ออย่าเว้ายากเด้บ่เฮ็ดกฐินให้เด้เป็นจังได๋บัดบ่มาก็ได้เด้วัดนี่น่ะครูพระเลยขยับมานี่นิดนึงเพิ่นว่าเพิ่นคักซั่นเด้ให้มีทางเดินจังต้องมาที่อภัยทานฮู้จักให้ธรรมะฮู้จักให้อภัยคือจิตทำจิตให้ว่างทำจิตให้เป็นอิสระเดินจงกรมผลมันก็มีอานิสงส์ต่างกันหลายขึ้นสูงขึ้นได้บาอันนี้คือท่านได้อันที่1ทานันดาสัมมจริยันบุญชนิดที่มีความสุขเป็นกำไรจะพาเดินสัมมะสม่ำเสมอ
ควบคุมอากัปกิริยาคำปากคำเว้าให้เป็นไปโดยสงบเสงี่ยมอันนั้นคือศีล นับห้า สำรวมวาจาใจให้เรียบร้อย เด็กๆได้เด็กๆคนไหนมา ศีลนี่จังมีอานิสงส์หลาย เพราะว่าของมาท่านหลักมากก็ได้ ในเลย โกงมากก็ได้ เสริม ปล้นมากก็ได้ 20นะ ขามากก็ได้ ปรับ50ได้บุญหลาย แต่มันอาจสิบ่บริสุ เดิ ท น ธิ์ จงกรม เห็นบ่ศีลมั นี่ น คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เป็นอุบายออกจากการเบียดเบียน แม่มาหรือเปล่า ตนเองก็บ่เดือดร้อนคันมีศีลเด้อ ยังยาวไป คนอื่นก็บ่เดือดร้อน ยาย เป็นหยัง คุณสีมานั่ง โยมก็เข้าใจอยู่ ข้างใน ศีล ไม่ชีเนี่ย ข้อที่หนึ่งเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการทำสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกร่วง บุญมีมาบุญ เพราะว่าถึงขาเลยแม้แต่เบียดเบียนเขาหักแข้งหักขาหักปีกเขาก็บ่เฮ็ด ไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรม เฮ็ดให้เขาผากพ่อผากแม่ผากลูกก็บ่เฮ็ด มันเป็นทุกข์มันเดือดร้อนถ้าเรามีศีลข้อที่หนึ่งโลกทั้งใบก็สงบบ่มีผู้ใดย้านไปสิทำอันตรายสองทรัพย์ มีกาพุทโธเม ที่ดินที่ดอน พระพุท เงิน ธ ทอง เจ้า แก้วแหวน พึ่งของเรา ของผู้ใดผู้ใดก็หักของผู้ใดก็แพงเขาก็คือเฮาก็คือเขา ตาธรรมโม ชีวิตและทรัพย์สิน กันบอกข้อที่หนึ่งนิดหน่อยนี่ ทำโมเมนาโถ ร่างกายอย่าว่าแต่มาเข็นมาขาเถอะ ทุกปีก็บ่เอาไปเอามานี่ไม่ออกก็เคยเป็นบ่ วากาสัง หมอสิฉีดยา สังขังนัมมา ป้องกันโรคป้องกันภัยเขาสิฉีดวัคซีนบ่ให้เขาเจ็บเขาป่วยบางเทื่อก็เจ็บบ่ให้เขาฉีด นะโมอันตา ตั้งแต่ไปโรงเรียนนี่ครับว่าหมอสิฉีดยามื้ออื่นหนูว่า อะระหะโต ไปไข้รถแล้วเขาบ่ไปแล้ว สัมพุทธัสสะนะโม นั่นคือชีวิต ตัสสะภะ เขาก็ คะ คือ วะโต เขาทรัพย์สินสมบัติคือกันข้อสา สั ม มมา ลูกหลานผัวเมีย นะ พี่สาวพี่ชาย โมตัสสะ น้องสาวน้องชายผู้ใดก็คือกันผู้ใดก็ฮักผู้ใดก็หวงญาติพี่น้องของเจ้าของสามีภรรยาลูกหลานเจ้าของ อิมัง อิมัง คันเฮาเห็นอกเห็นใจกันจังซี่ กะมะนัง ไอ้ คันบ่ได้แต่งการแต่งงาน ข้าพเจ้า บ่แม่นว่าเฮาฟังตื่นเข้าใจกันเพิ่นๆว่า กรม ศีลข้อที่3นี่ไม่ให้ล่วงเกินสามีภรรยาคนอื่น จริงๆบ่แม่นแต่ผัวเขาเมียเขาเด้ลูกหลานพี่สาวพี่ชายน้องสาวน้องชายคันบ่ทันได้เข้าพิธีแต่งงานสมรส การเดิน พ่อแม่เขาบ่ทันอนุญาต เดินจงกรม เข้าไปล่วงเกินเขากับพิธีข้อนี้มั้ย บัดนี้ เป็นต้นไปเธอ ข้อ2เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ พุทโธเมนะ ที่ยักยอก เจ้าได้เป็นของ ที่ เรา ปล้นเอาลักเอาว่าห้ามลักเดี๋ยวปล้นเอาซะดอกมันสิว่าก็บ่แม่น4เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดเท็จ โปรแรงที่สุดแห่งปีมาถึงแล้วค่ะ นี่คือกางเกงคาที่ขาสั้นตัวเก่งที่ทุก เพราะว่ามันเป็น ไม่มีชาติไหน ที่จะประเสริฐสูงสุดเท่ากับชาตินี้ชีวิตนี้เดี๋ยวนี้ อดีตเราอาจจะเคยเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือเราอาจจะเคยตกนรกหมกไหม้ที่ผ่านมา อันนั้นก็ผ่านไปแล้ว อนาคตก็ไม่สามารถที่จะวาดหวังคาดหมายเอาไว้ได้ แต่ปัจจุบันนี้ชาตินี้เดี๋ยวนี้เกิดมาพบศาสนาของพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้ชาตินี้ตาไม่บอดหูไม่หนวกกายไม่วิปริตจิตไม่วิปลาสไม่ควรทอดทิ้งคุณค่าแห่งชีวิตที่ไหนมีธรรมอันไพบูรณ์ผู้มีศีลมีธรรมไปรวมกันนั่นแหละโลกก็สีอ่านได้ตรงนั้น ไม่ต้องรอหลังจากตายแล้วไม่ต้องปรารถนาเราสามารถสร้างโลกภาษีอริยเมตไตรขึ้นมาได้สีแปลว่าความสวยงามอาริยะแปลว่ารุ่งเรืองจำเริญอารยะอาริยะถ้าว่าภาษาสันสกฤตก็ว่าอารยะถ้าบาลีว่าอริยะสีแปลว่าความสวยงามอารยะแปลว่าความรุ่งเรืองจำเริญเมตยะแปลว่ามิตรภาพและเมตตาธรรมสีอาริยะเมตไตรก็แปลว่าความสวยงามรุ่งเรืองจำเริญด้วยอำนาจแห่งมิตรภาพและเมตตาธรรม
เราอยู่ด้วยกันมีแต่ความรักมีแต่มิตรภาพมีแต่เมตตาธรรมไม่ว่าจะอยู่เมืองใต้เมืองเหนือไม่ว่าจะอยู่ภาคกลางภาคอีสานเสมือนหนึ่งเครือญาติอันเดียวกันโลกพระศรีอานจึงบอกว่าแผ่นดินราบเป็นหน้ากลองน้ำเต็มเปี่ยมฝั่งจนไม่รู้จะไหลไปทางไหนเลยไหลไปขึ้นบังลงบ้างในห้วยลำห้วยลำเดียวไหลขึ้นไปทางหนึ่งไหลลงไปทางหนึ่งเพราะแผ่นดินราบนั่นเป็นความหมายทางวัตถุเปรียบเทียบทางจิตใจเรียกว่าปุคลาธิฐานเอาบุคคลมาเป็นที่ตั้งเอาวัตถุมาเป็นที่ตั้งเป็น physical way of speaking เป็นการพูดทางวัตถุแต่ความจริงนั้นหมายถึงจิตใจทุกคนจะราบเรียบด้วยความเมตตาปราณีไม่คิดจะเอาเปรียบเอารัดกันในโลกพระศรีอานจึงบอกว่าทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีนายทุนกรรมกรไม่มีข้าศึกศัตรูเรามาอยู่ด้วยกันนี่หลายๆคนเป็นพันๆ2,000 คนไม่มีข้าศึกไม่มีศัตรูมีแต่ญาติมีแต่พี่น้องมีแต่คนร่วมสมัครสมานสามัคคีในกัลยาณธรรมก็ไม่ผิดกันกับโลกพระศรีอานไม่ต้องรอคอยไปไกลมันเป็นลักษณะบอกให้จิตใจราบเรียบไหลขึ้นข้างหนึ่งไหลลงข้างหนึ่งคือจิตใจนั้นเต็มไปด้วยอาการที่จะให้ถึงแม้จะรับมาก็ให้เอาไปให้อภัยกันยินยอมกันให้ความเมตตาปราณีให้ความรักแล้วก็รับเอาความเมตตาปราณีจากกันในโลกพระศรีอานยังบอกว่าฝนตกทุก15 วันตกก็ตกในเวลากลางคืนเท่านั้นฝนตกหนักก็ตกแต่กลางคืนบ่อนตกดังเว้นเปียกห้ำห้วยนาปรึกษาเสี่ยวเคี้ยวง่ามอ่อนอ้อน15 มื้อฝนเทงเล็งลงความหมาย15 วันเรามีศีลอุโบสถอยู่ในใจตกกลางคืนนั้นหมายความว่าเมตตาปราณีจะหลั่งไหลออกมาอย่าเมื่ออัสดงคตของกิเลสเหมือนเวลากลางคืนกลางคืนก็คือกิเลสมันได้หลับลงความมืดของกลางคืนนั้นมันหลับลงไปก็มีแต่ความเมตตาปราณีหลั่งไหลออกมาจากจิตใจอันเปี่ยมล้นไปด้วยสมาธิธรรมยามใดจิตใจเราสงบเหมือนเวลากลางคืนที่มันสงบยามนั้นมีความเมตตาปราณีแม้แต่เสียงนกเสียงกาก็น่าจะได้ยินได้ฟังลักษณะเช่นนี้มันเป็นบุญเป็นวาสนาของเราปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้สังคมนี้คณะนี้หมู่นี้หายากเวลาจะมีในวันหน้าในชาติหน้าก็ยังไกลก่อนนู้นย้อนไปสู่อดีต ก็ยังผ่านมาแล้วเราไม่ได้คิดถึงมันเองมันอาจจะเป็นไปอย่างนี้ไม่ได้หรืออาจจะเป็นมาแล้วถ้าเราคิดได้อย่างนี้เราก็ไม่ประมาทนะว่าไม่มีชาติหน้าชาติไหนที่จะประเสริฐเท่ากับชาตินี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ที่เราจะต้องกระทำสิ่งที่ดีที่งามในทางพระพุทธศาสนานี้ท่านจำแนกสิ่งที่ทำได้ยากไว้3 ประการมีนักบวชนอกศาสนาชื่อชัมพุขาทกะไปถามพระสารีบุตรว่าท่านสารีบุตรผู้เจริญอะไรคือสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในโลกนี้ท่านก็บอกว่าการบวชนั้นมันยากบวชชีก็ยากอย่างชีคือมันยากที่กิเลสมันไม่ชอบถ้ากิเลสมันพอใจมันก็กลายเป็นเรื่องไม่ยากแล้วบวชพระบวชเนรดูสิทุกวันนี้วัดกำลังจะร้างลงบางแห่งวัดวาอารามใหญ่โตมีพระองค์เดียววัดร้างมากขึ้นเพราะคนไม่อยากจะบวชเพราะว่าการบวชนั้นมันยากวัดวาอารามทุกวันนี้จะเหมือนกับรังมดแดงร้างที่ไม่มีตัวมดแดงบางทีก็มีตัว2 ตัวคนโบราณภาคอีสานเคยพูดเป็นปริศนาเอาไว้หั่งมดแดงห่างมีแต่หั่งบ่มีแม่มี
แต่เจียห่อหุ่มไปหมดแดงนั่นอยู่ใสเดเนาะไปเห็นแต่วัดแต่ไม่มีตัวผู้ที่อยู่ในวัดบางทีก็มีองค์หนึ่งสององค์เห็นผ้าเหลืองๆเหมือนมดแดงนี่นะวันจะล้างไปเพราะว่าการบวชมันยากคนไม่อยากบวชทีนี้พวกเราก็ได้ทำสิ่งที่ยากแล้วบวชเป็นพระเป็นเนรบวชเป็นแม่ชีพ่อขาวแม่ชีบวชชั่วคราวก็ถือว่าทำสิ่งที่ทำได้ยากบวช5 วัน7 วันนี่ทำได้ยากบางคนก็ได้วันเดียวบางคนตั้งใจอย่างที่สุดได้2 วันไม่ไหวยากตายทุกข์เหลือเกินบวชแต่นี่ยังมีอีกสิ่งที่ยากกว่านั้นชัมพุขาทกะถามต่อว่ายากกว่าบวชมีไหมมีคืออะไรคือการพอใจยินดีในการบวชบางคนเขาข่มใจบวชตามประเพณีบวชแล้วไม่พอใจไม่ยินดีแต่อดทนพอให้มันหมดวันหมดเดือนไปหมดคอร์สหมดเทอมไปบางคนไม่พอใจไม่ยินดีแต่บวชตามใจปรารถนาของพ่อของแม่แต่พอบวชแล้วเกิดความยินดีเกิดศรัทธาทีหลังแล้วก็บวชไปเรื่อยๆอย่างนั้นเรียกว่ามีบุญเก่าที่สั่งสมไว้บุญใหม่ได้เพิ่มเติมการยินดีการพอใจในการบวชคือไม่อยากสึกนั้นน่ะยากยิ่งกว่าการข่มใจมาบวชใหม่ๆพวกเรามานี่บางคนตั้งใจจะเอา7 วันพอมาบวชแล้วประพฤติปฏิบัติธรรมเห็นว่าเป็นเรื่องทนทุกข์ทรมานพาตื่นดึกลุกเช้าฉันข้าวกินข้าวสายๆตามมีตามเกิดอดทนต่อความเรียกร้องต้องการของกิเลสตัณหาตนเองไม่ได้ก็หาเรื่องหาเหตุหาผลขอลากลับบ้านกลับช่องทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่เป็นที่จิตใจเขาอยากจะเป็นอย่างนั้นเขาตั้งใจมาจริงๆแต่ไม่รู้เท่าทันกิเลสตัณหามายาสาไถของมันเป็นอย่างนั้นจึงเรียกว่าการพอใจยินดีในการบวชไปเรื่อยๆยากยิ่งกว่าการบวชที่ข่มใจให้บวชครั้งแรกทีนี้บวชไปเรื่อยๆไปนานๆนะบางคนไม่รู้สึกลำบากพอใจอยู่แต่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรบวชจนเฒ่าตายก็มีไม่ได้ปฏิบัติธรรมถ้าจะให้สึกท่านก็ไม่เอาแต่ท่านพอใจบวชเพราะว่าบวชแล้วได้อยู่ดีกินดีอย่างนี้ก็มีชัมพุขาทกะก็ถามต่อว่ายากยิ่งกว่าการยินดีการพอใจในบวชนี้มีอีกไหมพระสารีบุตรบอกว่ามียากยิ่งกว่าการพอใจยินดีในการบวชนั้นมีแน่ถ้าพอใจยินดีในการบวชนั้นยังไม่ดีพอหรอกมันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ยากกว่าถ้าทำสิ่งที่ยากกว่าได้ทั้ง3 อันมันก็สมบูรณ์คืออะไรคือการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมซื่อตรงต่อธรรมอันนี้ยากกว่าการบวชนานๆพูดถึงตรงนี้ท่านทั้งหลายอาจจะพอนึกออกขออภัยนะบางท่านอาจจะบวชตั้งแต่เป็นเนรจนเป็นเจ้าคุณนะอาจจะไม่เคยตื่นมานั่งสมาธิตั้งแต่ตี 2จนสว่างฉันข้าวเวลาเดียวตอนบ่ายตอน4 โมง 5 โมงอาจจะไม่เคยปฏิบัติธรรมเท่ากับโยมมาบวชชีพรามนี้เลยก็มีนะเจ้าคุณบางองค์นะแต่ท่านก็อยู่ของท่านได้เพราะว่าไม่ได้ทำอย่างนี้มันสบายถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาเกณฑ์หรือบังคับมาด้วยให้มาทำอย่างนี้ ดีไม่ดีอาจจะไม่ถึง7 วันบวชมาแต่น้อยจนแก่ไม่เคยลำบากมานี่อาจจะลาสิกขาบทไปเลยก็ได้แม้ถ้าบวชลำบากอย่างนี้ลาซะก่อนพวกเรามาทำทีเดียวพร้อมกันเลย3 อันว่าการบวชยากเราก็บวชแล้วการพอใจยินดีในการบวชยากยิ่งกว่านั้นเราก็ข่มใจฝืนใจยินดีการประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งลำบากกว่านั้นเพราะต้องไปทวนกระแสกิเลสตัณหา
มันก็เลยลำบากขึ้นกว่าเก่าเราก็ได้ทำการบวชของท่านทั้งหลายชั่วระยะสั้นๆอาตมาว่าได้กำไรเป็นการบวชที่มีผลเป็นการบวชที่ไม่ต่ำทรามเป็นการบวชที่มีกำไรการที่เราบริโภคข้าวน้ำโภชนะอาหารของชนทั้งหลายเหล่าใดการกระทำของชนทั้งหลายเหล่านั้นกับพวกเราทั้งหลายจะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ดังที่พระพุทธเจ้าของเราท่านสอนอาตมาลุกจากนี่ไปเมื่อกี้ไปตรวจดูไปทางโรงครัวก็เต็มที่เขาเหนื่อยหนักทำเพื่อเลี้ยงพวกเราเนี่ยไปดูที่ห้องเทปสามเณร2 รูปหัวซุกเข้าไปใต้โต๊ะหลับอีกรูปหนึ่งซุกเข้าไปใต้ตู้หลับอีก3 รูปพระจังทำงานอยู่ไม่ทันเพื่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นแล้วสังเกตดูอดทนเอาหน่อยนะพวกเราต้องอดต้องทนช่วยกันรักษาช่วยกันเข็นกงล้อแห่งธรรมรักษาศาสนาของพระพุทธเจ้ามีเหนื่อยบ้างมีลำบากบ้างมีสบายบ้างก็ถามกันต่อไปว่าทำไมมันจึงยากทั้ง3 อันนี้ท่านก็มีคำตอบต่อไปว่าตามธรรมดาบุคคลในโลกนี้มีอยู่4 จำพวกแรกจำพวกไม่พัฒนาเรียกว่าพวกอนุโสตคามีลอยไปตามกระแสของความคุ้นคิดปรารถนาของกิเลสตัณหาทำอะไรก็ทำตามใจอยากตามใจของอำนาจกิเลสตัณหาพวกนี้มีมากในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าพวกที่ยังไม่ได้พัฒนาต่อมาพวกที่2พวกที่พัฒนาตนเริ่มจะยากแต่ก็อดทนพวกนี้จึงปฏิโสตคามีทวนกระแสของกิเลสตัณหาไม่ตามใจมันอยากไม่ทำอะไรตามชอบใจแต่จะทำตามที่มันชอบทำที่มันถูกต้องดีงามไม่อยากลุกก็ต้องลุกไม่อยากเพี้ยนก็ต้องเพี้ยนอย่างพวกเราในขณะนี้เรียกว่าปฏิโสตคามีบุคคลผู้ทวนกระแสของกิเลสตัณหาถ้าตามใจมันก็ไหลลงไปข้างล่างตามอารมณ์แห่งรูปเสียงกลิ่นรสตามขบวนหน้าไหลลงตามหอมบอนไหลกอดขึ้นเบี้ยนเกี่ยวสู่ดอยจิตใจเราก็ไหลไปตามอารมณ์ที่ชอบแต่นี้เราไม่ทำตามมันก็เลยทวนกระแสเมื่อทวนไปอีกหน่อยมันก็ชินครั้งแรกรู้สึกลำบากยกตัวอย่างง่ายๆเอาอาตมานี่เป็นตัวอย่างก็ได้อาตมานี่ขาหักนะ2 ข้างนี่นั่งได้อยู่นานๆ3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงไม่ต้องพลิกก็ได้อยู่แต่ก่อนที่จะมาถึงนี่มันทวนกระแสมันต้องฝึกขาข้างนี้มันก็หักข้างซ้ายหักตั้งแต่เป็นเด็กๆตกเถียงนาก็ขาหักข้างขวาโตมาแล้วรถคว่ำสะพานหักขาหักปีที่มิตรชัยบัญชาตกเครื่องบินตายอยู่โรงพยาบาลเดียวกันโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชาหมอเขามาถามตัดขาทุกวันเราก็เสียดายขาของเราในขณะที่เขาชุลมุนเอามิตรชัยบัญชาเข้าไปโรงพยาบาลสมเด็จอาตมาก็ลักหนีให้เพื่อนมารอรับลักออกจากโรงพยาบาลไปให้หมอเขมรรักษาอยู่ในดงนู่นทางตลาดละเวิงจังหวัดชลบุรีแต่ก่อนขึ้นอำเภอบ้านปึงไปทางนู่นไปเอาเลื่อยตัดปูนพลาสเตอร์ออกรักษาด้วยน้ำมันกระดูกที่มันหักนี่ก็ต่อกันกับเป็นขาเหมือนขากบพอมาบวชนี่มันเจ็บมันปวดเวลานั่งพับเพียบฉันข้าวก็จะอิ่มได้ต้องพลิก4 หน 5 หน
เราก็ฝืนปฏิโสตคามีทวนกระแสมันฝึกไปจนนานๆเข้าก็ชินนั่งสมาธิไม่ถึง20 นาที10 นาทีก็ต้องพลิกนานๆเข้าก็ต้องถามว่าพลิกไปทำไมพลิกไปนี่มันปวดอีกทำยังไงก็พลิกอีกถ้ามันพลิกอีกแล้วมันปวดอีกทำยังไงก็พลิกอีกก็เลยได้ความคิดขึ้นมาอันหนึ่งว่าพลิกหัวมันยังหลายเถื่อแท้แล้วถ้าพลิกเถื่อเดียวรถเป็นอย่างไรสักพลิกไปเถื่อใดก็จะปวดตัวคือเก่าฟาดปวดไปนี่มันจะเป็นอะไรมันชามันมึนเราฟื้นอย่างนี้เรียกว่าปฏิโสตคามีทวนกระแสนานๆเข้าชินเดี๋ยวนี้ก็นั่งได้เหมือนคนขาดีๆอยู่การฝึกการฝนอบรมตนนั้นจะต้องทวนกระแสของกิเลสตัณหาสุดท้ายเรามาศึกษาธรรมะนี่แหละมันอายจะสูบบุหรี่ม้วนหนึ่งมันก็อายตนเองโอ้ยหนาจังสิซ้ำกอกยาเลี้ยวเห็นอยู่ถิ่มบ่ได้เจ้าสิไปเห็นหยังจะไปละทำอะไรที่มันละเอียดไม่มีตนมีตัวมันก็อายนานๆเข้ามันก็เลิกไม่ต้องลดอีกเลยพวกเขาไปออกนู่นทำกระบอกเรามันนึกต่อไปว่าเวลาเราสูบเราไม่ได้ไปสูบอยู่ทำกระบอกมันเลิกนี่จะไปเลิกทำกระบอกสูบอยู่ใส่ก็เลิกง้อมอยู่หันเป็นอย่างว่าสักไม่ดีก็ให้มันตายไม่ตายก็ให้มันดีไปเลยเลิกก็ทวนกระแสนี่นานๆเข้ามันก็ชินอย่างนี้แหละที่พระพุทธเจ้าท่านจัดประเภทว่าปฏิโสตคามีปุคโลบุคคลผู้ทวนกระแสอย่างพวกเรามานี่มีแต่ทวนกระแสกันทั้งนั้นเลยบางคนทวนไม่ไหวนอนเกินนั่งสมาธินอนแต่บางคนสู้เหลือเกินทวนเหลือเกินนั่งหลับนั่งงกน่ารักที่น่ารักเข้าไปอีกก็ยังมีอาตมาเดินไปเห็นหัวซบลงไปในตักกันโอ้ยจะเป็นหักเป็นแท่งกันยังวะให้คอยนอนในเด้อเพิ่นจะว่าเปลี่ยนกันบ่ก็คอยตื่นแล้วเจ้าจะนอนตักคอยจะว่าบ่ก็ไม่ไงบ้านเลยเนาะจะมาหักแท่งกันดีแค่โอ้เป็นหักหลายกูอยู่กันดีเว้ยเอาอันปันน่ะเนาะกิเลสก็สิย่อมแน่แล้วแต่วันนี้รู้สึกเก่งขึ้นมาทั้งมากเลยเมื่อทวนกระแสมาเรื่อยๆกระแสก็อ่อนลงความปรารถนาความต้องการของกิเลสตัณหานี่อ่อนลงพลังแห่งศีลแห่งธรรมกำลังแห่งจิตแห่งใจก็กล้าแข็งขึ้นอินทรีย์กล้าขึ้นศรัทธากล้าขึ้นวิริยะกล้าขึ้นสติสมาธิปัญญาเข้มแข็งขึ้นพละห้านี่เข้มแข็งขึ้นพวกอกุศลธรรมก็อ่อนตัวลงการทวนกระแสก็รู้สึกจะง่ายตื่นขึ้นมาก็เห็นว่ามันง่วงก็คิดต่อไปว่าหลังจากเราล้างหน้าล้างตาดีๆนั่งไปหน่อยมันก็คงหายมันจะง่วงช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อตอนตื่นขึ้นมาใหม่ๆเราก็ล้างหน้าล้างตานั่งในอากาศที่มันถ่ายเทถ้าอยู่ในห้องมันอุ่นๆมันก็จะหลับถ้ามันจะอุ่นนั่นก็เอาหมวกอะไรออกจากหัวให้มันมีส่วนหนาวบ้างตอนนั้นมันก็จะสดชื่นขึ้นตอนใหม่ๆนี่แหละมันยังไม่ได้น้ำเท่าไหร่เมื่อทวนกระแสไปกลายเป็นความเคยชินทำดีก็ทำได้ง่ายเว้นความชั่วก็เว้นง่ายๆมันชินเสียแล้วมาถึงตรงนี้ท่านเรียกว่าทิตัตโตผู้ตั้งมั่นไปแล้วไม่ต้องทวนจะตื่นดึกแค่ไหนจะทำดีอย่างไรเราทำได้ไม่เห็นจะรู้สึกว่าฝืนข้อวัดปฏิบัติคำสั่งสอนของพุทธเจ้าแต่ก่อนเห็นว่าพลุงพลังมีแต่ความผิดแต่มาถึงทิตัตโตรู้สึกว่าเป็นธรรมดาจะมีกี่ข้อก็เป็นธรรมดาจะสอนยังไงก็ทำได้ตามที่ท่านบอกแม้จะไม่บรรลุผลแต่การกระทำเราทำได้ไม่รู้วิสัยนั่นเป็นทิตัตโตผู้ตั้งมั่นไม่ได้ทวนกระแสมากมายนักเพราะกระแสของกิเลสได้อ่อนแรงลงแล้วนี่ 3-4 วันเราจะเห็นตัวของเราเองนี่แหละอย่ายอมสังเกตดูจิตใจตัวเองมันคงจะเก่งกว่าวันแรก2 วันมาแล้วนะ
บางคนอาจจะรู้สึกแปลกมันทวนมามากแล้วมันก็เกิดความตั้งมั่นขึ้นเข้าวันที่3ที่4นี่มันจะถึงชีตัดโตถึงอาการตั้งมั่นกายก็คล่องเบาจิตใจก็เบาความกระวนกระวายความพุ่งพล่านอยู่ของจิตนี่ก็ได้สงบระงับลงเพราะเราทวนกระแสมานานหลังจากทวนกระแสมาถึงการตั้งมั่นธรรมดาแล้วทำความเพียรเร่งต่อไปอีกหน่อยก็จะถึงที่เบาใจพระพุทธเจ้าท่านเปรียบโลกวัฏสงสารของเราเนี่ยเหมือนห้วงน้ำใหญ่สากรมหาสมุทรเราทั้งหลายก็ต่างกำลังรอยคออยู่กลางมหาสมุทรไม่รู้จะจมตายเมื่อไหร่ไม่รู้จะมีปลามีจระเข้มีปลาร้ายสัตว์ร้ายในทะเลมากินจมตายเมื่อไหร่ลอยฟ้องกันอยู่ไม่รู้จักทิศเหนือทิศใต้ไม่รู้จะไปทางไหนแต่ก็ลอยกันฝักไฟอยู่ตรงนี้แหละทีนี้บังเอิญได้ยินเสียงเรียกหรือมองเห็นฝั่งลิบๆเราก็จะมุ่งหน้าไปทางนั้นถ้าหากยังไม่ตายในทะเลนี่เปรียบในทะเลนะถ้ามองเห็นฝั่งนั้นแสดงว่าเหมือนเรากำลังมองเห็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นพอเชื่อในใจว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามีโดยเปรียบโดยเทียบเอาว่าเมื่อวานมีพรุ่งนี้มีถ้าหากชาติหน้าไม่มีเราก็ควรจะปฏิเสธพรุ่งนี้ด้วยถ้ามันคิดไปอย่างนี้นะมันสโลว์เองอย่างนี้นะแต่ในความรู้สึกเรามีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้มีแน่นอนอยู่ไหนพรุ่งนี้ยังไม่มาถึงแต่คุ้นเคยวันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานก็มีแน่เพราะผ่านมาแล้วถึงแม้ว่าเราไม่สามารถเรียกร้องเอาเมื่อวานคืนมาวางไว้เฉพาะหน้าได้เมื่อวานก็ต้องมีทั้งที่มันผ่านไปเอาคืนมาไม่ได้เปรียบเมื่อวานเหมือนชาติก่อนเปรียบวันนี้เหมือนชาตินี้เปรียบพรุ่งนี้เหมือนชาติหน้าซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราพอจะมองเห็นอยู่ถ้าสรุปวางใจลงจากนี้เกิดความอายชั่วกลัวบาปขึ้นมาพยายามเว้นชั่วขึ้นมาพยายามสั่งสมสัมภารธรรมคุณงามความดีขึ้นนั่นพระพุทธเจ้าว่าเขาเริ่มมองเห็นฝั่งแล้วเขาจะไม่ลอยไปตามกระแสคลื่นออกนอกฝั่งไปห่างต่อไปเขาก็จะพยายามตะเกียกตะกายแหวกว่ายเข้าไปหาฝั่งเมื่อได้ตีนเขาจดลงไปในพื้นดินทั้งที่น้ำจังมีอยู่เต็มแต่ตีนถึงดินแล้วถึงที่ตื้นหน่อยจนตีนถึงดินเมื่อนั้นท่านเปรียบบุคคลนั้นได้สมาทานโสตปฏิยังขะธรรมศรัทธามั่นใจศีลควบคุมใจตนเองได้เป็นปกติจาคะสามารถปลดปล่อยอารมณ์ที่มันจะก่อให้เกิดโทษเกิดทุกข์อย่างรุนแรงให้ตนเองต้องตกต่ำซ้ำร้ายลงไปอีกหลังจากนั้นก็มีปัญญามองเห็นเหตุผลความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์อย่างหยาบลงไปสู่อย่างกลางไปหาอย่างละเอียดจนไม่เถียงกระแสไม่เถียงกระแสของธรรมชาติคนธรรมชาติทำ4ประการนี้ท่านเรียกว่าโสตปฏิยังฆะองค์คุณแห่งผู้เข้าถึงกระแสแห่งอริยญาณธรรมกระแสแห่งความดับทุกข์กระแสแห่งพระนิพพานหรือเรียกว่าโสดาบันโสตะนั้นแปลว่ากระแสอาปันนะแปลว่าเข้าถึงโสตาปันนาโสตาปันโนผู้เข้าถึงกระแสพอมาพูดเป็นภาษาไทยก็พูดว่าโสดาบันยังไม่แปลอยู่ดีๆเพียงแต่ตัดหางปอปลาออกเท่านั้นความจริงโสตาปันโนผู้เข้าถึงกระแสพวกเราเรียกว่าโสดาบันถ้าแปลเป็นภาษาฝรั่งจะเห็นภาพชัดเขาว่า stream enter ผู้เข้าถึงกระแสภาษาไทยเราเนี่ยมีหลายคำที่เราไม่แปลทับศัพท์ยังไม่พออีกดัดแปลงตัดหางปอปลาออกไปอีกตีนถึงดิน
แม้น้ำยังจะลึกอยู่เพียงคอหรือว่าแค่คอแค่หูท่วมหัวก็ตามแต่ก็ถึงดินประโยชน์นั้นก็เกิดความมั่นใจได้แล้วแน่นอนเขาจะไม่หลงไปในทะเลอีกเขาจะต้องมุ่งไปข้างหน้าทีนี้ถ้าเขาเดินขึ้นมาได้เพียงแค่อกแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงแค่อกนี้นั่นก็เปรียบเสมือนเราเข้าถึงสกิทาคามีราคะโทสะโมหะได้เบาบางลงแล้วความเป็นโสดาบันนั้นยังมากอยู่ราคะโทสะโมหะยังมีความผิดพลาดที่จะทำได้ที่จะเวียนว่ายคืนมาเกิดในโลกนี้ได้ถึง7 ครั้งแต่ไม่ถึงครั้งที่8นะเตภวังอธรรมมาที่ยังติจะเกิดได้อีกก็ไม่ถึง8 ภพคือได้ถึง7 ครั้งแต่พอมาถึงขั้นนี้สกิทาคามีมาสู่โลกนี้เพียงครั้งเดียวและห้อยหาอารมณ์อันจะก่อให้เกิดโทษทุกข์ได้เพียงครั้งเดียวสติสกัดกั้นทันสลัดทิ้งเบาไปเพราะว่ามันจางหายลงเหมือนลอยคออยู่ในทะเลช่วงนี้ขึ้นมาแค่อกแบบเดินขึ้นไปอีกทีนี้น้ำมันก็ลดลงเหลือเพียงแค่เอวแค่เข่าตรงนี้ก็ถึงอนาคามีไม่กลับคืนมาอีกแล้วพอขึ้นถึงฝั่งนั่งอยู่ในความปลอดภัยฝุ่นพึ่งแดดเปลี่ยนเสื้อผ้าตากไว้อย่างนี้ท่านเปรียบถึงพระอรหันต์ตินโนปาระหะโตข้ามพ้นถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวนี้พวกเราอยู่ในภาวะของพวกปฏิโสตคามีทวนกระแสมองหาฝั่งท่านเปรียบวัฏสงสารนี้ให้เราได้เห็นภาพได้ง่ายสัตว์โลกทั้งหลายก็ว่ายลอยคออยู่ในทะเลทีนี้ถ้าเปรียบบนบกคนทางภาคอีสานนี่ท่านมักจะมองบนบกเพราะว่ามันไกลห่างทะเลถ้าลงไปทางปักใต้บ้านเรานู่นก็จะมักจะเปรียบวัฏสงสารเหมือนทะเลเพราะว่าอยู่กับทะเลสูตรที่ว่าด้วยสมุทรสูตรนี่เยอะในพระไตรปิฎกเปรียบเทียบมหาสมุทรเหมือนตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่มีที่จบที่จะต้องไปพบกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสจิตเราจะต้องลอยฟ้อนไปตามกระแสอันนี้ท่านเรียกว่าทะเลสมุทรแต่ในทางอีสานนี้ก็เรียนพระไตรปิฎกก็มองมาทางบนบกเท่าที่อาตมาสังเกตนะคนอีสานเปรียบเทียบวัฏสงสารเหมือนอยู่ในป่าดงพงไพรเราทั้งหลายที่เดินขวักไขว่แสวงหาทางพวกหลงทางเดินบนป่าเวียนมาจะตกเหวตกห้วยตายตรงไหนก็ไม่รู้สัตว์ร้ายกว่าเยอะเข้านี่มั่วเมาตนไพ่สนแสนสังอาศัยผู้เพิ่นหูขานเอิญกูเอาลังคนมั่วเมาดนเดินไปทั้งตาบอดอาศัยผู้เพิ่นหูจูงเขาใส่ทางพ่อได้เห็นกระบวนเบื้องทางสิลงหาหอมแต่ใครดีพ่อได้หูบนเบื้องทางเลี้ยวบนสิไปเปรียบเหมือนคนตาบอดที่มืดบอดไม่รู้จักทิศทางต้องอาศัยคนจูงจึงบอกว่าอาศัยผู้เพิ่นหูจูงเขาใส่ทางทีนี้ตาไม่บอดแต่ก็หลงทางตะวันตกตะวันออกอยู่ไหนไม่รู้วนไปเวียนมาในป่าดิบดงดำอาศัยเสียงเสียงเรียกของผู้หวังดีตาก็เห็นหมดหมู่ไม้หูก็ได้ยินหมดทุกเสียงสัตว์สาวาสิ่งต่างๆแต่ยังไม่ได้เห็นเส้นทางอันชัดเจนยังไม่ได้ยินเสียงเรียกเสียงกู่เสียงของผู้ที่อยู่บนสถานที่ที่ปลอดภัยแล้ววันดีคืนดีได้ยินเสียงกู่เรียกอยู่บนยอดเขาสูงหรืออยู่บนถนนเส้นใหญ่เสียงเรียกขานเรียกออกมาทางนี้นะหนทางอยู่ตรงนี้นะคนที่รู้สึกว่าตนเองหลงทางก็จะรีบตามเสียงนั้นไปตามเสียงนั้นก็มาถึงเส้นทางอันปลอดภัยถนนเส้นใหญ่ซุปเปอร์ไฮเวย์ผู้ที่เรียกนั้นไม่จำเป็นจะต้องตามส่องตามบอก
เมื่อมาถนนแล้วเราก็ไม่พอใจยินดีที่จะหลงเข้าไปในป่าอีกเพราะเข็ดหลาบแล้วเราจะเดินของเราไปเองตามถนนเส้นนั้นอาจจะมีบ้านคนมีที่ให้เราพักพาอาศัยกินน้ำกินข้าวพวกเรานี่ก็พอๆกันบางคนมานิเพนิระบาดนะมาเหมือนมาตามเสียงเอิ้นเสียงกู่ฟังเสียงเทปฟังอะไรก็มาถึงนี่อยู่มา3 วัน 4 วันเป็นยังไงพอจะเห็นทางบ้างไหมพอจะเห็นเส้นทางที่จะไม่ให้หลงทางบ้างไหมพอมาถึงนี่มาที่นี่ก็ไม่มีอะไรให้เหรียญอันหนึ่งก็ไม่มีตะกรุดผ้าประเกียดไม่มีทั้งนั้นเป่ากระหม่อมเสกกระบาลอะไรไม่มีทั้งนั้นก็คงจะมีแต่แจกของส่องตะเกียงพูดให้ท่านทั้งหลายฟังพาท่านทั้งหลายทำพูดให้ฟังทำให้ดูก็มาอยู่ร่วมกันให้มันเห็นตื่นเช้ามาก็มานั่งปกแล้วก็มาปลุกเสกนี่กำลังปลุกกำลังเสกให้ตื่นนี่พระพุทธเจ้าว่าผู้ที่ได้ยินเสียงกู่เรียกสำนวนของท่านนะท่านเรียกว่าสุตตวาอาริยสาวโกอาริยสาวกผู้ได้ยินเสียงกู่เรียกแห่งอารยธรรมอาริยสาวกผู้ได้สดับอาตมาแปลเอาเองดอกว่าได้ยินเสียงเรียกเสียงเอื้อนในพระไตรปิฎกบอกว่าสุตตวาอาริยสาวโกอาริยสาวกผู้ได้สดับถ้าฟังอย่างนี้มันยังไงโยมสดับก็สดับมาทั้งนั้นแหละไม่รู้สดับอะไรบ้างแต่ขอแปลว่าผู้ได้ยินเสียงเอิ้นผู้ได้ยินเสียงกู่ผู้ได้ยินเสียงเรียกเสียงเรียกเพื่อจะให้เราเนี่ยเข้าถึงเส้นทางมรรควิถีแห่งชีวิตในอริยมรรคมีองค์8เรียกมาแล้วยังไม่พอเลยตุ้งไอ้ระฆังขึ้นตุ้งบ่มากก็เอิ้นมาเด้อแม่ใหญ่มาเด้อพ่อใหญ่ขี่ข้างกระปุกเราเนี่ยเอิ้นบางคนเอิ้นก็บ่ได้ยินแต่มาหอดนี่นอนกดต่องหมอกก่อนเนี่ยอาตมาไปเที่ยวเดินดูเห็นแล้วก็อีดูตะสานเอิ้นบ่ลุกปุ๊กบ่ตื่นถ้าเป็นงัวเป็นควายก็เรียกว่าพันยศแบบหนึ่งเอาใส่ไถใส่เกียนบ่แล่นเพิ่นนอนผู้ใดเคยเฮ็ดไห้เฮ็ดนาเคยฝึกงัวใส่เกียนฝึกควายใส่ไถมันมีบางตัวที่พยศอีกแบบไม่วิ่งนอนลงกลางนาเลยตีก็บลุกมื่นตาแม่คนหลังเธอจนได้เอามาพลิกอูดเอาน้ำประแดกพดใส่ตาก็มีลูกได้วันนี้แลนจะไหนไว้อันนี้ก็คงจะเหมือนกันแต่ก็มีไม่มากหรอกน้อยๆด้วยเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอันว่าพวกเรานี้ได้ยินเสียงกู่ได้ยินเสียงเอิ้นก็พากันมางัวเมาดนไพ่สนแสนสำอาศัยผู้เพิ่นหูขานเอิ้นกู่เอาพ่อได้เห็นกระบวนเบื้องทางซื้อลงหาหอมพ่อได้หูบอนเบื้องทางเหลี่ยวบอนสินโตนกับไข่ทีภาคอีสานมีแต่ป่ามีแต่โคกมีแต่ดงไม่มีทะเลก็มองกันในแบบนี้พระพุทธเจ้าเองท่านก็สอนคนบนบกท่านก็สอนแบบนี้ยะถาหิปัพพโตเสโลอรัญญสมิงพลหาวันเนตังลุกขาอุปนิสายะวัฏันเตเตวนปติตเทวศีลสัมปันนังสัทธังกุลปุตตังอิทะปัสสมานานุกุพันติเยพวันติปัสยังเตสังเปรียบเหมือนหมู่ไม้ทั้งหลายได้อาศัยขุนเขาศิลาล้วนจึงได้งอกงามขึ้นมาจนได้เป็นต้นไม้ชั้นเจ้าป่าชั้นใดในหมู่มนุษย์อุปนิสายวัฏันติได้เข้าไปอาศัยท่านผู้เจริญตังลุกขาอุปนิสายวัฏันเตเตวนปติตเถวศีลสัมปันนังสัตตังกุลปุตตังอิทังอุปนิสายวัฏันติบุคคลทั้งหลายได้ไปอาศัยบุคคลผู้เป็นหัวหน้าเป็นประธานผู้มีศีลมีศรัทธามีจาคะมีปัญญาปัสมานานุปุพันติเยภวันติวิจักขณาเขาได้พบได้เห็นคุณธรรมการประพฤติการปฏิบัติ
ของท่านผู้นั้นเขาก็ประพฤติปฏิบัติตามจริตวาได้กระทำได้ประพฤติได้ปฏิบัติตามธรรมนั้นและเขาเหล่านั้นก็เจริญขึ้นมาด้วยธรรมอันนั้นเพราะอาศัยผู้แนะนำพร่ำสอนผู้พาประพฤติปฏิบัติเหมือนต้นไม้ทั้งหลายได้อาศัยขุนเขาเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องอาศัยกันจึงจะเจริญถ้าผู้ใดมีคุณธรรมสูงส่งเหมือนกับขุนเขาบังแดดบังลมบังฝนอาศัยความชุ่มชื้นตามเชิงเขาต้นไม้เหล่านั้นก็งอกงามขึ้นมาเราดูตรงนี้สิมันอาศัยกันต้นใหญ่ๆก็เป็นร่มเงาให้ต้นน้อยต้นน้อยๆก็ปกปิดพื้นดินหน้าดินให้มีความชื้นแต่ละกิ่งแต่ละใบร่วงหล่นลงมากลายเป็นปุ๋ยให้แก่กันและกันดุลยภาพของมันก็ทำให้มันงามเราไปในป่าในดงใครไปใส่ปุ๋ยให้มันไม่มีใครใส่ปุ๋ยไม่มีใครรดน้ำต้นไม้ในป่าในดงมันเจริญขึ้นมาโดยอาศัยกันสภาพดุลยภาพของมันพวกเรามาเนี่ย1,000-2,000 กว่าคนนี่เจริญด้วยธรรมโดยการอาศัยกันข่อยอาศัยเจาะอาศัยข่อยถ้าเราจะขี้เกียจจะหลบจะนอนก็เห็นเพื่อนเขานั่งกันอยู่ได้เพื่อนก็คิดเหมือนกันมันก็เลยแอบอิงอาศัยกันจึงบอกว่าอุปนิสายวัฏทันติเข้าไปอาศัยกันอุปนิสายเข้าไปอาศัยวัฏทันติก็เจริญขึ้นมันเป็นอย่างนี้จึงต้องอาศัยหมู่อาศัยคณะเป็นอันว่าเราทั้งหลายได้มาอาศัยกันสั่งสมสัมภารธรรมเราจะเห็นได้ว่าเราจะมีศีลมีธรรมถูกต้องไหมดูได้ที่ความสงบของเราตรงไหนมีความเต็มตรงนั้นก็ยิ่งสงบเต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมเอาบุญเขาเอาบุญชาวบ้านมีด้วยความมหรสพคบมันหนวกหูวุ่นวายไปหมดเสียงดนตรีเสียงขับเสียงลำไปดูคนตามหมู่บ้านมีแต่คนไม่เต็มบาทปั๊มเป๋อฟ้อนตากแดดเพื่อไร้ใครหยดคิดได้อะไรก็พูดตามภาษาคนเมาคนบ้าเขาก็เรียกว่าบุญแต่บุญดังบุญที่เต็มไปด้วยเสียงโกลาหลวุ่นวายบุญที่เต็มไปด้วยคนไม่เต็มบาทปั๊มเป๋อชนิดนั้นท่านเรียกว่ายังไม่เต็มเป็นบุญที่ไม่เต็มเหมือนน้ำอยู่ในขวดถ้ามันไม่เต็มมันดังแต่ถ้ามันเต็มแล้วขยับมันไม่ดังสันันทาโหติกุสุภาตุนหิยันติมโหทติแม่น้ำน้อยไหลดังสนาแม่น้ำใหญ่ไหลนิ่งสงบยะทูนกังตังสนติยังปุรังสันติเมวตังสิ่งใดพร่องสิ่งนั้นมันดังสิ่งใดเต็มสิ่งนั้นสงบอัฏฐกุมโภปโมภาโรคนโง่คนพาลเหมือนน้ำอยู่ในหม้อครึ่งเดียวดังยังบุโรโหติปันติโตบัณฑิตผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาด้วยคุณธรรมย่อมเต็มเหมือนน้ำที่มันเต็มอยู่ในหม้อไม่มีเสียงดังมีแต่ความสงบเข้ามาเด้อยอมเด้อพวกเรามานั่งอยู่ด้วยกันเหมือนกับไม่มีคนเลยแต่ยินแต่เสียงนกเสียงกาเวลาจะเขาถวายสังฆทานฟังเทศน์ฟังธรรมสงบในใต้ต้นไม้อย่างนี้ถ้าเรียกบุญเต็มบุญสิ่งที่มันเต็มนั้นมันไม่ดังน่าอนุโมทนาสาธุการที่พวกเราพยายามเต็มเสร็จแล้วเราทั้งหลายได้เกิดมาท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลนี้ก็ไม่เสียชาติได้สั่งสมสัมภารธรรมคนโบราณว่าสมภารสมภารสารบารมีเป็นเอกศาสตรเพศเกียรติอาคมกาบขังบุญคุณงามความดีที่สั่งสมทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยประเสริฐกว่าความรู้บางคนไปเรียนมาจบปริญญาจบมหาจบด็อกเตอร์อะไรมาแต่อาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้เลยเอาไปเอามาอาจจะสู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ไม่ได้มหา9 ประโยคบางองค์อาจจะมานั่งสมาธิสงบเหมือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแก่แม่แก่เท่าเนี่ยไม่ได้
เพราะเขายังไม่มีสมภารประเภทนี้ยังไม่มีสัมภารธรรมธรรมอันเป็นส่วนประกอบให้มันเต็มให้มันเปี่ยมขึ้นมาเขาก็มีแต่นั้นบางทีพระพุทธเจ้าสิ่งที่เรียนมานั้นเมาเวทะมะเทนะมัทโธเมาความรู้เมาเวทมีความรู้เลยดูถูกคนอื่นเขาสมองโอ้ยมานั่งหลับหูหลับตาเว้ยพวกนี้โง่ว่าไปนั่นเองพวกที่เรียนมากๆบางทีมองข้ามไปเลยเขาคิดอะไรขึ้นมาเขาเข้าใจว่าถูกไปหมดพระพุทธเจ้าว่าเมาความรู้เวทะมะเทนะมัทโธอัดหังนะชานาติอธิจเวเทเขาเมาในเวทเมาในความรู้ของเขาแม้จะจบไตรเพศก็ยังไม่รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์อยู่ดีๆคำว่าไตรเพศสมัยก่อนก็เทียบกับด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้ไตรแปลว่าสามเททะเวทะแปลว่าความรู้สามระดับตรีโทเอกสมัยนี้ก็เรียกว่าด็อกเตอร์ถ้าแปลให้ทันสมัยถูกสำนวนสมัยนี้ก็เรียกว่าอัฏฐังนชานาติอธิจเวเทจบด็อกเตอร์แล้วก็ยังโง่อยู่ดีๆถ้าแปลสมัยใหม่นะให้มันทันสมัยหน่อยพวกเราไม่ต้องจบด็อกเตอร์แหละเพราะว่าเราโง่ไม่มีเวลาได้เรียนมากอย่างนั้นแต่เราก็มาสร้างสัมภาระพระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นฝ่ายชายก็ดีฝ่ายนางภิกษุณีก็ดีเมื่อตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้วมักจะนั่งทบทวนปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกขึ้นว่าการที่เราได้ดำเนินปฏิปทานำชีวิตของเราจนมาถึงจุดนี้ถึงจุดที่หลุดพ้นความผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์หน้า19เล่มสีเหลืองดังๆรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกับพระมนาโทพระพุทธเจ้าไปในพึ่งของเราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่ขันหมากเป้งทำแล้วทำไมไม่ตั้งตุ้มตั้งโน่นตั้งนี่ไม่ชี้พระเอาไปตั้งรถไว้ดีแล้วธัมมังนามาสามิเพื่อนเป็นงานไปหาตั้งเอาสักการบัตธรรมกับพระโมเมโทพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กับสังฆเมนะโทพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราไมหังมาตาปิตุนังวะปะเทวันทามิสาคารังข้าพระเจ้าขอกราบที่เท้ามารดาและบิดาของข้าพระเจ้าด้วยความเคารพอย่างยิ่งกับบิดาเป็นที่พึ่งของเราปัญญาวุติตาเรเตเตเห็นนวาเทนะมามิหังข้าพระเจ้าขอน้อมคุณครูปัจฉาอาจารย์พระเทียนใหญ่เทียนใหญ่นะทำให้ข้าพระเจ้ามีปัญญาเจริญงอกงามกับครูปัจฉาอาจารย์เป็นที่พึ่งของเรา
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมกลังกะโลมาเสนะโมตัสสะไม่ใช่เทียนเนี่ยขอนอบน้อมแด่พระมีบ่ตาหาเทียนเนี่ยนะเจ้าของบ้านน่ะพระองค์นั้นอาระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะราสตาลุชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระหะโตเนี่ยทำไว้ทำไมเนี่ยขันหมากเบ่งอ่ะไปหาที่ตั้งกันไอ้ชีเอาไปตั้งนู่นตั้งพระศรีวลีเนี่ยไปรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเจ้าเนี่ยไปตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตใจเบนไปขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองหันธรรมยังพุทธานุสติยังกโลมาเสตังโคปานะภะคะวันตังเอวังกันลายาโนติติสัตโตอะภุคโตก็จิตติสัพอันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปอย่างนี้ว่าเอเตปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเวชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุวัตตโรปุริสธรรมมาสารเทเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์ฐานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำและคำสั่งสอนศาสตร์ดังนี้นาทิเมจารนังอัญญังนา22-3 แถวแรกนางวารังสารณะอื่นของพระเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสานเจวัดเชนะว่าเธอยังสาธุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันธมาเนนะ
ยังบุญยังปัสสุตังนิตาข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้คนควายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุกาสเตจะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจายวาเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีผู้กำบังประกาศตังมายายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระเจ้าพุทธวปฏิกันหาตัวทยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวะเรตงวะเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไปสรรเสริญคุณของพระธรรมหน้าถัดไปอันนามายังธรรมานุสตินิยังกโลมเสสุปฏิสวาคาตัวขาวตาธัมโมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันเทติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปัญญิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปาจาตังเวทิตาภวินโยหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้นาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเหเตนะสานจวัชเชนะวัตเตยังสาธุสาสเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันธรรมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทธาข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวัญควายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสงตาชะเตชะชาอันตรายทั้งปวงอย่าได้แก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจายวาเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีผู้กำบังกรรมตังมายายังกรรมหน้าที่เทียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิกันหาตัวทยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวะเรตงวะธรรมเมเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไปหันนามายังสังขานุสตินิยังกโลมาเส
สวะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวก ดังๆช่วยกัน ผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติ ดีแล้ว โอชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติ ตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สา สาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติ เพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิบาลิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทรงสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วญา ที่ ติ ทางได้แก่เหล่านี้คือจาตาริปุริสา โยคะนิอาถาปุริสาบุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียง ตัวบุรุษได้8บุรุษ เอสัพพะคะวะโต สา สาวกสังโฆนั่นแหละสงฆ์สาวก ของพระผู้มี มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นทรงควรแก่สัก กาละ ที่เขานำ มาบูชาปาหุนายโยเป็นสมควรแต่สักการะ ที่ เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโย เป็นผู้ควรพระทาสินาทาน อัญชลีกาลานิโยเป็นผู้ที่ บุคคล ทั่วไปควรทำอัญชลีอนุวัตตรังปุญญาเขตโลกาสาเตเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ นาทิเมสลนังอัญญัง สัง หน้า27 4 แถวสุดท้าย วรัง สารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระ ทรงเป็น สารณะอัน ประเสริฐ ของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัตเจนะ ว่าเธอยังสาธุสาสะเลด้วยการกล่าวคำสาเนข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาข้างเมวันธรรมาเนนะยังบนยังบาสุทางอิทาข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ควันควายบุญใด ได้ในบัดนี้สาเพ อันดารายาเม มาเหสงกาสเต อาชา อันตรายตั้งปวง อย่าได้มี แก่ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายวาเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเกอุกัมมังปะกตังมยายังกามนาติเตียนอันใด ที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหาตุอัตยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนานกาลันตะเรสังวะเลตุงวะ สังเกต เพื่อการสำรวมละวังใน พระสงฆ์ ในการต่อไป
ต่อไปก็เปิดไปหน้า36ตรวจนะ36โอวาทปาติโมกข์หันนามายังโอวาทปาติโมกขกาตโยปนามาเสสัพพปาปัสสะกาลนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลโสปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสาจิตาปริโยท ทัปนังการชำระจิตตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนังคำสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมัง ตะปวติติคาขันติคือความอดกั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนาหิปภาจิโตปะโรปะคาติผู้ทำศาสนาอื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นปาจิตเลยสามโนโหติบาราวิเหตยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุภาวะอนุปาคาโตการไม่พูดลายการไม่ทำลายปาติโมกข์จะสังวโรการสำรวมในปาติโมกข์มาตัญญูตาจะพัตตัสเมงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันดัญญาสารนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจะอาโยโคความมันประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมเหล่านี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเปิดตรวจน้ำไปหน้า92ภาษาบาลีแปลหันนามายังอุทิศนาทิธานาคาทายโยพนามาเสเอเมนาบุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาคุณุตตราอุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณอาจาริโยปกาลาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมารดาปิตาตายาจกาทั้งพ่อแม่และพวงญาติสุริโยจันทิมาราชาศูนย์จันทร์และราชาคุณาวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมามาราชกอินทาจาพรหมาละอินทราชโลกปาลาจะเทวตาทั้งพวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุษย์สาจายมมาราชมนุษย์เมตมาชาตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จอมพานสัพเพสัตตาสุขิหนโตขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทนบุญญาณิปัตตาวิเมบุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผลสุขังจติวิตังเกณโตให้สุขสามอย่างล้นกิปังบาเปทาวมัตตังให้รู้ถึงนิพพานผ่านอิมินาบุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำ
อิมินาอุทิศเสนาจาและอุทิศให้ปวงสัตว์กิปังสุรเทเทวาเราผ่านได้ซึ่งการตัดทานดุปาทานเสธนังภวตัณหาอุปาทานสันตาเนอินาตัมมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวัดนิพพานโตมะมังว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวามาลายเส้นสับสันดานยาชาชาโตพระเวพระเวทุกภพที่เราเกิดโอโจติตังสติปัญญามีจิตตรงและสติตั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโกวริยังวินาพร้อมทางความเพียรเลิศเป็นเครื่องผูกกิเลสหายขันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาจนจะเยสุเมเป็นช่องประตูสลายทำลายล้างความเพียรโจมพุทธาวิภาวะโลนาโถพระพุทธผู้วรนาถธัมโมนาโทวารุตตโมพระธรรมที่พึงอุดมนาโตปเจตพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสมโกนาโสตโรมะมังพวกพระสงฆ์ที่พึงพยองเอโสตมานุภาเวนาด้วยอานุภาพนานมาโลกาสังลักกันตุมาหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะบุญญานุภาเวนาด้วยเดชบุญดาสิบป้องมาโลกาสังลักกันตุมาเปิดโอกาสแก่มารเถิดของรัตนาพระอภิธรรมเนี่ยสวดอภิธรรมพรหมมาพรหมมาพรหมจะโลกาทิปติสัมปติกาตัญชลีอัน95นาทิวารังอายาจาธาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปาชากราบนิมนต์เจ้าค่ะเราไปเค็มไปไหนเราไปเค็มไม่มาสวดมนต์ล่ะไปเค็มนี่แหละเห็นไหมคนบาปมันเป็นจะเป็นโน่นเป็นนี่มันน่ะพระบาปถ้าพระดีไม่เป็นอะไรหรอกเห็นอาจารย์เป็นอะไรอายุก็60แล้วย่างเลยนั่นน่ะ60 กว่าแล้วเนี่ยเกิดพอกระจาเนี่ยเป็นโน่นเป็นนี่ที่บาปกรรมมันหลายสวดกุศลาถวดถวายหลวงโจ้เด้อถวายหลวงพ่อวิทูลขวดมัติกาสวดมัติกาแล้วก็ค่อยเจริญพุทธมนต์นะโมอันตันตะปะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส
สะ กุศลธรรมะอกุศลธรรมะอาพยากตาธรรมะ กตเมธรรมะ สุขายเวทนากุศลธรรมะอกุศลธรรมะอาพยากตาธรรมะสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมะ ทุกขายเว เวทนายสัมปยุตตาธรรมะวิปากาธรรมะวิปากธรรมะธรรมะเนววิปากนาวิปากธรรมะธรรมะ อุปา ทินนุปาทานิยาธรรมะอนุปาทิน นุปาทานิยา ธรรมะ อนุปา ปาทิน นานุ นุปาทานิยาธรรมะสังกิเลสสังกิเลส ติกา ธรรมะอสังกิเลส ทาสังกิเลส สิกาธรรมะอสังกิเลส ทาสังกิเลส สิกาธรรมะสวิตากกัจจวิจา ราธรรมะอวิตา จักกวิจารมาตาธรรมะอวิจัก จาวิ วิจาราธรรมะเปติสหกตา ธรรม มาสุขสหกตาธรรมะอุเพก คา สหกตาธรรมะ ทาสะเนนะปะหาตาปาธรรมาภาวนาย ยปหาตา ปา ธรรมะ เนวะทา ทาสเนนันภาวนายปหาตา ปา ธรรมะ ทาสะเนนะปะหาตาปะเหตุ ตุกาธรรมะ ภาวนา ยปหาตา ปะเหตุ ตุกาธรรมะ เนวะ วั ทา สเนนันภาวนายปหาตา ปะเหตุ ตุกาธรรมะ อาจยค คามิโนธรรมะอัปปตยคามิโนธรรมะเนวาตยคามิโนนะปัตยคามิโนธรรมะ เสกขาธรรมาเสกขาธรรมาเนวะเสกขานา นาเสกขาธรรมะ ปาริตาธ ธ ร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 มะ มหาก ตาธรรมะ อัป ปมานา ธรรมาปาริตารัมมนาธ ธ ร ร รม รมะ มหาก ตารัมมนาธรรมะ อาป ปมานารัมมนาธรรมะหินาธรรมมาชิมาธรรมะ ปานิต ตาธรรมะมิจฉาตนิยตาธรรมะสัมมาอนิยตาธรรม มา อนิยตาธรรมมามาคารัมมนาธรรมมาคาเหตุกาธรรมมาคาติปติโน ธรรม มาอุปันนาธรรมะอนุปันนา ธรรมาอุปาจิโนธรรม มาอติตาธรรมะอนาคตาธรรมะปัจจุปันนาธรรมะอติตารัมมนาธรรมะ อนาค กตารัมมนาธรรมะปัจจุปันนา รัมม มนาธรรมะ อาจาต ตาธรรมะปะหิตาธรรมะอาจัตตปะหิตาธรรมะอาจัตตารัม มนาธ ธ ร ร รม รมะปะหิตารัมมนาธรรมะอาจัตตปะหิ อารัม มนาธรรมะสนิทาสนะสาปฏิกาธรรม มา อานิทาสนะสาปฏิกาธรรมอานิทาสนาปฏิกาธรรมาเหตุปัตตโยอาลัม มานาปัจจโย เข้าในเลยโยมเข้าใน จโยอานันดาราป ปัตตโยสัมมนา
มันตลปัตตโย สหชาตปัจจโยอัญญมั มัญญปัตตโยเนสยปัตตโยอุปเนสยปัตตโยปุเรชาตปัตตโยปัจฉาชาตปัตตโยอาเส นปัจ ตโย กรรมปัจ เอาเล่มสีเขียวยอมเล่มสีเขียวสีฟ้า โยอาหารปัจจโยอินทรีย นปัตตโย ชาน ปัตตโย มัค ขปัตตโย สัม ปโยตปัตตโยวิปโยตปัต จโย อาทิปัจจโยนาทิปั ปั จ ตตโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโยอนิจจาพ่อใหญ่เดินสายสิญจน์เลยนะลูกขาไม่ไหวแล้วลุง ยังไม่ตอบ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายตามิโนอุปาจิตตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุขโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายตามิโนอุปาจิตตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุขโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปาจิตตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุขโขสัพเพสัตตามลันติจะมะลิงสุจจะ มริสเรตาเทวังมริส สามินาติเมเอตสังตโยเก็บไฟอารัตนาศีลมายังพันเตแล้ว มะยังพันเต ศีลห้า วิสุงราคณาทายะติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงราคณาทายะติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปลมาสถานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาป ป ทา ทานิสมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังมิโสทะเย สาธุพันเต วิปติพร้อมกัน วิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิน นิยาสัพพะ ทุกขวินาศายาปาริตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัมภาสัมปติสินทิยาสัมภาภายาวินาศายาปาริตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัมภาสัมปติสินทิยาสัมภาโรคาวินาศายาปาริตังพรูธมังคลังกราบนิมนต์เจ้าค่ะ สมันตาจักรวาเลสุอัตตราคชันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชัสสาสุนันตุสักขโมคทังสักขีกาเมจารูเปคิริสิกรตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรัตเทจักขาเมตโรวนาคาหาเลเคหวัตุมหิเคเตตุมมาจายันตุเทวาชลัทธลวิสเมยักขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังโมนิวารวัจนังสาภโวเมสุนันตุธรรมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธรรมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธรรมัสสวนากาโลอายัมพทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเล่มสีฟ้าเปิดไปหน้าสองหน้าสามหน้าสี่ไล่ไปสัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังตะละนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสารนังกัจฉามิสัมโพธเทอ
อาทเวสันจะทวาจะสหัสสะเกปัญจะสัตตสหัสมินามามิศิลาสาอาหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเวนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตัวเสสะตัวสัมโพเทปัญจปัญญาสันจะจตุเวสติสหัสสะเกธาสัทธาสหัสสานินามามิศิลาสาอาหังเตนมมือมันจะสังขันจะอาทะเวนานามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตัวเสสะตัวสัมโพเทนาเวตาลสเตอาจจัตตาเวสสหัสสเกเวสติตตสหัสนินามามิศิลาสาอาหังเตธรรมันจะสังขันจะอาทะเวนานามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตัวเสสัตตัวโยจักกุมาโมหปลาปะกาโตสามังวะพวนตัวสุขตัววิมวนตัวมาราสปาสาวินิมวนทยันตัวปาเปสิเขมังจันตังวินยังพุทธังวลันตังศิลาสานามามิโลกาจนาทันจะวินายกันจะตันเตสาเตจยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสาเมนตุธรรมโมจะจอยโยวิยาสาสสัตตุทัพเสสิโลกาสวิโสทิมาคังนิยานิโกธรรมมหาราชสัทธาเรสาตาวะโหสันติกาโรสุจินโนธรรมังวลันตังศิลาสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตตาหังดันเตสาเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัตธรรมเสนาสุขตานุโกโยโลกาสปาปุปฏิเลสเตตาสันตัวตยังสันตินิโยจักโกจะสวากขาธรรมังเวริตังกาลวติสังฆังวลันตังศิลาสานามามิโพธานุโพธังสัมเสลทิติงตันเตสาเทจยเสติโหตุสัพพันตลายาจวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเฮสิโตนะโมพุทธมะธัมมาสัสสะผู้ใหญ่จุดเทียนเสวะเทนิทานโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสลาเทติโนนะโมโอมาตยาลาตาสลัตนาตายาตัสสะตุกังนะโมโอมกาติตาสตาตวาตัวตยาสปินะโมกาลาปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวาติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเจนะวิเทมิโหเมนเตเจ้าวาเสวนาจะพาลานังปันติทานังจะเสวนาปุจจาตปุจจานิยานังเอตัมมังคาลโมตตมังปัจโรปเทสวาโสตปุเพจกตบุญญา
ตาอัตตสัมมาปเนเทจะเอตัมมังกลมุตตมังพังสัจจันจะสิปัญจะเวนโยจะสุเสสิโตสุภาติตาตยาวาจาเอตัมมังกลมุตตมังมาตาเบโตปัฏฐานังบวตตาลาตสังฆโหอนาคุราจะกัมมันตาเอตัมมังกลมุตตมังนานันจะธรรมจริยาตยาจะกานันจะสังฆโหอนาวัฏฐานิกัมมานิเอตัมมังกลมุตตมังอารติเวลาเตปาปามาจะปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังกลมุตตมังปณิวาโตจะสันตุเตจักตัญยุตกาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังกลมุตตมังขันธิจะโสวจะสตาสมนานันจะทัตสนังกาเลนะธรรมาชากาชาตัมมังกลมุตตมังตโปตพัมมจริยันจริยสัจจานาทาสนังนิพพานาสัตกิริยาจะเอตัมมังกลมุตตมังอุทาสโลกธรรมเมหิเตตังยาคณกรรมปฏิอโศกังวิรสังเทวังเอตัมมังกลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานาสัพพาตมปราชิตาสัพพันตโสทิกาจันติตันเตสังมังกลมุตตมันเตยังเกณฑ์เจเวทังเหตวาอุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิตัมปิโพเตรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุขยังวิราคังอมตังปเนตังยตาสขัตตากายมุนีสมาหิโตนะพาไปนั่งบนรถก่อนสมาธิกินเยทังปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุพุทธเศรษฐปณิวันนะเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาโหสมาธินาเตนะสัมโมนาเวทิธรรมเปธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหเยปุคลาอาสัตตังปัสสัทธาจัตตานิเอตานิโยคานิโหติเตทักขินายาสุขตาสัสสากาเอเตสุทินนานิมหาปรานิอิตัมปิสังเครัตนังปะหิรังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทานเหนะนินิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังวิคัยหารัตถามุทาเนปุติงโพจมานาอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตสัจเจนะสุวาติโหตุขีนังโบราณังนวังนาติสัมภวังวิลาตติกายติเคภวาสมิงเตเขียนาเพียชาอวิรุณติจันทานิพันติติลายถายัมปะทิปอปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุเมตัญญาสาปโรกัสเมงมานะสัมภาอปริมาณังโอตังกตัวตติวิยัญจาสัมภาพังอเวลังอสปันตังเตทันจนังนิสินโนวาสยานโนวายาวะตากมิกตเมโทตังสติงกติเตยปัมมะเมตังอิหาหิตมาโหเทเตนจะ
อนุปคัมละศีลวัฏทัสสเน สัมปันโน กาเมสุวินัยเกทัง นาหิจา ตุกาปัสสยังปุณเรติติอาปมาโนพุทโตอาปมาโนธัมโมอาป มาโนสังโฆปมาน วันตานิสิลิงสปานิอหิเวส สิกา ตตปะเดอุณนานาเปตละโพมะ กตาเมราคากตา เมปะเรตาปฏิตมันตุพุตตานิโสหัง นะโมภะคะวะโตนะโม สัตตันนังสัมมาสัมพุทธานังอเปตยัญจากกุมาเอกราชาหาเรสวรรณปัตเว ปาโสตัง ตังนามาสามิหาเรสวรรณังปัตเวปปา สังขยา ตะกุตาวิหาเรมุราติงเยพรามนาเวตะกุสาปตัมเมเตนะโมเตตมังปาลยันตุนามาตุพุทธานัง นามาตุโพธิญาณโมวิโมต ตานังนะโมวิโมติยาอิมังโส ปาริตัง กาตวะโมโล วาส กรรมกัปปะหิติอาทิโลกเกศีลคุณโนสัจจันโส ยโนทายา เตนะสัจเจนะกะหามิสัจกิริยา อนุตตรัง อาวาจิตวะ ธรรมพลังสาริต ภ วะ วะโพจเกติเนสัจปนมวาสายสัจกิริยา กาสหังสันติ ทิปะขาอปาตนาสันติปาตาอวันจนา มาตาปิตา ช จะ เนกันตาจาตเวท ทัปฏิกามา สหสาเจกเตไมหังมหาปัจจริตัวสิกิวัชเช โสลสักการิ สานิอุจจกังปัตตวายตาสิกิสัจเจนะเมสโมนาสาเมสัจจปารเมเตอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปั สวดดัง ตโตโลกวิทูอนุตต เขาบอกว่าหนาว สาธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ สานังบุอันโตภะคะวาติสวะ สาโต ภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอักกาลิโกเอหิปัส ติโก โอปนัยโกปัจจะ ตังเวทิตาโพเว ใจจุฬศรีพาไปเล่นข้างนอกไป โนภะคะวะโต เก็บ สาก ระดาษ วกสัง หลวง โฆ พ่อมาเทศน์แล้ว โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี ทิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิ ทังจัตตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาภุคลาเอ สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย โยปาหุนายโยปักขินายโยอัญจเร อรณิโยอนุตตรัง บุญญาเกตังโลกาสาติหิต ยันทุนนิมิตังกวมังกรันตโยจามนาปัวสกุณา สาโทบาบาคาโห ทุนสุปินังกกันตังสวดยันทุน นุภาเวนาวินาสเมนตุยันทุนนิมิตัง ภวมังกลันตโยจามนาปัวสกุณาสสัทโทปาภาคโหตุนสุปินังกกันตังพุทธา นุภาเวนาวินาสเมน ตุ ตุ ยันตุนนิมิตังกวมังกลันตโยจาม นาป สกุณาสสัทโทปาภาคโหตุนสุปินังกกันตัง สังขานุภา ภาเวรมินาสเมนตุสกัตตวาโพตลัตนัง โรสะทัง พุทธมังวัลลังหิตังเทระมโน สานังพุทธเตเสนะ โส สุ ตินา
นานาสันตุปาตวาสัพเพ ทุกขาบุป ปัสเมตุเตสักกัตตวา ธรรมรัต ตนังโอสตังกุตตมังวลัง บริลาหู ปัสมานัง ธรรมเต เตนะโสตินานาสันตุปาตวาสัพเพ อาวุปัสเมนตุเต สักกัตตวา สังฆ คารตนังโอสตังกุตตมังวลัง อาหุนาย ยังปาหุนายยังสังกเตเจนะโสตินานาสัน ตุปาทวา สัพเพ โอคาวุ ปัสเมตุเตนาทิเมสารนังอัญญัง พุทโธแม่ สารนัง วรังเอเต นาสาจวัชเชนะโหตุเตจยมังกาลังนาทิเม สารนัง อัญญัง ธรรมโมแม่สารนังวรัง เอเตนาสาจวัชเช โหตุเต จยมังกาลังนาทิเมสารนังอัญญัง สังโฆ เมสารนังวลังเอเต จวาเชนะโหตุเตสยมังคลัง ยังเกณฑ์จิลาตานังโลกเกเวจติวิวิตังปุตุรัตนัง พุทธสมัง นาจิตาสมาโสธีภวันตุเตยังจินจิลาตานัง โล เกเวจติวิวิตังปุตุรัตนังธรรมัสสมังนาต ติตาสมาโสธี ภวันตุเตยังจินจิลาตานังโลกเวจติวิวิตังปุตุรัตนัง สังฆา สมังนาติตาสมาโสธีภาวันตุเตตุกัปปันตาตเนตุขา พยาปตาจนิพายา โสกัปปันตาตเนโสกาหตุสัพเพปิปัง โนเอตาว ตาตะอัมเหสัมปตังบุญญสัมปตังสัพเพเทวา โมทันตุสัพพสัมปติสิท ทิ ธิ ยาตานันตธรรมุสัทธายสีลังลัง ขันตุ สัพพตาภาวนาปิลตาโหตุกาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธา ราปตาตาเจกานันจะยัง พลังอรหันตานันตเตเจนะลักพันดานิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพ อโพธานุ ภาเวนัสตาโสถีปวันตุเต ตุสัพพมังคลังลา ขันตุสัพพเทวตาสัพ พธรรมานุ ภาเวนัสตาโสถีปวันตุเต วัตุสัพพมังคลังลาขั ขั น น ตุ ตุสัพพเทวตาสัพ พสังฆานุภา ภาเวนัสตาโสถีภาวันตุเต เตรียมแผ่เมตตา พนมมือขึ้นญาติโยม หลับตาให้สนิททำจิตให้สงบ ถ้ามีเล่มเหลืองก็เปิดไป35 ว่ะหรือ53แผ่เมตตา ไม่มีก็หลับตา เพ่งกระแสจิตไปข้างหน้า แผ่บุญแผ่กุศลไป ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้เทพไทยเทวา ที่รักษาวัดรักษาวา แล้วก็ให้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้ากรรมนายเวรสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งเส้นเวลาหนตัวจงเป็นสุข อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปจาวันตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาวันตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ทุกกายทุกใจเลย
สุขีอัตตานังปริหารันโตมีแต่ความ สุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยสิ้นเถิดอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศพรบนกุศลนี้แผ่ให้ไพศาลถึงมารดาปู่ย่าตายายครูอุปชฌาย์อาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักขอให้ได้ส่วนกุศลพ้นกองจานทั้งพระราชาพระราชินีพระราชโอรสพระราชธิดาคณะรัฐบาลทหารตำรวจและสาธุชนทั้งหลายช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาขอให้ได้ส่วนกุศลพ้นกองจานทางกรรมในเวรมีพระอินทร์พระพรหมพระโยมพระการกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่นางพระธรณีพระเพิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนากุศลบนที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเป็นกันแล้วในวันนี้จงทุกคนทุกตนเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอากราบพระ กราบพระกันก่อนหน้าถัดลงมาเด้อโยโทโสโมหะจิตเตพระพุทธสมิงพระธรรมสมิงพระสังฆสมิงปาปะคโตมายาขมะคะเมกตังสังสาภะปาปังวินาสันตุอาติตังโทสังอนาคตังโทสังปัจจุปันนังโทสังกายกรรมังวาจีกรรมังมาธรรมังสัพพเมโทสังพุทธังกัมมามิพันเตกาพุทโธนาโทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราธัมมังกัมมามิพันเตกาธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสังฆังกัมมามิพันเตกาสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราบิดามารดากุณังกัมมามิพันเตมารดาบิดาเป็นที่พึ่งของเราครูอุปชฌาย์อาจาริยะคุณนังกัมมามิพันเตคุณครูอุปชฌาย์อาจารย์เป็นที่พึ่งของเรากับพระธีระกันอัญชลีอัญชลีวันทาอภิวาทพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราอัญชลีวันทาอภิวาทธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราอัญชลีวันทาอภิวาทสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอัญชลีวันทาอัญชลีสาธุไม่ขึ้นนี่ละมันต่ำกับเวลาพานั่งมันต่ำกว่าขึ้นบนนี่เลยด้านไป
ก็ทำไมไม่มายกให้หลวงพี่เป็นยกทำไมให้พระแขกยกหลวงพี่เอาดันไปให้สุดดันไปให้สุดมีที่เหยียบพร้อมพออาสนะน้ำท่ายาในญาติโยมพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาแล้วก็ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำหรอกจะเข้าไปต้องเข้าแบบพายกระซิบไม่เข้าแบบเปิดเผยไม่ได้อันนี้มนต์หลวงพี่ไปไหนนั่งมาฟังเทศน์ฟังธรรมกันมากราบพระเถระผู้ใหญ่ต้องฝึกไว้ฝึกความอดทนไว้โยมก็เอาขานอะไรไปบูชากันเทศมีผ่านป่ะล่ะมีไหมมันผ่านมันใหญ่โพดหาไอ้แนวหรือว่าหาอะไรมันคือเอาก็ดีเอานี่เทออกเอานั่นมาเทใส่นี่อันนี้เอาไปจวดจาดไปเดี๋ยวซองนี้ใส่แล้วใส่เอามายายแม่ยายลุกไม่ต้องลุกไปไหนแล้วไทยบ้านทรัพย์เจริญนั่งอยู่นี่แหละปวดขี้กับขี้เยี่ยวอยู่นี่แหละฝึกก่อนเข้าลานธรรมเนี่ยขี้เยี่ยวล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อยยายไม่ต้องปากแล้วเงียบปิดวาจาใครนั่งไม่ไหวก็นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะเนี่ยจัดไปให้เรียบร้อยขยับมานิดน้อยหนึ่งเอาถือได้โยมถือไปเลยมันจะได้ไวไม่ใช่อย่างนี้มันช้าบูชาธรรมบูชาธรรมเนี่ยทำเฮ็ดอย่างเฮ็ดไปไวบูชาธรรมบูชาธรรมอย่างไรค่าอะไรจ๊ะโอ้ไปไหนล่ะไม่ได้ไปป่ะไปพระราชนาดูลไปพระศพป่ะไม่ออกไปไหนไม่เตรียมตัวพวกนี้เตรียมตัวไม่เป็นไม่เตรียมตัวเวลาเตรียมตัวฟังเทศฟังธรรมก็ต้องเตรียมตัวนั่งใกล้ๆหลวงพ่อเนี่ยเสร็จแล้วมานี่เสร็จแล้วมาให้อาจารย์เนี่ยเอามาให้อาจารย์วันนี้จัดการได้หรอกถ่ายทอดสดด้วยต่างๆต้องดูดีๆเสียงเงี้ยไม่ขาดเอามาให้อาจารย์นี่วางไว้ตรงไหนก็ได้ออกไปนะหากันตุงกันเทศเสริมมาใส่โยนพระหลายองค์ไม่มีโยมมาสัมหน่อยๆก็ไม่พอค่าน้ำมันรถเพลินหรอก
เอาเข้าลานธรรมนะโยมเด้อนับ1 ถึง 10เด้อถ้ามาช้านี่ปีหน้าไม่พาทำเด้อนับ1นับ2นับ3รู้ว่ามันหนาวหน้าหนาวจะไปกินน้ำอดน้ำไว้เอานิ้วจิ้มแล้วก็ดูดเอาอย่าไปยกกระดึกมันก็ไม่ได้หรอกเอานิ้วจิ้มแล้วดูดเอานิ้วจิ้มมาดูดเอา เอานั่งลงยายนั่งลงนับ3นับ4กันแรกฟังหลวงพ่อบุญมาวิสารโธท่านต่อไปกับอาจารย์มหาสุริยาสุนธรรมโมมีออกบ้านทรัพย์เจริญพ่อใหญ่นั่งตรงเนี้ยผู้ชายนั่งแถวหน้าเนี่ยเนี่ยแถวหน้าตรงเนี้ยใกล้เนี่ยมาพ่อใหญ่มานั่งนี่ผู้ใหญ่บ้านพ่อใหญ่ไปไหนเมื่อน่ะนั่งนี่พ่อใหญ่2 คนน่ะไปไหนมาเวลาหลวงพ่อเป็นถามหยังก็จะได้ตอบหลวงพ่อได้เอากราบหลวงพ่อเอากราบญาติโยมกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนเอากราบพี่เอากล้องมาตั้งตรงนี้ได้ห่างๆนิดนึงตัวใหญ่ภาพใหญ่มันเอียงปะอ้อมไปรอบเสาได้ปะมันใกล้เกินไปไม่ชีเอาโต๊ะอี้เอาไปไกลเอาก็อยากนั่งไปข้างนอกตาไหนไม่ต้องไม่เอามันเกินไปคนไม่เคยเข้าวัดเข้าวาไม่เคยฟังเทศนั่งในขาแข็งได้พอตีดัมมี่เนี่ยแม่ตั้งแต่วันที่31มันถึงวันที่1ก็ยังได้เลยตั้งแต่วันที่13 เมษายนจนถึงวันที่15 เมษายนก็ได้นั่งเขย่าไฮโลนั่งตีดัมมี่นั่งกินเหล้าไม่ออกตรงเนี้ยนั่งไม่ออกเราใหญ่ไปนั่งหน้าหน่อยละตรงนี้หน่อยเนี่ยนั่งย่อมๆมันเนี่ยบังเลยจะได้ปรารถนาธรรมไอ้ตรงนั้นมันเป็นทางยางทางเดินศาลาก็เล็กๆคนก็ไม่เต็มหรอกคนตายไปแล้ว1หยอดน้ำกรดหลายก็ตายทีละศพ2 ศพ3 ศพหมดอลอด1หยอดน้ำกรด2หยอดน้ำเหล้าใส่คอมันก็เลยไทยบ้านก็เลยตายหมดนู่นบกส.เนี่ยรถเพียบนะครับบกส.ตามขับตามบาร์ปีนี้เขาบอกโหนทำนายว่าแผ่นดินจะไหวภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นยักษ์เกิดไฟไหม้เกิดวิกฤตการณ์มากมายเกิดสงครามถ้าเราไม่สนใจเรื่องศีลธรรมถามไม่มีทางแก้ไหมมีสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีล5เนี่ยก็ดีขึ้นเอาใจใส่วัดวาศาสนาก็จะรอดคนไหนไม่ทำก็ไม่รอดตายแบบทุกข์ทรมานแต่คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยตายแบบแซ่บๆจะยอมนอนหลับตายเนี่ยนอนหลับตาย
อย่างที่ไปเยี่ยมไอ้โจ๊ะเนี่ยโฆษกวัดศรีระวงที่มาช่วยงานน่ะเป่าสัมภปิหรือว่าพิสิทธิ์แก้วนาคุณเนี่ยมะเร็งท่อน้ำดีเป็นไม่กี่วันเนี่ยตอนอาตมาไปเยี่ยมแกก็จะพูดไม่ค่อยได้พูดแล้วเจ็บก็ยกมือเราจับมือถ้าไหวก็ให้ไหวก็จะพาไปส่งโรงพยาบาลบ้านบ่อถ้าไม่ไหวหลับตาภาวนานึกถึงคุณงามความดีนึกถึงที่พายไปหลวงพ่อบุญกองไปปฏิบัติธรรมเนี่ยภาวนาแล้วก็หลับไปเลยเพิ่งก็หลับไปเลยพออาตมาไปเยี่ยมวันนี้พรุ่งนี้เพิ่งก็ตายไงเพิ่งก็หลับไปเลยมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยสุดยอดในความปวดใครเคยเป็นนะใครไปถามคนที่เป็นแล้วตายหรือก่อนตายนะถามปวดไหมไอ้น้ำอะไรนะที่ไอ้พวกไอ้ฟินน่ะที่ก็หยดติ้ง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 เนี่ยที่ก็สกัดมาเป็นน้ำนั่นน่ะมอร์ฟีนป่ะหยดใส่ตลอดเวลาปวดถ้าเป็นไม่ออกอะร้องตายแล้วล่ะร้องเหมือนควายตายห่าแล้วล่ะว้ายอย่างแหละแต่ผู้ชายผ่านการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยภาวนาเอาภาวนาไปภาวนามันก็เลยให้มันข้ามความเจ็บไปถ้ามันอยากตายก็หลับไปเลยถามว่าตื่นเช้าถามเมียเขาคนเฝ้าอ่ะเพิ่นกระโวยกระวายไหมเพิ่นดิ้นไหมแบบร้องไหมไม่ดิ้นอ่ะหลับไปเลยเนี่ยคือสั่งได้นะคนปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่คนไม่เคยปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้ยเกะนั่งนี่ก็เก็บขาแล้วโอ้ยแล้วล่ะมันก็นี่คือการปฏิบัติธรรมมันก็สั่งได้สั่งด้วยให้รู้ว่ามันไม่รอดคือบอกเมียบอกลูกว่าเพราะสุดทีนี้แหละลูกแม่บ้านแม่เอ้ยลูกพอสุดแล้วแหละให้ทำใจมีคนตายได้บอกให้ลูกทำใจอ่ะสุดละเลยยายบัตรโทรมาหาอาตมาอาจารย์เพิ่นจะนั่นแล้วไปเบิ่งไม่แน่น่ะอาตมาก็จวดไปเลยก็ไปดูเลยบอกสองอย่างบอกถ้าเกิดมันไหวก็สู้มันจะได้ไปหาหมอคนมีบุญแต่ไม่มีดวงกับหมอไปหาหมอนี่ก็ส่งไปหาหมอนี่ก็ส่งไปหาหมอนี่มันไม่ได้อยู่กับหมอคนใดคนหนึ่งมันรักษาไม่ต่อเนื่องพวกมะเร็งเหล่านี้มันเป็นเชื้อมันไวถ้ามะเร็งเต้านมมะเร็งไข่หำนี่อันยังอยู่ได้นานอยู่มะเร็งอย่างอื่นน่ะถ้ามะเร็งท่อน้ำดีนี่ป๊าดมันสุดยอดตรงนั้นน่ะตับไตไส้พุงเพราะนั้นก็ญาติโยมคนไหนเนี่ยเริ่มปวดท้องก็ดูเด้อปวดท้องไงแน่น้อยซ้ายหรือขวาเนี่ยระวังคนนี้บาปหลายเนี่ยถามพอดีลูกสาวก็เป็นหมอด้วยลูกชายก็เป็นทหารอยู่แนวหน้าอยู่หน้าแนวรบลานายกลับมาลูกสาวคนที่เป็นมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากการกินเจ้าค่ะกินของดิบกินของไม่สุกกินของหมักของดองกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโอกาสเป็นสูงแล้วว่ากรรมทุพพรรณนั่นคือมันก็เลยเป็นขนาดมีลูกเป็นหมอนะนั่นคือถ้าเราประมาทในการกินในการต่างๆมันก็มีโอกาสจะเป็นสูงพอเป็นปั๊บรักษาไม่ได้เพราะมันเป็นท่อน้ำดีไงจะรักษายังไงเอาอะไรมาพันเอาลวดมาพันก็ไม่ได้มันอยู่ข้างในเพราะนั้นก็ต้องระวังการอยากมีชีวิตที่ดีงามอายุยืนรักษาศีล 5รักษาศีล 8กินอะไรที่พอกินได้อะไรที่กินไม่ได้ก็อย่าไปกินแล้วก็งานการก็ทำถึงเวลาก็เอาคุณงามบุญมีนะ
บุญมันต้องเสริมด้วยคุณงามความดีถ้าคุณงามความดีไม่มีเนี่ยมีเงินเป็น100 ล้าน1,000 ล้านก็รักษาไม่ได้เด้อนั่นก็ฝากไว้ช่วงนี้ได้เวลาเนาะโยมเข้าห้องน้ำหมดแล้วเนาะไม่ออกบ้านทรัพย์เจริญมีสำนี้แล้วป่ะเอราวัณมีกี่16 หมู่ป่ะหมู่ที่ไปวัดไปวาหลายๆก็น่าจะเป็นหมู่บ้านเราใหญ่เนาะแล้วก็ได้เวลาอันสมควรกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อขึ้นสู่ธรรมาสน์ปีนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอยากได้ทำก็เลยพาทำปฏิบัติธรรมทอดผ้าป่าสามัคคีแล้วก็ทำบุญหาหลวงตาอะไรนะวิทูลเตชะธรรมโมไม่มีญาติแกหรอกมีแต่ไทยบ้านเนี่ยก็สวดให้แกไปสวดมาติกาแล้วก็เจริญพุทธมนต์2 วันแล้วก็ได้รับบุญแล้วแหละแผ่เมตตาแล้วก็อาศัยพื้นที่ตอนนี้ก็ที่วัด15 ไร่ป่าช้าอีกเท่าไหร่12 ไร่รวมเป็นเท่าไหร่ล่ะ27แล้วอีกอื่นๆอีกประมาณเกือบอาจจะเกือบ100 ไร่นะที่สาธารณะป่าจิกหรือป่าลังพ่อป่าจิกเนาะแล้วก็มีต้นประดู่แซมๆอยู่แต่ก็โดนตัดอยู่เรื่อยเพราะนั้นก็บรรยากาศข้างบนที่ปรับที่ดินนี้ก็ดีอยู่ขึ้นอยู่กับพระขึ้นอยู่กับคนบริหารอยู่วัดหลวงพ่อบุญมาเนี่ยที่จะเงาะที่แคบๆนะมีกอไผ่อยู่ตรงนั้นตรงศาลาหลวงพ่ออยู่ไปอยู่มาเพิ่นซื้อต่อเติมเพิ่นไปจากไม่พอ10 ไร่จะเป็น10 ไร่15 20 25 30 35 40 45 50แล้วพ่อจะพอ100 ไร่แล้วเพราะที่หลวงพ่อเนี่ยแต่ก็เหมือนกับปลูกต้นไม้นะต้นไม้ไม่มีได้เท่านั้นน่ะหลวงพ่อเอาต้นไทรไปปลูกเอาต้นเนื้อไปปลูกเอาต้นยางไปปลูกมันก็เป็นร่มรื่นดูงามพันหลวงพ่อ แต่ที่นี่ทรัพย์เจริญเนี่ย1มีหินเป็นเสน่ห์นะ มีหินแล้วก็มีดินสูงน้ำไม่ท่วมแล้วก็มีต้นไม้โดยเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติก็เลยเกิดเองธรรมชาติ แต่ก็พระอยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็เลยนั่นต้นไม้ก็ได้โดนสอยไปบ้างถ้ามีพระอยู่ดีๆแน่นๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยว่าต้นไม้นี่ปุ๊บปั๊บไปละดูแลเอาใจใส่เอาน้ำลดบ้างอะไรบ้างแล้วก็เปลี่ยนเอาต้นไทรไปลงบ้างเสริมต้นไทรไปตอนวัดหลวงพ่ออุณมาเด้อกับหรือวัดป่าช้างเผือกอะไรตอนมาลงเวลาต้นจิกใบมันหล่นต้นไทรก็ไม่หล่นก็เกื้อกูลกันทำให้ป่าร่มรื่นนกหนูปูปีกก็อยู่ที่นี่นกเยอะแล้วล่ะนกพิราบ หลายโพดแล้วก็ได้เวลากลับหลวงพ่อได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์ทีนี้ถ่ายทอดสดไปทาง Facebook ไลฟ์วัดศิลวงศ์ออฟฟิเชียลถ่ายทอดสดไปทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมจังหวัดเลยวันนี้ก็มีครูบาอาจารย์พระครูศรีหรืออาจารย์นิรุตก็ไปวัดป่าตะพาน2อาจารย์บูเรียนพุทธสโลวันที่9ที่10วันที่10 11มั้งเสาร์อาทิตย์อาตมาก็เลยรับปากผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่าอ้าวไม่มาหรอเนี่ยโทรศัพท์มาไหนว่าจะมาแต่ว่าก็เลยเสียสัตว์ไปนิดนึงเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันปกติจะไปวัดจังหวัดตากโยมช่วงวันที่10 11พระเดชพระคุณหลวงพ่อเสร็จตรงนี้ก็จะไปนู่นบัวขาวกุสินาราห้วยพึ่งกาฬสินธุ์ครูบาอาจารย์ไม่มีงานแล้วก็มหาสุริยาวัดประเทศที่อุบลแล้วก็กลับมาแล้วเพื่อจะมาอยู่เด้อมาเด้อมาฟังเทศมหาสุริยาต่อจากหลวงพ่อเด้อพี่น้องญาติโยมชาวบ้าน
ทรัพย์อะไรนะทรัพย์เจริญมันมีทรัพย์อยู่ในข้างในมันนะแถวนาดินดำไอ้แต่บ้านไอ้ท่าสวรรค์ทรัพย์มงคลมันอยู่หลังหลวงพ่อบุญมาอยู่หลังบ้านเราใหญ่เนาะแล้วก็มีทรัพย์เจริญอยู่บ้านแถวภูหลวงอีกหลายบ้านในทรัพย์เจริญเนี่ยทรัพย์ไพวันก็มีแถวเอราวัณมีป่ะตำบลทรัพย์ไพวันเนาะดังนั้นก็จะได้หลวงพ่อบุญมาได้มาโปรดมาผายอย่างน้อยได้แผ่เมตตาในช่วงงานเผาศพหลวงพ่อนี่ก็หลวงพ่อก็ไปพระคุณหลวงพ่อก็มาเทศอยู่เนาะแต่มาไม่ได้มาตอนนั้นพื้นที่ก็ดีอยู่หลวงพ่อหินโคลกเคลดีอยู่แต่ก็ใช้ประโยชน์เป็นก็เป็นได้หินนะหินมีราคาเนี่ยอันนี้เป็นหินทรายแดงโคโลเคเล่เนี่ยเอามาจัดดีๆบางที่ก็มีหินแกนิกวัดถ้ำพระเป็นปริวาสไปขอเจ้าวาดแล้วล่ะอาจารย์ครับผมมาขอหน่อยได้ไหมเนี่ยหินเนี่ยผมจะไปแต่งโบสถ์ผมหินสวยได้เอาไปวางแล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่งามเลยนะทำน้ำตกบรรยากาศดีเดินจงกรม2 วันละไปอยู่ตรงกลางเนี่ยลมต่างกับที่ศาลาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยทำวัดสมมติร้อน เหงื่อแตกข้างหลังใหญ่แต่ไปอยู่ข้างบนเนี่ยนั่งเดินจงกรมเนี่ยยืนเนี่ยลมพัดหัวนี่วุ้ยเนี่ยเป็นตาดีอยู่หรอกถ้าอาจจะมาหมดหนี้จากวัดศรีนวงศ์เราก็จะอาจจะมีมาว่างๆกับมาพัฒนาช่วยหรอกกิ้งก้อนหินเล่น วันนี้ก็สั่งหินมา2 รถเนี่ยเคลียร์หลวงพ่อเคลียร์แล้วนะถึงพื้นที่ไงไอ้ที่เสาตะโดตะเดเสาปูนเนี่ยเอาแยกมาแล้วเอาแยกมาจากวัดเอาหินเจียพาญาติโยมเคลียร์หินกัน2 รถเกียงมินลินผู้ใหญ่มันไปขอหินมาได้5 รถป่ะแต่เอาไม่ทันรถมันมาช้าแล้วก็ที่เหลืออยู่นะเอาไปใส่ตรงนั้นเด้อที่เดินจงกรมเด้อไอ้ที่เป็นเว้าที่น้ำไหลลงมาเนี่ยเอาไปใส่ตรงนั้นเลยแล้วรถขึ้นไปจะได้ไม่ฟรีดำเลยแล้วก็ปรับดีๆไว้วันเสาร์วันอาทิตย์วันพระกับพากันมาทำความสะอาดกุฏิมีกี่หลังก็ทำพากันทำพระกับพากันทำด้วยล่ะอย่าปล่อยให้พญาปวกมานั่งมานอนมาใส่คือถูศาลาด้วยศาลามีกี่หลังก็ถูวัดศรีนวงศ์มีหลายหลังเลยนะต้องถูเลยถูหลังนี้เสร็จก็ไปถูโบสถ์ต่อล้างห้องน้ำต่อห้องน้ำมันเป็น100 ห้องก็ต้องสะอาดก็เป็นสะอาดเศรษฐีในทุนเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีก็จะมาหรอกแต่สกปรกเยอะเขาไม่มาหรอกขยะต่างๆก็ต้องห้องน้ำต้องดูดีต้องสะอาดช่วยกันโซนนี้ก็ถือเป็นโซนหลวงพ่อบุญมาแล้วล่ะบิบารมีหลวงพ่อบุญมาดูแลสมัยก่อนอาจารย์สวัสดิ์เนาะวัดถ้ำวัดป่าเอราวัณนะเพิ่งก็ในสายน้องพงศ์เพิ่งก็ดูแลความญาติโยมก็ขึ้นไปนู่นเยอะว่าหลวงพ่อหัดดงนกก๊กเนี่ยแล้วก็สร้างวัดใหญ่โตดีงามสะอาดสะอ้านบารมีเพิ่นหลายหลวงพ่อบุญมาก็อยู่ตรงบ้านเหล่าใหญ่ถือว่าอยู่กับพี่กับน้องก็ปกครองญาติโยมชาวเมืองก็เคารพหลวงพ่อหรอกทางในอำเภอทางนายกทางแรง4 ตำบลเป็นตำบลที่แข็งแรงนะตำบลเศรษฐกิจนะมีอ้อยมียางมีมันมีลอตเตอรี่ มีหินขายก้อนหินด้วยขายโม่เป็นตำบลที่มีเซเว่นเกือบทุกตำบลนะตำบลนี้ก็มีนั่นน่ะตำบลเนี่ยเอราวัณน่ะเซเว่นมีไหมมีตำบลปานแปลงก็มีตำบลทรัพย์ไพวันก็มีผาสามยอดก็ยังมีเซเว่นอำเภอภูหลวง5 ตำบลมีเซเว่นอันเดียวอยู่ตรง4 แยก
เขาจะไปลงเซเว่นมันไม่เจริญไงเขาก็เลยไม่ลง แต่ที่ว่าเนี่ยอำเภอนายแห้วมีอำเภอเดียวที่คัดค้านไม่เอาเซเว่นไม่ใช่ว่าเซเว่นไปอยากไปลงนะแต่ไม่ให้ไอเหมืองไออะไรที่เหมืองทองเหมืองแดนอะไรทุกอย่างเขาไม่ลงตรงนั้นแต่มีสัญญาใจนะให้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะถ้าไปลงเยอะชาวบ้านจะเอาอะไรกินเหมือนกันร้านค้าร้านขายเก่าร้านโชว์หวยก็เจ๊งเนี่ยมันก็เต็มเซเว่นกันหมดนั่นคือแต่ตรงไหนมีเซเว่นก็ถือว่ามีร้านค้าต่างๆเจริญแต่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ต้องไปเงินก็ไหลเข้าเซเว่นหมดเพราะนั้นก็เอราวัณอำเภอเอราวัณ4 ตำบลเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอที่สมบูรณ์แบบอำเภอที่แข็งแรงนะดีกว่าอย่างอำเภอนาด้วงนี่มี4เหมือนกันแต่ก็ยังสู้นี่ไม่ได้นะเซเว่นมีแค่ตรงนั้นแล้วก็ตำบลนอกๆไม่มีเซเว่นหรอกนั่นคือ GDP หรือเศรษฐกิจต่างๆญาติโยมก็ภายใต้ก็ทำบุญดีอยู่แต่ก็โดยมีครูบาอาจารย์หลวงพ่อคอยชี้ทางผิดบอกทางถูกมันก็เดินดีๆอยู่ที่วังสะพุงนี่ไอ้บางที่นี่หลงทางก็ต้องเอิ้นก็สู่ทางก็ต้องอาศัยพระแหละอาศัยโยมไม่หรอกนั่นก็เอาพร้อมแล้วครับหลวงพ่อญาติโยมได้ฟังเทศทางไกลก็ได้ฟังในทางวิทยุนี่ไม่ออกบางคนโอ้ไม่ได้มาหรอกอย่างแม่ออกอาตมานี่แม่ครัวอาตมานี่แก่กันหมดละแก่งอมย่างก็ได้ละมันธรรมดายอมเห็นคนตายเห็นธรรมดายิ่งไปจับมือวันนี้พรุ่งนี้แกตายเงี้ยอาตมาก็ปงเจ้าของเลยนะสักวันหนึ่งอาตมาก็มรณภาพ แต่ก็ต้องเตรียมเวลาเกิดโรคนี้เราทำยังไงถึงจะก่อนตายเนี่ยไม่ให้มันเจ็บปวดทรมานไม่ใช่ไปคิดแบบไปกินยาไซยาไนด์นะ อันนี้ก็ไม่ไหวนะช่วงนี้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเด้อญาติโยมอยู่ลานธรรมเด้ออยู่ตามเต็นท์ตามโต๊ะก็สดับรับฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมาวิสัทโธขึ้นสู่ธรรมาสน์ญาติโยมก็กราบองค์แสดงธรรมพร้อมเพียงกันกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอาราธนาธรรมพร้อมกันพระมาจะโลกาทิปติสัมปติกาตัญชลีอันนาทิวรังอาญาจทาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปลาช้างกราบนิมนต์เจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิติ อ
ต่อไปจึงฟังความคิดในการที่ท่านอาจารย์เพิ่นเข้ามาสงเคราะห์ชาวบ้านแต่ก่อนมันก็มีพระของอาจารย์สมบัติเพิ่นมาอยู่หลวงพ่อพี่ทูลผู้จากไปเพิ่นก็รู้จักกันดีแต่ก่อนวัดบ้านทรัพย์เจริญเฮาอยู่พูดในบ้านในน้อยที่แคบๆมันก็รับคนบ่ได้ก็เลยเอามาพี่ในช่วงเพิ่นแต่หลวงปู่เพิ่นก็มีหมู่มีคณะมีบริวารเพิ่นแต่ก่อนจะมาเฮ็ดก็พอไปได้แต่ว่าการสร้างวัดมันมีขั้นมีตอนมีแบบมันอยู่นี่คันเฮ็ดบ่ถูกบ่แม่นนี่ไปยากมันสิเจริญยากไปยากแล้วมันบ่ดึงใจคนบางวัดบ่แม่นว่าสิมีหยังมากมายเด้แต่ก็ดึงคนได้พอเฮ็ดให้มันถูกแก้ไขให้มันถูกก็มาบวกกับบารมีครูบาอาจารย์นำตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ในการสร้างวัดนี่บ้านเฮามันได้เด้หลวงปู่ไปทูลเพิ่นได้มามันถูกเด้วัดต้องห่างจากบ้านอย่างน้อย500ขาธนูนายพรานนั่นน่ะหรือกิโลนึงหรือ500อย่างหน่อย500เมตรคันอยู่ในบ้านนั่นถือว่าบ่ถูกต้องตามตำราบางคนปฏิเถียงว่าเอ้าวัดในบ้านเขาตั้งกันทั่วไปนั่นก็ผิดเบิดนั่นผิดแต่ว่าญาติโยมเขายอมรับได้เป็นนี่เป็นจังซั่นบัดพระยันพี่หลอกก็ได้ไปตั้งวัดอยู่ไกลบ้านอ้างว่าขัดไปยากมายากไกลเอาความไกลมาอ้างเพราะบ่ได้ศึกษาเบิ่งในพระธรรมวินัยจริงๆเฮียนกันอยู่แต่มันเฮียนบ่ถึงเรียนทำเอกทำโททำตีก็เฮียนกันอยู่แต่มันเรียนบ่ถึงจุดนั้นมันก็ไปแค่นี้น้อยเขาก็มาอ้างกันว่าข่อยก็เคยบวชเจ้าก็เคยบวชเป็นทิศเป็นจานก็บอกกันไปบัดแต่ว่าก็บ่ได้ไปเฮ็ดไปตามที่เฮียนมานะฮู้แต่บ่ได้เฮ็ดไปตามที่เฮียนมามันก็ได้กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านมาใส่วัดไปใส่ก็ไปนำบัดไปสร้างไปยังไปไกลๆวัดไกลว่าเปลี่ยนหัวเฮ็ดสวนได้ไปเฮือนได้ซ่านไปนั่นก็มันก็ได้วัดก็ได้อยู่กลางบ้านฉะนั้นข้าเฮามองการไกลการสร้างวัดเนื้อที่วัดมันมีวิธีการในการสร้างวัดถ้าวัดสิขยายได้อย่าเพิ่งสร้างเสนาสนะถ้าไปสร้างเสนาสนะก่อนมันขยายวัดไปบ่ได้มันเสียรูปแบบการสร้างวัดมันสิมีเขตพุทธาวาสธรรมวาสแล้วก็สังฆวาสเขตพุทธาวาสนี่ก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นศาลาโบสถ์วิหารต่างๆอันนี้คืออยู่ในเขตพุทธาวาสเบิดธรรมวาสนี่เป็นเขตฟังธรรมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิอนุโลมเข้าอยู่ในเขตพุทธาวาสตัวนี้เขตสังฆวาสบ้านไม้เขตพระเจ้าประสงค์อยู่สิบ่ห้ามบ่ให้โยมเข้าไปไกลเลยตัวนั้นบ่ได้เข้าไปไกลมองรับแขกคนไปมาเพิ่นจัดไว้ต่างหากเขตสังฆวาสจะห้ามไม่ให้ฆราวาสเข้าไปบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายได้ห้ามไม่ขึ้นบนกุฏิด้วยห้ามบุรุษสตรีขึ้นบนกุฏิ
เว้นไว้แต่ภิกษุอาพาธเบิ่งอยู่บ่อนเอาใหญ่เขียนไว้เลยทุกหลังเลยไปได้อยู่ไปพื้นรุมไปยังครับไปได้แต่ห้ามไม่ให้ขึ้นเว้นไว้แต่ภิกษุอาพาธจุสามเณรอาพาธยังบ่ได้เข้าไปแต่แล้วก็ห้ามไม่ให้สูบบุหรี่บ่ให้จุดธูปจุดเทียนในกุฏิอย่ามันใหม่หาลืมหมอดมันก็สิใหม่กุฏิได้เสียหายกุฏิราคาหนึ่งเป็น100,000 200,000จังซี่ไปเฮ็ดบ่จบบ่งามใส่จังซี่ญาติโยมก็เบื่อหน่ายแล้วเพลงสั้นนี่มันก็มีระเบียบของมันอยู่ถ้าในเขตสังฆวาสนี่ต้องบ่ให้ญาติโยมบ่ให้ไปไกลทีนี้การสร้างวัดถ้าวัดมันกว้างวัดมันกว้างนี่เพิ่นจะต้องเบิ่งว่าทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออกวัดเบิ่งซะก่อนอันนี้คือหลักการในการสร้างวัดเพิ่นสิวัดเบิ่งซะก่อนถ้าเฮาขยายทีได้10 ไร่20 30 ไร่แล้วมันก็ต้องเบิ่งความกว้างเพราะบางแห่งถ้าวัดมันกว้างหลายนี่เพิ่นจะเอาพระอุโบสถหรือสีมานี่ไว้ตรงกลางไว้ตรงกลางนี่วัดตะวันตกตะวันออกกึ่งกลางอยู่ใส่เหนือใต้อยู่ใส่ตรงนั้นแหละเพิ่นจะเป็นที่ฝังลูกนิมิตแล้วเพิ่นจะตัดถนนบัดนี้ตัดถนนก็เข้ามาใส่โบสถ์มา4ทิศเลยตัด4ทิศเข้ามาใส่ตะวันตกมาส้นโบสถ์ลานโบสถ์วันเหนือใต้ก็มาส้นด้านโบสถ์ทำด้านโบสถ์ให้กว้างเพราะส่วนมากด้านโบสถ์จะเป็นด้านถ้ำตามหลักเป็นการฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ตรงนั้นเพื่อนเดินด้านถ้ำบันเพื่อนนั้นแต่ว่ามันบ่มีตัวนี้เพื่อกระจัดกันมาอยู่ในเขตพุทธาวาสโบสถ์เป็นเขตพุทธาวาสธรรมวาสได้ขันเทศบ่ได้ถึงสั้นเพิ่นก็ให้มาขึ้นอยู่ทางทิศเหนือโบสถ์พระอุโบสถมาเดี๋ยวสิมีแนวไปแบบทาหากว่าเป็นไปได้มีศูนย์กลางแบบนั้นจริงๆมันกุฏิเสนาสนะเขตสังฆวาสจะอยู่2ฝั่งทั้งเหนือทั้งใต้เลยโบสถ์อยู่กลางมันเขตธรรมวาสอยู่กลางคนตรงเข้าไปก็คือไปหาโบสถ์เพราะไปที่สักการะบูชาไปกราบไปไหว้สังฆกรรมยังอยู่หันเบิดนี่รักมันเป็นแนวนั้นนี่ถนนเขาไปสู่โบสถ์ให้กว้างอย่าสิไปเฮ็ดแคบเพราะยังให้เทวดาเพิ่นเข้าไปง่ายเขาไปกราบไปไหว้พุทธรูปที่หันมันจึงถือเพิ่นบอกทำรักมันเป็นสั้นเพราะเทวดาเมื่อเข้าไปสู่โบสถ์มันมีรูปพุทธรูปอยู่หันซึ่งทำพิธีพุทธาภิเษกหรือว่าสมโพธิไปแล้วตอนที่ว่าท่านในสมโพธินั่นเองก็เป็นแค่อิฐหินปูนทรายที่สื่อหรือเป็นทองเหลืองที่สื่อเด้แต่เมื่อได้ทำพิธีเสร็จแล้วเป่าสเคเทวดายังต่างบททุกสิ่งทุกอย่างแล้วรูปเมื่อนั้นมาเนี่ยคนบกล้าข้ามแม่นจิตใจสิไปได้กับบกล้าข้ามพุทธรูปบกล้าทำร้ายบกล้ามินผู้ใดไปเหตุไปมินเป็นสันเนี่ยก็มีเหตุเพศไพ่โรดเพราะเทวดาเขาไม่เห็นด้วยพุทธรูปอยู่ไสกระสร้างพุทธรูปท่องก็ตามหินก็สร้างถ้าอยู่ในเขตได้ก็ตามประมาณตี 1 6 ทุ่มตี 1ไปแล้วพวกเทพธิดาทั้งหลายนี่เพิ่นสิเข้ามากราบมาไหว้พุทธรูปเท่านั้นเพิ่นยังห้ามมวยพระเฮาเนี่ยครูบาอาจารย์เพิ่นสิห้ามมวยพระเฮานี่นอนขวางพุทธรูปนอนตะหน้าพุทธรูปเพิ่นให้นอนทั้งข้างออกไปแต่ให้ปัดให้กวาดไว้ดีเทวดาเขาจะมากราบพุทธรูปตรงนั้นทั่วไปเลยบ่เป็นอยู่ไสก็ตามในจักรวาลนี้เข้าใจไหมถ้ามีพุทธรูปอยู่ก็จะไปกราบไปไหว้ด้วยนี่คือครูบาอาจารย์เพิ่นมีตาทิพย์ใจเพิ่นเป็นทิพย์เพิ่นมองเห็นเพิ่นจะมองเห็นตัวนี้เพิ่นจึงสอนลูกศิษย์มาไว้บัดต้องศิษย์มาไว้อันนี้มันเป็นเรื่องในพระธรรมนี้มันมีอยู่ในคำสอนพุทธเจ้าก็มีตัวนี้แต่
แต่ว่ามันมีพยานหลักฐานที่คนเห็นได้เพิ่นได้ห้ามบ่ให้เว้าหลายตัวนี้ไปเพราะมันคือบอกนิทานให้กันฟังวัดใดคันเทศเห็นมันถูกต้องตามนั้นมันสิค่อยเจริญขึ้นเองวันคนไปเห็นก็ดีเป็นระเบียบบ่เป็นกระแจกบ่ไปแออัดกันบัดจะเป็นระเบียบพาเนื่องก็อยู่เป็นสัดเป็นส่วนแต่ก่อนมันบ่มีความระวัดระแวงเรื่องหมู่นี้คุมื้อนี้พระเฮามันสารพัดสารเพก็มาบาดมันก็ได้กลายเป็นเรื่องบาดระแวงเด้เพราะหยังญาติโยมก็จะได้พระมาอยู่วัดแต่พระจะได้เฮาบ่จักนี่ล่ะปัญหาเกิดขึ้นหลายในบัดน่าจะเกิดขึ้นอีกมากมายไปทางหน้าฉะนั้นเขตแถวภาคกลางอย่างตรงวัดท่านจันทร์สมบัติแถวจังหวัดจันทบุรีแถวนั้นภาคกลางส่วนใหญ่นะคันอายุด้วย60ไปก็ให้บ่ให้บวชเด้ภาคกลางเนี่ยเป็นไว้แต่บวชก่อนนั้นนะเขามีกฎหมายไว้แต่เขาบ่ฮู้ซื่อแต่กฎหมายเนี่ยมันมาสู่ชนบทบ่ได้ว่ามันก็เลยบอกกันยากในเขตภาคกลางเขตที่เจริญเนี่ยคนอายุ60ปีขึ้นไปเขาไม่ให้บวชพอบวชมาแล้วสร้างปัญหาให้ศรัทธาญาติโยมได้ของกินของอยู่มาเอาไปให้เฮือนในซ่านไปให้ลูกให้เต้าจริงๆเมื่อเอาไฟไปใหม่เขาเด้นะถ้าของเศษของเหลือบ่เป็นหยังเด้บิณฑบาตมาเก็บไว้ตัวเองก็ยังบ่ได้ฉันเก็บไว้ไปให้ลูกให้หลานจังซี่ถ้ามันให้ได้บ่ให้ได้อยู่ตรงนั่นตรงฉันแล้วซะก่อนจังให้เศษเหลือซะก่อนเอาแล้วสงฆ์อุปโลกแล้วสงฆ์ให้ไปแล้วจังได้แค่นั้นสิเอาหยังจากวัดไปเฮาก็ต้องทำงานใส่ซะก่อนเป็นหยังเพิ่นถึงสอนให้พาเฮากวาดลานวัดทำความสะอาดลานวัดปัดกวาดเศษถูต่างๆนั่นน่ะเพื่อนให้พาเฮานั้นทำงานใส่หนี้สงฆ์เดี๋ยวก็พานิติกรรมบ่มีพาเฮาบ่มีเงินมีทองต้องเอาตัวนี้ทำงานใส่หนี้สงฆ์เอาแห้งกายแห้งทำอย่างนั้นสัญญาณโยมห้อยเข้าใจไม่น่าไปวัดไปบ้านเฮาไปกวาดลานวัดเฮาไปไหนเนี่ยน่ะเฮาใส่หนี้สงฆ์เฮาไปกินน้ำเฮาย่างไปดินติดเถ่าติดตีนยังก็ว่ากันไปหรือยังต่างจับนั่นใบไม้ติดมากสิซึ่งในเขตนั้นมันเป็นเขตสงฆ์เฮาก็ต้องระมัดระวังแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นเฉลียวฉลาดเพิ่นได้ไปกิจนิมนต์เพิ่นได้จตุปัจจัยมาเพิ่นก็จะมาใส่หนี้สงฆ์แทนโยมใส่ไว้บ่ให้โยมเป็นบาปเป็นกรรมบ่ให้พระเจ้าบ่ต้องเป็นบาปเป็นกรรมม่วนใส่ไปโรดเลิกไปยังดอกเอาไปโรดเพราะหยังเพิ่นบ่ให้พระเจ้าประสงค์เป็นกรรมเป็นเวรนำของสงฆ์เพิ่นก็เอาม่วนใส่เป็นของสงฆ์จะตุปัจจัยไปใส่ค่านั่นค่านี้ไปน่ะถ้าไปจากที่เพิ่นได้มานั่นมันจึงถูกเด้มันได้มาแต่สิมาเก็บมากักไว้ซื่อๆนี่บ่ได้แน่นั่นนี่มันบ่เพิ่นบ่ให้มีส่วนตัวหรอกมันเก็บไว้ซื่อมีหยังแต่บ่ใส่นี่ฉะนั้นมันจึงบ่เจริญสิ่งเหล่านี้มันให้บ่ถูกต้องกันเองต้องใส่นี่สงฆ์เฮาบ่ฮู้เฮาใส่น้ำใส่หยังต่างนี่เพราะของสงฆ์นี่มันเกิดจากความดีจากคนใจบุญนี่เขาเม็ดนึงก็ตามของใส่ของนั้นก็ตามนิดหน่อยก็ตามเขาย่อใส่หัวใส่เก่าก็ยังท่านเข้ามาในแก่สงฆ์เงินบาทนึง10 บาทก็ตามเขาจึงท่านกันว่านั่นมันเกิดจากความดีจึงเป็นให้บูชาความดีหลวงปู่ชอบเพิ่นสอนไว้นี่วัดได้ก็สร้างเพิ่นให้ไปซ่อมแซมบูรณะไว้ให้ไปกราบไปไหว้ไว้เพราะมันเป็นความดีอาจารย์สมบัติเท่านี้ก็เพิ่นมีเงินหลายคือเศรษฐี100 ล้านพันล้านเพิ่นสิไปสร้างวัดเขตเมืองเอ้ยนี่
วัดใดปฏิบูรณะเบิดใจเพิ่นนะใจเพิ่นมันกว้างเพิ่นก็หาทางเฮ็ดนั่นแหละแต่มันเพิ่นบ่ได้มีปานนั้นบารมีเพิ่นเรื่องเอกราชเพิ่นบ่หลายปานนั้นเพิ่นอยากเฮ็ดไปคุยกันปรึกษากันเพิ่นอยากเฮ็ดอันไหนมันจะเข้าถึงคนเข้าถึงญาติโยมนั่นเฮ็ดให้เฮ็ดบอกพอคู่มือในญาติโยมนี่สิไปแสวงหาบุญกุศลต่างๆนั่นบ่มีล่ะบ่ไปแล้วก็บอกก็ได้ว่าศาสนามันขาลงอายุคนมันก็ขาลงอายุไขคนมันก็สั่นลงอายุพุทธศาสนาก็สั่นลงคนเฮาสิไฟความดีนี่ก็สั่นลงมันสั่นบ่คือเนี่ยมันขาลงเพิ่นว่ามันบ่ได้ไปแตกตื่นบ่ได้ไปสนใจอย่างมากมายเนี่ยวิทยาศาสตร์สื่อสารต่างๆพื้นไฟต่างๆอันนี้เรียกว่าวิทยาศาสตร์มันจะเป็นปฏิปักษ์กันกับพุทธศาสนาวิทยาศาสตร์เจริญเท่าไหร่พุทธศาสนาก็ยิ่งเสื่อมวิทยาศาสตร์เจริญเท่าไหร่ก็สร้างไสยศาสตร์เสื่อมวิทยาศาสตร์เจริญเท่าไหร่ก็ตามพูดผีปีศาจเสื่อมบ่มีแต่ว่าคนก็เกิดเด้คือย่านผีมันบ่มีแล้วก็มีไฟฟ้าหุงบ่ถีบนี่บ่มีดอกมันหนีไปแล้วพวกนี้เขาบ่อยู่กับวิทยาศาสตร์เขาบ่อยู่จะเข้ากับบ่อยู่เพราะโรคของเขาบ่ได้อยู่โรคแบบนี้มันสิไปหมดเลยบัดคนเฮาที่จริงไปวัดไปบ้านแม่นบ่ล่ะต้องไปตรงข้างคืนไปนอนอยู่น้ำดินน้ำทรายมันน่ะมีมุ้งมีแต่ก็ไปกลางนอนอยู่สั่นไปบ่ได้ก็นึกถึงหนาวร้อนบ่ได้คิดแต่ว่าขอให้ได้ทำรถมอเตอร์ไซค์ก็บ่มีรถยนต์ก็มีมือโทรศัพท์สื่อสารกันยังก็บ่มีแต่ก่อนคนมันก็มีแต่ศีลธรรมล้วนๆนี่คือสิ่งที่มันหายไปคนเฮานี่ถ้าแก่โตมาแล้วคือทอดหยังคันแก่โตมานี่ห่วงหยังคิดฮอดลูกคิดฮอดหลานคิดฮอดนั่นห่วงนู่นนั่นซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันบ่ถูกต้องนักเพิ่นว่าแต่ห่วงเขาอยู่แต่สอนบ่เป็นห่วงลูกห่วงหลานจริงแต่สอนเขาไม่เป็นแนะนำเขาไม่เป็นนี่เพิ่นว่าหักลูกผิดทางเพิ่นน่ะทั้งที่ลูกหลานเฮานั่นมันเริ่มสร้างเฮาแล้วเด้ในคำสอนพุทธศาสนาสอนไปเรื่อยน่ะเพิ่นมีนะ60 ปีขึ้นไปนี่น่ะเพิ่นยังบ่ข้างพุทธกาลด้วยกันเพิ่นก็บ่บวชให้คนมีอายุเด้เพิ่นห้ามคือกันเด้ตัดไว้ในพุทธวัตรจากพระโอษฐ์เพิ่นเขียนไว้คือกันพี่คนชราแล้วเพิ่นบ่อยากให้บวชเลยอายุ60ขึ้นไปนี่เพิ่นบ่อยากให้บวชเป็นที่รังเกียจของภิกษุสามเณรน้อยเข้าใจบ่ห้ามภาวนาเบิ่งมันสิเห็นเลยเป็นที่รังเกียจของภิกษุหนุ่มเพิ่นบ่ได้ว่าสามเณรดอกเพิ่นเป็นที่รังเกียจของภิกษุหนุ่มพระผู้เฒ่าผู้แก่นี่นะและพระคนเฒ่าคนแก่นี้จะสร้างบารมีไม่ขึ้นเพิ่นเขียนไว้ปานนั้นได้เหมือนแต่นี่เฮาบ่ฮู้ซื่อญาติโยมบ่ค่อยและจะบำเพ็ญบุญบารมีไม่ขึ้นมีแต่ว่ามันน้อย100องค์สิได้จัก10องค์บ่ล่ะน้อยบ่คือพระหนุ่มนี่พระหนุ่มนี่อดทนอยู่ไปทนไปอดไปอยู่ไปต่อมาบารมีขึ้นแต่ผู้เฒ่าเฮานี่บ่แม่นแนวได้บัดก็มีแต่จมหัน60 70ขึ้นไปแต่จมปวดแข้งปวดขาเป็นนั่นเป็นนี่ไปสารพัดอะบัดบ่อยู่เป็นนักเป็นแรงเว้าแห้งกับบ่ได้เว้าค่อยกับบ่ได้ยินบัดนี้คันบ่ใจใส่แน่ก็นั่นนี่มันเป็นเหตุหลายอย่างหลายประการมัน
ทั้งหมดก็คือว่าในพระธรรมวินัยเขียนไว้ด้วยว่าเป็นที่มาแห่งความไม่เลื่อมใสของผู้เจอผู้พบเห็นภิกษุสรานี่นะที่บวชตอนแก่เนี่ยนะไม่เป็นที่เลื่อมใสของบุคคลที่เห็นไม่เป็นที่น่าทัศนาของผู้มองดูเพราะฉะนั้นการนุ่งการห่มการนั่งไตการม่างต่างเบื้องแล้วมันบ่ถูกแหละบ่เห็นไหมอาตมาเนี่ยขันเบิ่งขันแม่นบ่จริงๆนี่แห้งเห็นพระผู้เฒ่านี่โอ้ยมันควงหูควงตาเขาพระหัวพองหัวตามันควงหูควงตาเสียบ่ถูกแต่ว่าหากอาศัยว่าฝึกจิตฝึกใจว่าคนมันเป็นเพราะกรรมเขามันบ่มีความเรียบร้อยการนุ่งการห่มการเนี่ยโอ้ยมันผิดไปเบอร์โดดนะมันผิดนั่นน่ะเพิ่นยังห้ามแต่ว่าคันมีแล้วเขาก็รักษาบัดส่วนจังว่าพระนมบางแห่งนี่เป็นดีๆเด้ญาติโยมนะพระนมเนี่ยพระผู้เฒ่าอยู่นำบ่ได้บ่ถือกันบ่ถือทาสกันเลยนะบ่เอาเลยบ่เอาคันไปโยมกันได้ยินข่าวโดดผิดกันได้ขัดแย้งกันโดดเด้ขนมตัวนมก็บ่เป็นหยังเด้ในกลุ่มอาตมานี่มีพระผู้เฒ่าอยู่น้ำใดนี่มีหลวงพ่อสะค้อนยันสะค้อนผู้หนึ่งพระผู้เฒ่าอยู่ในอาตมานี่ผู้หนึ่งหลวงพ่อผาเวียงผู้หนึ่งพระผู้เฒ่าอยู่น้ำใดมีความสุขอาจารย์สุเพชรผู้หนึ่งนี่เท่าที่มองเบิ่งเนี่ยที่เห็นอยู่นี่แต่ว่าห้ามบ่ปากหรอกบ่ปากบนบัดหลวงจันทร์สะค้อนอาจารย์สุเพชรผาเวียงสิเพิ่นมันเราใหญ่นี่พวกนี้เพิ่นบ่รังเกียจพระผู้เฒ่าเพิ่นเมตตาเพิ่นสูงหรือจะได้กับประจักษ์ผู้เฒ่าอยู่เลยมีความสุขอยู่นำเพิ่นหูจักการที่หูจักเมื่อนี่เพิ่นก็มาจากพระธรรมวินัยที่อ่านสู่กันฟังนั่นแหละอ่านสู่กันฟังมันก็ได้เข้าใจบัดก็ได้พรสั่นพรยาวเปลี่ยนไปพระนมแน่น้อยบ่ได้แล้วบัดผู้เฒ่ามันก็สะเสื่อซ่าๆเงอะงับบ่ได้มันงุดหงิดนี่แหละผู้พระนมบัดก็อดบ่ได้อดบากบ่ได้บัดผู้เฒ่าเฮาคือนี่มันก็คันเฮาบ่มีธรรมะในใจนี่ต้องระวังตัวนี้ใจดีเท่าบักไฟใจหายเท่าบักตูมเพิ่นว่าตัวนี้โบราณเพิ่นสอนเฮาเด้นี่แหละเหตุหนึ่งที่เป็นที่ให้เฮาเจียมโตทุกท่านทุกคนคันแก่โตมาแล้ว60ขึ้นไปให้เจียมโตเพราะเป็นวัยหลงวัยเริ่มเป็นวัยที่ลูกหลานเกลียดชังเริ่มเกลียดชังให้สำนึกสำเนียกเจ้าของสิเสมอได้เฮายึดศีลธรรมได้มันจังสิพรคลายตัวนั้นได้กษัตริย์บ่ได้นะคันกฎหมายบ่คุ้มครองกฎหมายบ่รู้แลกฎศีลธรรมบ่รู้แลนี่ลูกพวกพระเจ้าหลานพวกพระเจ้าเนี่ยเอาเนี่ยเจ้าไปโผดบ่แล้วบ่ไว้ดอกบ่ไว้ได้มื้อนี้บ่เชื่อคันกฎหมายมันฆ่าคนบ่บาปมึงนะบ่ผิดกฎหมายมึงเอาคนไปให้ลูกศีลได้นี่คนอายุ60ปีเอาไปให้ลูกศีลนี่ห่วยบ่ยั่งเลยผู้เฒ่านี่ลูกบ่เห็นคุณค่าแต่กฎหมายกฎศีลธรรมมันบ่ให้ซื่อเด้ในโลกนี่มันก็มีคุณธรรมอยู่ทุกประเทศนั่นนะแต่มีมากน้อยแต่บางแห่งมันเป็นเอามาเป็นกฎหมายบัดเอามาเป็นกฎหมายไว้คำว่าสันห่วยพวกพระเจ้าบ่ยั่งหรอก60ปีมีหรอก60กว่าปีปั๊บนี่มันก็เอาไปเป็นลูกศิษย์เบิดแล้วส่งขายต่างประเทศพุ่นติมันสิไปฮู้บ่ล่ะม่วนมื้อนี้ครั้งพุทธกาลเคยมีเด้แม่บอกอย่าว่าบ่มีเด้เนี่ยพวกกินคนนี่นะที่แรกกินเนื้อมนุษย์นี่บ่แม่นไม่เจตนาสิกินหรอกเพิ่นนี่มักพระเจ้าแผ่นดินผู้นี้เพิ่นมักกินเนื้อเสวยเนื้อ
ประจำขาดบ่ได้เลยขาดบ่ได้แต่มือหนึ่งบัดมันบ่มีเนื้อมันเบิดบัดก็เลยไปเอาเนื้อข้นมาเฮ็ดมาทำอาหารให้กินมันแซ่บติดรสเลยบัดปรุงแต่งติดรสปรุงอาหารในวังเนาะมันก็มันจนเอิ้นคนก็มาถามอาหารมาจากไสทุกมื้อทุกเว้นคือบ่เคยพบเคยพอในพระธรรมวินัยนี่ห้ามพระภิกษุสงฆ์กินเนื้อมนุษย์เนื้อมนุษย์นี่ห้ามบ่ให้ฉันห้ามบ่ให้รับด้วยเพิ่นนี้เลือดดิบมื้อนี้ของดิบนี่ห้ามบ่ให้รับด้วยเนื้อมนุษย์นี่ก็ห้ามบ่ให้รับบ่ให้ฉันเลยเพิ่นนี้มันน่าสิมียุคนั้นมันสิมีอยู่พระเดชพระเกิดได้ติดบัดมาติดรถเนื้อมนุษย์นี่คนท่ามขั้วก็ได้บอกว่าโมมีเนื้อเรียกไปเอาเนื้อมนุษย์มาเฮ็ดก็ได้สร้างไว้บัดตอนนี้ต่อไปเอาเนื้อมนุษย์มาเฮ็ดอาหารให้เฮาจำชื่อบ่ได้จำชื่อพระเจ้าแผ่นดินผู้นี้บ่ได้ที่แรกก็เอานักโทษมาก่อนเอานักโทษมาก่อนมาขามาประหารแต่ละมือเฮ็ดอาหารให้เพิ่นกินพุทธเพิ่นเสวยผู้เดียวนักโทษก็เบิดไปบัดพอนักโทษเบิดไปก็เอาผู้ใดละบัดหาผู้เฒ่าเท่านั้นแล้วบัดอายุ50 60ไปแล้วไปเฮ็ดบัดมันก็เดือดร้อนจะมากผู้เฒ่าเบิดไปอีกบัดหน่อยร้อนลงไปบัดเอาหอนเด็กหน่อยคนนมคนสาวไปแล้วบัดผู้ใดมีนักโทษมีท่านยังก็เอาไปเฮ็ดอาหารเบิดเดือดร้อนแน่นมันบัดถ้าซ่อนมันก็กระยานกระเก่งแม่นบ่เคยได้ต่อมาพระเจ้าพุทธเจ้าได้ไปฟังธรรมพุทธเจ้าไปแสดงฤทธิ์เอาไปบวชเอาจะคอยเศร้ามันมีที่มาที่ไปได้ขสันบนพระวินัยบ่บัญญัติไว้ตัวนี้ม่วนหมู่นี้เพิ่นบัญญัติห้ามบ่ให้ฉันเนื้อมนุษย์เลือดต่างๆเพิ่นก็บ่ให้ของดิบห้ามเด็ดขาดเลยก็มันมีที่มาที่ไปของเรื่องนี้อยู่แต่มันจึงห้ามคันบ่มีคุณธรรมมีกฎหมายห้ามปรามนี่มันเป็นมีแบบนั้นแต่ว่าอนาคตข้างหน้ามันอาจสิมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะยุคคนห่างศีลห่างธรรมคนฆ่ากันเองกินกันเองนี่มันจะต้องมีแน่นอนคันบ่มีเพิ่นบ่ตัดไว้หรอกแต่มันหลังจากพศ5,000ไปแล้วหรืออาจจะไม่ถึงอาจสิบ่ถึงก็ได้อาจสิบ่ถึงพศ5,000ก็ได้หรือหลังจากพศ5,000ไปต้นสิขาฟันด้านแท่งกันสิมีความสุขอยู่คือคู่มือนี่อย่าไปคิดต่อไปภายหน้ามันก็ขึ้นกับนกหนูปูปีกคือนกคือปวกคือสัตว์สาวสิ่งห้อยดึงแต่เกิดแล้วก็ตายกินเป็นขากันไปกินกันไปก็เบิดไปนะเห็นบ่ปลามันก็กินปลาหน่อยปลาใหญ่กินปลาหน่อยก็กินขี้ไข่ขี้น้ำไปทันทีบัดอันต่อไปภายหน้าก็คนเป็นสันคนมีอำนาจคนมีนั่นก็สิเฮ็ดอาวุธขึ้นมาฆ่ากันผู้ใดมีอำนาจก็ฆ่ากันทันทีบัดรบล่าฆ่าฟันคนมันมากเฮ็ดจังได๋บัดถ้าคนมันมากเป็นมันบ่แน่กินมันเบิดก็ต้องเฮ็ดนี่อย่าว่ามันบ่เป็นคือบ่เป็นบ่เพิ่มนี่ในบ่สอนไว้เด้พุทธเจ้าบ่ห้ามบ่ปรามไว้มันสิมีเหตุในอนาคตข้างหน้าเพิ่นยังห้ามไว้เพราะโลกใบนี้รับคนได้แค่ประมาณ 30,000 ล้านคนโลกใบนี้เดี๋ยวนี้มีอยู่ 8,000 ล้านคนทั่วโลกเดี๋ยวนี้นะยังอีก 22,000 ล้านคนยุคใดแล้วมันสิบ่ฮอดเฮาบัดเห็นบ่ในโลกนี้รับคนได้แค่ 30,000 ล้านคนเท่านั้นน้องอาหารการกินสิบ่มีนะเหตุการณ์สิได้ฆ่ากันกินกันย้อนซั่นนะมันเป็นอย่างคนทำผิดมันหลายนี่คนทำบาปทำเกมมันเป็นมันหลายก็ต้องเฮ็ดจังซั่นบัด
กฎหมายมันก็ร่างไปผิดสิกลายเป็นถูกไปได้บ้างมันก็เป็นเนี่ยบ่เฮ็ดบ่ได้เพราะมันบ่มีนะเสียผู้ใดเราไปขาดไปแกงกันต้องเอาคนที่ทำผิดแม่นบ่เอานักโทษไปก่อนทำผิดไปก่อนมันสิหาเรื่องหาเล่าใส่กันผู้ใดทำผิดนั่นผิดนี่เอาไปที่คุกที่ตั้งกับประหารกันไปเฮ็ดลูกศิษย์ไปที่บ้านไปอ้างไปเรียกร้องหยังก็บ่ได้เพราะว่ามันกฎหมายมันเขียนไปแบบนั้นมันเป็นสิต่อมามันจะได้เกิดการฆ่ากันดั้นแท่งกันทั่วบ้านทุกไปทั่วแผ่นดินทุกย่อมหยายนะก็ย้อนมันกฎหมายแต่มันสิออกมาต่อไปแต่มันบ่เป็นเดี๋ยวนี้มันมีเหตุเฮาเบิ่งคนปัจจุบันขาคนมันลงจากศีลจากธรรมเฮาเบิ่งใจเฮาก็ฮู้จักใครว่าเรื่องวัดเรื่องบ้านบ่มีผู้สนใจดอกกูมือมันมีผู้สนใจเด้ทั้งที่มันเป็นของดีแต่ว่าคนบ่สนใจมันมีเพียงแต่ว่าพระเจ้าประสงค์เฮาเฮ็ดจังได๋สิไปเข้าถึงจุดนี้ให้ได้คนบ้านเฮาบ่แม่นน้อยๆอำเภอเฮาอำเภอเอราวัณมีประชากรอยู่ 34,000 คนเห็นบ่เมืองเลยเฮามีอยู่ 650,000 คนประชากรแต่คนสิมาไฟศีลไฟธรรมนี่มันมีเพราะ50,000 คนบ่ไปหันไปนี่เห็นแต่คนกลุ่มเก่าหน่อยลงก็มีนั่นไปใส่บาตรวัดหลวงปู่สมศรีไปใส่บาตรวัดป่าบ้านโขกม่นบ้านเราใหญ่เป็นแต่ส่วนมากมีญาติธรรมคือเดียวกันเบิดเขาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเขาหูจักเขาแต่คนใหม่มันเกิดมามันหน่อยบ้านเด็กหน่อยมันก็ทำไปตามภาษามันมีคนอยู่จำนวนบ่กี่หมื่นคนเท่านั้นเด้คนเมืองเลยเฮานี่650,000 คนนี่มันสิมีคนมากินมาทานในจริงอยู่นี่ประมาณ100,000 คนเท่านั้นอย่างหลายนี่บ่ถึงซ้ำนี่คันเฮาสิเบิ่งตัวเลขจริงๆนี่นั่นศาสนาขาโรงนี่ครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนไว้เพิ่นบันทึกไว้เลยเปิดอ่านบนสมุดโอ้เห็นน่ะเฮาตกใจเลยถ้าที่ครูบาอาจารย์เพิ่นวางไว้แล้วเพิ่นบันทึกไว้เพิ่นเขียนในสมุดไว้เด้อมันสิเป็นสันๆเพิ่นบอกไว้เลยเพราะคนมันบ่สนใจวัดในเมืองเรื่อยเฮาทั้งธรรมยุทธมหานิกาย1,000 กว่าวัดเท่านี้บ่แน่นบ่หลายได้ญาติโยม1,000 กว่าวัดเท่านั้นธรรมยุทธมหานิกายด้วยเป็นสำนักสงฆ์อยู่ประมาณ500-600 กว่าวัดบ่ท่านเป็นวัดนะเป็นประมาณ500-600 วัดเป็นวัดจริงๆอยู่กับประมาณนี่นะ500-600อย่างไรทั้งเบิดทั้งทำอยู่ภายในกายมีอยู่1,000 กว่าวัดเท่านั้นเองบัดนี้วัดนึงบัดนี้เฮามาคิดจังซี่ตัวเลขมันสิออกมาบัดเอาตีว่า1,000 วัดเพราะว่ามัน1,000 กว่าวัดนิดหน่อยสำรวจมันบ่ทันแล้ววัดนึงนี่มีคนไปวัดมื้อนี่จะคนบางวัดก็5 คน3 คน4 คนวันพระนี่ก็10 คนบางวัดบ่มีซ้ำห่างก็มีพ่อแม่เห็นบ่เอาวัดได้ตีให้วัดได้20 คน1,000 วัดก็แค่20,000 30 คนก็แค่30,000 คนแต่คนประชากรของเมืองเลยเฮานี่650,000 คนตีวัดละ50 คนก็แค่50,000มีจริงหรือไม่คนเขาวัดมื้อละ50 คนมีจริงบ่มันพาหนึ่งมีจริงบ่บัดนี้ไม่มีฉะนั้นพวกนักบริหารนักการเมืองบางคนเขาจึงจับจุดนี้ขึ้นว่าพินิจพิจารณาจะต้องยุบบัตรลงเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย
วัดทั้งเบิดในประเทศไทย 40,000 กว่าวัดเขียนไว้อยู่เรื่องมันจะ 42,000 กว่าวัดทั่วประเทศแต่มันห่างไป10,000 กว่าวัดวัดแต่ละวัดนี่วัดอยู่2 องค์ 3 องค์ 4-5 องค์องค์เดียวก็มีส่วนใหญ่ต้องการที่จะยุบวัดเท่านี้ลงเพราะมันไม่มีคุณภาพให้มันหน่อยร่วงบันตากฎหมายขึ้นมาพวกเฮาอยู่ในเกณฑ์นี่เบิดทุกคนต่อไปตากฎหมายขึ้นมาบันอันแรกก็คือกำจัดวัดที่อยู่ใกล้กันออกห่างกันนักกฎหมายเขียนไว้แม่นบ่ต้องห่างกัน5 กิโลเขียนมาถึงแต่ปีพศเท่าไหร่พุ่นพศ50บ่หรือ46พุ่นก่อนนั้นอีกนั่นนี่ล่างมาก่อนนั่นเขาวางแผนไว้เห็นบ่ก็เฮ็ดกันมาบัดต้องวางแผนกำจัดวัดที่ห่างกันไม่ถึง5 กิโลให้ออกให้จัดระเบียบให้วัดห่างกัน5 กิโลห่างอย่างหน่อยนะที่ดินในกรุงเทพวัดในกรุงเทพส่วนมากก็เป็นวัดเสือพระวงศ์เพิ่นสร้างไว้บางวัดกับ10 ไร่5 ไร่ 7 ไร่ก็มีจังซี่แล้วมันไม่เกิดประโยชน์วัดในเมืองบางวัดบักใหญ่บักโตอาตมาไปนี่มีพระแค่10 รูปมันก็น่าคิดเด้แต่ว่าสร้างอาคารอลังการมากมายเหลือเกินแต่ไม่มีคนอยู่บ่มีคนไปฟังเทศน์ฟังธรรมวันพระวันเพ็ญนี่คือเหตุผลเห็นบ่เมืองเรื่อยเฮาเนี่ยแต่ว่าบอกเลยว่าให้มีอยู่1,000 วัดจริง1,000 กว่าวัดน่ะเข้าวัดวันพระละ50 คนก็คือ50,000 คนทั่วจังหวัดมีจริงหรือไม่เฮาต้องไปสำรวจกันอีกทีนึงผู้ที่สำรวจได้ก็คือหลวงพ่อสมบัติเฮานี่แหละเพิ่นมักไปผู้ป้อนข้อมูลนี่คืออาตมาเป็นคนจริงเฮ็ดจริงทำจริงนี่ก็มีข้อมูลจริงจังว่ามันตัวเลขมันสิออกมาทันทีเลยไปนั่นญาติโยมอย่าคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้นักการเมืองคือเอามาคิดเอามาบริหารนี่มันก็มองเห็นภาพด้วยแล้วแค่ยิบมือเดียวที่มาต้องมากำจัดมันให้เบิดไปแต่เขาไม่ได้ใช้อาวุธไม่ได้ใช้ชัดตายยังหรอกคอยกฎหมายเขียนกฎหมายแทรกแซงเข้ามาโน่นแทรกเข้ามาเรื่อยแทรกเข้ามาเรื่อยผมเฮาก็บ่รู้เรื่องหยังบัดพวกเขาสิไปเฮ็ดอีหยังพวกเฮาตั้งแต่เฮ็ดให้อ้อยให้มันให้ปอให้ปานก็ยังบ่พอกินพออยากนะสิไปคิดให้มันกว้างไกลกว่านั้นอย่าไปคิดบ่ได้ดอกพวกมันเจ้าพวกเฮาคิดได้ก็คิดบ่ได้เหมือนมันพอเฮาบ่เคยคิดสิประหลาดเอาเปรียบคนมีแต่อยากดีนำคนสอนธรรมะสอนให้ดีนำกันให้ดีนำคนเห็นบ่แต่ว่ามันบ่แม่นบัดเขาสิเฮ็ดจังสิประหยัดงบประมาณมันถ้าสมมติว่าเจ้าอาวาสมีอยู่สันนิวัตมันมี 40,000 วัดวัดละองค์2 องค์วัดเจ้าอาวาสมีเอาเงินเดือนเจ้าอาวาสเนี่ยตีให้ได้คิดง่ายๆโดด 2,000 แต่จริง 1,800 นะแต่ปกติว่า 2,000 นี่10 วัดก็ 20,000 นี่ต่อเดือนไปได้นี่100 วัดก็ 200,000 เห็นมั้ย 1,000 วัดก็2 ล้านนี่10,000 วัดก็20 ล้านก็ไว้ปฏิบัติเป็นบ่เฮาก็ได้เบิ่งตัว 40,000 วัดเป็นเท่าใดละบาทมันก็80 ล้าน100 ล้านเป็นต่อปีเพราะบางเป็นพวกคู่เป็นหยังก็มันก็สูงตามนั้นงบประมาณเดือนนึงนี่บ่แม่นน้อยๆเด้ถ้าคิดเป็นเดือนนี่ตก100 200 ล้านเพิ่นนะถึงบ่ได้เกิดประโยชน์อีหยังเขาก็สิมองไปของเขานั่นแหละปีหนึ่งมันเท่าไหร่บัด 2,000 กว่าล้านนี่เงินเฮ็ดบ่ได้เกิดประโยชน์หยังเลยเอาไปให้เงินเดือนพระก็เฮ็ดหยังบ่เป็นบัดนี่สิสอนญาติสอนโยมดึงญาติเข้าวัดเข้าว่าก็บ่เป็นบัดนี่วัดว่าศาสนาก็มีอยู่
แต่คนกินเหล้าเมาสุราการพนันแข็งกระด้างมีตั้งแต่รูปแต่ร้านกับมิตรห่างวัดห่างบ้านนี่คือประการทางมารของพระเจ้าประสงค์ไม่ได้ผลเลยความงามความดีจากศาสนานี่ไม่เกิดประโยชน์ต่อจิตใจคนรุ่นนี้เพราะเขาไปก็นึกถึงว่าใจคนมันขาลงแล้วศาสนาใจคนเริ่มเสื่อมทรามจากศาสนาจากคำสอนจากความจริงมาใช่ใจคนเราเริ่มเสื่อมทรามจากความดีบอกง่ายๆผมว่าเฮาเบิ่งใจเฮากูฮู้บ่ต้องไปบอกผู้อื่นเหมือนมันบ่อยากไปบัดนั่นบัดนี้ประกาศบ่อยากไปเสยแต่ว่าอยู่นั่นแห่งเสยแห่งเป็นกรรมเป็นเวรตัวพวกมุเจ้าเด้เพราะว่าเพิ่นส่วนไปทำความดีส่วนไปสร้างน้ำทำบุญความดีเอากายไปเอาใจไปเท่านั้นเองทรัพย์สินเงินทองก็บ่ได้เสียอย่างมากมายแต่ว่าเขาบ่อยากไปสารพัดที่ว่าสิมาอ้างว่านั่นตั้งที่ถ้าเห็นอ้างที่มันสิไปบ่ไปหั่นน่ะบ่ได้อ้างว่าสิไปได้อ้างว่าสิบ่ไปหั่นน่ะมันก็ได้เป็นเหตุนั่นน่ะใจเฮามันเสื่อมจากความดีบ่บุญมันจะเกิดจากความดีเนี่ยนะความดีจะเกิดจากการเสียสละการเวลาบ่ได้เสียสละบ่ได้บุญมันก็เกิดบ่ได้ความดีเกิดบ่ได้ความดีเกิดบ่ได้บุญบ่เกิดเพราะบุญต้องเกิดจากความดีความดีจะเกิดจากการเสียสละพวกเฮามันนี่พร้อมมันเพิ่นจะว่ามีการเสียสละนะเจ้าโคเสียสละการเวลาเสียสิ่งอย่างที่มันจะบ่เปลี่ยนไปได้เพื่อที่จะไปทำให้ใจเฮามันดีกายเฮามันดีแต่ว่ามันบ่มีหรอกมันเดิดหมดไปได้นี่มันอยู่ในเกณฑ์ที่เขาวางแผนไว้แล้วว่าเขาจนมองเห็นปัญหาเรื่องศาสนานี่ไปอ่านเบิ่งจากการบันทึกของพวกทิเบตพวกศรีลังกาบันทึกเก่าๆที่เขาเขียนไว้ศาสนานี้หายไปจากลังกานี่เขาเขียนบันทึกไว้เบิดจากทิเบตนี่เขาก็เขียนไว้เบิดขันเอาเฮ็ดไปแบบลังกาเฮ็ดไปแบบทิเบตสมัยเก่าๆที่ทำลายพุทธศาสนานั้นบ้านเฮาก็บ่ยังไปเฮ็ดอยู่ไสในเบิดตัวนี้มีอยู่พุทธศาสนาบอกบ่ได้บัดก็มีแต่บอกบ่ได้เขาเว้ามามันถือเบิดเขาสิไปว่าเขาก็บ่ได้บัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาเบิดเป็น100 ล้านเบิดเป็น10-20 ล้านไม่เกิดประโยชน์เพราะไม่มีคนไปใช้ประโยชน์แม่นความเขาบัดเห็นบ่ล่ะคนรุ่นใหม่ใจมอก็คิดว่าเป็นจังซั่นเขาก็สิคิดว่าบัดเอาบวชไว้เฮ็ดสังฆกรรมนั่นสังฆกรรมนี่ก็ว่ากันไปที่เฮาสิชี้แจงแต่ก่อนเขาบ่ยินดีนำเฮาเท่านั้นเขาบ่ฮู้เรื่องนำเฮาบ่มีบวชนำคนใหม่ก็สิได้ตัวกำหนดเอาเขตอันยังเป็นกำหนดหินกำหนดหยังเป็นเขตปักเป็นนิมิตหมายก็เฮ็ดได้ตัวแม่นอีกบัดเห็นบ่ล่ะแม่ของเขาอีกนะบวชอยู่ในถ้ำนี่ก็ยังบวชได้จังซี่เขาว่าไปเหมือนนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บวชอยู่แม่น้ำในรัญชราพุ่นได้ล่ะเพิ่นก็บ่ได้ไปบวชอยู่ในโบสถ์เขาแทงมากแม่นเขาอีกบัดฮะก็บอกบ่ได้บัดบัดบางต่างบ่มีโบสถ์บ่มียังพระก็หลายอยู่ซั่นน่ะบัดที่มีโบสถ์บ่มีพระก็มีซั่นน่ะมันก็แม่นของเขากันก็สิเถียงเขานะเขาบ่เข้าใจนำเฮานั่นน่ะแล้วคนส่วนใหญ่ก็บ่เข้าใจอีหลีบัดนั่นน่ะแต่ก็มาเห็นตัวเลขเงินที่มันไปมันปีนึงหลายพันล้านก็ไปในบุญวัดนี่สิ่งมันบ่น่าสิไปเขาก็พยายามกีดกันขนาดแต่ว่าสิ่งหนึ่งบัดแต่ว่าพระเจ้าอยู่หัวบัดพระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้ประถมบัดพระศาสนาเป็นที่เพิงทั้งใจเป็นมาตั้งสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วเป็นพันปีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยพุ่นหรือก่อนนั้นพุ่นนี้สืบทอดกันมาพระเจ้าแผ่นดินเพิ่นก็สิใจเพิ่นได้ก็สร้างแต่ย่ามเพิ่นทำบุญเพิ่นก็ทำย่ามเพิ่นไปนั่งสมาธิเพิ่นก็นั่งแต่ประชาชนมูตัวนั้นเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบอย่างในพระเจ้าอยู่หัวนี่แต่พวกเฮาบ่ฮู้ซื่อมันมีกฎบนเทียนบานว่างอยู่เบิดตัวเอง
มันพาเพื่อเกิดไปวัดมุ่นพากับไปทำบุญในหันตลอดพวกว่าเฮานี่บ่ไปวัดแต่ก็บ่ได้มุ่นพาไปเฮือนซ้ำเห็นบ่มันตรงกันข้ามเลยเห็นบ่แต่ในพระบรมมหาราชวังนี่แต่มุ่นพาไปทำบุญทุกแล้วจะมุ่นพาไปรับบิณฑบาตทุกวันด้วยในหลวงรอเก่าเนี่ยใส่บาตรคู่มือเด้เป็นไว้แต่เพิ่นติดภารกิจจริงๆเพิ่นจะให้พวกอมาตย์ทั้งหลายใส่บาตรแทนเพิ่นเข้าใจบ่พระราชินีเพิ่นก็ใส่บาตรประจำนี่แมวผู้เพิ่นหลวงไปนี่พระพันปีหลวงนี่เพิ่นบ่ได้ขาดเด้เพิ่นใส่บาตรทุกคนเพิ่นจะไปกินข้าวกับแม่เพิ่นในหลวงรอเก่านี่วันพระเพิ่นจะมีอุโบสถเพิ่นสิจำศีลนี่เพิ่นเฮ็ดตลอดมาจนสิ้นอายุไขเพิ่นได้ในคนโมโหซื่อมันพวกพระเจ้าเฮ็ดซ้ำนี่อยากมีบุญนี่ว่าซะอยากร่ำอยากรวยโอ้ยมันบ่ได้เสียวหนึ่งเพิ่นเด้ท่านพระเจ้าแผ่นดินท่านบำเพ็ญบุญบารมีมามากคนผู้ใดองค์กรไหนบุคคลใดก็ตามจะไปคิดทำลายล้างพระมหากษัตริย์สิเป็นคนเทวดามาเกิดเพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็นสมมุติเทพมาเกิดเทวดามาเกิดคนมีบุญมาเกิดคนไหนจะไปคิดทำลายปองลายนั้นภัยพิบัติเขาถึงเจ้าของบัดเพราะคนนั้นคนมีบุญเป็นจึงห้ามผู้เจ้าเพิ่นก็สอนไว้แล้วตัวนี้คนพระเฮาสิไปคิดปองลายคนมีบุญมันสิไปเฮ็ดไหนความหายนะก็มาหาเฮาแต่สิไปสร้างผู้นั้นสร้างผู้นี้ไปสร้างคนมีบุญเฮาก็ชิมหายเฮาเท่านั้นแล้วเพิ่นจึงห้ามผู้เจ้าเพิ่นจะห้ามบ่ให้สร้างกันติเพิ่นย่านมันเป็นจังซี่พอออกเฮาไม่ออกเฮานะไปสร้างเฮาสักผู้นั้นเฮ็ดไปไปสร้างน่ะเกิดผู้ใดมีบุญกว่าเฮาเด้บัดเฮาก็สิเป็นกรรมเป็นเวรตัวมันแม่นบ่นั่นพระเจ้าเพิ่นจึงห้ามบ่ให้สร้างกันเพิ่นให้มีเมตตากรุณาต่อกันเห็นบ่เพิ่นป้องกันมนต์มื้อนี้ไอ้แกไปเกลียดไปสร้างคนนี่ให้ทำเฮาตกนรกเสียเวลาทำมาหากินบ่ขึ้นเพิ่นตัวบ่แม่นแนวดีเด้มันเพิ่นคนเพิ่นมีบุญเพิ่นบ่ได้ไปไผอยากนำเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดหยังมันก็สำเร็จไปคุแนวนะแต่ว่าเพิ่นเฮาก็เฮ็ดไปจากได้บุญนำเพิ่นคือจังอาจารย์สมบัติมาเฮ็ดนั่นนี่บ้านเฮาใส่ใจคือบ่คิดเอาบุญนำเพิ่นเสียสละมากสิเฮาต้องคิดอย่าคิดว่าใส่บาตรอย่างเดียวสิได้บุญโดดบ่แม่นแน่นิดเดียวเท่านี้นั่นแต่ญาติโยมเห็นว่ามันเป็นวัตถุทานแม่นบ่เห็นก็ได้ดีใจก็ถ่ายไปจะใส่แต่บาตรบัดคณะเบิ่งว่าในคำสอนศาสนาถ้าศาสตร์พุทธศาสนาจะเสื่อมให้ดูที่ศรัทธาญาติโยมถ้าคนไปกินไปท่านใส่บาตรหลายนั้นศาสนาจะเสื่อมเพราะไม่มีคนไปพุทธปฏิบัติไม่มีคนไปจำศีลนั่นแหละเบิดแล้วศาสนาเริ่มเสื่อมแล้วใส่บาตรอยู่แต่บ่ไปวัดบ่ไปจำศีลจำพรบ่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมน่ะหมดเลยนะถ้ากันแห่ไปใส่บาตรคือควรแต่ว่าสิฟังเทศน์ฟังธรรมไปจำศีลพระนามบ่มีเลยเบิดแล้วนะเริ่มเสื่อมแล้วเป็นยังบอกไปเลยนี่ลูกศาสนาพวกนั้นนี่โยมสิพากันสร้างกินท่านให้เฮืองหงพุ่นน่ะเขตพระสงฆ์ข้าเจ้าศีลสิเศร้าเสื่อมลงพุงพระเจ้าห่มผ้าขอนสีเหลืองๆพุ่นน่ะส่วนสิกขาวินัยสิเสื่อมลงเรื่อยๆพุ่นน่ะนี่เพิ่นเขียนไว้แล้วนี่เรื่องศาสตร์อยู่ในเรื่องพระพุทธศาสนาจะเสื่อมมันสิวัดไปถึงซี่บัดคู่มือนี่เวลายังเบิดก่อนพระพุทธศาสนาจะหมดจะเสื่อมหนึ่งพระอุโบสถสิเสื่อมก่อนพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายสิบ่ลงอุโบสถเหินห่างไปเพิ่นว่าสองอุบาสกจะค่อยหมดไปก่อนสิห่างไปสิบ่มีว่าผู้ชายสิมาวัดบ้านบ่กี่คนหรอกน้อยๆมี100คนก็สร้างบ่มาสิมาบ่เกินหาคน10คนน่ะเบิ่นนั่นน่ะสัญญาณศาสนาเสื่อมแล้วคนเสื่อมจากศาสนาแล้วต่อไปก็สามเณรก็สิบ่มีก็น้อยลงซึ่งเป็นเสือสายเรากอสมณะก็จะหมดไปเพราะการศึกษาบีบบังคับบ่ให้มาแนวนั้นนี่มันเหตุผลแม่นบ่คนบวชก็สิน้อยลงบัดบวชอยู่แล้ว7 มื้อ15 มื้อเบิดยุคอาตมาไปนี่เบิดยุคจันทร์สมบัติไปนี่สิมีบ่ล่ะพวกมุนเจ้าอีก50 ปีข้างหน้า30 ปีสิมีบ่
เขาคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนี่ภายอีกได้50 ปีจะไม่มีคนเข้าวัดบ้างแผนไปแล้วทั้งการเมืองแนวการปกครองแนวมันจะเข้ามาเกี่ยวข้องตัวนี้ต่อไปกษัตริย์เขาบ่สร้างหรอกอาตมาบอกมาตลอดเตือนคนมาตลอดเรื่องมื้อนี้แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลให้พากันสร้างไว้หาที่ดินไว้สร้างบ้านพักคนชราคนบ่มีญาตินะต้องหาไว้ได้หลายหน่อยบ้านทรัพย์เจริญเฮานี่มีจักขี่หลังคาเฮือนลูกหลานบ่เบิ่งบ่แย่งไปทำงานเบิดไปหาขายลอตเตอรี่ไปขายมันมีเจ้าคนมีเขียนไว้พยาบาลเฮาหลายคนเด้บ้านน้อยใหญ่ก็มีหลายอยู่เด้ลูกหลานบ่อยู่นำได้อยู่2เฒ่าตายายเงื้อง่าอยู่หั่นจักสิตกคันใดมื้อใดบ่จักคันเฮือนสูงแล้วสิตกคันใดแต่เฮือนมันสั้นเดียวมันนึกบ่ตกมันเป็นหนึ่งนั่นนี่มันมีเกือบทุกหมู่บ้าน70,000 กว่าหมู่บ้านในประเทศไทยเฮานอกเมือง70,000 กว่าบ้านคันมีหมู่บ้านละ2 คน2ครัวเรือนนี่ก็ประมาณ100,000 กว่าคนแล้วแม่นบ่ถ้ามีหลายกว่านั้นเด้บัดก็หลายแสนคนแล้วนี้บุคคลที่ลูกหลานไม่รู้แลคำสอนศาสนาเพิ่นสอนให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งผู้เฒ่าให้เพิ่นพึ่งพาอาศัยได้พวกพระเจ้าเลี้ยงลูกว่าสิหวังเพิ่งลูกเพิ่งเต่าได้มันได้อีหลีบ่หรือว่ามันบ่ได้เฮาเจ้าบ่ฮู้ซื่อบางคนลูกบ่เคยเอาเงินให้ใส่มือให้พวกพระเจ้านี่ตะขอนั่นผิดแล้วตัวนั้นมีการมีงานพ่อแม่ว่างไว้มันบ่ไปเฮ็ดคำสอนศาสนาสอนไว้ให้ลูกหลานขยันทำการงานของพ่อแม่ที่วางไว้พ่อแม่เพิ่นไผหยังเพิ่นว่างไว้เฮ็ดให้เฮ็ดการงานของพ่อแม่ให้เป็นให้แทนมือแทนตีนเพิ่นตัวเพิ่นเขียนไว้นะแล้วมีบ่บัดแนวนี้พระพุทธเจ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานผิดไหนมันผิดคำสอนพวกมันนักปราชญ์บัณฑิตก็บ่สอนพระพุทธเจ้าบ่ถึงนะลูกทุกคนต้องขยันทำกิจการงานของพ่อแม่ที่วางไว้เพิ่นนะคันบ่เฮ็ดคนนั้นบ่เฮ็ดก็ถือว่าคนนั้นใส่บ่ได้เป็นโมฆะบุรุษไปเพิ่นนะเพิ่นเขียนไว้ในพระไตรปิฎกเด้นี่พระพุทธเจ้าก็มีตั้งแต่ว่าลูกเจ้าของสิก่อนนะแต่จะให้ทำใจเห็นแต่คืออาตมาว่าไว้60 ปีขึ้นไปลูกหลานเริ่มเบื่อหน่ายให้คิดในใจเสมอเลยคิดไว้เสมอมันจังบ่สิบ่ประมาทตัวการสร้างมันเป็นความดีในคำสอนพุทธศาสนาสอนไว้นี่มันจริงแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี่คนมันบ่ทันกล้าแสดงออกซื่อๆแต่บางคนเขาก็แสดงออกไปแล้วล่ะแต่ส่วนใหญ่คนยังบ่กล้าแสดงออกสิเป็นแสดงก็นั่งเกลียดพ่อแม่ยังบ่ถึงแสดงออกแต่ใจเขามีกายภายนอกยังบ่แสดงชัดเจนแต่อีกว่านั้นมันสิชัดเจนมันก็มีจนเกิดขึ้นในข่าวสถานบ้านเมืองนั่นแหละคดีความที่เกิดขึ้นในการฟ้องร้องพ่อแม่ยึดทรัพย์ลูกขึ้นพอลูกเบิ่งมาแย่งเยอะแยะไปมากมายเดี๋ยวนี้พ่อแม่ให้มันก็บ่ฟ้องร้องเอาบ่ให้มันก็ฟ้องร้องเอาผลในบ้านแต่จริงกฎหมายข้อนี้มันตามหลักมันฟ้องบ่ขึ้นไหนตามหลักมันฟ้องแต่คนเขียนกฎหมายน่ะมันคนมันชั่วเหมือนแบบคนไม่มีศีลธรรมคำว่าในคำสอนพุทธศาสนาเนี่ยมันจะแห้งตัวนี้ไปเนี่ยเพราะคนชั่วมันไปเขียนกฎหมายเพราะคนไม่มีศีลธรรมคนไม่มีศีลธรรมเพื่อนบอกคนชั่วกันภาษาธรรมะเพื่อนนะเขียนกฎหมายเข้าข้างเจ้าของบ้านเอาไปมาลูกไปฟ้องพ่อแม่ไว้ก็ได้บ้านตามหลักแล้วมันไม่ได้กฎหมายสูงสุดจริงๆนี่ลูกฟ้องพ่อแม่นี่เขาตัดไปเลยเด้ไม่ให้ยกขึ้นสู่คดีความเลยเขาบรูเป็นเนรคุณที่ไปส่งเสริมได้จริงไดแต่นักเขียนกฎหมายทั้งหลายน่ะมันคนเนรคุณคนบ่ซื่อบ่สัตย์ตัวมาตัวเดียว2 ปากมันหังยากแท้ๆหาทั้งแก่นั่นบ่มีกินทั้งจำเลยกินทั้งโจทย์มาตัวเดียว2 ปากนั่น
ไปหาจำเลยก็ว่าจะนึงมาโจทย์ก็ว่าจะนึงนี่พวกมันไผมีหยังความแน่นก็ไปหาทนายโดดนั่นน่ะเขากินเดียวทั้งสองทางเลยนั่นน่ะเขาก็โทษคุยกันโดดเนี่ยเอาไปจริงไหนโดดเนี่ยของวิชาเมื่อนี่วิชามันแหบคนกินตัววิชาทนายวิชามาตัวเดียวสองปากเลยนี่หำหนักแท้ๆหาตั้งแก่นั่นบ่มีเพิ่นว่าแก้บ่ได้ตัวนี้ขโมยศีลธรรมนี่แก้บ่ได้ด้วยมันจะไปเฮ็ดได้จริงไหนผิดเฮ็ดได้เป็นถือมันเฮ็ดได้จริงไหนเอาไปตั้งเงินบ่จอกมันเจ้าว่านี่นะพวกเรากฎหมายเห็นบ่เพราะขาดศีลธรรมคนขาดศีลธรรมท่านว่าเป็นคนชั่วพุทธเจ้าตัดไว้เด้บ่แม่นอาตมาเว้าเด้ก็ไม่เห็นกฎหมายบัดนี้เอาไปมากกับลูกพ่อแม่กันเลยถ้าจริงกฎหมายข้อนี้ให้ตกไปเด้ตามหลักมันบ่ควรให้มีเลยในกฎหมายประเทศไทยตัวนี้แต่ว่าการฟ้องก็ได้ขึ้นบัดจนกระทั่งว่าลูกพ่อแม่เป็นจำเลยตัวลูกจริงนักกฎหมายบางแห่งเชียงใหม่มันนั่งไปเข้าข้างคนชั่วอยู่ไปข้างคนนี่นะคุณพ่อแม่เห็นบ่แต่ผลสุดท้ายสูงสุดนี่ก็คือตัดสินก็คือยึดขึ้นมาไหนพ่อแม่เบิดแต่กุมันบริเขียนต่อไปอีกกฎหมายถ้าเขียนต่อไปอีกถ้ารู้เขียนไปให้ติดคุกตลอดปีไม่เขียนไว้หรืออาจจะเขียนก็ได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เขียนตัวนี้แผ่ความแล้วก็ยึดทรัพย์ขึ้นมาก็ได้ออกไปเพราะนักกฎหมายเหล่านั้นก็มีปัญหาอย่างนี้มันเป็นหมาตัวเดียวสองปากนักกฎหมายทั้งหลายอย่าทำตัวเป็นหมาตัวเดียวสองปากมันแก้บ่ได้เด้นั่นพระเจ้าตัดไปแล้วนี่หมาตัวเดียวสองปากนี่ตัดไปแล้วปัจจุบันที่โกศลฝัน16ข้อเห็นบ่ดูนี่ละข้อนึงน่ะหมาตัวเดียวสองปากนี่ก็เรื่องทนายเรื่องศาลเรื่องกฎหมายบ้านเมืองกันแหละที่เขียนไว้นะบ่เป็นอื่นไก่นี้พวกเฮ้าต่างๆรูปของประสงค์ของเฮ้านี่ก็มาจากพุทธเจ้าเพิ่นทนายไว้แล้วพระเจ้าเปรตที่โกศลทนายไปแล้วตัวนี้พอเบี่ยงลูกมันบ่ได้สนใจพ่อแม่ต่อไปนะแต่ว่ามันก็เริ่มไปแต่พวกเขาเริ่มไปแล้วไม่สนใจเจ้าสองเขือพ่อกับแม่มิตรออกจากบ้านหาเลี้ยงปากโตไปแล้วคือมึงเมื่อไม่ง่องก็กินนุ่มลูกนะมันบ่ถูกต้องเขาจู่ลูกกินนอนนิ่นเทศนาดุรามหาดัดเจ้าไพ่หนาต่อไปลูกจะได้เสียจิ่มสองเขือพ่อกับแม่ปล่อยสองแจมเจ้านอนเฝ้าเพิ่นอยู่เฮือนลูกบ่เยือนตึงต่อคำสอนเกิดเป็นคนแสนงอนหากินปิ่นไปบ่ได้ใจใส่พ่อแม่มั่นด่าใหญ่ขึ้นมาแล้วหาผัวสอนบอนก็ได้จิ่มสองเสือพ่อกับแม่ปล่อยสองแจมเจ้านอนให้ต่อกันตกบางวันพ่อแม่ตกอับลูกก็ได้บังคับครูเข็นเอาไว้คันเป็นพ่อทนได้ก็เอาใจเขาแน่เพราะเขาได้นำเลี้ยงซ้ำเท่าแก่ตายนี้กฎหมายมันจะไปแบบนี้ต่อไปมันจะเป็นสิ่งต่อไปแล้วจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไปแต่มันบ่เปิดเผยแต่ไปเบิ่งอยู่ศาลของมันเกิดขึ้นหลายบัดพี่น้องฟ้องกันเองสถาบันครอบครัวค่อนแค้นเพราะขาดศีลธรรมไอ้น้องฟ้องกันเองพี่น้องฟ้องกันเองคือจังว่าเป็นสายเลือดเดียวกันนั่นคือความโลภขาฟันดันแท่งกันเป็นติดคุกติดกันนอกนั่นคือความโลภเกิดจากสายเลือดเห็นบ่เนี่ยความโลภเกิดครอบงำจิตใจของมันจะหูดีบูหูเศร้าบูหูบาปหูบุญเลยนี่ไม่แต่อยากใดอย่างเดียวเขาก็เคยผู้นั้นก็แนะนำนั่นทนายไหนก็สร้างขันเขาแนะนั่นได้ให้ถือว่ามาตัวเดียวสองปากโลดคนนั้นน่ะถ้าคุณผู้มีศีลธรรมมันก็มีอยู่แต่ถ้าทนายหรือผู้ต่างๆนี่เพิ่นหูจักคว่ำนี่เพิ่นสิบไก่เกียร์เลยบ่ให้ฟ้องร้องกันให้สำเร็จในการไก่เกียร์ในการแนะนำคำสอนให้เข้าสู่ระบบศีลธรรมอย่าไปทำเด้อพี่น้องมันบ่แม่นแนวเด้อเศร้าเด้อนี่มีแต่บ่มีดอกแน่นั่นทนายสันหาใหญ่มีแต่จะเอาเงินมาให้ข่อยเท่าไหร่มา100 บาท1,000 บาท10,000 บาท 2,000 บาทก็ว่าไปทีนะมันเป็นอาชีพของเขานะอาชีพมาตัวเดียวสองปากนะ
เป็นอาชีพที่หนึ่งมันจะเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าเพิ่นมันจะเกิดก่อนของศาสนาพุทธมนุษย์ในเมืองคนที่แข่งกันทำชั่วฮอดเจ้าหัวก็สิได้ถิ่มศีลธรรมโอเอาพุ่นเด้ประเทศชาติสิแตกร้าวเมืองบ้านสิสั่นสายคนทั้งหลายสิพากันเด่นถือกรรมเป็นเรื่องใหญ่ถือศีลธรรมเป็นเรื่องน้อยเอาไว้ทีหลังถือเงินเป็นที่ตั้งถือเงินเป็นใหญ่นี่เพิ่นบอกแล้วก็มาจากเรื่องมาตัวเดียวสองปากนี่แหละพี่น้องเฮาบ่ได้พินิจพิจารณาเบิ่งซื่อๆเด้ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ต่างคนก็เห็นบ่ในข่าวบ้านเมืองเห็นบ่อันนั้นจังซี่เฮ็ดไปเบิดคืออย่างนั้นต่างคนต่างมีความหูโซกันอยากเป็นใหญ่ตกลงกันบ่ได้จึงแพ้มากแตกหนีสามัคคีมั่นขอนเข้ามาเดียวเกิดสิได้เป็นหลายฝ่ายน้ำกับไฟเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ศาลเจ้าจึงสร้างเป็นเหมือนกันนี่แหละมันสิเป็นนั่นน่ะศีลธรรมคำสอนอันดีงามนี่สิบ่สามารถหล่อหลอมจิตใจคนใดเพิ่นเตือนมาแล้วนี่พระเจ้าเตือนมามันจะเกิดขอนของศาสนาพุทธเพิ่นว่าพระเจ้าเตือนไปแล้วบ่เกิดกันในพระองค์ในยุคนี้บ่เกิดแต่จะเกิดหลังจาก 2,500 ไปกึ่งพุทธกาลไปแล้วไปหากฎขอนเดิมพระเจ้าตรัสกับพระเจ้าประเสนที่โกศลไม่ได้เกิดกฎขอนของศาสนาพุทธมนุษย์ในเมืองคนที่แข่งกันทำชั่วฮอดเจ้าหัวก็ได้ถิ่มศีลธรรมโอเอาคนนั้นมันจึงหายากแต่เมื่อมื้อนี้ในสังคมเฮามันพอสิหาได้อยู่ได้บัดสังคมที่มันในเมืองในหน้ามันมีบ่แนวนี้ยากท่านตัวเลขหยังที่เว้าไปเนี่ยมันเป็นความจริงเบิดมันก็มีอยู่ในวัดบ้านวัดแต่พระก็สร้างแต่พื้นไปพระบอกเด็กใบหวยเฮ็ดสารพัดไปญาติโยมก็เชื่อที่ละคนมันถูกมันยากกันมันนั่นแหละพวกทุกพวกยากพวกคัดสนมันยังคิดหาแต่หาเด็กหาเบอร์ในบ้านบุคคลว่าสิไปปลูกพักขายได้คนจีนก็สอนลูกสอนเต่าเขาบุคคลว่าสิไปสื่อหวยรวยเบอร์คือพวกหมู่เจ้าเด้ก็สอนให้ปลูกพักกินพุ่นปลูกขายอยู่เบิดมือขายอยู่เบิดปีพุ่นดินงาน2 งานหั่นเขาก็ได้หลายแสนอยู่ปีหนึ่งก็เฮ็ดนะตัวเฮ็ด100 ไร่ 200 ไร่ก็บ่ได้พอแสนบ่ได้พอนั่นเหลือแล้วหักนั่นนี่มาบ่ทนหนี้ซ้ำเห็นบ่มันสิเป็นจังได๋เขาว่างกลโกงมาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เขาว่างกลเรียบร้อยสิสูบเงินพวกเจ้าก็ฮู้เป็นหยังพวกเฮามันสิไปคิดท่านเขาบ่เขาโทรหากันแล้วอ้อยสิซื้อเท่าใดสิให้เหลือหลายปานใดแต่มันให้มันได้หลายบ่ได้มันสิบ่เบิดนี่คณีเบิดอ่ะมันสิบ่งอเฮามันสิบ่เฮ็ดให้มาขายเฮาเขาคิดแล้วคิดให้มันลงตัวพอดีเสมอบ่มีเจ้าก็ไปยืมมาอีกยืมซื้อปุ๋ยแน่นๆฮอดอาศัยการกินอยู่ทุกบาททุกตังค์อยู่ที่เขานั่นเห็นบ่ไปทางธนาคารเขากดไว้พ่อค้าเขากดไว้ธนาคารบ่ให้มีดอกเบี้ยเงินฝากบ่มีดอกเบี้ยเงินกู้หลายโพด6 บาท 7 บาทคันบ่ส่งตามนั้นขึ้นเป็น10 บาท 10 กว่าบาทพุ่นเปิดเบิ่งได้ในหนังสือกฎต่างๆที่เขาออกมาแต่ละครั้งแต่ละปีนั่นพวกเจ้าสิไปอ่านหยังบ่มื้อนี้ทำไปเบิ่งบ่โอ้ยมันธรรมดาตัวนี้วะนี่แหละมันเป็นไปได้เบิดเนี่ยถ้าคนขาดศีลธรรมแล้วมันไปยากมันแต่บางแห่งถึงกฎหมายมันถึงรุนแรงเพราะคนขาดศีลธรรมแล้วมันเอาบ่อยู่ต้องเอาศีลธรรมเอากฎหมายรุนแรงเข้ามาใส่จึงเอาอยู่บ้านเฮามันยังเอามาแต่เดียว2 ปากบ่ทันอยู่เด้ยังเลอะเทอะอยู่ในม่วนมื้อนี้คันกำจัดมาตัวเดียว2 ปากให้เบิดไปนี่สังคมลมเย็นด้วยม่วนมื้อนี้แล้วก็ดึงเข้าสู่ศีลธรรมให้ได้หลวงพ่อเจ้าคุณพุทธทาสเพิ่นก็เตือนเนี่ยถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศบอกว่าได้บนเตือนไปแล้วบนเบาถึงของโลกคนนี้เจ้าคุณพุทธทาสนะถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศเพิ่นเตือนไว้เมื่อมานี่แล้วเพิ่นก็ละสังขารไปนั่นแล้วพระเจ้าก็ตัดได้คือกันเห็นบ่ตัดเตือนพวกเฮามาแล้วแต่เฮาบ่ได้สนใจมันเฮาก็เบิ่งใจเฮาท่านอย่าคิดว่าศาสนาจะรุ่งเรื่องบ่แม่นเด้มันขาลงใจเฮากับขันเฮาสอนลูกสอนเต่าก็เหมือนเขาวัดเขาว่าบ่ไม่มีเลย
นั่นแหละใจเขามันเสื่อมลงเห็นบ่การกระทำของเขาตัวอย่างมันเสื่อมลงวัดกูมือมันห่างไปนั่นวัดเมืองเลยเขามี1,000 กว่าวัดแต่คนเขาวัดละ50 คนไม่บ่แต่ละวันผ่านะบ่ต้องว่าทุกมือนะเอาแต่วันผ่านี่มันไม่ถึงนี่มีบ้านน้อยใหญ่เท่านั้นได้แต่ว่าคุยได้ตลอดบ้านใหญ่บ้านน้อยบ้าน70หานังค่าเฮือนคนไปวัดก็ประมาณ60เฮือน50เฮือนยังกี่ได้ได้นี่วันผ่าหนึ่งก็ไปบ้าน50 คน50เฮือนเอาคนอีก20เฮือนนั่นบ่มาหรือ10เฮือนนั่นบ่มาเป็นอีกเรื่องนึงนั่นก็ถือว่ายังใส่ได้อยู่นะแต่บ้านทั่วไปมันได้ไหมนี่แหละไพ่เกิดจากตนีต่อไปเขาสิเพ่งเด้งมาถึงพระเข้าบ้านนั่นแหละแผนการที่จะมากำจัดวัดว่าศาสนาให้เบิดไปด้วยการปกครองระบบกฎหมายมันสิตามมาแบบนั้นก็เพราะอย่างพอคนบ่ใส่ใจคนบ่ใส่ใจน้ำวัดสิสร้างวัดไม่เห็นอย่างบ้านเอาคนไปสนใจน้ำไห้น้ำอ้อยน้ำผู้น้ำเห็ดนี่ก็เห็ดเป็นเรื่องให้กินเห็ดอยากคนที่บ้านแม่นบ่ไปเห็ดน้ำคนมันสนใจคนที่มันบ่สนใจเห็ดเป็นอย่างบ้านแต่เขาพวกคิดม่วนมุนีเขาบ่ทันเฒ่าข้าเฒ่าก็เฮาไปหาอยู่น้ำปามดงแต่แม่นบ่ความคิดก็เด็กหน่อยก็ผู้ถ่อมคนละเรื่องกันเด้ข้าเฒ่ามาคือบอกว่าเฮาอยากไปวัดไปบ้านไปหาหม้องสงบไปจังซั่นในบ้านมันสิไปเต้นร้องบ่ได้มันเบิดแล้วมันเบิดสภาพแล้วม่วนมื้อนั้นไปบ่ได้หรอกมิแต่ไปก็ไปซื้อหรอกก็เฮ็ดมันก็บ่คือหรอกเพิ่นใหญ่พวกไม่ออกเฮากันเฒ่ามาน่ะสิไปโยไปฟ้อนเฮ็ดเบิ่งมันบ่คือเด้มันบ่งามคือเด็กน้อยก็เฮ็ดเด้เป็นจะสร้างอีกต่างหากตัวคันสิเว้าจริงๆนะเพราะมันเบิดสภาพแล้วเฮาของบ่เจียมโตซื่อๆเหมือนกันผู้เฒ่าเฮามันต้องงามน้ำศีลน้ำธรรมตัวจริงแม่นจึงมันจึงถือได้แม่นบ่นั่นน่ะอันไหนที่มันเนี่ยคนเฮามันห่างไปในตัวเลขมันกลางๆฉะนั้นเบิ่งตัวเลขมันวัดในประเทศแต่เฮานี่มันก็ไม่30,000 วัดอีก10,000 วัดมันห่าง10,000 กว่าวัดนะมีพระอยู่ 30,000 วัดนี่คันเฮาตีวัดละ100 คนเฮาก็คิดออกตัวไม่ออกมันสิแต่มันบ่ถึงกี่ล้านคนเด้มันคน70 กว่าล้านคนเข้าวัดมันสิบ่10 ล้านอยู่บ่นี่มันยังสังคมมันสิเดือดร้อนแกล้งแย่งกันเห็นบ่เขาตัวยังเสือเบิดจังน้อยนี่จนหาเสียงนี่เห็นบ่นี่เขาเอาเงินมาให้นี่เอาเบิดซื้อผงชูรสก็บ่พอซ้ำเอาความอยากมื้อนี่วันพระพวกนั้นเกินว่ามื้อนั้นพระนี่มันพระใหญ่พระน้อยก็ตามมื้อนึงก็สิมาแจกเงินเอาเงินมาให้หัวคะแนนนี่ตานี่บ่มาวัดจักคนก็ได้บ่ให้มาวัดจักคนก็ได้เอาได้บ่กี่ร้อยหรอกครับบ่มานี่บ่ได้สนใจเรื่องบุญได้ไปเอาเงินบ่กี่ร้อยเพิ่นนี่เว้าเรื่องจริงเด้นี่ก็สิแจกน้ำปลาก็สิไปเอานะนี่ปันบ่เคยมีเพิ่นได้เด้นี่นั่นใจคนเฮามันตื่นมันเขินเห็นบ่แจกเกลือก็สิไปเอาเด้นี่มันนั่นเป็นสั่นนี่คือเขามองจุดนี่น่ะความอยากของมนุษย์เห็นบ่ในสังคมเฮานี่เขาจะมองจุดเนี่ยเขาจึงหายังมาแจกได้เบิดอันนี้สิบ่มีกฎหมายเนี่ยก็เอามาโดนเพิ่นดินใส่ปัญหาขี้โกขาดตัวใดก็ได้อันนี้เงินบ่กี่ร้อยดอกก็ให้มานั่นซื้อน้ำปลาก็บ่กี่มื้อเบิดแล้วทางดินใส่ปัญหาขี้โกขาดเพราะหยังผู้ให้มันก็ขาดประพฤติตัวบ่ชอบอยู่ดีนั่นเองผู้เอาก็คือกันมันพ่อๆกันตัวนี้ขันบ่ทั้งสายบ่ให้กับกาบ่เป็นก็บอกไปแล้วมันเป็นทีมาหนึ่งบอกต่างๆบอกไปแล้วมันก็แสดงใจแสดงหูเขาอยู่เองเนี่ยมันไปเข้าผู้มีคุณธรรมดีผู้มีศีลธรรมดีที่มันตะคิดตะกวงใจบ้านมันจังสี่เป็นต้นในวัดก็บ่ให้เด้แม่นบ่บ่ไปแจกเงินอยู่วัดได้แม่นบ่ก็มันผิดกฎหมายผู้ว่าได้ไปสิยังผิดกฎหมายเบิดนั่นน่ะก็เบิดผิดกฎหมายอยู่วัดบ่ได้เด้แทนที่มันจะให้วัดโฆษณาซอยจริงแม่นบ่ได้ผิดกฎหมายอีกกฎหมายบ่บอกเพิ่นนั่นแต่ก่อนนี่มีอยู่ไปหาเสียงในวัด
ไปทำบุญทำทานไปกินญาติโยมไปปราศัยกันแต่มีบ่ต่อมาเขียนกฎหมายตั้งแต่สมัยพศสมัยพูดต่อมาก็จำบ่ได้ไปหาเสียงในวัดผิดกฎหมายฉันบ่รองรับผิดกฎหมายสสที่ไปผู้สมัครสไปใส่บาตรผิดกฎหมายเอาแม่เจ้าคนที่ไปทำบุญผิดกฎหมายบ่นี่แม่พวกต่อไปพวกพระเจ้าสิผิดได้เนี่ยสิหาว่าไปใส่บาตรเนี่ยหาว่าไปรับเงินบ่จักไปรับเงินพวกนักการเมืองบ่จักบ่นี่มันสิเขียนเป็นใส่บ่จักต่อไปพวกเจ้าไปวัดบ่ได้ต่อไปผิดกฎหมายล้วนแล้วนี่คือภัยการปกครองเห็นบ่มันเฮ็ดไปหอดสสก่อนสสแต่ก่อนบ่เฮาเกิดท่านอยู่ตัวพี่น้องไปก็ได้บ่ไปวัดไปว่ากินท่านนึงกันไปบอกไปจาสนั่นนี่กันฟังตัวมานำก็มาไปวัดผิดไปทำบุญผิดคนไปสร้างความดีมันผิดเนี่ยมันอ้างว่าแอบอ้างแต่โอ้ยคนมันบ่ใช่อยากไปวัดนี่ไงดอกแม่นบ่แต่คนใจบุญเติบได้จึงสิไปวัดได้มันก็ไปกันบั่นพวกอื่นพุ่นที่บ่เข้าวัดพุ่นไปกันบั่นคนบ่เข้าวัดไปเขียนกฎหมายกันคนเข้าวัดมันก็เสียเท่านั้นบัดคนบ่แม่นนักบวชนักพจน์ไปเขียนกฎหมายไปกันพระกันเจ้าให้พระเจ้าอยู่ยากด้วยลำบากมันก็ได้เป็นเหตุหนึ่งน่ะนี่น่ะมันจึงเป็นที่มาในทางนั้นนี่แหละมาตัวเดียวสองปากให้ระวังดีๆตัวนี้มันเป็นคติสอนใจเฮาเด้ตัวนี้ที่เฮาบ่ให้เฮาประมาทท่านบ้านเฮานี่เฮ็ดเบิ่งคอยเฮ็ดไปอาจารย์วัดพระเฮ็ดพระธรรมไปนี่อาตมามันดีหลายนี่อันไหนสิไปหาเด่นหากินเพิดเพื่อนจนเสียเงินเสียทองมากมายแก่กองยาบ่จะอาตมาบ่เห็นนำนี่แค่นั้นมันสิไปขัดศีลธรรมนั่นบ่ต้องบ่จำเป็นที่ทำบุญทำทานต้องบื้อหวาต้องมีมรองมารับเสพกันต่างๆเงินเอามาจะใส่มันเอาเก็บไว้บ่ดีกว่าเอามาเฮ็ดบุญนิดๆน้อยๆเฮานี่ก็มีความสุขดอกก็สิบ่ดีติล่ะพี่น้องเฮามันเรื่องหยังสิไปเฮ็ดอันนั้นแห่งผิดศีลผิดธรรมแห่งพากันเดกันทำบัดหาความสุขความสงบร่มเย็นอยู่หม่องไหนแต่สิมีเฮามันบ่มีเด้อพี่น้องกันเป็นนั่นมันผิดแต่เฮาก็ยังไปเฮ็ดมันก็ผิดต่อไปเป็นแบบอย่างบุญธรรมกระดูกกระดานไปทางการปฏิบัติธรรมนี่มันบ่มากหรอกผู้ใดก็ได้แต่ว่ามันหักดีเด้อก็เฮ็ดได้นะสังคมบ้านใดมีศีลธรรมอยู่นำนี่บอกกันง่ายได้ปกครองกันง่ายบ่ไว้นึกก็แล้วไปบ่ผิดบ่พลาดบ่ทะเลาะวิวาทบ่ปีนขี้เหล้าเมาสุราเอาโวยวายบ่มีได้เหมือนมันดีคือหยังแต่ว่าคนมันบ่มักมันก็สมกับพวกเฮาสอนลูกกันน่ะมันบ่มักดีลูกบ่มักดีแม่นคันอาตมาเป็นลูกกันแม่เว้าแต่ก็สิเว้าคือซั่นแต่เพิ่นบ่วางเทื่อก็เลยบ่ได้คันว่าลูกนี่มันบ่มักดีสาธุแม่นนี่ข้าพเจ้าน่ะอีแม่สิว่ารวนนะลูกมันบ่มักดีสาธุพ่อแม่ข้าพเจ้าน่ะสิวางซั่นน่ะคนแม่นบ่คันอาตมาเกิดท่านสิบอกซั่นแต่ว่าบ่ได้บอกโยมแม่บ่เคยบอกซั่นจักเทื่อพวกเฮาเนี่ยเคยเว้าเด้ลูกบ่มักดีลูกมันก็โง่บ่ทันเฮาน่ะเกิดมันทันเข้ามันก็สาธุแม่ข้าพเจ้าน่ะแม่สิว่ารวนนะมันบ่มักดีอีหลีบัดแม่นบ่นี่น่ะเฮาต้องเบิ่งด้วยกันเดี๋ยวบางสิ่งบางอย่างเฮาจะไปเว้าเด้บางอย่างมันผิดว่ะถ้ามันโหท่านเฮามันก็ว่าโดดนะเฮาก็สิเครียดสิบัดเป็นซั่นแม่นบ่มันบ่แม่นแนวของซั่นแน่ๆมันก็มีวิธีการอยู่เดินไปท่านวัดเฮามันเป็นวัดใหญ่มันกว้างจัก100ไร่นี่เฮ็ดให้มันเป็นเคลื่อนเขาสำรวจไม่ได้มาฮอดบ้านเฮาบ่บ้านเราใหญ่บ้านเราใหญ่เขาเบิ่งในแผนที่เขาว่ามันบ่มีโฉนดที่บ้านเราใหญ่มีโฉนดเบิดเด้บ้านเราใหญ่มีโฉนดเบิดเขาบ่มีเขาได้มาสำรวจก็เลยมีขนาดได้บอกว่าเอาล่ะมาแล้วเขาก็เอาไงก็เลยบอกว่าโยมมารวมแปลงให้มารวมเป็นใบเดียวมันมีอยู่7ใบ8ใบพุ่นใบโฉนดจะมารวมเป็นแปลงเดียวเลยบาดก็ได้ถามเขาอีกว่าม่วนสิซื้อเพิ่มเติมไปทั้งหน้ามีมากกว่านั้นมันบ่หยังหลวงพ่อไปรวจเขาบอกแต่ว่าม่วนที่เหลืออยู่หา60ใบนี่สิมารวมเป็นแปลงเดียวนั่นนี่ที่อาจารย์สมบัติท่านพูดไปนะแต่ว่าหยังอยากปลูกกงไม้ไว้ให้มันร่มเย็น
อากาศมันแนมหอมมันห่อนเป็นตะไนวัดเท่ามันมีอยู่แล้วเพียงแต่พัฒนาให้มันถือเท่านั้นเองให้มันเป็นร้านบุญร้านถ้ำไปเนี่ยมันก็ไกลจากโรงโม่พอสมควรด้วยขี้ฝุ่นขี้ฝอยกับบ่มีแต่มาว่ามันไกลจากโรงโม่ไรเนี่ยฝุ่นมันก็บ่หลายใช้งานปฏิบัติธรรมแต่ว่ามันก็เหมาะอยู่ได้นะกันเป็นนี่ให้ค่อยเฮ็ดไปพอไม่ว่าเขาเฮ็ดหน่อยไปหาหลายนี่ไปเฮ็ดได้หลายรวดนี่มันมีห้องน้ำเขาอยู่เลยคนมาหลายจะว่ามันดีป่ะเฮ็ดบ่เศร้าคู่มือก็ย้อนคนมันมาหลายหั่นแหละห้องน้ำ10ห้องมันสิพอใส่ดิกัน100ห้องมันสิพอใส่แต่สิเป็น1,000ห้องมันก็มันหลายดิบ่คือบัดพ่อแม่ของอาตมานี่1,000ห้องมันในห้องน้ำจังสิพ่อโคตรเห็นบ่เฮ็ดจังได๋พวกมื้อเจ้าว่าหุงข้าวถึงเทื่อละ30กระสอบพุ่นจังสิพ่อเฮ็ดจังได๋บ่นับเฉพาะโรงครัวกลางได้นี่หุงเทื่อละ30กระสอบพุ่นจังสิพ่อคนเห็นบ่เจ้าสิมาแต่ไสพี่น้องเฮาบัดซับเจริญเฮากันหลายปานนั้นไผสิมาเฮ็ดให้เฮามาหุงข้าวเทื่อละ30กระสอบปานนี่มัน30กระสอบปุ๋ยได้โอ้ยตะกี้อาตมาอยู่คุบ้านหุงข้าวเฮ็ดกับข้าวให้โยมกินเนี่ยเขาบ่ฮู้หรอกว่าอาตมาเฮ็ดหุงข้าวนี่ไผหุงเป็นดอกหุงข้าวหลายๆเนี่ยหุงเทื่อละ10กระสอบเทื่อละ30กระสอบมีอาตมาน่ะหุงเป็นแต่ก่อนนับใส่ครูบาอาจารย์ไม่ออกไปกราบหลวงพ่อเพิ่นโอดแต่ก่อนไปกราบหลวงปู่ให้มอมเพิ่นไปหุงข้าวให้แน่โดดตะกี้เป็นพระน้อยไปหุงที่ไหนไม่ออกหุงเทื่อละกระสอบเทื่อละ2กระสอบเทื่อละ10กระสอบมันจึงพ่อคนปานนั้นนี่แม่ออกพักเนี่ยมาเป็นรถปิกอัพนึงนี่เพื่อสิมารวกให้มันพ่อกันนี่เบิดข้าวเดียวก็เบิดแม่คนมันหลายตำแจวสั่นหามเซ่บุญไม่หมอกมันก็ได้พูดละซ่อนเครื่องซ่อนเท่านั้นไม่เอาคนมันหลายเนาะแม่นบ่อันนี้คือปล่อยฟังว่าขนาดเฮาเฮ็ดหน่อยไปหาหลายนั่นสบายใจตัวเดี๋ยวจะให้คนมาหลายมันยากแต่เด็กกันมาหลายนั่นแต่กันกำลังเฮาพอด้วยนั่นกำลังสถานที่มีคนอยู่มีหม่องห้องน้ำให้อยู่ให้ซ่อมมีที่ไปบ่ว่าดอกตัวนั้นไปบัดพระเจ้าประสงค์นี่ก็จักก็มามีหม่องพักนี่เพิ่นอยากอยู่ให้สบายก็บ่มีหม่องสิเป็นพักนี่มันก็ยากอยู่ได้ตั้งแต่เพิ่นจะมามีเวกอยู่น้ำป่าน้ำดอนก็มีอยู่ดอกแต่ว่าบางองค์เพิ่นก็บ่ได้ฝึกมาแม่ออกจังซั่นก็มีกระท่อมให้เพิ่นแน่จักหน่อยนั่นน่ะเป็นกระท่อมเฮ็ดบ่ซ้อ6วัดอีกแล้วบัดนี้อาตมาบ่เอาได้แน่นั่นไม่ออกผู้นั้นตายผู้นี้ตายเพิ่นจะเฮ็ดเม่งนั่นเฮ็ดเม่งนี่ทั้งบ้านเขาทั้งเมืองอุบลเพิ่นไปมาเม่งได้6วัดบัดเม่งได้6วัดเลยเฮ็ดหยังก็บ่ได้บัดนี้ย่างไปก็ได้ถึงด่านเหยียบตะปูบัดนี้ก็ได้กลายเป็นสิ่งปฏิกูลในวัดวาศาสนาได้เห็นซั่นบ่เอาแนวนั้นนี่เรื่องมื้อนี้มันต้องคุยกันดนนี่สิฮู้จักเด้อพ่อเรื่องการเฮ็ดวัดเฮ็ดบ้านนี่คันเฮ็ดเป็นมันเฮ็ดถูกต้องเทวดาโมทนารักษานี่แล้วก็เจริญไปได้ม่วนมื้อนี้ต้องก็อาศัยบุญบารมีครูบาอาจารย์นำมันเนี่ยให้มันไปทางเดียวกันแล้วมันเป็นได้มันวันนั้นอาตมาเนี่ยมันบ่ยากเลยวัตถุนี่ต้องบ่คิดสร้างยากเลยแต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาเพิ่นก็ให้สอนคนซะก่อนเอาคนซะก่อนเพิ่นบอกวัตถุนี่มันบ่ยากหรอกเฮ็ดไปแล้วมันดูแลรักษาเพิ่นมันยากเพิ่นว่าเฮาต้องคิดถึงสั่นแต่ว่าการเฮ็ดเป็นด้านบุญด้านธรรมก็ดีบัดเฮาสิได้มาฝึกปฏิบัติธรรมกันอยู่ในโซนที่มันบัดนี้เฮ็ดผ้าป่าอ้อยเอาพยาบาลเมื่อบ่เมื่อแล้วบ่พากันไปเฮ็ดผ้าป่าอ้อยเอาเด้อสิไข่เด้อแต่ว่าสิหลายกว่าเงินผ้าป่าเด้แม่นบ่เอาแต่บ้านเฮานี่ละนี่ไปหาบ้านเราใหญ่บ้านพ่อนประเสริฐมาบ้านทรัพย์ไปบ้านเฮามื้อนี้ล่ะทรัพย์เจริญเฮานี่ไปแถวนี้ละบ่เอาหลายดอกเอาเงินอร่อยรับก็พอ3 4 5หมู่บ้านนี่มันคงม่วนเพิ่นได้ไปพุ่นน่ะบ่เอาหลายอภัยเอามาเกินหันบ่เอาให้เอาเมื่อคืนมาให้อันนั้นงามๆมันนำอร่อยเพื่อนอร่อยร่ำมันสิได้หลายร้อยตันอยู่บ่คันจะเอาสั่นมาเอาเพื่อนอร่อยร่ำทนละบ่หลายเฮ็ดงามๆมาให้คนสิค่าอยู่ได้อาตมาว่าบ่เอาเงินให้มึงให้เงินมาบ่เอาอ้อยว่าซั่นเอาบ่แนวนั้นให้เอาของเพื่อนอร่อยร่ำโลดไปพูนฮอดเอราวัณเหมือนขอเบิดแต่ไปเหมือนเฮ็ดกับปลามาด้วยเอารถไปหาเอาเฮามันซับไปซับเจริญเอาไปรถไปหาเอา
มาเฮ็ดช่วงนี้เดือนมกราคมกุมภาพันธ์นี่แหละบ่เงินว่าซั่นคันสิว่าว่าคือว่าอาจารย์สมบัติกับแพ้แต่เงินเพิ่นบัตรนั่นก็แพ้แต่เงินบ่เอาบัตรทรัพย์เจริญบ่เอาบ่แพ้เงินว่าซั่นแพ้อ้อยขันลงมาตีกันเอาที่ละไม่ออกสิพาเฮ็ดอาตมาสิบอกกันพาเฮ็ดขอคนอร่อยหน่อยร่ำท่านน่ะบ่เกิน10ก่อให้ได้อยู่ว่าจำนั้นเนาะหลายก็หน่อยร่ำบ่ให้บ่เอาซำนั้นยังว่าเอาเงินมาให้บ่เอาซะนั้นสิขายอ้อยเอาน้องเด็ดขาดเบิ่งติล่ะห้วยมันสิได้หลายเติบอยู่ได้ขันมันบ้านเฮามันมีจักต้องค่าเฮือนมันมีจักนักค่าเฮือนเพื่อเอราวัณเฮาก็ได้บางทีบ้านนี่แต่ปลูกอ้อยบ่ทุกคนแม่นบ่ปลูกอ้อยก็มีอย่างมีบ่กี่คนดอกบ่ไปเฮาก็บ่ไปสนใจเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ปลูกอ้อยน่ะเฮาสิเอาอ้อยหยังว่าเพิ่นซื้ออ้อยมาให้เฮาเอาแต่ว่าเฮาบ่เอาเงินให้เพิ่นมาซื้ออ้อยมาทานนำเฮาเอาอย่าสิไปเอาหน่อยอย่างหน่อยร้อยลำต้องเฮือนนึงเพิ่นให้200 300ก็สุดแต่ศรัทธาเพิ่นตัวนั้นมันสิได้ปีละล้านอยู่บ่แต่มาบ้านนี่จันทร์สมบัติว่าจังได๋ตัวนี้บ่ต้องไปแพงเงินเขาแพ้เอาอ้อยอย่างเดียวให้ก็แจ้งมาทั้งไทยมิตรไปเอาหันเนินบ้านเฮาเอาอีแตกไปเอาย่างไปเอาก็ได้บ่ต้องพากันขี่รถอีแตกไปเอาเงินนั่น100ลำไปเงินอีก100ลำมันห้วยมันก็สิได้หลายเด้อาตมาว่าไปถ้าเราก็ไปพุทธเฒ่าน่ะพากันไปด้วยสิเป็นหยังไปตัดเอาอ้อยนะแต่ว่าเสียค่าตัดอีก100ลำแล้วว่าติล่ะมันก็วางสันตัวเนาะให้มันทันคนเว้ยเอารถอีแตกไปเอารถอีแตนเฮาไปเอาแนวนั้นรถนี่ให้มันยากตัวนั้นมันบ่ได้หลายโว้ยอาตมาบ้านนี้จริงๆอาตมาบอกคิดมาก่อนก็มหาสุริยะมันน้อยใหญ่บ่สิเฮ็ดอยู่แต่ก่อนแต่ว่าน้อยใหญ่มันก็บ่ได้หยังดอกกูมือมันก็พอไปพอเป็นอยู่นั่นคือจังหวัดเฮามันใหม่สินะนี่มันเน้นในเม็ดผู้นี่มันหงเฮืองเหลืองดำแต่ว่าเอาอ้อยแล้วเนาะบ้านเฮาปลูกตัวอ้อยเนาะแม่นบ่เพิ่นบ่กี่ปีแล้วแต่ว่ามันทางลาดยางซีเรียนพุ่นแล้วในคนนี้รอบบัดนี่เทคนกรีดซีเรียนมารอบบัดเด้อพุ่นเนี่ยเพิ่นเห็นนั่นเฮ็ดกุฏิหน่อยงามอยู่ให้น้ำปฏิบัติธรรมบ่น้ำพระบ่อยู่ก็บ่เป็นหยังย่ามพระมาก็เฮ็ดไว้รอบตีนเขานี่หัวมันถนนซีเรียนบ่ได้แต่มาว่าก็เน้นนั่นแม่นบ่ย้อนอ้อยนี่แหละเอาทุกปีรอบก็แม่คำว่าสรุปขั้วเฮือนบางทีมันก็มีกลุ่มไม่สามารถชิกกันตัวเนาะกันเรื่องกันบันกันคือจังเนี่ยอาจารย์สมบัติเป็นกว้างอยู่แล้วนี่ก็จะว่าพุ่นทั้งหลงน้อยพุ่นทั้งบังสืบพุ่งทั้งคู่กระดึงก็ให้มานี่ก็มีญาติธรรมในพุ่นที่เราเอามาแม่นบ่ล่ะบ้านทรัพย์เจริญก็บ่ไปแล้วก็อาศัยหลวงพ่อสมบัติบางทีแหละหลวงพ่อสมเด้อนั่นให้พุ่นญาติธรรมมาไหวมาส่งทั้งพุ่นเด้อก็น้อยก็ว่าซั่นตัวเพิ่นก็สิบอกไปญาติธรรมทั้งพุ่นก็อึดอยากกว่าทั้งพวกพ่อใหญ่ใหม่พ่อหยังทั้งพุ่นแพร่ซอยทั้งพุ่นขนขึ้นมาเป็นที่บ้านนี่โอ้อาตมาว่าสิได้ครบพวกพระเจ้าอยู่ได้บ่หลายเอาคนอร่อยร่ำเท่านั้นน่ะเงินอร่อยร่ำเท่านั้นน่ะโอ้ยบ้านมันมาจะเคลื่อนบ้านกันมาเพิ่มเด้อพวกไปออกเด้อบ้านสิถวายอ้อยมาเด้อเบิดทุกคนมาเงินทุกคนรอบมือแม่คนสิหลายพันคนอยู่บ่ไม่ออกมาถวายอ้อยได้บ้านเห็นบ่นี่คือมันมีวิธีการเยอะแยะไปอ้อยฟังซื่ออาตมาบอกอย่างนี้เป็นไปได้เบิดอาตมาเดียวกันบ่เป็นไปได้ต้องบ่เว้าเด้มันมีหลักการอยู่มันตะกี้แต่ก่อนบ้านเฮาทั้งไต่เฮาแม่นบ่ทั้งไทยเฮาก็ยังเฮ็ดบุญกุมเขาแม่นบ่พอขนมก็จะประกันหาบเขามาพวกกะตาเครื่องกะตาอยู่ก็ได้เงินบ่น้อยได้แม่นบ่ก็เฮ็ดอยู่บ้านเฮาบ่มีบ้านแม่นบ่มีหน้าบ้านก็ต้องมาเฮ็ดอ้อยที่คือบ่เฮ็ดกันจังว่าผู้ที่จะความคิดนี่ไปเฮ็ดมันแต่ว่าคันหลวงพ่อสมบัติเพิ่นเฮ็ดนำไปได้ดีได้ไม่ออกอาตมาผู้นึงน่ะสิหาอ้อยให้เพิ่น100ลำนั่นน่ะอาตมานี่หาได้หลายกว่านั้นเด้อ้อยลำเพราะว่าอยู่วัดก็ได้ปลูกไว้น้อยนึงอยู่นับเบิ่งหลายร้อยอยู่อ้อยเหี้ยไม่ออกมันทางงามอ้อยเหี้ยมันถิ่มไปนะเขาเจ้าตัดแล้วก็ถิ่มไปถิ่มแสดงไปมันเกิดในอยู่วัดอาตมามันสิ2งานอยู่ว่าหั่นภาษาอยู่แต่ว่าให้ก้อนหมู่เลยกันว่าซั่นสิขานรับก้อนหมู่อาจารย์สมบัติผมสิให้เลย200รับหมดนะหรือหลายกว่านั้นพุ่นน่ะ
เป็นตัวอย่างเลยคะแนนนั้นน้องเมืองแม่เดียวกันเด่นนี่เดี๋ยวให้ก็คิดอาจารย์สมบัติอาจารย์สมบัติเป็นมีกำลังเป็นกล้าเว้าแล้วมีสถานีเหตุจังซี่แต่กันว่างสายอย่าทำให้มันถึกนะม่วนปัดได้สิไปก่อนก็ไปบ่ได้ว่าตัวนั้นบ่ได้ว่าวัดได้เฮ็ดก่อนก็ได้จังซั่นนะแต่กันเฮ็ดผู้อื่นเฮ็ดกันอาจารย์สมบัติเฮ็ดอาตมาบ่เฮ็ดอาจารย์สมบัติเฮ็ดอาตมาบ่เฮ็ดกันบ้านทรัพย์เจริญเฮ็ดอาตมาบ่เฮ็ดกันถ้ามาเฮ็ดมันสิเทไปหาอาตมาเบิดนะไผสิไปอย่างลูกอย่างหลานมาบ่เอาแนวนั้นอาตมาอาตมาเราประกาศเฮ็ดเบิ่งติเด้อบัดมาเบิดนั่นแหละพวกมันเราใหญ่นี่ห้วยเขาบ่ตั้งแต่100ลำเด้อไม่ออกบ่ใหญ่เขาใจใหญ่สมซื่อเขาอยู่ได้เขาจะให้200พุ่นแล้วมันบ่เขาเฮ็ดบ่กี่ก่อได้เขาก็ได้นั่นถึงสั่นแล้วมันก็เว้าถึงสั่นน่ะเว้าจมบ่เศร้ามันก็มาทุกคนเนาะมันบ่เกินเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดมันก็เว้าได้ตัวละพอไม่ออกเขาบอกตัวนี้เฮาเฮ็ด100ไปท่านเด้อนี่เพี้ยนเอาดีๆงามๆเด้อเก่าก่อ10ก่อให้มันได้100ลำ200ลำนี่เพี้ยนเอางามๆเด้อพอเขาจะไปท่านน้ำเพิ่นกันไปเสียของขี้ได้ไปท่านเนาะแม่นบ่เฮาก็อยากดีๆตัวอยากจบอย่างงามเกินกระหมู่เพิ่นตัวเนาะแม่นบ่ก็จะเฮ็ดให้มันจบเพี้ยนเอาที่ได้ไม่ออกบัดพอ200ลำหรือ100ลำเห็นบ่เฮาก็สิได้ม่วนมื้อนี้มาท่านน้ำเพิ่นตัวมันเฮาบ่ได้เอาไปใส่เฮามาท่านเนาะพวกกรรมการผู้เฒ่าวันทรัพย์สินสิไปท่านน่ะสิไปเฮ็ดไปสร้างหยังก็แล้วแต่บ่เกี่ยวตัวนั้นแต่ก็แนะนำไว้เห็นสั้นๆแนะนำได้อยู่แต่ไปให้ไปนั่นบุญนั่นธรรมมาบุญห้วยบ่กี่ปีเด้อไม่ออกพอมันสับฮอนแถวนี่หุงเฮืองเดือดบัดถีบเลยนี่ถนนมาตั้ง4แยกบุญ4เรียนบ่จักบุญมาตั้ง4แยกบุญบัดสับเจริญมาฮอดวัดนี่แต่เป็นถนน4เรียนบ่จักบุญนี่วัดเฮ็ดให้ทางขึ้นมาวัดนี่ก็ห้วยมันสิ4เรียนพุ่นละบาทนี่บ่ใช่เฮ็ดวัดเฮ็ดให้บ่ผิดดูนั่นเห็นบ่มันเป็นตัวมันกันเฮ็ดมันเป็นในมวลนี่มันมีเยอะแยะไปวิธีการมวลนี่ไปสิ่งที่เป็นไปได้ให้ทำก็ให้เฮ็ดเบิ่งตัวนี้อันนั้นหลวงพ่อสมบัติเพิ่นสิคิดไปภายหน้าปีหน้าต่อไปเพิ่นน่ะบัดน้องเมืองแม่น้องบ่ต้องเอาเงินให้บ่เอาว่าซั่นแม่เอาตัวกันว่า100ก็คือ100เกิน100บ่เอาจังซั่นน่ะแต่มันศรัทธาสิมาท่าน200บ่ว่า200ลำบ่ว่าเสียอ้อยอย่างเดียวจังสิได้หลายแล้วอันนี้ให้คิดให้ขอคิดในตัวนี้และทำได้ด้วย อาจารย์สมบัติเพิ่นมีกำลังมีเพิ่นกับหมู่พระเน้นเฮานี่ล่ะซอยกันมื้อนี้ลูกศิษย์เพิ่นก็มีพระเน้นญาติธรรมเพิ่นก็อยู่หลายหม่องกันญาติธรรมเพิ่นก็จะญาติธรรมจะพูนเอามาเด้อที่ท่านเด้อแก่มาแม่นบ่ล่ะบัดปัดปื้อสิได้คนดีๆบัดมาเด้อพี่น้องญาติโยมหลวงพ่อสมบัติเอิ้นเด้อบัดพากันถวายอ้อยเด้อมันมีรายชื่อพร้อมส่วนเฮือนนั่นเลยมาเด้อทุกคนเด้อพี่น้องเด้อซั่นห้วยวัดเฮานี่คน 2-3,000 คนเพิ่นได้บัดนี้นั่นเจตอาตมาเอาตัวนั้นเนี่ยอาตมาเอาคนเพิ่นได้อาตมานั่นน่ะก่อนสิถวายอ้อยก็สิเทศให้ฟังบัดนี้สิบอกวิธีการเห็นบ่นี่ไผเกิดจากมาตัวมากก็ทำบุญพร้อมแม่นบ่ล่ะแล้วมาถวายอ้อยพร้อมนี่เงินพร้อมมาทำบุญพร้อมกันมาได้ฟังเทศน์ฟังธรรมพร้อมบัดมันเสร็จตัวถวายยามใดถวายยามมื้อแลงก็ได้คำมาพี่ตุ่ม2ทุ่มจังถวายกันคนเต็มอยู่พี่บัดเห็นบ่ถวายแล้วก็พากันเมื่อผู้บ่เมื่อก็อยู่ไทบาทสันตัวบัดแม่นบ่พวกเสียบุญพวกนั้นบัดแม่นบ่มันเฮ็ดได้อยู่เด้อาตมาว่าน้องบัดของง่ายๆเด้มันของสิเฮ็ดยากเด้มันนี่เพราะหยังอีสานเฮาก็เฮ็ดหน้าก็เฮ็ดบุญกลุ่มเขาเห็นบ่เห็นบ่หลวงปู่หน่วยเป็นอาจารย์หน่วยเฮ็ดมันท่าสวยเห็นบ่สิเป็นหน้าใส่เพิ่นได้เข้าบ่หลายเนี่ยถ้าไปย่างเบิ่งอยู่อ้อยเฮาหลายกรอกเรือกปานนี้ห้วยหลวงพ่อสมบัติบ่เฮ็ดอยู่ได้แต่ว่านั่นมาวันเอาเพื่อป่าอ้อยเอาไว้กินเอาเท่านั้นนะเด้อบัดจะเดินทางไปกฬสินธุ์เด้อคนนี้นี่เพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์อาตมาเน้นเป็นประโยชน์คนเพิ่นหรอกแต่ว่าตัวนี้นึงก็คือว่าบ่มีฝุ่นเกินไปจะมาเป็นร้านบุญร้านธรรมดังกันปีละเทื่อ2เทื่อนี่ก็ได้อาตมาว่าเฮ็ดได้อยู่เด้นี่ยามแรงจังซี่ล่ะแต่ว่าเบิ่งการเบิ่งราตรงถ้าทำให้กำหนดให้มันตรงโตแล้วก็เฮ็ดในคณะสงฆ์หมู่พวกธรรมกาดิโกนี่แหละมาเฮ็ดเบิ่งบัดแต่ว่าต้องมาปรึกษาหารือกันนี่บ้างสิพางแผนให้คันอาตมาบ่เก่งนี่เฮ็ดวัดมันเอาใหญ่บ่ได้หรอกก็จมสร้างกันนอกนั้นเนี่ยอาตมาเนี่ยคนดื้อซื่อเนี่ยอาตมาก็จมสร้างจมด่ากับปานนั้นเด้แต่ว่าอาตมาก็สู้เอาพุทธไทยก็
ไม่มีหยังบัดมีแต่ความสงบลมเย็นขึ้นเพราะเขาเอาความดีให้เขานั่นแหละให้เขามองเห็นความดีคนมีความดีคนมาสั่งวัดคนมีความดีคนมีบุญเด้เขาจึงเหตุจึงทำกันเด้มันท่านเอาความดีเขาหาคนเฮ็ดวิธีการเยอะแยะไปนั่นไปเพราะว่าเขาเฮ็ดอยู่สิมันได้กันจะไปขึ้นจังหวัดสิลงว่องเขาก็สิไปอีกแล้วบ้านมันเฮ็ดให้พระบาอ้อยนะนี่ก็สิไปคือบ่จักล่ะแต่บ้านเฮานี่มาแท้บ้านเฮามันเฮ็ดให้อ้อยเบิดทุกคนนี่แต่เกียรติไก่เฮานี่บ้านหัวไฟวังเล่านี่เราใหญ่พ่อประเสริฐนี่มาเบิดน่ะอ้อยนี่จะเป็นจังซี่วัดบ้านโคกสง่าบ้านพี่มาเบิดแถวนี้อันนี้บอกให้ฟังนะเอาละบ้านรับพรกัน อิจิตังปฏิตันตุมหังกิปะเมวัจเมนชัตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรันโสยถาสพีติโยโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีทีฆาภิวะภิวาทนาสิริสนิจังอุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะรังมาแล้วครับพาเลาะละพาเลาะคือมีลานทำข้างบนไม่มีฝุ่นครับได้จบลงมานั้นจะญาติโยมได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมาวิสารโทพระคุณนิมิตสารคุณวัดเทพนิมิตบ้านเราใหญ่มาเป็นประมุขประธานในค่ำคืนนี้เป็นสิริมงคลแล้วก็มันก็เดินทางไปที่นู้นกาฬสินธุ์แถวกุสินาราบัวขาวบัวเชษฐ์ใกล้ๆมุกดาหารงานครูบาอาจารย์สาขามหาสุริยาก็มาแล้วเด้อไม่ออกเด้อขึ้นมาเด้อเด็กๆขึ้นมาเด้อเพิ่นพาทัวร์เมื่อกี้พาทัวร์ไปนู้นขึ้นไปอะไรยอดภูเขาเราเนี่ยที่ครับพวกนี้ครับหลวงพ่อร่วมบุญมาเด้อเนี่ย1,200-300 บาทสาธุพวกนี้เนี่ยทำบุญอุทิศให้กับหลวงตาวิทูลเตชะปัญโยแจกข่าวหาเพลิน ดูมาเราไงอย่าเพิ่งกลับเด้อฟังอีกกันเด้อจะได้เอา2 กันพอมันหนาวจะได้เดี๋ยวก็ต้องปีหน้าจะทำอะไรนะบุญอะไรนะบุญกุ้มอ้อยป่ะบุญอะไรบุญป่าอ้อยปาดสาธุดูแลหลวงพ่อนะภูมิธรรมดีพ่อไปเดินจงกรมแล้วก็ไอ้ฐานจิตเย็นหัวจ้อยเงียบเก็บมันคืนนี่เงียบดีหลวงตาก็ไม่ไปเยี่ยมกุฏิไหมช่วงนี้รูปต่อไปจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์มหาสุริยาสุนธรรมโมไม่ออกพอออกลงไปขาดีๆหน่อยสั้นบูชาธรรมนะบูชาธรรมไม่ออกไม่ได้ไปกับหลวงพ่อเนาะชุดนี้เนาะนี่แหละฟังพรุ่งนี้ใส่บาตรเด้อถ้ามีว่างก็มาใส่บาตรนำกันเด้อใส่บาตรทำบุญอุทิศทอดผ้าป่าสามัคคีจะได้สมทบคุณเอามานิมนต์พระอาจารย์มหาสุริยาญาติโยมก็รอฟังทางไกลแม่ใบก็ไม่ได้มาเขามีเลือกตั้งกันบอกห้ามออกนอกบ้านเขาจะแจกติ๊บนะไปแล้วนั่นไม่ออกผมแดงไปไหนเนาะเดี๋ยวฟังก่อน1 ชั่วโมงแล้วค่อยไป
เข้าห้องน้ำเนาะอย่าเทศรอนะพอตาก็นั่งขัดสมาธิก็ได้ไม่เป็นไรหรอกจัดหน้าฝนก็ไม่ได้แม่บุญโฮมแม่ปณีมาไหมเห็นแวบๆไม่ใช่ป่ะแม่นาลีโอ้นึกถึงแม่บุญโฮมกับแม่ปณีนึกถึงเลยน้ำอะไรน้ำผึ้งมะนาวใส่ขวดน้อยนี่นะบะมี่นะน้าผู้ใหญ่ฟังกันด้แม่ผู้ใหญ่อยู่ไหนแม่ผู้ใหญ่อ่ะโอ้ไม่ได้เตรียมนะแล้วไม่ได้กินบ่ตำส้มแซ่บได้ที่ไหนอาจารย์มหามีบ้านเดียวเนี่ยมีออกเอากราบองค์แสดงตามความการญาติโยมกราบทางบ้านก็กราบด้วยโยมเด้อกราบพุทโธเมทังโคเมนาโถอารัตนากราบนิมนต์เจ้าค่าครับผมพร้อมการญาติโยมก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอภิรัตติยาสติอิทังสุขังปฏิกังขังจิขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมาวิสารโธท่านพระอาจารย์พระครูดมรานุวัตรคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจริญสุขท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเพื่อความสะดวกสบายก็เอามือลงเอาตามสบายขาเสียนั่งเก้าอี้ขาดีมานั่งศาสตร์ ขาเสียนั่งเก้าอี้เศรษฐีมานั่งศาสตร์โอ้เราใหญ่หลายตัวนี้มา2 3ตัวนี้ฟังเทศนี่มีคนไม่ค่อยอยากฟังกันแต่ว่าก็ถ้าฟังเอาเหตุเอาฟังเอาผลฟังเอาประโยชน์มันจะได้อะไรเยอะฟังตามกันมาก็อย่าได้เชื่อทำกันทุกเมื่อก็เชื่อไม่ได้ตื่นข่าวเปล่ามาอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจแม้แต่ตำราอย่าเชื่อเพราะเดาเอาเองเล่นแม้แก่กะเกณฑ์คาดคะเนเอาไว้ล่วงหน้าก็อย่าเชื่อเพราะเป็นครูเราแม้แต่ครูเราแท้ๆมาแต่ต้นก็ใช่จะเชื่อได้น้ำใจคนจงเชื่อเหตุเชื่อผลสังเกตการ10 ประการนี้เรียกว่ากลามสูตร10กลามสูตร10นี่แปลว่าหลักความเชื่อพระพุทธเจ้าอันที่1ท่านบอกว่าฟังตามกันมาอย่าได้เชื่อว่าผีออกย่ำเว้นแล้วไม่ขึ้นพ่อใหญ่บางย่ำเว้นก็บ่พาขันยานผีตกกลางคืนมากมันคือพายขันยานหล่นไปยังบัดนี้ขั้นไปถามผีมันผีมันขยันโคตรอย่างกันเนี่ยมันพอเห็นมันย่ำในกระถามแต่เลขนะมันก็นักขึ้นกันแต่กูเป็นคนกูกระสือบ่ถืออยู่มันว่าก็แปลว่าเราถูกความเชื่อความเล่าสืบกันมาถือสืบกันมาแต่บางอย่างก็ดีนะอย่างพ่อผู้ใหญ่ทำบางอย่างที่ได้ฟังเป็นเบื้องต้นอย่างชั่วช่างชีดีช่างสงเนี่ยมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ดีอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละเหมือนกันกับเขมรเขมรกับไทยซัดกันพอเวลาจะได้เปรียบไทยได้เปรียบเขมรยกมือเขาเจรจาคือเรียนบักฮอตเนี่ยไทยกำลังจะกิน2เขาฮอตเนี่ยตานั่นเนี่ยเขมรแพ้แต่เขมรว่าเอาไหมตานี้บ่นับนี่คือนิสัยเขมรบัดนี้ตาใดที่เขมรสิกิน2เขาฮอตบัดเนี่ย
ตัดสินตานี้ เหมือนกันเราฟังตามกันมาอย่าได้เชื่อฟังแบบไหนทีนี้มุขะปาฐะเล่าสืบกันมาโดยไม่มีข้อมูลทางอักษรแต่ท่านอาศัยความจำต่อมาคนจำน้อยลงก็เปลี่ยนใหม่เอาคำปฏิบัติเอาคำพูดที่สืบต่อกันมาจารึกใส่แผ่นศิลาทีนี้จะแบกคำสอนหรืออะไรก็ตามแต่ต้องแบกแผ่นศิลาไปมันก็อาศัยความลำบากเอาง่ายๆสิแบกก้อนหินนี่ไงที่จารึกหนังสือไว้เนี่ยหนังสือสวดมนต์ตะกี้นี่ว่ามีเด้สมัยแรกๆพูดเพิ่นเขียนไว้ในเสาหินตอนอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาอิติปิโสกับอิติปิโสก็ได้หินเสาหนึ่งเสียจะไปไหนก็แบกหินไปด้วยทีนี้ก็วิวัฒนาการจากแผ่นหินก็มาเป็นใส่ใบลานเฮ็ดจังไหนบัดนี้ตัวหนังสือสิฟื้นขึ้นมาบัดนี้เอาเล็กเขียนก่อนเอิ้นว่าเล็กจานแล้วเอาน้ำยางเครือไม้ต้นไม้ที่มันเงาดันขึ้นมานี่สาบท่าตัวหนังสือดำคับขึ้นมาเลยบัดนี้อ่านง่ายเป็นตัวหนังสือตามนั่นบัดนี้ย่ำพระเน้นไปอ่านสมัยก่อนเนาะมักหยอกกันเนาะเอาใบล้านตีหัวกันเด้นอนหลับบนนังทองนะโมอันว่าความนอบน้อมในธรรมอันประเสริฐเป็นรัตนะอันเลิศล้ำมาสังเบียงตื่นขึ้นมาขี้กากกินปากเอาใบล้านไปตีหัวกันขี้กากกินหัวจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันมีสองอย่างหนึ่งขังสองก็คือน้ำอย่างไม่มันถือบาดเบิดมาคิดมาแล้วบัดถือน้ำลายหลวงพ่อหายได้บ่ะตุ้ยหายว่ะนะนั่นก็ได้นี่ก็คือความเชื่อบางอย่างที่มันเกิดขึ้นท่านจึงบอกว่าฟังตามกันมาอย่าได้เชื่อที่พระพนสวดย่ำนี่เอาเทียนยศใส่ขันน้ำมนต์บทใดที่โยมเห็นพระพนให้โยมเอาไฟจุดใส่เทียนอเสวนาอเสวนาเนี่ยเริ่มต้นเอิ้นว่ามงคล38ประการก่อนจะเกิดมงคล38บ่แม่นโพโลเพเลขึ้นมานี่ใช้เวลาอยู่12ปีในการแต่งมงคล38ประการนี่โดยคนโผล่ขึ้นมาเถียงกันบางนึงตื่นแต่เช้าบอกเลยว่าสิ่งที่เป็นมงคลในโลกนี่คือเสียงที่ได้ยินผู้นั้นกับสวัสดีผู้นั้นกับสวัสดีผู้นี้กับเบ้าร้องเพลงผู้นั้นกับเบ้านิทานผู้นี้กับทักทายนี่คือคนแรกคนที่สองว่าบ่แม่นเสียงที่ได้ยินภาพที่เห็นต่างหากที่เป็นมงคลหูที่ได้ยินเสียงตาที่เห็นรูปบ่แม่นเสียงเคาะสังเป่าปีเป่านั่นเป่านี่ต่างหากเป็นมงคลเถียงกันละบัดนี้แบ่งเป็นฝักไผ่ฝักมันฝ่ายไผ่ฝ่ายมันบัดนี้มีอยู่3กกหนึ่งก็ว่าเจ้าของเป็นมงคลกกหนึ่งก็ว่าเจ้าของเป็นมงคลอีกกกหนึ่งก็เจ้าของเป็นมงคลเถียงกันมาแต่ขยายออกเทวดาก็แบ่งเป็น3กกพวกนายบ้านตะกี้นายบ้านสมัยก็คือพยาบาลเฮานี่ล่ะเจ้าเมืองสมัยก็ผู้ว่าราชการจังหวัดจนถึงกษัตริย์แตกแยกกันบัดนี้3กกอยู่ไฟไผไฟมันพากันแย่งกันอยู่ไฟไผไฟมันจนสุดท้ายเดือดร้อนของเทวดาเถียงกันว่าเนี่ยพระอินทร์ก็เลยมาตัดสินว่าจากนี้เป็นต้นไป12ปีผู้สิมาตัดเรื่องมงคลคือพระพุทธเจ้าท่านว่าหาเรื่องให้พระเจ้าพระองค์ใช้เวลาอยู่12ปีในการจัดมงคล38ประการเลี่ยงลำดับตั้งแต่ต้นจนฮอดบรรลุพระอรหันต์กิจเกษมอเสวนาจะพาลานังบันทิตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนีนังเอตมังคลมุตตมัง2อันแรกอเสวนาแปลว่าการคบเจรจาสนทนานับถือคบคนพ่านไปหาผิดนี่คือความหมายที่ให้เจ้าแปลออกยังไงอันที่2ว่าเนี่ยบันทิตานันจะเสวนาพบบัณฑิตพาไปหาผลแต่วัยรุ่นเขาบอกวางสันเด้คบคนพ่านไปหาผิด
คบบัณฑิตพาไปเล่นหนังว่าซั่นว่าบัณฑิตฤทธิกุลบัดนี้เฮามาเบิ่งว่าคนพาลคือพวกใด1คิดชั่วเป็นหยังคือบ่ให้ครบ2หัวแข็งบ่แม่นแล่นต่ำเสาแล้วบ่แตกเด้คำว่าหัวแข็งบ่เคยฟังผู้ใดทั้งสิ้นแม่นพ่อสิห้ามแม่สิห้ามพ่อใหญ่สิห้ามก็ตามแต่ลาเพราะว่ามันบ่คือเป็นจังซี่เชิญเลยไปเฒ่าอยู่ซื่อบ่ต้องว่านั้นว่านี้ต้องฟังไผขอโทษจาดแห้งหลายอันนี้หมายถึงว่าหัวแข็งหัวแข็งว่าไม่แล่นต่ำเสาหรือหัวบ่แตกหัวแข็งนี่คือการบ่ฟังไผทั้งสิ้นผู้เว้ามีศีลธรรมก็บ่ฟังนี่คือหัวแข็งคนเว้าเหตุเว้าผลให้ฟังก็บ่สนนี่คือหัวแข็ง2แรงน้ำใจน้ำบ่อน้ำคลองยังบ่ลองน้ำใจน้ำไหนที่ว่าแน่ยังแพ้น้ำใจน้ำใจมีพี่น้องจังมาน้ำใจหนีพี่น้องหนีเบิดนี่น้ำใจคนนี่สิมีน้ำใจนี่ง่ายๆสังเกตแบ่งสรรปันส่วนเว้ามวนนวลหูเฮ็ดงานซอยหมู่เป็นอยู่เอาบ่เอาเปรียบผู้อื่นมี4อย่างนี่มีน้ำใจเด้1แบ่งสรรปันส่วนเนี่ยเห็นบ่เฮาบ่ได้เฮ็ดแต่บ้านเฮาเด้บุญเนี่ยก็ถ่ายทอดสดซ้ำนี่มันมาจากไลฟ์ไปพุ่นนี่ก็ได้ไล่สดนี่ก็ได้รู้จักว่าเขาเฮ็ดหยังบ่ล่ะเนี่ยว่าฟังอยู่ในบ้านเนี่ยเขากำลังทำบุญเนี่ยต่อยอดผ้าปุ้งผ้าป้านี่หยอดได้แม่เนาะเนี่ยมีน้ำใจได้แม่นี่แบ่งสรรปันส่วนหมายถึงว่า1แบ่งการให้พริกเรือนเหนือเกลือเรือนใต้หมูไปไก่มาคอยสอดคอยส่องคอยมองคอยเมียงบันแก้เรียนเกียงคอยเรียกขันแต่ถามยำทุกข้าวสุกข้าวสารขาดเหลือเจอจานกันไปตามมีพุ่นกับพี่นี่กระน้องปองดองหักแกนย่ำมาทุกยากแขนแฟนซ่อนซอยเหลือสิไปเหนือไปใต้ทั้งไหนบ่อึดอยากแม้นบ่มีเงินบาทเบี้ยงทั้งทองก็อิ่มเต็มย่างมาบ่ได้เฮ็ดหยังดอกแม่นผู้ใดย่างก็มาก็อิ่มบ่เห็นบ่แม่ผู้ใหญ่ไปเตรียมอาหารล่ะ ย่านว่าท่านมืออื่นนี่คือการแบ่งสรรปันส่วนบัดเนี่ยให้แล้วได้หยังบัดเนี่ยเบิ่งบัดเนี่ย1ให้อันที่1ได้ญาติมิตรเห็นบ่ให้โอกาสอาจารย์เพิ่นมาอาจารย์เพิ่นก็ให้คือกันบัดให้เวลาคือกันปกติมื้อนี้เพิ่นบ่ว่างนี่อาจารย์สมบัติเพิ่นต้องไปเล่นกับเด็กน้อยเพราะเพิ่นมักเด็กมื้อนี้เพิ่นต้องจัดงานวันเด็กอยู่วัดแต่ปีนี้ระงับเพราะมาเอาบุญอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องให้ความสำคัญพี่น้องให้ความเชื่อมั่นพี่น้องเอาง่ายๆซะไปฝนสิตกบ่มีคันห่มเพิ่นถือห่มมากอ่ะอาจารย์ฝนตกแม่น่ะมันก็กางกับให้รถเห็นบ่เนี่ยนี่คือให้แล้วได้ญาติมิตร2ให้แล้วปิดช่องว่างพาไปสู่ที่สูงบ่แม่นพาลงสิต่ำคำว่าพาไปอยู่ที่สูงมันขึ้นพ้นภูเขาพุ่นเด้อันนี้ก็ย่างขึ้นได้เบิ่งหั่นล่ะว่างามอยู่ข่อยผ่านดูเขาบ่เคยเข้ามาจักเที่ยเอาสารภาพซะใหญ่ผ่านดูอยู่ตามประตูโค้งเห็นดูอยู่แต่บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเลยล่ะหัวฝายกับประเทศดูซ้ำบ้านหัวฝายใกล้ๆเฮานี่ก็ได้อันนี้ก็ไปดูเนี่ยน้องใหญ่นี่ก็ได้ซ้ำขามนึงดูคักก็หมู่ บัดนี้สำคัญสุดปิดช่องว่างลงสู่อบายอันใดที่มันบ่แม่นเพิ่นบ่พาเฮ็ดอันใดที่แม่นเพิ่นพาเฮ็ดอันใดคือแม่นบ่แม่นโอ้ยเว้าก็เว้าน้อยใหญ่เนาะเฮียนหัวผัวเมียซัวเจ้านายสั่งบ่เจริญพ่อใหญ่เฮียนหัวก็เบิ่งศาลาเลยติแม่นบ่ซั่นน่ะคันบ่เพิ่นซั่นจันสมบัติกับผู้ใหญ่ว่าสิบ่เดือดร้อนซั่นมันบ่นอนบ่หลับมือใกล้หน้าผากอย่าเอามือใกล้หน้าผากดอกคันต่อไปคันบ่สร้างบ่แปลงก็จะตีนใกล้หน้าผากพุ่นล่ะไปคิดหนักเข้าไปอีกกันน่ะเห็นบ่เฮียนหัวหมายความว่าหยังเล็กๆเข้าไปอันภาษาโลกเข้าใจอยู่แล้วฝนตกเปียกแดดออกร้อนลมพัดเย็นแต่ลึกๆลงไปนี่เพิ่นว่าเฮียนหัวนี่รักษาทรัพย์สมบัติ
ที่มีสองอย่างบ่ได้หนึ่งทรัพย์ภายนอกเอาไปเล่นดันอื่นเบิดซื้อเลข2,000ก็ซื้อถ้าบุญ20 บาทคอแล้วจนพระยืนขาจังถ้าบุญ20 บาทขอถึงรางวัลที่ 1หมาตัวใดขายลอตเตอรี่แผ่นละ20 บาทย่ายถามเนี่ยมันค่ากำไรเกิดควรไหมเนี่ยแม่นบ่บัดนี้มันขอพระไปด้วยขอบุญกับพระข้าน้อยถึกเลขรางวัลที่ 1เนี่ยเด็กข้าน้อยถึกเลขนึงนะข้าน้อยเป็นเศรษฐีโอ้ยพระซอย1 20 บาทน้อยย่ายเนาะอันนี้ว่าบ่ได้ดูถูกเงินนะคือบ่ขอลอตเตอรี่ 2,000 พุ่นน่ะสมมุติมีเงินอยู่120 บาทใบหนึ่งเป็นใบ100ใบหนึ่งเป็นใบ20นั่งอยู่นี่ก็นั่งอยู่นี่เท่าไว้น้อยใหญ่ตัดสินใจได้ทันทีเลยระหว่างซื้อเลขกับทำบุญ20 บาทสิไปใส่เอาคิดว่าทำบุญข่อยก็20 บาททำบุญนั่นคือหยังเพราะบุญนี่คือทรัพย์ภายนอกเด้เฮาตัดสินด้วยทรัพย์ภายนอกแต่บัดนี้ทรัพย์ภายในผู้ลางคนมีทรัพย์ภายในผู้อื่นว่าอริยทรัพย์แยกแปลออกเป็น2อย่างอริแปลว่าขาศึกทรัพย์แปลว่าสิ่งที่ใส่สิ่งที่ใส่บ่มีขาศึกเพราะยังเห็นคนทำบุญแล้วถือปนบ่พวกจำศีล8เลิกศีลยามมื้อเช้าหันทธานีมายังมันติกับปุชามะต้องให้บั่นเราใหญ่ทองเพิ่นเป็นทำนองนี้ดีไปฮอดหน้าประตูโขงมีผู้ใดมาดักปนบุญบ่ศีล8ที่จำมาเบิดขึ้นเอามาซะโดยดีคันว่ามายิ่งจับแตกนี่บ่ได้ถึกปนศีลแนวบุญกุศลที่เฮาสร้างมีบ่ได้ปนแนวสร้างบารมีมาเนี่ยเอาสร้างกุฏิสร้างนั่นหลวงพ่อวิทูลพระสร้างเฮาสร้างน้ำซอยเพิ่นปากเขาลุยตลอดถามว่ามีผู้ใดปนเนี่ยอันนั้นว่าทรัพย์ที่ห่างไกลจากข้าศึกแล้วว่าอริยทรัพย์ตัวแรกก็ศรัทธาชัดอยู่แล้วศรัทธาเชื่อว่าบุญมีจริงเชื่อว่าเฮ็ดแล้วได้ดีเฮ็ดเชื่อแล้วว่าดีนี่สิมาซอยเฮาบางคนเนี่ยบ่มีความเชื่อเด้โอ้ยบาปเมื่อกี้สร้างสูบยามันดอกพุ่นนะเว้าเหมือนกับมันขี้สร้างสูบยามากหนังติ๊กยิ่งเมียนตกสร้างแล้วนั่นบ่คันว่าเป็นตัวเป็นตนปานนั้นมันบ่ซั่นน่ะจนมีเพลงหนึ่งดังขึ้นว่าหยังเพลงบ่ย่านบาปเขาบ่ให้เปิดได้ตะกี้แม่นบ่ซุมื้อนี่เพลงแต่พุทธพื้นแล้วแต่แม่นสิเปิดขอให้เรตติ้งคนเบิ่งหลายขอให้คนกดเข้าไปเบิ่งได้หลายเท่านั้นล่ะเอาหัวไปเผาเอาหัวไปเผาสิเอาไปจังได๋แล้วบ่ทันได้ตายเอาแต่ว่าฟังเบิ่งเหตุผลก็เป็นแต่ฟังอยู่ได้เอาหัวไปเผาเอาหัวไปเผาเป็นหยังคือว่าเราไปเผาล่ะมันกินแต่เหล้าบ่ตื่นแต่เช้าจักเถื่อก็เป็นแต่เผาอยู่เว้ยเนาะแต่ก็เบิ่งเนี่ยล่ะเสาร์อาทิตย์เขาให้นอนเนี่ยเนาะบ่แต่ว่าขันพวกยิ่งกินเหล้าบัดห้องเพ่งกันเจ้าของเนี่ยบัดอย่าบอกผัวเฮาเด้อว่าเจอเฮาหน้าห้านมึงจะประจานกูเลยอีหมอปิดปากบ่ได้ไปยิดชอ เนี่ยอันนี้คือหยังนี่คือให้แล้วได้ญาติมิตรปิดช่องว่างลงสู่อบายอันสุดท้ายหาทางขึ้นสวรรค์มาเบิ่งบัดเนี่ยแบ่งสรรปันส่วนเฮาเอาส่วนใดให้คนอื่นเนี่ย1ผู้ละคนเก่าแต่ความทุกข์ไปผู้อื่นอย่าฟ้าไปอย่าฟ้าไปโอ้ยข่อยไม่แต่เป็นเบาหวานมันเฝ้าพื้นผู้นั้นผู้นี้โอ้ยเฮาเป็นที่ระบายของเขาเลยบัดเห็นหน้ายันไปจะบ่เรื่องก่อนบ่ แต่ว่าโล่งสีสังเกตบ่มันต้องมีทอโล่งคั่วขันอาหารที่เฮ็ดควนขึ้นไปมันสิบ่แล่นเข้าไปในเฮียนต้องมีทอระบายคนคือกันคันเห็นผู้ใดมาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้บ่ดีคันเว้าเรื่องเจ้าของบ่เป็นหยังแต่เว้าเรื่องผู้อื่นนี่ก็บ่เป็นตาฟังหรอกแต่คันเว้าเรื่องโอ้ยข่อยตั้งแต่เป็นเบาหวานลูกข่อยแม่ผัวข่อยแม่จังซั่นสิก็ให้เจ้าระบายเนี่ยเด้อมันบ่พอสมมงดอกเฮาก็บ่ต้องไปสวนหนังหลายดอกโอ้ติปาดปานนั้นโอ้ก็ทรงคือเนี่ยนะให้เจ้านี่มีความสุขเนี่ยนะมันได้ระบายเนี่ยนะมันบ่ซั่นน่ะเอาไว้อาจารย์สมบัติระบายอยู่น่ะคันเมื่อใดก็บ่มีให้โทรศัพท์ก็บ่ได้รายการตายกันแล้วหมดแล้วสงสัยจะได้
ไม่ออกก็รีบตัวหนอฮัลโหลรายงานเจ้าค่ะยังฟังอยู่ในเจ้าค่ะการนมัสการเจ้าค่ะหลับต่อซ้ำนั้นแล้วก็มีกำลังใจจัดมาจากปีแล้วกับพระเศร้าจักเทียมันนั่นย้อนหยังเอาเมื่อใดก็ออกจากสถานบางครั้งก็รับข้าวของทรงสินะหลังๆใครอยู่ได้ดีเจก็ไปซอยหลายนี่มันสำคัญสุดเลยแบ่งสรรปันส่วนเฮาแบ่งหยังให้ผู้อื่นเนี่ยแบ่งสุขหรือทุกข์มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านนี่คือแบ่งสรรปันส่วนส่วนใดที่เฮาเฮ็ดความงามให้มันตลอดเอาเฮาเติมส่วนใดในชีวิตเฮาหลายความงามให้แยกออกสองอย่างหนึ่งเฮาเติมใจหลายหรือเฮาเติมกายหลายเฮามั่วแต่เติมความงามให้แต่กายแม่นบ่มือนี่เฮาเติมความงามให้ใจเนี่ยฟังเทศเนี่ยความงามทั้งใจเนี่ยแต่ว่าทั้งกายว่าโอ้ยมันบ่อึดผู้สิเติมดอกมีเงินซื้อแป้งกับคิ้วแท้เก่าออกเขียนคิ้วใหม่โกงคักกว่าเก่าอีกอันเก่าว่าโกงหน่อยๆโกงคักกว่าขั้นสอนอีกบางครั้งเฝ้าแห้งหลายฟาดคือง่องขุนง้อละปอกเลยเอามาอีกนี่ย้อนอย่างอันข่อยบ่มีปัญหากับคิ้วดอกแต่ว่าข่อยมีปัญหาแต่ว่าตั้งชื่อได้จังไดว่าคิ้วถาวรเพราะก็เห็นหลายคนเนี่ยตายแล้วไม่ไปน้ำกันเลยบันถอนจนตายคันคิ้วถาวรแท้มันต้องยังอยู่มันบ่จะได้หยิบไปให้ไม่ใหญ่อื่นต่อเอาไงคิ้วถาวรเราฝากจับโดนตึบอันนำเลยเนี่ยเฮ้าเสริมความงามให้แต่ทั้งร่างกายโดยเฮ้าแสวงหาตัวหนึ่งซึ่งเฮ้าบ่รู้จักความหมายของมันเลยคือเสน่ห์เสน่ห์แปลว่าดึงดูดเสนียดแปลว่าผลักดันเสน่ห์มีอยู่สี่อย่างเดียอันเฮ้ามีอยู่แล้วบางครั้งเฮ้าเติมเสน่ห์ผิดมองไม่เอาบางครั้งก็ให้พาไปเติมเสน่ห์ให้ก็เจ้าของนั่นมีเสน่ห์มันหนึ่งเสน่ห์หน้าตาดีองอาจแต่ว่าต้องเบิ่งดีๆเด้บ่เนี่ยหน้าตาแบบใดบ่เนี่ยเฮาสอนเด็กน้อยว่าอันนี้งามเฮาสอนเด็กน้อยว่าอันนี้ขี้ร้ายเฮาสอนเด็กน้อยว่าอันนี้ดำเฮาสอนเด็กน้อยว่าอันนี้แดงเด็กน้อยก็เลยจำจนเฮาเป็นผู้เฒ่าเฮาก็ยังสอนกันมาว่าอีนั่นขี้ร้ายตัวบางนั้นรอตัวบางนั้นบ่รอตัวนี่จริงๆลอกคาบออกกับบ่นอนเฮี้ยงกันบ่ว่าพระบ่โยมเนี่ยคือกันบัดคนงามคนขี้ร้ายแบบเดียวกันเป๊ะซ้ำกันกับลอกขี่กันข้ากับกบตีแต่ว่าเขียนข้างมีตุ่มเท่านั้นว่ากบสิวฉะนั้นมันบ่มีอย่างเลยป่ะเนี่ยคันคบกันที่ใบหน้าอยู่ได้ครึ่งชาติฟังอีกเด้อคันอาศัยความงามบนใบหน้านี่อยู่ได้ครึ่งชาติคันอาศัยมั่นสมองเนี่ยที่จำดีจำได้แน่จำบ่ได้แน่เนี่ยพวกเราคนก็เริ่มไปเลยเดี๋ยวนี้ใส่แว่นตาอยู่ดีฟาดขึ้นหน้าผากหาแว่นตาก็ไม่เห็นมันไผเอาแว่นตาก็ไปเล่นใส่บัตรเนี่ยเช่นหนังสือบัตรเห็นเขากำลังตาบักพริกบัตรเนี่ยย่างไปกำลังสิถามเขาไปถามก่อนซะหน่ะก็ได้เจ้าของบ่ได้ตาบักพริกเจ้าของก็ย่างไปเห็นเขากำลังสิตาบักพริกตากยังเจ้าของก็ต้องถามยังสั้นแต่บังเอิญเขาถามก่อนว่าเนี่ยไม่ไงสิไปใส่ไปตากบักพริกว่าตันว่าไปเอาคำตอบของเขามาตอบเจ้าของหลงประเด็นมันถือเจ้าของที่ย่ายมันลืมแว่นตาเนี่ยว้ายลืมคักจนไปหาหมออยู่โรงพยาบาลเนาะคุณหมอจัดยาแก้ลืมเหมือนนั่นว้ายบางเสียหายลืมกลับมาหลงยาไว้อนามัยอีกคือเก่าลืมซ้ำสองเอาย่ายอยู่ผู้เดียวก็พอแล้วย่ายเนาะหน้าตาดีอยู่ได้ครึ่งชาติสมองดีอยู่ได้ค่อนชาติแต่ความดีอยู่ได้ตลอดชาติตลอดไปเห็นบ่มันต่างกันบ่นี้บัดนี่งามนอกงามในมันต่างกันงามนอกคือร่างกายงามในคือจิตใจนี่ก็มีซับนี่แหละมื้อนี้ก็ได้งามในนี่ซับนี่แหละอ้อเนาะนี่นะอ้อเนาะศิลป์นี่อินคอนเสิร์ตเนี่ย
เห็นไหมยังใครอยู่ยังมีผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวประกันอยู่กับอีพอ3 คนนั่งร้อยกันนี่เป็นตัวประกันเนี่ยกับย่ายๆนี่เป็นตัวประกันไว้อยู่นี่ก็เลยยังดีอยู่เป็นหยังว่าหน้าตาดีอยู่ได้ครึ่งชาตินี่เฮามีอายุประมาณ100 ปีเผลอๆบ่ฮอดซ้ำเฮาต้องเดินตามเส้นทางที่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้สิเป็นจังได๋แหน่เริ่มตั้งแต่ได้10 ปีอาบน้ำบ่หนาวข้าแต่เล่นบ่มีหนาวเด็กน้อยนี่เล่นน้ำตุบตับตุบตับตุบตับเล่นกี่ตม20 ปีเกี่ยวผู้สาวผู้บ่าวบ่เบียเห็นบ่กลางคืนลูกหลาน20มันมาดฮัลโหลนอนแล้วบ่มาตั้งนานแล้วคิดนอนเต็มเลยที 2 ที 3ก็บ่หลับบ่นอนกุกกิ๊กหั่นน่ะ20 ปีเกี่ยวผู้สาวผู้บ่าวบ่เบีย30 ปีสู่ทุกท่าบัดนี้หันหามุมใดกับรอก็ได้ว่าเจ้าของคักกันนะยายเพราะว่ามันกำลังทำงานยังคักรอก็รอคักงามก็งามคักเอาอยู่หั่นล่ะพอเราก็คุ้มเขียนคิ้วย้อนล่ะเบิดมือย้อนล่ะปัดมานั่งปั๊บก็บ่เห็นคิ้วเจ้าของเด้บัดนี้ให้แต่ผู้อื่นเบิ่งคิ้วเจ้าของนะเจ้าของก็บ่เห็นคิ้วเจ้าของซะได้ก็ได้40 ปีตื่นก่อนไก่แมนแท้ตะกี้ไปอินเดียไปไสก็ตามแต่ไปนอนหลวงพ่อบุญมาแล้วสิเลือกอาตมานอนนำตลอดผมนอนนำมหาสุริยะเด้อท่านเอาบ่ได้เลือกผู้อื่นซ้ำนำไปพระไปอินเดียไปยังเนาะมันสิแบ่งของละ2ลูกแต่บังเอิญเพราะหยังเพราะอาตมาก็รู้ใจหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยสบายใจเฮาสิบ่ให้เพิ่นปรับใส่เฮาต้องปรับใส่เพิ่นเลยสบายใจหลวงพ่อนี่ตี 3หลวงพ่อแล้วสิตื่นตลอดหลวงพ่อบุญมานี่บ่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยเพิ่นสิปลุกเฮาตลอดฉะนั้นเฮาบ่ต้องตั้งนาฬิกานอนเลยบ่ต้องยาสิบ่ทันรถบัสหรือเครื่องบินเราจัดการเรียบร้อยแต่จากตี 3ฮอดตี 4นี่ย่าเข้าห้องน้ำเด็ดขาดเพราะเป็นเวลาของหลวงพ่อเราเหมาผู้เดียวปวดนักปวดเบาต้องอดไว้นี่ก็ต้องรู้จักต้องทำใจนะเพราะผู้เฒ่าเพิ่นสิมีบ่งระบายของเพิ่นบ่รู้จักละคันอาบน้ำแล้วก็ค่อยคุณนั่งจากหลวงพ่อนี่ก็ได้แต่ว่าเราขาวจนพูนเป็นแต่งามไปแล้วเบาพื้นเพิ่นนี่ไปแล้วเนาะแต่ก็เหลือลูกศิษย์เพิ่นนั่งอยู่นี่แม่บ่โทมบ่ได้งานสดมาที่โมเมนต์ธรรมดาเด้อบัดนี้จาก40 ปีตื่นก่อนไกลแล้วบัดนี้50 ปีกลับมาจากหน้าจากไห้ทอดหุยมาถึงปวดแข้งปวดขาแล้วบัดนี้เห็นบ่เริ่มโอะแล้วเดี๋ยวนี้ดีอยู่นั่งอยู่นี่เหลือเอาเหาะสินกับบ่เพียจมปานใดเจ้าผู้ลางคนกันนั่งของมักเนี่ยบ่จมเด้นั่งเล่นไพ่เล่นไฮโลสอดแกงนั่งฟังล่ำสอดแกงพูดฮอด7 โมงเช้าเขาสิล่ำลาบัดนี้ถึงการล่ำเสด็จจากเสด็จภาคพ่อแม่พี่น้องลุงป้าครูสุคนถึงเมื่อไม่เสริงสางทำกันทั้งข้างกำล่ำเสด็จล้วนล่าเมื่อบ้านกลับบ้านก็เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่อย่าเฝ้าร้อนให้ฟ้อนได้อีกเต้ยทรงท่าอีกล้อพุ่นน่ะจนมาเล่มขาจังแล้วเขาล่ำเบิดขึ้นไปอยู่ใส่เบิดจังนี่บริยอนบริเต้นมันหลับเนาะย่ายเนาะมันตื่นกันมาจังไห้มาล่ำมาเตย60 ปีเป่าคุยบ่ดังแขวเริ่มร้อนแล้วฉะนั้นผู้เฒ่าเพิ่นย้ำให้ยกของขึ้นใส่หัวนี่เพิ่นป้องกันหยังย่ายให้ยกเข่าใส่หัวยกอาหารสูงก็ปากเพราะว่าป้องกันผลจากบ่ได้มาตรฐานขึ้นน้ำลายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมจบเดียวนำลายบ่ได้ตกลงจากนี่ย้อนหยังเพิ่นเลยให้ยกใส่9 เท้าใส่หัวขึ้นสูงๆนี่ลงไปนะโมตัสสะลงตารางบ่ถือเข้าเลยบ่ถืออาหารนั่นคือหยัง70 ปีย่างถนนบ่ตรงบัดนี้เริ่มเสียแล้วขาโขง